ส่วนภาคเวลาที่จะได้ทำพิธีกรรมนั้นก็จะได้มีตุเจ้าตนหนึ่งซึ่งเป็นลูกหลานของอำเภอเมียงหัวเป่าเนี่ยจะได้มาเต้ทำเปตพี นั่นคือตุปีโอหรือว่าตุน้องโอนะซึ่งเพิ่นก็เป็นคนบ้านสันขี้เล็กตำบลเวียงกันหลงได้ไปศึกษาเหล่าเรียนแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดต่อเมืองลังตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มาเป็นองค์เทศนาในครั้งหนึ่งนั้นตุปิโอนั้นเปิ้นก็เป็นสามเณรโรงเรียนหนองบัวพิทยาและเป็นสามเณรชาแนลได้ชนะเลิศในการเทศทำบัตรีก็ซึ่งได้จัดกันได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งพระองค์ท่านครั้งนั้นเสด็จมาที่โรงเรียนหนองบัวพิทยานี่ก็ถือว่าลูกหลานนอเนื้อนาบุญของมูเฮาซึ่งตอนนี้ได้เป็กเป็นทุเจ้าละแต่ก่อนเป็นสามเณรโอเป็กเป็นทุเจ้าก็หลายภาษาละก็ได้ศึกษาเราเรียนตอนนี้เข้าใจว่าจะกำลังจะต่อปริญญาโทก็จะได้มาเทศนาธรรมสตาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองใกล้หันตัวจริงหรือมาบ่ได้ฟังเสียงเอาก็ได้เนอะโอ้นำเสียงป้อยขนาดเวลาตุวิโอเป็นเทศนี่นะเสียงป้อยเสียงหวานก็เจริญพรได้ในส่วนงานของวัดศรีสองเมืองนั้นก็จะมีเรื่อยๆก็คือการก่อสร้างห้างแปลงองค์พระธาตุสองเมืองก็คือพระธาตุดอยตุงสององค์พระธาตุดอยสุเทพสององค์จะตาญาติโยมกายไปกายมาผ่านไปผ่านมาจะมาช่วยกันคนดินกีคนหินคนทรายช่วยชลาก็เป็นน้ำบุญเนอะถือว่าทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างพระธาตุกูบ้านกูเมืองสองบ้านสองเมืองซึ่งงานนี้เขาก็บ่ได้หวังอย่างหวังคือสิ่งที่เขาได้กับไหว้สักการะบูชาเนี่ยคือสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างตัวลุงยองเป็นว่าจะเจ้าจตุปัจจัยเงินทองทายาทโยมที่มาหาได้มาร่วมทำบุญปักต้นปักยอดมาเป็นใส่ซองมาก็ดีหรือโอนมาตังบัญชีธนาคารก็ดีก็เอามาลงที่พระธาตุนิมตก่อสร้างห้างแปลงแล้วก็พร้อมที่จะได้เอามาจุนเจือในการบูรณะซ่อมแซมส่วนอื่นที่ซึกหล่อไปภาคหน้าของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีซึกหล่อไปตามกาลเวลาฉะนั้นภาษีสองเมืองนี้ตนนำมาภาพก็ขอฝากฝังไว้กับศรัทธาญาติโยมเพื่อไว้เป็นสืบทอดพุทธศาสนาคือกลุ่มเจน2,000 กว่าปีไปหน้าซึ่งเฮาทั้งหลายนั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันที่จะได้จัดสร้างสิ่งที่กราบไหว้สักการะบูชาสูงสุดของศาสนาพุทธของเฮาเพราะว่าจะเป็นสารูปปิมปาเจ้าพระธาตุเจ้าบรรจุภาษาลีลิกธาตุในการที่เฮาทั้งหลายนั้นเกิดมาเป็นชาวพุทธก็ได้นับถือพุทธศาสนาเฮาจะได้น้อมกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเอาบุญกุศลให้เฮานั้นอยู่มีความสุขความสบายในชาตินี้และชาติหน้าสุขแหล่งลาอมตะมหานิพพานตอนนี้ก็มีโยมเดินขึ้นมาแล้วเนาะโอ้กรรมสำหรับสังฆทานมาเจริญพรคุณโยมเนอะโยมพ่อโยมแม่มาจากไหนหุ่นโอ้บุญนักสักใหญ่เจริญพรเข้ามาตั้งในตอนนี้เวลาเจ้าจี้เจอี้6:31 โยมแม่โอ้ก็ก้อยเตียวแม่เนอะโอ้นี่แหละคนบุญเนาะศรัทธาญาติโยมผลใครได้บุญเป็นที่พึ่งของเทพบุตรและเทวดาตั้งหลายเฮาเกิดได้มาก็เพราะบุญถ้าเฮามีบุญเฮาก็บ่เกิดได้มาเป็นคนอาจจะเกิดไว้เป็นสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่อย่างกับหมูหัวแต่นี่เฮามีบุญได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนห้องว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเป็นบุญอันเลิศแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าการได้เกิดนั้นเป็นเรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยเป็นเรื่องยากขนาดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางคนนั้นบุญบ่เท่ากันเกิดมาหน้าตาหล่อเหลาหน้าตาสวยงามผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งบางคนเกิดมาร่างกายพิกลพิการปากเบี้ยวตาบอดหูหนวกยังก็มีแขนกุดแขนด้วนก็มีก็อันนี้คือแล้วแต่บุพกรรมกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นตัวกำหนดนะเพราะฉะนั้นเกิดมาใช้กรรมก็กรรมภัยกรรมมันแต่เกิดมาแล้วเพื่อได้ทำกรรมดีนะเพื่อได้ทำกรรมดีนะอย่าทำกรรมชั่วถ้าทำกรรมดีก็จะได้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าถ้าทำกรรมชั่วก็จะได้ตกนรกบกไหมโอ้เดินมากันลังไหลกันมา4-5 คน4-5 ท่านเจริญพรเนอะทุกพี่ตุน้องประจำตำแหน่งเนอะอุบานิมนต์เดินนิมนต์ตุปีตุน้องประจำตำแหน่งกำเนาะนะจะได้เมตตาปั่นปอนปั่นโจกปั่นใจฮือโยมพ่อโยมแม่นะเดินทางมากันนี่3-4-5-6 ท่านเจริญพรย่างอิดก่อนเนาะนั่งย่างอิดให้อิดสาธุมาจากตังใดแม่อุบาถามอยู่ไหนมาจากตังใดฮะสันกำแพงโอ้ปีน้องสันกำแพงเจียงใหม่บ้านหยังบ้านเราสันกำแพงโอ้เป็นนาบุญนักจักใหญ่เนอะปอเนิ่นมาเข้ามาตังในมานั่งพักกันก่อนหาวนั้นนั่งได้เนิ่มเป็นหยังเปิ่นแปลงขึ้นนั่งนั่นแหละเนาะโอ้ก็น้องหมดนั่งเก้าอี้เลยไหมเข้ามานั่งเก้าอี้เอาครัวตำโต๊ะโยมแม่เอาทำมาตัว1 ผูกหันนี่แหละครูบาเป็นปฐมฤกษ์เพื่อเปิ้นเหตุกรรมปะนะนิมนต์ครูบาเด็ดเกาใบไผ่ใบเป็นปฐมฤกษ์เพื่อเปิ้นอินดูคนเท่าอันนี้สันกำแพงเดี๋ยวรอเปิ้นจัดแจงครัวกินครัวตันกำเดี๋ยวท่านอาจารย์40,000จะได้ปั่นปอนเด็ดทำเดี๋ยวรอแม่เขาพักให้อิดให้เนยสักกรรมใจเย็นๆไหมบ่ต้องฟังก็เดี๋ยวข้าวต้มก็ถึงจะเลี้ยงกี่เข้ากันมาล่ะได้กินแต่เนาะเดี๋ยวกินข้าวต้มมาพอดีฮะบ่กองอู้ก็มาหั่นฮะข้าวต้มมาละข้าวต้มมาทางนี้โอ้จะพอหรือไม่เนาะข้าวต้มวันนี้แต่ว่าแจ้งไปให้หม้อใหญ่หำน้อยก็ตันกันไปตามอัตภาพเนอะนะเอาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวอาจารย์นิมนต์ปอนอะไรไปเรียกปอนนิมนต์ตุลุงยองไปปอนกันข้าวต้มขึ้นบนเลยอันนี้เป็นศรัทธาปุ่นบ้านเหล่าอีกอะบ้านเหล่าสันกำแพงมากี่คน5 คนอนุโมทนาเดี๋ยวจัดแจงให้ก่อนจัดสถานที่อย่างดีดักมาต้องฟังใจเย็นๆอยู่กันเพื่อเข้าตอนก็ได้มันเมินไหนมาเนาะแต่เจ้าฟังว่ะฟังเปิ้นสวดกันก่อนฟังนะโอ้ตะคืนเนาะตะคืนก็ฟังเนาะโอ้ลูกเริ่มเมื่อตี 3แล้วถ้วยจ้อนมีเดี๋ยวเพิ่นจะได้ปั่นปอนก็เดี๋ยวเฮาก็จัดกันอย่างนี้เด้อโต๊ะนี่เดี๋ยวเป็นชุดถ้าเพิ่นมาอยู่ห่างเฮาก็ต้องเอาควายมาจะเตอกันนักเข้าครูบาอาจารย์ก็ต้อง3 จุดอ่ะนะต้อง3 ตี3 จุดใจเย็นนำหยาดกาอย่างกาเกียมมาบะหมี่ก็บ่เป็นอย่างที่นี่ก็มีน้ำปลานะเดี๋ยวเอาซองนั่นให้ครูบาเปิ้นจะได้อ่านอารัมภบทเอวังโหตุเทศทำเฮก่อนทำอย่างเอาเกณฑ์ใจเย็น
เวลาขึ้นดอยนี่บ่ต้องตึดดังละเอาออกเสียโอ้เขาอยู่ด้วยกันเฮามันสิตึดหรอเอาใส่ด้วยกันหั่นหมดเลยเดี๋ยวโคบาเปิ้นปั่นแล้วยื่นให้ตุลุงยองอ่านต่อเดี๋ยวถ้าปั่นปอนจบก็พระเจ้าหน้าที่ก็เอาซองยื่นให้ตุลุงยองอ่านก็จอมตู้อ่านก็จอมตู้หั่นง่ายหอมอะไรยังเป็นอะไรยังนะไว้หั่นหมดเลยจานหั่นหมดเดี๋ยวครูบาเบิ้นปั่นปอนแล้วก็ตุลุงอย่าอ่านชื่อต่อไปพร้อมแล้วบ่เกณฑ์นั่งหรอเอาเจาะมาครบพอก๊อกวางให้เปิ่นหน่อยจัดน้ำบ่ก๊อกแก้วตั้งหลังแก้วพลาสติกตั้งหลังขอแก้วพลาสติกสัก5 ใบเนาะบึ้ดนี่ก๊อกนิ่มปอต้องเอาน้ำคุมาน้ำคุเหลืองเป็นที่หยาดน้ำถ้าหยาดเสี่ยงเต็มคุก็ไปถอกใส่ต้นไม้ปุ่นเดี๋ยวรอก๊อกแก้วพลาสติกติดโต๊ะกาแฟแกะเอามาหน่อยเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เกณฑ์แม่เดี๋ยวใจเย็นก็เกณฑ์ทำก่อนจะเต้ทำให้ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็จะปั่นป้อนประเคนพ่อเอาเคยทำมาประเคนท่านทำจักทำออกมาจักออกมากะนั่นเอาละเนอะเดี๋ยวก็ตั้งใจฟังทำให้ก่อนเนาะเราจะตานทำไปไผ่ก็นึกหน้าคนนั้นชื่อนั้นแล้วก็อธิษฐานทำเนอะตามทำเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุรนามังเนยังบุตตะเสตังนามิตัวพุทธกาตาสะสะกัจจังธัมมัญจสังคัญจานามิตัวสักกาลาจานาปะตังมาลายานามวัตถุปารามาตาเวจิตังอาราปิสังสัมมาเสติสันตังวนดูลานสัมปุริสัตตั้งหลายอาจารย์เจ้าตนเป็นกัมปีมาลายอันนี้หากตั้งไว้งือเป็นตีไว้และสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อเงื้ออายอันตรายตั้งภายในและภายนอกทุกดาวก็ขันธสีมาด้วยกัมปีมาลายอันนี้แลนาตามอัตตากาตาแห่งบาทอันนักปราชญ์เจ้าตั้งหลายเพิ่งงูดังจักวิชัชนาไปนานิเตนามิตัวผู้ข้าเก่าไว้ยังพานาวาโลกุตระธรรมเจ้าเก่าภาการกับตังพระปริยัติธรรมดวงงามประเสริฐอันบังเกิดแด่พระอุรานามิตัวผู้ข้าก็ไว้ยังพระอริยสงฆ์ตนดาวลงจัตุปาริสุทธสินใสสะอาดตนปฏิบัติตามรอยพุทธบาทสัพพัญญูนำเอาคำสอนตนกูโลกละหือบังเกิดจัตตาปัสสะทะแก่กาแก่คนและเทวดาทั้งหลายและนาอติเตกาเลในกาลาอันหลวงแล้วยังมีตนแก้วมาเป็นเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าเทพมาลัยตนตรงสินใจวิเศษประกอบไปโดยเหตุอิทธิฤทธินิยานิสยาเจ้าก็อาศัยซึ่งบ้านอันหนึ่งชื่อว่ากัมโพจกามอันอยู่ในเขตตัมปนายะทวีปอันเป็นที่อยู่แห่งแก้วเจ้าสามประการเอกันติวัสังยังมีวันหนึ่งเสยมาเต็นเตปะมาลายตนองค์อาจเจ้าก็กากาศไปสู่ยังนรกเพื่อจักยกเอาปุ่งเป็ดอันใดสังเกตไว้เมื่อนานปวิสีตัวเจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพญายมปิบาลวันนั้นแลในเมื่อพญายมมาราชหันแล้วยัง
ตนแก้วเตเปมาลัยก็ปาสลายแจ้งจอดฉลาดรู้รอดทุกอันว่าพันเตข้าไว้เจ้าตนบุญมากเจ้ากูลูกจากประเทศเขตแดนใดมานั้นจาติปาตะโกมาเทนเตปมาลัยก็การกำไปเร็วรีบว่าเฮาลูกจากจุมพูตะวีปเมืองคนมามีกำปรารถนามักใกล้โปรดฝูงมวลสัตว์อันต้องทุกโทษอยู่ในอบายแต่ดิลียามราชาอาหะพญายมมาราชจึงยกนิ้ววาดวันตาว่าข้าแด่นาเจ้ากูผู้มีบุญมากจบฉลาดรู้รอดอันว่าเจ้าเมืองนอกจุมปูเขายังกระทำบุญมีมากหูว่าเขากระทำบาปมีหลายอันจะเตสัตตาอันว่าสัตว์ตั้งหลายมวลมากเขาราคาไว้เมืองคนป่าเอาตนตัวเข้ามาสู่มาอยู่ในอบายยังมีหลายเหลือล้นเขาก็ปรารถนาใครพ้นจากทุกโทษใครเสวยสุขโสดสำราญด้วยบุญสมปานแห่งพระเป็นเจ้าแด่ป้องเตอตีนั้นมาเตนเตปะมาลัยยังตะรงสินใจสะอาดเจ้าก็ลีลาดไปดูยังฝูงนามูสัตว์นรกอันต้องทุกโทษมีอยู่หลายโกฏหลายแสนเจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่งอันกรรมวิบากตกแต่งฮือเป็นไปมีตนว่าวิตรณีมอใหญ่โลหะกุมพีใจพอดีอุสุตานรกมีขอบเขตสังกตนรกเปรตปุนกูตายแล้วกลับกายมาเป็นตัวดังกล่าวอเวจีนรกนั้นเล่าสัตว์ฮ้อนเอาด้วยฟองไฟบังเกิดเป็นไปละเยื่องโลรัวนรกเป็นดังเครื่องกงจักสัตตนรกกระพับแผ่วหลอดวิริยะนรกกอดสุดปลายเจ้าก็บ่ดูได้แต่ใสมีใจมักใครโปรดฝูงสัตว์นรกพ้นจากทางอบายเจ้าก็กฎหมายสังเกตไว้เว้นแต่โปรดบ่ได้ประเวนหาประการยังเจักโตละมานกรรมวิบากเพราะอนันตริยกรรมกรรมากเป็นนักจักเอารอไว้ถ้าพระอริยเมตไตรเจ้าจักมาตะไลไปโปรดพ้นจากโทษเมื่อไปลูนั่นแลนาตีนั่นมาเทนเจ้าเตปมาลัยก็ปิกไว้คืนบ่เจอยังสำนักยมราชาอาหะก็กล่าวว่ามังอาราตนฉลาดเป็นใหญ่ในอบายนาฝูงสัตว์ทั้งหลายทุกตัวนามูกู้ยิงใจอันตลงตกในอบายยังมีหลายมากล้นเขาก็บ่ได้พ้นก็คือพวกกตัมเบนาประการยังอารอนาพระตนบ้านบ่เศร้าคือพระอริยเมตไตรเจ้าอันจักมาลงมาโปรดฝูงสัตว์และนาญาเมื่อราชาพญายมบาลาดก็ยกมือขาบวันตาว่าข้าแด่เจ้าตนผู้มีบุญมากตนกรุณาโปรดสูงสัตว์โลกสาธุดีๆอันหนึ่งผู้ข้าขอสั่งกรรมเมื่อบอกเมตตาไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจมพูเขารีบเร่งกระทำบุญทานรักษาศีลภาวนาอย่างกาจะได้ประมาทลาสาอย่างเขาได้ปิกปอกขึ้นมาที่เก่าอย่างมาตะลงตุกเล่าในอเวจีเขาเนี่ยไปไกลหลีกเว้นจะพ้นจากทางเส้นเข้าสู่อบายก็นิมนต์พระเป็นเจ้าได้จุงไปแปลเอากรรมนี้เมื่อบอกแก่เจ้าจุมูอย่าเขาได้กระทำปานาติบาตอย่าได้เข้าอำนาจแห่งตัณหาอย่ามีใจโมอาโลภอัมเมาของท่านอย่าเล่นจู้จากผัวเมียตนอย่าจุร้ายคำสนคำจออย่าดื่มน้ำเหล้าล้ออย่าเมาอย่ากวนเก่าดาจีติพามอย่าใจห้ามด่าพ่อตีแม่อย่าได้ตัดไม้สลีมาโปรดอย่ามั่งแก้วโกรธเจดีอย่ากระทำร้ายปิกแก่ปิกกุนีกระทำมือเลือดตีนพระเจ้าออกจุงปากันประกอบเป็นนิตาโนหิตาปากันมันพิจารณาจำเริญเมตตาภาวนายังเตวตุตังหาก็จักได้เป็นบุญไปแก่การนำไปสู่จันฟ้าและเนดาพานก็นิมนต์ท่านเป็นเจ้านำเอาความนี้เมื่อบอกแก่จังเจ้าหมอกจิมพูรีบเตอ
เอโลอันว่ามาเตนเตปะมาลัยตัวนงอาจจันได้หญิงนาคำสั่งแห่งพญายมมาราชเจ้าก็รีบเสด็จมาได้ลวงโอกาสก็มาถึงอาวาสวิหารแห่งตนเถิงบรรลุนมาหลอดลุงเจ้าแจ้งจอดมาเติงเจ้าก็มาถือเอายังบาทนุ่งอมผ้ากาดปริมณฑลแล้วก็เสด็จหนไปสู่บ้านโพจกามอันเป็นที่เอาเคยบิณฑบาตในเกหากที่นั่นแลมนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายในบ้านแห่งนั้นเขาก็เป่าตกเตือนกันว่าดูรายิ่งใจท่านทั้งหลายเอ่ยบัดนี้ท่านมาเต็นเจ้าท่านก็เข้ามาเมตตาจุงปาหาสั่งมาใส่บาตรทุกคนขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อนเพื่อเบื่อผู้ข้าทั้งหลายได้ย่อนตั้งตาลูกยิ่งใจเจ้าบ้านเขาก็ออกปากด้านนิมนต์แล้วเขาก็ยกเข้าใส่บาตรอยู่ในอาราบาตตามวินัยกองแล้วผู้จบดองก็มาเวนเข้าบินที่บาทประการหยาดหน้าไม่ตานก็มีวันนั้นแลนาในการายามนั้นมาเตนเจ้าตนองค์อาก็ถือโอกาสเจียนจาว่าอุบาสกอุบาสิกาเกยจุงประกันดาฟังยังกำเฮาตามที่เฮาได้รับข่าวคำสั่งมาแจ้งนาฟูงสัตตาเป็ดใหญ่อันอยู่ในนรกใหญ่น้อยมีบ่ฮู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนยังมีมากเหลือแลเขาปากันแผ่กรรมมายังปันตะสัมปทะบงสาพี่น้องอันอยู่แห่งห้องเมืองโคนขอปากันเมตตาฟูงเป็ดใหญ่เขาได้ใจไปเจิมบานจงมีศรัทธาตานหักษาศีลฟังธรรมอย่ากาดได้ใส่บาตรหยาดน้ำไปหาฝูงสัตตาเป็ดใหญ่เขาได้พ้นจากนรกได้ยกขึ้นสู่สวรรค์ไปเตรียมตันแตบไก่ตุนตันเทยอินตางได้ปูจาที่พิเศษคือพระเกศแก้วจุรามณีสลีมาตราชอย่าได้ขาดจุบันสินแดเตอว่าอ่านนิติตังกิยาสังวนานาวิเศษจางองค์เหตุทำอะไรโปรดโลกจะดกก็บังคมสมเลสเดชชะตาญาติโยมเกณฑ์เนอเอาสาธุได้จะได้สาธุเนาะไม่วางเลยแม่เด็กท่านกำเองท่านกำเองนี่แม่เนาะตั้งใจหยาดน้ำเน้ออุทิศส่วนบุญกุศลนะให้ญาติพี่น้องที่ได้ล้มหายตายจากไปยะถาวาริวะอาปุราปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมินสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโจติละโสยถาเอวังหนตุสัมปติชามิโลกิยะโลกุตตะละมัคคะปลาบัดนี้ก็หาบ่เป็นวันดีเป็นวันสลีสิวิเศษเหตุนั่นเป็นวันทีกาคาละเดือน12เป็งบัดนี้หมายมีสตาเมฆขันแก้วนฤเปรมดีพร้อมด้วยครัวต่างตะลงคงควายตกแต่งเปล่งพร้อมน้อมมายังมาตุปุปาราจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนข้าวน้ำโภชนะอาหารวัตถุใจทานสังฆทานถวายปันนาเพื่อปู่เจ้าเอายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าคุณพระสังฆเจ้าพร้อมกันนั่งได้พร้อมเพียงกันนะน้อมนำมายังทำอะไรปุถโนกผู้หนึ่งเพื่อจักอุทิศนาบุญกุศลมนต์ผนีไปหาญาติพี่น้องผู้ถึงรับไปสู่ปุโลกวนาบัดเต่าแต่นั้นมามีสถานายธงชัยกันชนะพร้อมโดยกอบครัวถวายทานขันข้าวโภชนะอาหารมุนิตานมหาดมยันของพ่อสิงห์ทองแม่คำแปงนามวงพรมนาพ่อทองแม่คำปันกันชนะพร้อมทั้งพ่อใจแม่ปันใจว่องพร้อมด้วยนายสอนนามวงพรมโพธิหลงรับไปสู่ปรโลกมนาบัตเตนั้นหมายมีชะตานางสีบุตรกันชนะพร้อมด้วยนางกันแก้วนาฤเปรมปรีพร้อมด้วยกอบโคลูกเต้าเราได้น้อมนำมายังซึ่งจตุปัจจัยเข้านำโภชนะอาหารถวายเป็นทานเพื่อเจ้าอุทิศนาบุญกุศลมวลบุญนี้ตานไปหายังดวงวิญญาณของพ่อหลวงอินทองแม่หลวงกำปันนากันชนะนายสุชาตินายสุรศักดิ์กันธานายเนตรนันตาพร้อมด้วยพ่อหลวงแก้วตาคำพร้อมด้วยญาติพี่น้องเจ้ากรรมเจ้าเวรแม่นี้พ่อเกิดไม่เกิดและสรรพสัตว์ทั้งหลายบัดแต่นั้นจักว่าอุทิศนาบุญกุศลมวลผลนี้ตานไปหายังผู้ที่ลงรับไปสู่พระโลกนั้นบัดแต่นั้นหมายมีนายชาตีนางพิมพรกันชนะพร้อมโดยขอบโคลูกเต้าเหล่าล้านได้น้อมนำมายังซึ่งข้าวน้ำโภชนะอาหาร
เพื่อจักว่าดิสนาบุญกุศลเนื่องในวัน12เป็นตาลบุญกุศลนิตานหายาติพี่น้องผู้หลงรับไปสู่พระโลกพระนาบัตนั้นไม่มีศรัทธาของนายชาติกัจนะพร้อมโดยครอบครัวมาร่วมทำบุญในการทำบุญคล้ายวันเกิดตานไปหายังพ่อเกิดแม่เกิดเตบุตรเตดาเจ้ากรรมนายเวรแม่นี่แหละสรรพสัตว์ทั้งหลายบัตนั้นหมายมีศรัทธานางสีบุตรกัญชนาพร้อมโดยครอบครัวได้รับเป็นเจ้าภาพหินจำนวน1 คิวจำนวนเป็นปัจจัย 1,000 บาทเพื่อจักอุทิศนาบุญกุศลเสวยภายภาคนาโดยเตจะพระนาบุญกุศลซื้อกรรมว่ากรรมกรรมบัตนาของมูลสถาตันทั้งหลายมีประการสันใดสะอันก็ดีปัญสลาบุตรก็ขออัญเชิญเตบไตมหิสิกาเตบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชคุดนัดน้ำประไมไอส่วนตนจำบุญจำบัตรจุนจำมัญญาณไม่ตานเจ้าติเจ้าฐานเจ้าหงจังแห่งกลุกกะเทวดาติปุปปักหาสายังบนม่อนพระศรี2 เมืองนี้ก็ดีขออัญเชิญท่านเจ้าทั้งหลายในโปรดเมตตามาอนุโมทนาในกองบุญกองกุศลในทีฆากาละบัดนี้ยามนี้ถึงประจุจอดหลอดถึงไปเติงดวงยันเข้าเจ้าเหล่านั้นที่ได้กล่าวนำแล้วได้รับเงินได้บริโภคยังบุญกินบุญตางได้พ้นออกตียากได้ฝากเอาเสียตีตุกดีสุขดีนั้นจุงจักมีแต่งแต่ดีลีอายันจักโคทักขีนาทินาสังคับมีสุปฏิติตาติกาลตังหิตายะสตานาโสอุปกปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิตัจิโตเปตานะปุจจาจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนามนุปตินังตุมหิปุญญังปัจจุตังอนัปกันติปวัจจปีติโยวิวัจจันตุสภะโลโกวินาสันตุมาติปวัตตุนตรายโยทุกิติกายุโกปวะอภิวาตานะสิริสนิจังบุตราปัจจายโนจัตตารโอตมะวดันติอายุวันโนสุขังพลังอุติสะตานังนิปานังปะละมังสุขังนโมทนาบุญเนอนะจัตตาที่มาร่วมทำบุญวันนี้เดียวแม่เขาเอาน้ำประหยัดลงดินเลยเนอะนะย่ำหยัดลงดินอธิษฐานส่วนบุญกุศลเนาะพระแม่ธรณีเจ้าตีเจ้าต่างจะได้กฎหมายไหลเอาจื่อมาปนาโภชนะอาหารนี้ไปเขาเจ้าเหล่านั้นรักกินบริโภคเนอนะครูบาอาจารย์นิมนต์ฉันข้าวต้มตอนนี้เลยนะครับนิมนต์เลยนิมนต์ฉันครับครูบาอาจารย์กุศลฉันแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ทำงานด้านอื่นๆต่อไปสังศาลาที่บริเวณในเต็นท์นิมนต์เลยทุกรูปตอนนี้ก็เดี๋ยวเวลามันบีบเราจะบัดตันอย่างก็ดีทำนิมนต์เลยครับฉันข้าวต้มแล้วก็โยมก็เป็นขยมทุเจ้าอนุญาตเดี๋ยวแม่จัดแจงอาหารตังปุนตัวลุงขั้นเวลาหน่อยอ่านชื่อตอนนี้เมื่อโยมเปิ้นอยู่ที่นี่เดี๋ยวจะตัดรายการสถานีแถม5 นาทีก็ขอบคุณสถานีวิทยุที่รับสัญญาณถึงเวลา7 โมงอนุโมทนาแถม5 นาทีก็ขอนำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนที่รับฟังตั้งแต่ตี 3แล้วก็เวลา7 โมงนี้ก็ฟังที่วัดฝ่ายหินต่อเนื่องFM 104.50 ก็รับฟังได้ต่อเนื่องไปรวมไปจนถึงที่แม่แจ่ม FM 106.25 ตอนนี้ศรัทธาก็อนุโมทนาบุญขอได้ขอบคุณสถานีวิทยุที่รับสัญญาณนำรายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้านได้อนุโมทนาบุญด้วยกันบุญกุศลใดที่ท่านได้ร่วมเป็นกระบอกเสียงเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับผู้บริหารสถานีทุกคนกำเดียวช่วงประชาสัมพันธ์หลังจากที่ฉันแล้ว7 โมงถึง 10 โมงนี่ก็นิมนต์ตุลุงยองก่อนส่วนครูบาอาจารย์อื่นๆช่วยกันเขียนชื่อแล้วก็มาช่วยกันปันปอนก็เดียวช่วงที่เทศธรรมตั้งแต่7 โมงไปนี่เราบัดใจใหม่เฉพาะประชาสัมพันธ์กองอำนวยการต่ออันก็มาอันมันศูนย์กันอันนี้เป็นปฐมฤกษ์เฉพาะผูกแรกมาลัยโพธิ์โลกก็ครูบาท่านอาจารย์40,000เปิ้นเทศเป็นปฐมฤกษ์เป็นแนวว่าอย่างอี้ว่า
ตั้งแต่เดียวสักกรรมถ้าคนอื่นเปิ้นมาแถมเขาก็จะแยกกันจะนี้เปิ้นมาเพื่อก็มาเกณฑ์แล้วก็เตะแล้วก็ปั่นปอนแต่ละจุดก็เดียวตู้พี่ตู้น้องฉันเข้าแล้วก็มาประจำถ้าประเจ้าว่านั่งอยู่ที่เก่านะถ้าโยมเปิ้นมาเอาก็มานั่งถ้าตนได้เตะทำตัวนั้นก็ซดไปเขียนชื่เนี่ยบางทีมันต้องหลายๆหน้าที่ประเจ้าว่าเอาง่ายคือมันเจ้บักเดียว คือนั่งอยู่โต๊ะก็นั่งโต๊ะบักเดียวก็ประเจ้าเนาะฉันเข้าก่อนด้านเดียวเนี่ยตู้ลุงปั่นปอนไปเอาลาสถานีก่อนเนอะขอบคุณต่อไปท่าน40,000เปิ้นจัดตานสังนิมนต์ตู้ลุงได้ปั่นปอนแล้วก็ไปฉันเข้านะก็เดียวไฟไหม้หลงเข้าร้องห้องจอกๆไปได้กินเสียอย่างคนก็มาบึดแล้วก็เข้าก็ไปได้ฉันอย่างอื่นวางก่อนขออนุญาตลาสถานีไว้ตัวอีเนอร์เอาละ7 โมงพอดีหลายสถานีก็ตัดสัญญาณไปแล้วกำเดียวก็เปลี่ยนกันนะตุลุงเปิ้นจะไปฉันท่านมหาสมชาติฉันแล้วก็มาเปลี่ยนตุลุงฉันแล้วก็เปลี่ยนกันช่วงเจ้านี้ถึง10 โมงก็นิมนต์ท่านชัยวัฒน์ก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ภาคบ่ายก็เปลี่ยนกันช่วยกันนะเวลาที่จะได้ประชาสัมพันธ์เขียนชื่อเขียนยังบางทีญาติโยมเพิ่นมาถึงก็บ่ฮู้จะให้จะหอมอย่างจะใดแม่จะปูจาผ้าบางสกุลก็ได้เนอะปีติโตแล้วก็เอามาตอดที่หน้ารูปหลวงปู่ถึง2เนี่ยที่โตหน้านี่เนอะที่รูปตามเจตนาฮะเนาะที่โต๊ะฮะน่ะเวลานี้กรรมการไปกินข้าวหมด มีคนนั่งเรียบร้อยกันนิมนต์เนอะนั่นถ้าเข้าตีแล้วมันตึงเข้าตีละหูเวลากันใหม่ๆมันตึงอย่างเงี้ยมาเข้าตีเข้าตังบ่ฮู้จะเนี้ยจะใดก็สังก็มีเขาก็บอกญาติโยมเขาแล้วหมู่ที่มาลำเลียงก็ต้องมาลำเลียงเปิ้นปั่นปอนจบปุ๊บก็ยกสั่งขึ้นบนปั่นปอนจบปุ๊บก็ยกสั่งขึ้นบนเนี่ยอันนี้เขาก็แต่ละคนก็หลายแผนกเนาะ1 ตนก็อาจจะมี2-3 หน้าที่หันตัดใดว่างก็ทำไปกำเดียวตุลุงจะไปฉันก็ตุลุงนิมนต์ครับท่านมหาสมชาติมาเลยฉันแล้วมาเปลี่ยนตุลุงแล้วก็เดี๋ยวตุลุงฉันแล้วก็ท่านมหาก็มานั่งเเกียมเขียนชื่อบริการญาติโยมแนะนำเปิ้นเสด็จเปิ้นบ่ฮู้ส่วนการบังสกุลนั่นนี่เมื่อโยมเอาผ้าไปตอดแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปพิจารณาให้เปิ้นผ้าบังสกุลก็คงจะได้ประจำที่หั่นเหีย1รูป1 ตนโต๊ะบริจาคนี่มันเข้าสะดวกหน่อยดีก็ฮะ
เนี่ยจะได้ให้มันเตียวโล่งๆจะเข้าตั้งหลังก็ข้ามกำแพงเข้าหลังก็โดดข้ามกำแพงทุกเจ้าไปจะนั่งเตียวรุ่งเตียวมันเป็นสบงมาข้ามกำแพง ยกบถูกก็เรียกกับใบหวยโยมก็ตากไงลงบนกันนี่ไหนมันติดนะยากอ่ะมันเตียวมันบดโล่งใครมันเตียวโล่งๆที่เตียวเข้าเตียวออกอ่ะเดี๋ยวลองปรับให้ใหม่มันบีบลงไปตอนนั้นน่ะคนที่เข้าไปนั่งเขียนชื่อนะกะบึดเป็นเนนมาเนี่ยใดมันที่มันแคบต้องปรับแผมกรรมเนอะครูบาอาจารย์คนแบบเจ้เมาอี้นะเพิ่นมาเป็นอกันอยู่หันเขียนชื่อก็ดีเขียนปูจาธรรมก็ดีปูจาผ้าบางสกุลก็ดีเราต้องพวกนี้หน่อยในมนต์นะครับก็เดี๋ยวฉันแล้วก็มาตัวลงฉันแล้วก็มาเปลี่ยนเดี๋ยวท่านมาหาก็จัดกันทั้งนั้นเนี่ยหมู่ลำเลียงนี่ก็มีแห่มส่วนหนึ่งเนาะเนี่ยเป็นน้ำเป็นอย่างที่เปิ้นตานแล้วก็ต้องลำเลียงขึ้นบนลำเลียงเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้คือมันโล่งโตคือมันโล่งเนาะแต่ละตนแต่ละองค์ก็สละเวลากันมาตอนนี้สถานีอื่นๆก็ตัดไปเหลือแต่104.5ได้ถ่ายทอดปั๊บเหตุกรรมท่านมาหาโต๊ะมันเข้ายากผมพอแล้วมันได้ละตนอื่นเข้ามันได้ละจบข่าวเลยจบข่าวแน่อย่างอันนี้จะเข้าจะออกปั๊บเหตุกรรมไอ้ป้อช่วยกันนะมันได้ยากหน่อยออกจะออกก็จะเอาเข้าก็ให้มันคนเตียวทั้งนอกก็ลงคนเตียวทั้งในก็ให้มันลงเอาขวางเฉียงก็ได้ดูเอามันเฉียงก็ได้เอามันเฉียงก็ได้นะมาได้นะปอกกระแดกกะท่านมหาเอาดีๆเนอะจะมาได้พอลายนั่นก็ เสียงเหมือนกันนะเอาว่ากันไปก็เอาเนอะญาติโยมอยู่ตั้งบ้านกับบางท่านก็เตรียมตัวจะเดินทางกระจายตั้งนั้นโต๊ะที่เพิ่นจะบูชาก็เอาไปมุมพุ่นนี่นะลองจัดแจงพอกล้ามาแปลงโต๊ะนี่ก็ปวดหัวแล้วเนาะ มันย่องแง่งนะท่านมหาผมว่าจะเปิ้งกับปังกระดังนะปังกระดังแน่คนบางคนเท่าบางคนก็เหมาะโต๊ะน่ะเปิ้นมาเปิ้นก็เอามือเหมาะโต๊ะอย่างเงี้ยแม่นนะเอาอย่างเก่าเนาะท่านมหาเอาขวบอ่ะท่านมหาเอาขาโต๊ะขวบได้ก็ขวบตัวนั้นเอาสะดวกว่าเอาขยับให้มันเต้ากันถ้ามันอยู่ได้หลายๆอ่ะที่เขียนชื่อก็ดีเขียนน่ะจะได้ตึงเขียนคนอู้ก็อู้อย่างเดียวก็พอละบึดอ่ะคนเขียนก็เขียนอย่างเดียวถ้าเขาตึงเขียนตึงอู้นี่ยุ่งเลยนะคนเขียนก็เขียนทรงทีนี้คนอู้นี่ให้อยู่บนเพ่นน่ะคนเขียนให้อยู่ที่โต๊ะก็ทรงชื่อให้เขียนแล้วก็ทรงชื่อให้เขียนแล้วก็ทรงชื่อให้อู้เอาเพราะว่าคนที่อู้ในบนจะได้ตักได้อู้ไผไปไผมาจะไม่แยกประสาทเอาไปตั้งเขียนชื่อแห่งนี้มันได้คนเขียนก็เขียนไปส่วนคนที่จะแนะนำญาติโยมก็มีแถมส่วนหนึ่งผู้จะทำเอาทำอะไรยังต้องมาแจงทำแหมบางคนก็จะเอาทำมาไล่ผดเนาะบางคนก็จะเอามหามูลนิพาน บางคนก็จะเอาทำเป็ดตะพีบางคนก็เอาทำวิสุทธิยาบางคนก็กำลังอู้อยู่ดีๆท่านปู่จ้าสั่งที่ไหน ก็ดีกำลังอู้อยู่เนาะก็เดี๋ยวรอเขาตีเขาต่างเอาก็ที่จริงก็บ่มีหยังนะวันนี้เป็นสบายกิจกรรมญาติโยมมาก็ก้อยทำกันสบายนิมนต์เลยท่านมาหาอ่านชื่อแล้วก็เดี๋ยวท่านตุลุงฉันแล้วก็มาเปลี่ยนกันนิมนต์เลย ก
ตอนนี้เนื้อศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยกันมาอีปออีแม่ที่อยู่ใกล้ชิดติดเคียงพี่น้องตั้งเวียงปะเป้าเนาะพี่น้องที่เปิ่นอยู่ใกล้บ้านภูทองกูทองเนาะก็เดินทางมาละมาถวายข้าวต้มตัวมาปูจาธรรมตัวเนี่ยตอนนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์กำลังฉันภัตตาหารกันอยู่เนอะก็จะขออนุญาตอ่านชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ตั้งหลายที่รวมบุญรวมกุศลมาสมทบในการที่จะรวมพัฒนาก่อร่างสร้างแปลงที่สถานธรรมเนาะม่อนพระเจ้า42 เมืองตีนีซึ่งก็ไม่มีสมณะศรัทธาพระอธิการจำนันสุธิโรถวายตานไปหาดวงวิญญาณแม่ฟองนวลสะอาดล้วนเนาะอันนี้ก็รวมบุญรวมกุศลมานะครับนะบ่ได้เตพอตรงในสมณะศรัทธาท่านพระอธิการจำนันสุธิโรถวายตานไปหาดวงวิญญาณปอดดวงจันทร์สะอาดล้วนเนาะปิตามารดาของเปิ้นโยมแม่ขันแก้วนฤเปรมปรีนะพร้อมครอบครัวอันนี้ก็ถวายเพื่อจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างศาสนวัตถุที่นี่เนาะสร้างเจดีย์พระธาตุตีพระธาตุ42 เมืองนายธงชัยกันชนะพร้อมครอบครัวถวายตานไปหาปอสิงห์ทองแม่คำแผงนามวงพรหมปอทองแม่คำปันกันชนะปอใจแม่ปันใจว่องนายสอนนามวงพรหมลูกหลานอุทิศตานไปหาศรัทธานางศรีบุตรกันชนะนางขันแก้วนฤเปรมปรีพร้อมครอบครัวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาปอหลวงอินทองแม่หลวงคำปันกันชนะนายสุชาตินายสุรศักดิ์หันถานายเนตรนันตาปอหลวงแก้วตาคำพร้อมญาติพี่น้องทุกคนตลอดถึงแม่ธรณีเจ้าติดเจ้าตางเทวบุตรเทวดาปอเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรพร้อมทรัพย์ประสัตตั้งหลายจิตใจเมตตาติสะผลบุญตานไปหือคบหือขวยหมดเนาะศรัทธานางศรีบุตรกันชนะนางขันแก้วนฤเปรมปรีพร้อมครอบครัวอุทิศบุญกุศลส่วนบุญสุนตอนตานไปหายังปอหลวงอินทองแม่หลวงคำปันกันชนะนายชุชาตินายสุรศักดิ์กันทันทานายเนตรนันตาปอหลวงแก้วตาคำพร้อมญาติพี่น้องทุกคนเทวบุตรเทวดาปอเกิดแม่ธรณีเจ้าติเจ้าตางเจ้ากรรมในเวรทรัพย์ประสัตทั้งหลายนายชาตรีนางพิมพรกันชนะพร้อมครอบครัวบุตรธิดาถวายตานเนื่องในวัน12 เพ็งอุทิศบุญกุศลบุญนี้ไปถึงพ่อแม่และญาติกาจุคนที่ล่วงลับมรณะไปสู่ปรโลกไปหน้าพร้อมกับสวัสดิ์สรรพสัตว์ทั้งหลายศรัทธานายชาตรี กันชนะทำบุญวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดโดยแล้วก็ขออุทิศผลบุญตานบุญกุศลนี้ไปให้กับเทวบุตรเทวดาเทวาอาหักติหักษาตนของตัวของเจ้าแล้วก็ไปยังปกเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายศรัทธานางศรีบุตรกันชนะพร้อมครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพหินแห่ม1 คิวเป็นจำนวนเงินอยู่1,000 บาทถวายไว้ไปในฝ่ายปากหน้านะก็อนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ทั้งหลายการสร้างบุญส่วนทอนทานกันกินกันทานเนาะก็สำคัญก็คือถ้าเราทำบุญกับเนื้อนาบุญสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลแต่ก็จะสนองตอบผลบุญผลกุศลมากมายมหาศาลเนาะอีแม่ปูจาผ้าแหละอีปอพอผ้าคือยิ้มละแม่เปิ่นจะปูจาสาธุสาธุเจริญสุขเจริญธรรมโยมแม่มาวางนี่เดี๋ยวเราจะปั่นป้อนหลอดปั่นป้อนอีปอซ่อพานมาใส่ยิ้มนะสตาร์ทใส่ตู้นี้นะแม่มะสาธุสาธุนะนี่ส่วนตัวเนาะเป็นการน้ำมุกน้ำมันการน้ำกับไฟอนุโมทนาสาธุบุญกุศลที่โยมแม่ทั้งหลายเนาะได้มาถนายการน้ำกับไฟการใจให้อัตมาภาพในการ
เผยแผ่พระศาสนาก็ขอบุญกุศลกำจูอิปออิแม่จุปูจุพลที่หันถึงประโยชน์ของการเผยแผ่ช่วยเหลือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ทำงานในด้านนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญพญาติอาปาตขอเกณฑ์เว้นภัยอย่าได้มาไกลในกายนับแต่นี้เป็นนางหือตันทั้งหลายเจริญไปด้วยยุวนาสุขาภาละอายุวันโนสุขังปะลังได้ยินกับเสียงแล้วก็ไม่ได้หันกัน โอ้สาธุสาธุขอบคุณอีแม่นี่นะวางตีนั่นใส่ตู้นะอันนี้ปู่จ้าผ้าเนาะปู่จ้าผ้าเอาใส่ตู้ก่อนใส่ตู้นะอีแม่เดี๋ยวเอาคนเผินมาอีแม่เอามาวางมาแม่ใส่เลยเจ้ามาเอามาสองโอ้ครูบาใหญ่ครูบาเจ้าเดี๋ยวมาเป็นจะวางผ้านะครูบานิมนต์ครูบากามอีแม่วางเลยเดี๋ยวครูบาเปิดพิจารณาครูบาเจ้า40,000จะพิจารณาเฮ้ยอีแม่ข้าวต้มอร่อยล้ำเอามาแฮมหม้อ เดี๋ยวจะเอาไปเมืองปานโยมป่อป้าลูกป้าหลานเนาะเอาข้าวต้มมาถวายโอ้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าบ่ได้ข้าวต้มวันนี้มดแหงเนยป่อนเนอะป่อบุญตานคำมุงเมืองนี่มีญาติพี่น้องอยู่ทางเมืองปานคนหนึ่งเนอะทวัชชัยคำมุงเมืองไปติดตามเป็นที่ปรึกษาของสสของพระทันบอกให้โหลดสุนทรอยู่คุณว่าฮู้เป็นญาติพี่น้องเขาก็เป็นคนต่างเพศนั้นเนอะทวัชชัยคำมุงเมืองไปอยู่พุ่นหวังให้แม่เนอครูบาเจ้าเพิ่นจะพิจารณามาต้องเกณฑ์แม่วางเรียบร้อยแล้วเจ้าครูบาเจ้า40,000เพิ่นจะได้พิจารณาเนศรัทธาญาติโยมวันนี้ถวายอุทิศนะวางผ้าปังสกุลอันนี้ก็วางผ้าเป็นทักษิณานุปทานกิจนะคือกับท่านพระสุนทรปริยัติวิกรมตลอดถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณก็ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยมาเนอะทยอยมากันเรื่อยๆก็หมุนเวียนกันเพราะว่าเปิดบังเอิญประชุมชุมนุมกันอยู่กันนักกันหลายก็จะเกิดปัญหาในเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิดเนอะก็มีมูลศรัทธานายสายยันนางเพ็ญศรีนะโอ้แต่ว่าเปิ่นอันได้เอาครอบครัวของเปิ่นเนาะได้เอาเต้นใหม่มาตานหลังหนึ่งพร้อมกับถวายจตุปัจจัยไว้สมทบในการสร้างพระธาตุสรีสี2เมืองตินี่2,000 บาท1,000 บาทเนาะโอ้เลข1กับเลข2มันใกล้กันเนาะแล้วก็แม่จันทร์สิริดวงคำปัน500 บาทจากเมืองลำปางอาจารย์จรวยพรจากเมืองลำปาง500 บาทแม่แสงอรุณแทนขำจากเมืองลำปางแห่ม500 บาทอันนี้ก็ศรัทธามูลศรัทธาจากต่างจังหวัดเนาะที่อาตมาภาพได้ฮู้จักมาคุณกับเปิ้นก็บอกว่าเขาจะไปอันพระธาตุสี2เมืองเนยโยมแม่เปิ้นก็โอ้ไปยังอีเนาะก็บอกเล่าเรื่องราวให้เปิ้นฟังก็ได้ให้หอมมาศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอนุโมทนากับเปิ้นเนาะตะกี้นี่นะก็มีท่านพระอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวพร้อมครับคณะศรัทธาวัดหนองยาวของเปิ้นให้หอมมาวันนี้เพิ่มเติมมาแหม 1,500 บาทความจริงท่านอาจารย์มหาก็หอมอยู่เลยละมานี่ก็หอมเกือบจะทุกครั้งเนาะมันอดบ่ได้มันใจขึ้น หันเป็นกอลังสร้างแปลงอย่างเพิ่มเติมมาติ๊กๆแล้วก็หันความสมัครสมานสามัคคีความตั้งอกตั้งใจในการเสียสละของครูบาอาจารย์ที่ปุ่นดูแลพอก้อยที่นี่
มาทุกครั้งก็มาให้มาหอมกันตลอดเช่นเดียวกันทัดจากนั้นก็หมายมีคุณบุญยรัตน์บุญยลักษณ์เนาะคำปิงยอดคุณนัชภูมิวรรณพฤกษ์เนาะภูทองนี่คืออย่างบ้านกะบ้านภูทองนี่นะหอมมา500 บาทปอบุญตานคำมุงเมืองพร้อมกับครอบครัวภูทองของเปิ้นบ้านกูทองหอมมาแหม300 บาทเอาข้าวต้มมาบอกปอมาหอมแหมเนอะอีปอบุญกุศลเนาะติดตนติดตัวไปสร้างความสุขสบายใจให้กับตนตัวของผู้ที่ทำบุญแล้วก็ส่งบุญส่งกุศลไปให้ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายปิตามารดายาติกาที่เป็นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาโดยสถาพี่น้องเนื้อที่อยู่ต่างบ้านต่างจองที่ฟังต่างรายการวิทยุอยู่เนาะเปิ่นกะออกอากาศไปหลายสถานีหลายผู้หลายท่านก็ได้รวมบุญรวมกุศลมาแต่ก็ล้อฟังจื่อเสียงเรียงนามที่เปิ่นจะประกาศก็จะทยอยประกาศไปเรื่อยๆเนาะรวบรวมเรียบร้อยครูบาอาจารย์เปิ่นจดจานเรียบร้อยแล้วก็จะได้เอามาประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั้งหลายทราบถ้าวันนี้ประกาศบทตันเนาะอนุโมทนาบทตันอ่านบทตันนี่นะก็จะเอาไปในรายการของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดรายการอยู่จริงๆแล้วที่ผ่านมาก็แจ้งบอกกันเรื่อยๆเนาะว่าอีปออีแม่จากที่หั่นที่นี่เปิ่นหอมมาบัดเดียวมันสะดวกเปิ่นหอมอย่างที่ท่านพระครูว่าตะกี้หอมออนไลน์ก็ได้บัดเดียวนี้สะดวกอยู่ที่บ้านเปิ่นกดโทรศัพท์จิ้มไปจิ้มมาเข้าที่บัญชีของครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งเพเข้าของบัญชีของตุลุงพระครูปฏิภาณธรรมทินพ่องหรือว่าบางพ่องก็เปิ่นก็โอนมาที่บัญชีของพระธาตุ42เมืองนี่เลยที่พัฒนาอุทยานธรรมหม่อน42เมืองที่นี่เปิ่นก็โอนมาเนาะโอนมาทางบัญชีนั่นก็มีบางครั้งบางทีก็โอนมาที่บัญชีของท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเอาแต่สะดวกเอาตามสะดวกกันครูบาอาจารย์เปิ่นรวบรวมแล้วส่งสลิปมาส่งรายการส่งหลักฐานมาเฮือตังฝ่ายที่เปิ่นเป็นเฮลันยิกได้จดรายละเอียดเนาะว่ามีคนให้หอมมาต่อใดศรัทธาญาติโยมอีปอยอีเมตตั้งหลายบ่ต้องเป็นห่วงเนอะว่ามันจะตกจะหล่นไปไว้ใจเถอะครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งอกตั้งใจทำเรื่องนี้ให้เกิดบุญเกิดกุศลกับอีปอยอีเมกับศรัทธานาบุญตั้งหลายที่รวมทำบ่ต้องกลัวบุญท่านจะตกหล่นน้อมจิตน้อมใจบริจาคสมทบรวมบุญมาบุญกุศลไปถึงท่านณเวลาวินาทีที่ตันตัดสินใจสมทบทุนนั่นเองครูบาอาจารย์เพิ่นได้รับทราบแล้วเพิ่นก็อนุโมทนาผ่านช่องทางต่างๆตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางคนก็ว่าอีแม่อันโอนบ่จ้างไงท่านอีแม่บ่มีแอปอันที่จะโอนตังเงินโทรศัพท์นะอีนะก็บอกลูกบอกหลานก็ได้อีแม่บอกลูกบอกหลานว่าอีแม่ไข่หอมตังพระธาตุ42เมืองเปิ่นกำลังเนี่ยกำลังแปลงกำลังสร้างอยู่อยากจะได้บุญได้กุศลลูกหลานจะโอนให้อีแม่ได้ก่อเลขที่บัญชีเปิ่นมีเลขที่บัญชีน่ะถามเขาพอเนาะถ้าเขามีแอปละอ่อนส่วนใหญ่บ่เดียวมีกันหมดพี่น้องทั้งหลายคนปอบบ้านแม่บ้านคนที่เปิ่นใจนิติกรรมเปิ่นขี้ข้านไปธนาคารเปิ่นก็เปิดโทรศัพท์ของเปิ่นเข้าแอปเนาะเข้าแอปเกี่ยวกับการโอนสตังค์เนี่ยมันก็สามารถทำได้โอนไปได้กุฏิกุแห่งโอนไปอเมริกาก็กำเดียวนะแป๊บเดียวก็ถึงปุ่นโอนจากปุ่นมาแป๊บเดียวก็ถึงเพเมืองไทยบ่ต้องอู้ถึงเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ไปถึงไหนก็สามารถโอนไปถึงหันใดเนอะอีแม่จะหนีละกันแล้วล่ะเปลี่ยนกันเนาะสาธุเจริญสุขเจริญธรรมเนอะโยมแม่เนอะออกกำลังกายเจ้าเดินขึ้นมาเนาะได้ออกกำลังกายอนุโมทนาบุญกับอีแม่ทั้งหลายล้อเขาม้าก่อนบอกให้ไป เขาม้านักกระเตือน ทุเจ้าจะงอมอีแม่เนาะเป็นกำลังใจให้กันฟังครูบาอาจารย์ที่จัดรายการอยู่ที่คลื่นสีขาวกุตนกุองว่าอัน
ฟังที่อาตมาจัดรายการว่าหันหน้ากันกำเตือตะกี้ว่าโอ้ได้ปะละได้หันหน้าแล้วว่าอันก็อนุโมทนาบุญก็อีแม่เนอะวันนี้มาปะกันเป็นวาสนาเนาะคนเฮาเป็นว่าโอ้เกิดมาจัดก่อนจัดได้บ่ฮู้กี่จัดที่เกิดมาเป็นมนุษย์หรือว่าบางครั้งเป็นสัตว์เนี่ยบ่ฮู้กี่จัดที่เฮาเกิดมาบางครั้งบางทีได้เกิดมาห่วมจัดห่วมเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันบัดแน่บัดนอนวันนี้ได้มีบุญมีกุศลได้มาทำบุญร่วมกันได้มาพบมาปะกันเป็นวาสนาเนอะถึงเปิ่นถึงตัวอาตมาภาพเองได้มารับใช้ครูบาอาจารย์ก็โดยบุญโดยกุศลคงจะได้สร้างคงจะได้ทำร่วมกันมาจึงทำให้โดนจิตโดนใจตึงสองฝ่ายให้มีความเมตตาสงสารเอื้ออาทรต่อกันถ้ามีรายชื่อเพิ่มเติมมาแหมก็แจ้งมาเด้อครูบาอาจารย์ติดจดรายชื่อเสียงเรียงนามบางเตือก็มาตั้งโทรศัพท์อาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นเขาพยายามจะส่งเข้ามาเนาะส่งเข้ามาประชาสัมพันธ์กันตอนนี้ก็เดียวตุ้ลุงติดทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพิ่นก็จะมาประชาสัมพันธ์ต่อหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตอนนี้ศรัทธายังบอกว่านักเตือตุ้ลุงเพิ่นขอพักเสียงทำกิจวัตรส่วนตัวสักกับก็เดี๋ยวก็จะมาทำหน้าที่เนาะก็แบ่งหน้าที่กันไปอย่างที่ท่านพระอาจารย์บอกวันนี้เขียมน้อยเพราะว่าครูบาอาจารย์ในเขตเวียงป่าเป้ามีงานมีศาสนกิจที่จำเป็นหนีบ่ได้ไปหนีบ่ได้ไปบ่เป็นจำเป็นต้องไปร่วมอย่างเดียวเป็นงานใหญ่ของเวียงป่าเป้าเปิ้นก็จะต้องไปเพราะฉะนั้นทั้งฝ่ายเวียงป่าเป้าเนาะครูบาอาจารย์พระเถระตั้งแต่จันผู้ใหญ่ถึงจันผู้น้อยเจ้าอาวาสต่างๆมากันบ่ได้มาช่วยกันบ่ได้ในช่วงเจ้านี้ก็อาศัยครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์ให้มาช่วยที่นี่เนาะอยู่ช่วยกันตลอดถึงหมู่ของอาตมาซึ่งถือว่าเป็นจิตอาสาอาตมากับตุลุงยองเนี่ยอาสามามาได้เป็นเจ้าหน้าที่ในการแต่งตั้งแต่ประการใดอาสาด้วยความสมัครใจมาช่วยประชาสัมพันธ์ของกระเดียวกับเปิ่นมานักกับเปลี่ยนบทบาทมาจดชื่อเสียงเรียงนามกระเดียวก็ขอเรียนเชิญเนอะตังปีหมอโดยคุณหมอใช้วิทย์สื่อจริงปีหมอทรัพย์ของเราถ้าพักผ่อนถ้าดูแลกิจวัตรของตัวเองเรียบร้อยแล้วกินข้าวต้มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยกันเพะมาช่วยจัดชื่อเสียงเรียงนามด้วยกันจิ้มเปิ้นก็จะมามีหลายอย่างเนอะกิจกรรมมาปูชาผ้าปังสกุลนะมาปูชาธรรมปูชาสำรับเพื่อจะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเทศธรรมธรรมมหาวิบากก็ดีธรรมอะไรโพธิโลกก็ดีเป็นธรรมที่เป็นนิยมเอามาเทศในประเวณีเปตพีเนาะตั้งเหนือของเฮาอุทิศผลบุญทานบุญกุศลไปให้กับคนที่เป็นหลวงลับดับขันไปก็จะเป็นชุดเป็นชุดไปพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็คงตอนเจ้านี่ถ้ามีคนมาปูชาธรรมนักก็คงจะหมุนเวียนกันไปเทศเนาะสำหรับอาตมาภาพครับตุลุงยองก็คงจะจำเป็นตั้งหนังอยู่โต๊ะนี่คอยดูแลตีเปิ่นจะมาก็เดี๋ยวก็จะทยอยมากันเรื่อยๆญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ก็ยังถือว่ายังเจ้าอยู่ยังมาบอกว่านักเตือนเนอะพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งแม่ขจารย์ก็ยังตีบอกไปส่วนใหญ่ก็คงจะมาก็คงจะมาจ้าหน่อยเนื่องจากมีกิจกรรมที่สำคัญทางศาสนกิจที่สำคัญในวัดวาอารามต่างๆ 2-3 แห่งในเวียงป่าเป้าของเฮาสถาก็ไปพระสงฆ์องค์สักเจ้าก็ไปอีเนาะฉะนั้นก็ทยอยกันมาเนอะอีปล่อยอีแม่บ่ต้องห่วงตอนที่ค้นว่างอยู่ถ้าจะมาปูชาธรรมตอนเจ้านี่ซ้ำสะดวกตะกี้เรียบร้อยไปชุดหนึ่งโยมแม่ทั้งหลายที่เปิ่นมาปูชาธรรมตอนเจ้าพร้อมครับมาปูชาผ้าปังสกุลเนาะก็เดินทางกลับกันไปละหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมาว่าจะนั่นตอนนี้พี่น้องทั้งหลายที่กว่าว่าไปตอนเจ้านี่คนจะนักอีนะก็จะมาตอนบ่ายตอนเจ้านี่คนว่างเนอะมาเถอะตอนเจ้านี่7 โมงปลายอยู่สัก8 โมง 9 โมงก็จะทยอยกันมานักเรื่อยๆก็ขออนุโมทนาบุญไป
ตั้งอากาศเนี่ยเนาะไปถึงอีปอยอีเมติอยู่ตั้งบ้านยังจองตีให้หอมมาโอ้รอฟังประกาศว่าโอ้ครูบาอาจารย์เพิ่นประกาศตั้มเดียวอีนะวังเตือจื่อของท่านยังเดินทางมาบ่ถึงเตือนเนอะ เพราะครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเดินทางกำลังเดินทางมาเนาะพระเอาลักเนี่ยก็กำลังเดินทางตะกี้บอกว่า6 โมงผมจะออกจากวัดเนอะอาจารย์นี่ก็จะไปถึงปุ่นควายน้อยวันตัวลุงพระอาจารย์มานิดเนาะก็บอกว่าสัก8 โมงผมจะเคลื่อนรถนะอาจารย์นี่ว่า 8 โมงยังบ่ถึง8 โมงตอนนี้ก็คงจะฉันเข้าอยู่ที่วัดอยู่ถ้าจะฟังรายการตั้งนี้อยู่เหมือนกันเข้าใจมาอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายญาติโยมทุกผู้ทุกท่านเนอะที่กำลังเดินทางถ้าฟังรายการวิทยุอยู่ก็ขอใจเย็นๆก่อยเดินทางมาเดินทางให้ปลอดภัยบ่ต้องหีบต้องห้อนหยังขอให้ทุกท่านที่กำลังเดินทางอยู่เดินทางโดยความปลอดภัยจุผู้จุคนวันนี้อากาศที่ม่อนพระศรีสองเมืองของเฮานี่โตสดใสสดชื่นอากาศเย็นสบายพระอาทิตย์ก็ส่องแสงอันอบอุ่นเข้ามาเนาะมาพอไปตั้งซ้ายก็งามตั้งขวาก็งามอีปอยอีแม่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีเนาะหน้านี้เป็นหน้าฝนฝนก็ส่งอยู่ตลอดแต่วันนี้เปิดจะย่างฮือเฮาเนอะวันนี้ถ้าบ่ย่างนี่จะเทปูนยากเปิดย่างฮือเฮาค่ำคืนที่ผ่านมาอาตมาภาพกับปีหมอชีวิตเนาะคืนนี้มีเปิ่นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจำวัดด้วยกันนอนด้วยกันอยู่ที่ศาลาพระศรีสองเมืองนี่หลายรูปหลายองค์ก็ยัดกันอยู่ตั้งบนก็มีอยู่ตั้งหลอบตั้งหลุมนี่ก็มีตึงไข่ยมตึงตุเจ้าเนาะนอนด้วยกันอยู่ที่นี่อาตมาภาพก็ว่าโอ้ถ้าจะยัดกันที่นี่ก็บ่สัปปายะบ่สะดวกตั้งต่อไรต่อใดก็เลยปากันกับปีหมอไปกางเต้นอยู่ตั้งในบนตู้บรรยากาศเย็นสบายดีมันไก่ตั้งรถหน่อยแต่ก็ได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันนะก็อยู่ตั้งในได้ยินเสียงจีเห็ดแมงจรนกเก้าเปิดห้องกุ๊กกูนะมีสัตว์เดินพอแผบได้ยินเสียงปวกสั่นหัวเศร้าเหมือนกันก็สุขมีความสุขดีสบายดีได้หนังสมาธิได้ปฏิบัติธรรมในแพะในป่าอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แพะป่าที่นี่ศรัทธาญาติโยมเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเป็นป่าอุดมเนอะต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมีต้นไม้โบราณต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นอยู่เต็มไปหมดเปิ่นก็อนุรักษ์รักษากันไว้ถึงฝั่งเชียงใหม่ถึงฝั่งเวียงป่าเป่าเปิ่นบ่เฮือไผ่เข้ามาทำลายต้นไม้ใบหญ้าในเขตพื้นที่นี้มีการสืบชะตาป่าเกือบทุกปีเนาะบ่เจเกือบโดยเฉพาะทั้งฝั่งของท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงจากดอยสะเก็ดนี่เปิ่นว่าเปิ่นมาทำกิจกรรมเนี่ยกูปีบางครั้งนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาสวดมาสืบชะตาป่านี่เข้า19 ลูกก็มีอันนี้ก็คือความตั้งอกตั้งใจจัดงานเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับป่าศรัทธาญาติโยมมันต้องอาศัยความฮักความชอบถึงจะทำได้บางคนเป็นว่ามันบ่ใจเกี่ยวกับเฮาเรื่องการดูแลรักษาป่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ป่าไม้พี่น้องเจ้าบ้านเขาก็มีหน้าที่ทำมาหากินไปบ่ต้องสนใจพระสงฆ์องค์เจ้าทำให้มีหน้าที่พัฒนาวัดวาอารามไปยุ่งกับเปิ่นอย่างดูแลน้ำดูแลป่าถ้าเกิดกันอย่างอันพี่น้องทั้งหลายถึงวันนี้เฮาอยู่กันอย่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าบ่มีป่าไม้ถ้าบ่มีป่าบ่มีติสัปปายะจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนอยู่ในวัดในเมืองใหญ่ๆก็เป็นปูนเป็นหยังหมดถ้าเปิ่นจะปลีกวิเวกเพื่อจะปฏิบัติธรรมเอามรรคผลนิพพานก็ต้องเข้าป่าก็อาศัยป่าอาศัยสัปปายะของป่าไม่เนาะพระพุทธเจ้าเปิ่นต้องบอกว่าเธอทั้งหลายจงตัดป่าเนาะแต่อย่าทำลายต้นไม้ตัดป่ากับป่าคือกิเลสนะเปิ่นจะว่าตัดป่าเนี่ยเอาไปล่มไม้ถึงป่าบ่ใจเธอทั้งหลายจงทำลายป่าก็คือกิเลสในตัวของเฮาแต่ฮือรักษาต้นไม้บางคนก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจะได้นี่เขตตัดป่าแต่บ่ฮือทำลายต้นไม้เนาะ
ฉะนั้นการที่อนุรักษ์รักษาต้นไม้ไว้ศรัทธาญาติโยมเทวบุตรเทวดาเปิ่นจะอนุโมทนาบุญสิ่งที่เฮาทำเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นปอดของโลกบาเดียวคนพื้นที่แต่ละตีละแห่งเปิ่นตัดไม้ทำลายป่ากันเพื่อจะบางพ่องก็กล้าไม่ขายไม้เนาะเป็นหมอดไม้มาตัดไม้ทำลายป่าเอาไปขึ้นไปขายบางพ่องก็ลุกบุกลุกป่าเพื่อจะขยายตีทำกินไปที่เฮาเดินตังมาเนาะจากตังเวียงป่าเป้าก็ดีจากตังเจียงใหม่ตั้งด้อยสะเก็ดเขาก็หันอยู่นะบางทีบางแห่งนะเป็นป่าจัดดีจัดงามแต่ว่าบ่มีละอย่างตุเจ้าโกนหัวใหม่นี่มีกะพืชเชิงเดียวไปเหี่ยมีข้าวโพดมีอายังไปเหี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของเปิ่นไปบางทีมองดูก็ใจหายนะเสียดายเหมือนกันฉะนั้นป่าต้นน้ำของเฮาที่นี่ถ้าเฮาบ่ช่วยกันมีกุศโลบายในการดูแลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้พี่น้องเจ้าบ้านปล่อยแต่ตั้งราชการบางครั้งบางทีมันบ่ทั่วบ่ถึงการดูแลเนาะคนตั้งหลายก็มาลักลอบตัดเอาไปสุดท้ายป่าที่สมบูรณ์จะกลายเป็นป่าที่เสื่อมโทรมต้นน้ำที่เคยมีน้ำออกบ่อน้ำไหลตลอดเวลาก็จะเหือดแห้งไปจึงเป็นเหตุเป็นผลที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นมาอนุรักษ์ป่าต้นน้ำที่นี่กุศโลบายของเจ้าคุณทั้งสองรูปท่านอาจารย์เจ้าคุณพระปริยัติวิกรมเนาะตลอดถึงท่านพระเจ้าคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเปิ้นก็มีกุศโลบายในการที่จะรักษาป่าไว้นั่นแหละศรัทธาทั้งหลายที่มาสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองไว้ที่นี่สถานที่ที่เปิ้นสร้างศาลาสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองบ่มีการทำลายต้นไม้ใหญ่ๆมีแต่ว่าต้นไม้น้อยๆที่จำเป็นจะต้องขยับขยายเปิ้นก็ขุดกระล้อมไปปลูกต้นไม้ใหญ่ๆเปิ้นก็ฮื้ออยู่เหมือนเดิมตีสร้างพระธาตุเจดีย์นี้ก็เช่นเดียวกันบ่ได้ล้มต้นไม้ใหญ่เลยต้นไม้ก็ยังอยู่ของเปิ้นอิงอาศัยกันอยู่นี่ซึ่งก็คงจะเป็นภาพที่สวยสดงดงามต่อไปในอนาคตที่เขาจะได้หันที่นี่ศรัทธาญาติโยมทยอยมาแล้วเนอะพี่น้องครูบาอาจารย์ทั้งหลายอีปอเปิ้นจะมาตานก็เข้าเนาะครูบาอาจารย์ตั้งบนมีก็จ้าเนอะตุลุงเนอะปั่นปอนกำท่านพ่อครูอยู่ทั้งบนตั้งหลุมนี่เนาะปล่อยอยู่ตั้งหลุมรอกำเนอะครูบาอาจารย์ถ้าอยู่ตั้งหลังฉันจังหันเรียบร้อยแล้วเนอะฉันข้าวต้มเรียบร้อยนิมนต์มานี่รูปหนึ่งเนอะท่านอาจารย์นิมนต์กำมาปั่นปอนฮือศรัทธาเปิ่นกำเอากับข้าวกับป่านมาถวายเนอะเอาขันเข้ามาตานก็ช่วยกันพัดเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะก็เดียวตุลุงถ้าเปิ่นภารกิจเปิ่นเรียบร้อยก็จะมาเปลี่ยนกันตรงนี้ก็ออกอากาศออนแอร์ไปโดยเครือข่ายของตังวัดฝ่ายหินเนาะออกทางสื่อออนไลน์อย่างอื่นตัวเนอะออกทาง Facebook ของตังวัดฝ่ายหินโดยศรัทธาตั้งหลายบางพ่องเปิ่นบ่มีวิทยุเนาะก็ฟังจากตังออนไลน์ตังโทรศัพท์ทางโทรศัพท์ทาง Facebook ที่ตังวัดฝ่ายหินเทคโนโลยีบัดเดียวก็ส่งเสริมในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาศรัทธาพี่น้องนอกจากเปิดเอาทำในเชิงของธุรกิจการค้าการขายแล้วก็มีปอเลี้ยงเอียงคำที่เป็นเกาะเจ้าของสถานีเปิ่นก็มอบเวลาถวายเวลาให้ครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเอามาออกอากาศเอาสาระธรรมคำสอนมาออกเอากิจกรรมที่สำคัญทางพระพุทธศาสนามาออกอย่างครั้งนี้เปิ่นตั้งใจมาถ่ายทอดออกอากาศไปเพื่อจะให้ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้หายได้หอมมาบ่ได้หูได้หันกันเตื้อพระธาตุสีสองเมืองเป็นจะได้เปิ่นเนี่ยกิจกรรมกันจะได้วันนี้มีการถ่ายทอดเนอะทางวิทยุโดยทาง Facebook เนาะทางช่องทางทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube ก็มีเปิดพอได้พี่น้องศรัทธาก็เป็นสิ่งที่เฮาอยู่ที่บ้านก็จะได้หันศรัทธาพี่น้องอีปอยอีแม่ตังลำปางเนอะก็ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเครือข่ายนี้ไปโดยไผจะร่วมบุญร่วมกุศลกับการสร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่มาพัฒนาที่อุทยานธรรมหม่อนสีสองเมืองที่นี่แจ้งบอกตั้งอาตมาก็ได้เนอะแจ้งบอกตั้งอาตมาพระมหาสมชาติชาตปัญโย
เบอร์โทรศัพท์ของอาตมาติดต่อได้เลย 0808844173 0808844173 เนอะก็เดี๋ยวจะบอกแหมเขียนประกาศไว้กระไดติจดบัตรตันตะกี้บ่มึงว่าเพิ่นจะบอกเลขโทรศัพท์ฮืออีนะสำหรับคนที่ต้องการสื่อสารอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลตรงนี้โทรมาบอกติครูบาอาจารย์รูปใดก็ได้หรือว่าจะติดต่อมาติอาตมาก็ได้จะส่งผ่านข้อมูลต่างๆจะรับผิดชอบดูแลจะแจ้งบอกคือกับเลขบัญชีที่ญาติโยมทั้งหลายสะดวกที่จะโอนมาจะโอนมาที่บัญชีไผก็ได้ของพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็ได้จะเป็นบัญชีเฉพาะกิจที่เป็นใจพัฒนาเป็นบัญชีที่พัฒนาอันหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ก็มีบัญชีเนาะของหม่อนพระศรีสองเมืองอยู่จะโอนเข้าบัญชีนั่นก็ได้แต่ก็โทรมาบอกกันก่อนเนอะโทรมาบอกอาตมาจะแจ้งให้ทราบถ้ามีไลน์กันซ้ำให้เบอร์โทรศัพท์ของอาตมาที่เป็นไลน์ก็มีญาติโยมก็เอาไปแอดไลน์หั่นก็อูจากันตั้งไลน์ก็จะได้ส่งหน้าสมุดของบัญชีโทรศัพท์ไปหือจะได้โอนมาง่ายเนาะศรัทธาตั้งหลายเนอะตอนนี้ก็จะขั้นรายการเฮสกรรมเนอะให้ศรัทธาพี่น้องได้ฟังสัก10 นาทีเนอะพักพักเบรกเฮกรรมเนาะฟังจ้อยห่ำฟังห่ำนี่เฮกรรมเป็นบรรยากาศย้ำเจ้า เดือน12เพ็งเป็นวันปล่อยผีสืบฮีดประเพณีมีมาแต่เก่าพอไผจะไปลืมนึกถึงแบบเบาเมืองเหนือบ้านเฮาตันห่างผีตายตันหาพ่อแม่ผู้ที่พัดภาคดับจิตตายจากปู่ย่าตายายนายท่านนายสุดแสนอาลัยที่ท่านมาตายจากน้ำตาป้อย้อยหันลูกห้อยฝ่าแสนเวทนาที่ท่านมาพัดภาคยามเมื่อเป็นคนดิ้นรนลำบากอดทุกข์อดยากเลี้ยงลูกให้ใหญ่กูพ้นได้สร้างหลักฐานให้ลูกหลานของตนตากแดดหำฝนดิ้นรนเพื่อลูกพ่อแม่ของเฮาพระเจ้าทรงตนสร้างเฮาเป็นคนมีเลือดมีเนื้อล้มไม้ใบบุญสกุลจัดเชื่อได้เอื้อเฟื้อเลือดเนื้อเชื่อใครเมื่อลมหายใจลูกได้มีชีวิตขออยู่ใกล้ชิดด้วยความห่วงใยนายท่านนายยามลูกบ่สบายอยู่ข้างกายบอกหาลูกต้องการหยังพ่อแม่เสาะมาลูกมีปัญหาแม่อยู่เคียงข้างบอกให้ใส่ใจลูกได้อ้างว้างคอยชี้แนวทางเป็นตัวอย่างให้ลูกยิ่งใจประเดี๋ยวมีสปะฐานะสบายเงินทองมากมายท่านสมาตายละลูกพักเมียแป้งเตรียมขวัญตายละลูกหลานเธอได้เป็นกำพร้าตายละตี
นอนมุ้งหมอนเสื้อผ้ามุยแง้มมีท่าที่เคยหยุกกำละเพื่อนละคงอุ้มจ่าตักมาตายละวัดเคยไปกินไปตานเหลือกะขี้มือเคยถือเคยทำละลูกหลานได้หันบ่อยลูกผัดพ่อมันต่อหังแฟนลูกผัดแม่เหมือนแตนหังห้อยลูกอะไรหาน้ำตาปอย12 เป้งมาห้อยจะได้ดาตกแต่งดาทานมูลีหมักเมียงเสบียงอาหารเสื้อผ้าแพรพันงามแงมใหม่พ่อแม่มาตายบ่ได้สั่งได้ลาสุขเวทนากว่าได้เดือดร้อนวางจิตวางใจอารมณ์ได้น้องคอนบัดหูกตางหูกห้องบัดได้โป่งได้ปันอย่าเมื่อเป็นคนได้มืดมนสติลูกขออโหสิที่ผิดการกระทำกรรมแม่กรรมทำฆ่าทำฟันผิดต่อเถียงแม่ชอบเลยที่ชอบปิ้งชอบเลยพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั่วทิศสาโปรดได้คุณนะวิญญาณเต้เล่พอได้จักนำวิญญาณพ่อแม่มาแวะหับหัวตาลของลูกสักกรรมลูกขอไว้วอนอย่าโยมที่บ้านเปิดประตูหนทางเอาวิญญาณมาส่งอยู่ดงป่าไม้ขี้รีเขาคอนจึงหิดแมงจรห้องดังเศร้าหากได้ยินก่อนเสียงวอนลูกเต้าขอพ่อแม่เจ้าปิกคืนกับหลังขอเชิญวิญญาณของแม่และพ่อมารับมาพ่อของกินของทานอยู่ไกลอยู่ใกล้จุงได้ปิกมาหมื่นว่าแสนว่าพอฟ้าละแหลงลูกได้ละสาบักกินบัตานจังรับฝันหันเมื่อยามใกล้แจงพ่อแม่ตายลาต้องหน้าตายเล้งงัวควายยังแหล่งบ่มีไผ่พอไผ่คอยเมื่อคืนสงับลมปัดซอยง้มใจวอยก็เติงหาพ่อลูกเกี่ยวสับปะภาชนะถ้วยโถกะละมังปิ่นโตเต่าหางโลกานาสบู่แชมพูโลชั่นยาสีฟันตันแว่นตันมีทาตุ้งทาตอหม้อแกงหม้อนึ่งห้อยหวานให้ซึ้งตะหลิวทับทีนี่ท่านนี่ของใจดีๆลูกซื้อมาใส่ยันเตว่าโบเธอไปห้องหายันเตวดาป้ามาจนใดมาถ่ายภาพเก่าแล้วมาเอาภาพใหม่เข้าของเครื่องใจเก็บไว้คู่อย่างปานอ่านลูกหลานคนได้ไผ่บักอินบาตานดวงวิญญาณท่านจะแจ้งจะได้ทุกขเวทนาอยู่ป่าจ้าเมืองผีของกินล้ำดีปะตกถึงพ่อเห็นลำร้องให้ห้องบ่ได้กินยังเฝ้าทองระมานหาลูกหลานตานเป้ารอรับผ่านเข้าตัวเจ้าเอ่ยชื่อนามลูกเปิ้นลูกตัวครอบครัวไผ่มันรองรับของตานถ้าเปิ้นหลังน้ำยาดลูกเฮยลูกไปอยู่นายตัดบัวบะเหลือใหญ่จะได้ตัดขาดพ่อแม่ตกทุกข์ระกำลำบากใส่กิ้วหิวยากมาได้กินกับเปิ้นมองดูเป็นเพศเป็นผีซ้ำบะมีจื้อตัวนางน้ำตาญัวเปิ้นไข้หัวเข้าใส่กุศลผลบุญที่ลูกได้ทำขอเป็นสะเป้าคำนำข้ามแม่นาขอดวงวิญญาณข้ามพ้น
ถึงฟังบุญกินบุญตานส่งขึ้นสวรรค์ ขอดวงวิญญาณจงได้หักทราบแล้วปันโชคลาภปันเงินปันคำ นำท่านนำจังเริญงอกงามอย่าตกต่ำยำแย่ เดือน12เป็นวันปล่อยผีสืบประเพณีมีมาเก่าแก่ ขอลูกทุกคนอย่าลืมพ่อกับแม่พระคุณสูงแต่ยังตึงบัดเต้า บุญมีขอทุกท่านสุขสวัสดียันติพันนีขอจบเก้าอี้ก่อนวางสอง Shopee Bubble Game พระคุณป่อแม่กว้างใหญ่ไพศาลสุดจะพามานในตึงบ่อใดกว้างกว่าคุณเขาทะเลป่าไม้อย่าเฮือลูกไทยได้เกิดเป็นคนเบาว่าจะตุกจะรวยจะจนพ่อแม่ดิ้นรนเลี้ยงดูลูกเต่าใหญ่แค่หน้าบ้านโจรว่างมูลต้นเต่า เฮาเกิดเป็นคนในโลกสงสารเป็นหน้าบุญปังหลังของลูกของเต้าพ่อแม่สองคนเป็นพระตนเก่าคอยจัดคอยเป่าให้ลูกเป็นคนดี แก้วก็เป็กมัน7มี4เป็นบารมีของตัวลูกน้อยได้เกิดเป็นคนสมบูรณ์เต็มร้อย ลูกกำลังจะได้ดี มีหน้ามีตา จะเลี้ยงดูมารดาบิดาของข้า มัจจุราชตนตึงบ่ไว้หน้า เอาป่อแม่ข้าพากจากเมืองคนตะกอนเกยตุกเกยอดเกยจนพ่อแม่ดิ้นรนเลี้ยงดูลูกลาพญามัจจุราชพากไปคนละลายฟ้า ตะกอนเคยตุกอยู่ตูบมุงตองบนฟ้าขนองหันเดือนเมฆฟ้าตึงมาไทยกินกะปิเลหาสองพ่อแม่ข้าบัดได้กินลาบแดงมีก้าเกลือเอาพอกใส่แกงบะเต้าบะแตงแกงใดกินใดสะพะก็แปงของเล่นตึงของใจ ลูกซ้ำมานักอยู่ต้วยกันหลายตึงบ่อดตายพ่อแม่เลี้ยงจนได้ หาจิ้นตีนาหาปลาตัวใหญ่โตะผักโตะไม้เลี้ยงลูกตึงวัน เพื่อลูกจะได้ดีมีงานมีการ จะเป็นเฮือดงามคือพ่อแม่ข้าพ่อแม่มาตายละเป็นลูกกำพร้า น้ำต้นไม้หล่นใบซอยซอยเฮามาคืดคอยหาพ่อแม่ข้าลูกหลานพลิกไปน้ำตาอาบหน้าบ่มีแล้วน้ำมาหันก้าหอย
พ่อแม่เขาลูกปุ่นดีคอยมากึดหอคอยหาพ่อแม่สองเจ้ายังมาง้อมเงาจากลูกไปเหี่ยแล้วเกิดฮอดตะกอนที่ลุนที่หลังพักแคบพักปังพักเต็งพักเสียวแม่ปลูกแม่ฝังแม่ปัดแม่เพียวพ่อแม่เก็บเกี่ยวเข้าปีเข้าดอกพอปืนกาล่างสะอาดแต่นอบนยิงบนหอกมดใสเป่งเกี้ยงขนาดลูกหลานพ่อแม่ยังช่วยเลี้ยงพ่อแม่ไปแล้วหันเก้าติดฟ้าเอากึดตั้งหาหน้ามองมนเมียงสังขารคนเฮาบ่มันบ่เตียงไม่จะปิกมาเลี้ยงมาพอมาก่อนพ่อเคยสานเปียกเมื่อหันขี้ปล่อยหอมห้วยหูดอยแม่เคยไปสอนต่อไฟจนก็มองแม่ล้างห้วยล้างจนพ่อแม่ก็หวังเมื่อได้ดับจิตตายเสียงลมหายใจยังหันลูกแม่อ่อนเปื้อบ่ฮือเป็นกำเวนตะต้นหนาวเย็นเมื่อยฮ้อนป้อนเขาก็ยังดีถึงลูกจะรวยเป็นมหาเศรษฐีถ้าลูกบ่มีไอ้แก่กับอีเท่าจัดนี้ตึงบ่รวยจนนั่งมนต้นเตาใหญ่ขึ้นมาแล้วพังฟ้าบหันหัวลงเมียลงผัวไก่บ้านยังบ่เข้านั่งห้องก็อายว่าพ่อแม่เท่าบ่มีของเขากลัวเขาดูแฟนทรัพย์สินพ่อแม่เป็นล้านเป็นแสนที่ดินแก้วแหวนแบ่งมือจนเสียงห้องลืมพ่อแม่ไปเป็นอาเซียพ่อเลี้ยงล้างห้องออมจีนลากสู่เปิ้นสู่ตัวน้ำอ้อมแกงหนูกินป้อบ่อเสียงใส่ย่อคันนาเกี่ยวอย่างเปิ้นโอมเมียงเข้าห้องป้อเลี้ยงตบมือรำวงเหล้าขาวเหล้าแดงสั่งมาเป็นคุมแต่พ่อแม่ตูนปากมองต้องเฮงกินเผือกกินก้อยสุดภาษาลวดเลงว่าแม่ตายแล้วตึงบ่ติกขึ้นหนตึงสัตว์ตึงคนตายแล้วต้องแจงตึงบ่มีไผไหนที่จะมาแกงหมดกรรมตีแทงลากขึ้นกองฟอนพออย่าไปลืมกรรมพ่อแม่สอนอย่าได้จ้องห้องเด้อตัวลูกเต้าผู้มันกินตาหาพ่อเขาแม่เก่าห้องลืมพ่อแม่จนมาเข้ากำฟันของส้มของหวานป้อบาตานขันเข้าบ่ใจเสียงนักกาวว่าขันลูกเจ้าตึงวันนี้เล่าแสนเวทนาไปเมาเปื้อนปูงป้อบาถามหานับเป็นน้ำตาจนป้อย่อยหน้าฝนตกฝนห้ำดังเงาที่ป่าจาห้องก็ไปออกเมื่อถึงจะได้กินลูกหลานใจยิ่งเมาไปตั้งหน้าพี่ยามวันหนึ่งตักออกไปว่าวันผูกนี่นาจะเงื้อเข้าไปตาน
เข้าน้ำลายจนป้อจางป้อเอ็นดูสงสารพ่อแม่ยังบ่ได้มาล้อลูกหลานนั่งห้อมเก่าไม้ห้องบ่เป็นให้กินเมียงสักอมใครเติงหาลูกกบจะแตกเป็นพงหันคนสะปายทงเตียวแม่ตีหันปัจจัยลูกเฮาเป็นลูกคนอื่นนั้นวันศีลวันพระทรงสาเฮาจังหันของดวงวิญญาณปิกจองปิกบานฮับของกินตานมีหันกูดานเป็นหัวข้ามแม่น้ำคงคาของตนมีสินตันแผ่เมตตาเทวบุตรเทวดาจูแขนปล่อยโซ่มาฮับของทานแกงหอมพะโลของตีเกยมากเพื่อลูกเต้าจัดหามีจีนตีนนาตั้งตาเสด็จโตเสื้อผ้าอาภรณ์น้ำพุน้ำโปมีแผ่วตู้โชว์มุ้งมอนสลีดอกไม้ในคันทูบไทยเตียนสีตู้เย็นทีวีเพื่อนน้อยก็ได้พอเข้าเตาไฟกะเทียมเครื่องใจตัณหาพ่อแม่ห้ามมีปัญหาบ่จำกัดเวลาสรรหาเงินใดจะสุขสบายเงินทองเหลือใจเปิ้นได้เฮาได้เปิ้นมีเฮามีซื้อมาจนครบค่าย้อมภาษีของกินดีๆลวดถวายตู้เจ้าคือรับเดิบโลดเฟิกทุกเจ้าบัดใจกะวันพระที่เฮาจะต้านหาถ้ามีเวลาต้านหาสองเท่าคือมีของใจอาหารและเข้าถวายตูนเจ้าอย่าได้กังวลกึดหวังสิ่งใดจะได้สมประสงค์เป็นทรัพย์ประทนมุ่งบนแดดหาวจะได้เป็นขัวคำกายขึ้นบนจัดเจ้าตัณหาพ่อแม่ญาติวงศาปิตามารดาพ่อแม่แก่เฒ่ามักเมียผู้ลีของกินกะเพราตันเบื่อขับเจ้าขับตอนขับเพนไม่ โลเทสโลหนึ่งสองเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเน้อที่กำลังได้เดินตาท่านสมณเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์ซึ่งก็เปิ้นก็ได้เมตตาปาศรัทธามาร่วมบุญโดยยังเดินทางมาบ่ถึงเตื้อกำลังจะเลี้ยว ต่างกันตาเพื่อก็รออยู่นะต่างน้องเจเจเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะที่กำลังเดินทางมาแล้วก็ดี ห้องน้ำมีทางลุ่มพุทธโยมเนาะทางด้านตะวันตกก็มี 3-4 ห้องด้วยกันแต่ทางด้านเหนือนั้นเป็นห้องน้ำของท่านพระคุณเจ้าศรัทธาญาติโยมขึ้นมาแล้วก็มันอิดมันม้อยมันอ่อนกินน้ำกินท่าก่อนเนอะถ้าขึ้นบนดอยมานี่อาจารย์พระครูอภิวัตรว่าเอาแมสออกให้ก่อนนะมันหายใจฟืด เอาแมสออกก่อนแล้วถ้าว่าไผ่มีแมสมาเอาที่ท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติณกองอำนวยการที่นี่นะโยมเนอะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเตรียมตั้งเป็นผลึกนักที่นี่นะเป็นผ้ากัมปีเปิ้นห่อธรรมเป็นมรดกธรรมมีหลาย
หลายเรื่องเนอะถ้าโยมจะปูจาธรรมก็มาติดต่อที่นี่ได้ถ้าว่ามีสังก็มาปูจาที่นี่ได้เนาะหมายความว่าครบวงจรสดาญาติโยมลองมาพอแล้วเนี่ยเจดีย์ยังมี3 หลุม3ที่เปิ้นวางศิลาฤกษ์3ก็เพราะว่าเจดีย์ของท่านดังดอยตุงนี่เปิ้นจะมีอยู่2 ดวงถ้าว่าพระธาตุดอยตุงมีดวงเดียวนี่มันใช่พระธาตุดอยตุง แต่อันนี้ต้องมี2 ดวงนะอันนี้ฝากฝ่ายตังเชียงรายเนาะแล้วก็รอยต่อตังเชียงใหม่ก็พระธาตุจำลองมาจากดอยสุเทพนะที่เปิ้นจะได้ไปจะได้แปลงซึ่งวันนี้จะมีการยกเสามงคลเสาเอกโดยนะแล้วก็อาจารย์ครูบาท่านเจ้า40,000แล้วก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นก็มีพวงมาลัยโดยแม่พวงมาลัยเป็นขวัญใจนักร้องถ้าปัจจัยเงินทองเป็นขวัญใจของตุลุงมาใช่เป็นปัจจัยที่เนี่ยกะ เอามาสร้างกันเนี่ยนะถ้าใครจะบูชาพวงมาลัยไปแขวนที่เสาเล็กมงคลที่จะปกกันก็เจิญไดเนอร์บาแป้ง19 บาทเอาแล้วเนาะยุคโควิดนะถ้ามันเสี่ยงตอนนี้ก็วนมาได้เพราะอันถึงเอาถูก เหมือนภาพบางสุกุลเนยอมเนอภายที่น้อมลำลึกนึกถึงในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอันนี้ก็ทั้ง2 ท่านนี้เป็นรุ่นบุกเบิกที่เพิ่นได้ไปได้แปลงแต่มันหาดไปเพราะว่าช่วงนั้นในทางราชการเพิ่นบอกให้อุ่นญาติแต่มาถึงยุคเฮานี้จะเอาให้มันแล้วเพราะว่าทางกรมป่าไม้ก็ดีอุทยานก็ดีเพิ่นก็อนุญาตปงปันจะได้เป็นแหล่งการท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งเรียนรู้ที่ทางท่านที่นักศึกษาจะมาจะมาพอจะมากอยนะอย่างตะคืนแล้วนี่เป็นดีอนุโมทนาปูจาน้ำจิตน้ำใจอาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเพื่อนเอาลูกศิษย์ลูกหาตึงยิงตึงใจพระหมานว่าซาวป่ายพวกนู้ซาวป่ายเพื่อมาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรนะมาไล่มนต์คาถาเป็นที่ประทับใจเนอะตุลุงมาหันเนี่ยโอ้ยเปิ้นบดูหนังสือสักคนเนอะบาพิษเลย อันนี้ต้องขอบคุณทางอาจารย์เก่าพ่อเนาะท่านพระมหาเสาแก้วเนาะพอดีประทับใจล้ำไปอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรเลยจ่ายแจกเป็นทุนการศึกษาคนละ100ถ้าว่า25 คนก็เสี่ยงไป2,500 แต่คือแล้วนี่ก็เสี่ยงไปแล้วเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมในการมีเรียกว่ามีความเปลี่ยนเนาะมีความเปลี่ยนที่เปิ้นได้ศึกษาห้ามเฮียนได้ต้องมนต์สวดมนต์นี่นะเป็นธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นธรรมการแรกของพระพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์แต่เนอศรัทธาญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายก็มาหารความสำคัญในการกระทำเปลี่ยนต้องบนในการต้องสวดมนต์นะของคณะนักเรียนก็ขออนุโมทนาเนอในส่วนบุญกุศลที่ลูกหลานได้ตั้งอกตั้งใจได้ศึกษาห้ำเพียรมาเนาะมันนั้นเกี่ยวกับว่าฐานมัธยครนะเจมแบ่งดีๆนี่เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาแล้วดันพระครูบามาเนาะก็ขอประกาศเพิ่มเติมอันนี้ก็ตังอาจารย์ท่านพระครูท่านพระมหาสมชาติเพิ่นได้เขียนมาขอบคุณดังคุณแม่นะเอาเปลี่ยนนะตอนนี้ก็ขออนุญาตนะอ่านรายชื่อเสียงเรื่องนามของอีปออีแม่ที่เป็นมาหอมเพิ่มเติมเรื่อยๆเนาะหอมเพิ่มเติมเข้ามาศรัทธานางศรีบุตรกันชนะเป็นเจ้าภาพฮับหิน1 คิวเนาะ1 คิวละ 1,000 บาทอีแม่เป็นก็มาถวายเรียบร้อยละ
นายชาตรีนางพิมพรกันชนะพร้อมบุตรหลานครอบครัวถวายตาลเนื่องในวัน12 เป่งอุทิศบุญกุศลไปเฮือหมอป่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับ200 บาทศรัทธานายชาตรีกันชนะก็ทำบุญวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด200 บาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรศรัทธานางศรีบุตรกันชนะนางขันแก้วนฤเปรมปรีพร้อมครอบครัวอุทิศบุญกุศลไปให้ปอหลวงอินทองแม่หลวงคำปันกันชนะนายชุชาตินายสุรศักดิ์ทันทา300 บาทเนาะอันนี้ก็รวมบุญมาคุณศรีบุตรกันชนะแม่ขันแก้วนฤเปรมอันนี้ก็ตานไปแหมสำรับ400 บาทรวมกันเป็น700เนอะศรัทธานายธงชัยกันชนะพร้อมครอบครัวก็แหม100 บาทแม่ขันแก้วนฤเปรมแหม300 บาทนะเดี๋ยวแม่บอกให้ท่านมาหาเลยแม่ฟองนะครับแม่ฟ้องล่ะเพิ่มเติมมาอีแม่อย่างก็แม่ติ๊บเจ้าแม่แม่ติ๊บจัดสมฮะจัดอย่างจัดสมจัดสมเนาะเจ้าอันนี้ถามธนาคารบ้านหลักกันธนาคารยังนั่นนี่กันฮะของเฮาทกสอีแม่โอนเข้าหันกันเลยทกสทกสเมืองปานแม่มีเหล็กแล้วล่ะเด็กบัญชีอยู่หั่นอ๋อเจ้าทกสเมืองปานนี่แม่จ้าแม่ติ๊บนะก็เดี๋ยวก่อนตะกี้จดเวลาหมู่ของอีแม่3 คนก่อนแม่ตาแม่ตาคนแม่ตาไหนที่จังโทรมาหาตุลุงกูเตือนนั่นน่ะแม่ตา100แม่ติ๊บจัดสมแหม100นะแม่จันฟองแม่จันฟอง100แล้วก็เดี๋ยวแหมคน1อาตมาจดเวลาตะกี้เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบแหมขออ่านตอนนี้ให้จบก่อนเด้อกทยอยมาเรื่อยๆเนาะศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะที่เป็นเจ้าภาพรวมนี่ก็สะดวกดีนะเฮาบ่ได้บักบานว่าจะเอาไปอันส่วนใดเนาะในนี้ที่เป็นเอามาเนี่ยในนี้ถือว่าใจอันเดียวกันนี่หมดนะแม่จันฟองละบ้านแม่ตาไหนแม่ตาอำเภอตำบลปงดอนอำเภอแจ้ห่มลำปาง100 บาทแล้วก็แม่ตาเนาะแต่กระกี้แม่จันฟองละแม่ตาบ้านแม่ตาไหนแหม100 บาทแม่สงเงียมหน้านวล100 บาทอันนี้เป็นอยู่บ้านสันมะเกือตำบลวิเชษนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอีแม่ก็โทรมาตะกี้นี่ว่าท่านอาจารย์ออกสตังค์ให้อีแม่จิมเนอร์เดี๋ยวแม่จะโอนไปให้ว่าก็สะดวกไปแหมอย่างเนาะจกกระเป๋าเพ่สตังค์ก็ไปอยู่ธนาคารพุ่นนะเท่ากับอีแม่ได้ให้หอมมาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการบ่ต้องไปทวงถามที่ไผละคำนี้ เรียบร้อยไปตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสามเณรเจ้าเนาะในเครือข่ายคืนสีขาวและศรัทธานาบุญทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมกับครูบาอาจารย์ก็เดินทางมากำลังจอดรถจอดลาเดินทางขึ้นมาสู่หม่อนพระ42 เมืองตอนเจ้านี่สะดวกสบายเนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายคนยังบ่แน่นหนายังบ่หนาแน่นเตือกมีทำให้ท่านตั้งหลายขึ้นมานี่ก็สะดวกเนาะจะปูจาอายังจะปูจาผ้าปังสกุลก็จัดการเลยบางผ่องเตรียมตีอาจจะปูจาธรรมจะให้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเตศตามเป็ดตะพีนี่ก็มาเลยตอนเจ้านี่ครูบาอาจารย์พร้อมเนอะเสียงกำลังดีอยู่ก็อนุโมทนาบุญครับศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกท่านเนอะมาละเจมาก่อนเจมาก่อนติดตามมาโดยพระเอาลักษ์เนอะพระเอาลักษ์ของเฮาเจรอตัวเอาพระเอาตะคืนมาละมารับบันนอนถ้าจะไปรับพระเอาว่าจะออกกี่โมงวะเปิ่นอะไรหากันแต่ว่าพังหล่นลงไปตะกี้พระจะเต่าความหันความตันเอาพระเอาขึ้นมา
มาละก็แล้วศรัทธามีคนขั้นรายการแหมก็เดียววันนี้จะให้พระเอาลักมาผักหนังอยู่บนเพะนะจะได้จ่วยกัน วันนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในเขตเวียงป่าเป่าครูบาอาจารย์มีศาสนกิจภารกิจของเปิ้นมาจ่วยตอนเจ้านี่บัดใดก็จะอาศัยหมู่เฮาเนี่ยเนอะคนที่อูเก่งเดี๋ยวจะให้มาอูเนาะเฮาก็จะเขียนจะจดจำอย่างกันไปป้าพระเอาไปฉันก่อนก็เดี๋ยวจะเลยเวลาฉันเจ้า มันจะกลายเป็นฉันเพนไว้เห็นนะ โอ้เหมือนว่าศรัทธาญาติโยมมาด้วยกันหลายเนอะเจริญพรพักผ่อนก่อนไปเข้าห้องน้ำห้องทากินน้ำกินทาใจมากปักดีก้อยมาหายมาหอมเนอะ เอาตามสะดวกก่อนญาติโยมทั้งหลายเจ้าเอากับพระสะดวกอีไหมกับพระก่อนปีกับพระกับพระแล้วก็ดูแลตัวเองเนอะจะเข้าห้องน้ำห้องทาห้องน้ำตั้งศรัทธาญาติโยมถ้าเอาศาลานี้เป็นหมอกเนาะอยู่ทางซ้ายมือของพระเจ้าห้องน้ำพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็อยู่ด้านขวามือนะถ้าเขาเดินเข้าไปเนอะเอาละมาเจ้าก็สะดวกสบายหน่อยอากาศเย็นสบายวันนี้นะขึ้นทางบนนี่อย่างกับหน้าหนาว 21 องศานะแต่เจ้าพอแต่เจ้า21 องศาเขาปรับอุณหภูมิพระอาจารย์ว่าที่อุณหภูมิของเย็นสบายดีล่ะบัดต้องใจเอาเลยเจ้าสองนี่บัดเสียงตังเนอะบัดได้ปูจาขอให้มิตรมีอันแบ่งใส่มาเถอะ เอาเลยดีละศรัทธาญาติโยมมาเจ้าสบายหน่อยบัดได้ยัดได้ยู่กันแต่ก็มีกติกากันต้องเข้าแถวเนอะจะมาปูจาอย่างเข้าแถวกันคือห่าง1 เมตรเป็นอย่างต่ำว่าก่อนอันจะมาญาติกันอยู่นี่จัดผืนระเบียบของเปิ่นเนาะทยอยกันมาเรื่อยๆเน้อศรัทธาทั้งหลายขึ้นมาก็บ่ต้องหีบต้องห้อนดูแลตัวเองก่อนเข้าห้องน้ำห้องท่าไหว้สาสักการะปูจาพระเจ้าสีสองเมืองเข้าห้องน้ำห้องท่าเข้าหาน้ำกินกันก่อนเนอะเอาสบายบ่ต้องหีบต้องห้อนอย่างให้จะปูจาธรรมเนาะปูจาธรรมบ่ได้เอาธรรมมาตัวเนอะอยากจะให้เตะรำเป็ดตะพีก็มาปูจาเอานี่ดีทำเปิ่นมีไว้เป็นหอนี่เนอะศรัทธาญาติโยมจะเอาทำยังกะมาปูจาเอาแล้วก็สำรับไตรยตานก็มีจะมาปูจาสำรับไปตอยก็ได้เพราะบัดได้เตรียมมาหรือว่าเตรียมมาก็ตามสะดวกตามสบายศรัทธาญาติโยมเนอะตั้งในที่เปิ่นตั้งโต๊ะไว้หันเนาะที่เข้ามาซ้ายมือของที่ประชาสัมพันธ์อยู่นี่ถ้าเดินเข้ามาอยู่ทางซ้ายมือก็ตรงนั้นก็จะปูจาธรรมเนอะปูจาสำรับไตรยธรรมก็คือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์เปิ่นจะได้เตะตามหือเนาะจ้าสาธุเอาไปเพิ่มนักหลายคนอยู่กัน เอาไปเลยยกไปเลยเดี๋ยวเขียนแล้วก็เอามาไว้จ้ะเขียนแล้วก็เอามาไว้มันมีหลายซองไปเลยอยู่ศรัทธาอีแม่เนาะญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดตะกี้อยู่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางได้ฟังวิทยุมาหลายวันละเปิ้นก็แห่จะหอมแน่จะหอมจะมาก็มาบ่ได้ลูกหลานว่าโควิดอยู่อีแม่ไม่ย้ายบ่ไปเตื้อว่าเปิ้นก็โทรมาเนาะก็เปิ้นฮู้จักเลขบัญชีธนาคารของอาตมาเปิ้นก็โอนตังไปพุ่นละอาตมาก็จะจดชื่อเสียงเรียงนามของเปิดตั้งเพศก็ควักจ่ายไปก่อนเนาะอันนั้นก็ปล่อยให้มันอยู่ธนาคารหั่นเนาะก็มีแม่โยมจันฟองละเนาะบ้านปงดอนบ้านปงดอนอำเภอแจ้ห่ม100 บาทเมตตาคนเมตตาไหนชื่อว่าเมตตาอีนะแหม100 บาทแล้วก็เมตสงเงียมหน้านวลบ้านสันมะเกือตำบลวิเชษนคร100 บาทตะกี้เพิ่มมาแหมทัน1แหมคนหนึ่งในสายงานของโยมแม่เปิ้นเนาะเมตติบเมตติบเรียบร้อยละก็จดชื่อเสียงเรียงนามเฮือละ
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะเฮาได้มีโอกาสมารวมบุญรวมกุศลการสร้างเจดีย์สร้างพระธาตุบัจจัยสร้างได้ง่ายๆนะพี่น้องทั้งหลายมันต้องมีหลายอย่างที่จะเป็นองค์ประกอบของงานใหญ่อย่างอีที่จะประสบความสำเร็จที่สำคัญก็คือมันต้องอาศัยความร่วมมือของหลายฝ่ายอย่างสถานที่เขาก่อร่างสร้างแปลงที่นี่เนี่ยเป็นเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจเนาะถ้าตั้งอุทยานเปิดอนุญาตนะก็คือจริงๆแล้วการอนุญาตมีได้หลายอย่างเหมือนกันเป็นลายลักษณ์อักษรก็บ่มีบ่เป็นก็มีก็แล้วแต่เนาะแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับอนุญาตเรียบร้อยละเปิดก็เลยได้มาช่วยกันสร้างการพัฒนาที่นี่เนาะเริ่มจากพัฒนาศาลาที่ญาติโยมทั้งหลายได้หายได้หอมมาเปิดก็เอามาสร้างศาลาตอนนี้ศาลานะจริงๆแล้วก็สร้างใจประโยชน์ได้แต่ยังบ่แล้วบ่เสร็จเนี่ยมีจ่อฝ้าใบรากาปั้นลมอย่างแหมอยู่ที่จะทำต่อไปตลอดถึงปรับปรุงห้องน้ำห้องถ่าเนาะในบริเวณอุทยานธรรมที่นี่เพิ่นจะห้อมกันเปตพีหันกันเทศเปตพีเอาสลุงมาไว้สักอันบ่เฉพาะกันเทศเปตพีนะอ่านไปเลยเนาะอ่านไปเลยเดี๋ยวก็ใส่ให้เป็นท่านไปเขียนซองมาเนาะเขียนซองมาวัดทันเปตพีนะเดี๋ยวคำบุญกันเทศเปตพีทุปิโอเนาะทุปิโอเพิ่นจะเป็นองค์เตดวันนี้นะต้องเป็นองค์เตดติเตดมาซีชนะเลิศชนะของภาคเหนือของเขาสมัยเป็นเน้นบุญละวะวันนี้อาตมาก็คงจะเป็นบุญหูที่จะได้ฟังเพิ่นวันนี้ตัวเตดจะห้อมกันเตดเปตพีเนอะศรัทธาทั้งหลายแจ้งเขียนซองไว้หันเดี๋ยวก็จะเก็บไว้นี่เดี๋ยวตอนที่เปิ้นพระอาจารย์เตดก็จะได้เอาไปถวายก็เปิ้นถวายกันเตดที่เปิ้นเตดเปตพีเนอะแล้วใครจะเอาทำไปเตดเปตพีเช่นเดียวกันเนาะเป็นธรรมนิพพานสูตรก็ดีมหาวิบากก็ดีมาลัยโพธิก็ดีมาเพาะเอาได้เนอะอยู่ในพานนี้นะปูจาไปเดี๋ยวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นก็จะเตดให้เอาพี่น้องขุนลาวสั่งจองมาละสั่งจองหลวงหน้ากำลังมาอยู่นิพพานสูตรว่ะพี่น้องขุนลาวเนอะติตุลุงเหล่าเจ้านะกะไอ้ลาวเป็นนันลาวอีกอะนันเหล่าอีกอะตั้งเพศนี่นันเหล่าเนาะตั้งปุ้นไผ่ก็ไอ้กวางเนาะไอ้กวางเนาะไอ้กวางเนี่ยกะมันเพี้ยนว่าเป็นกวางเห็นเป็นไอ้กวางเป็นไอ้กวางนะเป็นว่าพิษหัวกันนี่เนาะแย่งแม่นางแก้วหลักสามเศร้าแม่นางแก้วเขานึกว่าเปิ่นมาจากที่อื่นเป็นว่าลูกเชียงใหม่มาเปิ่นก็จังแต่งแท้เนาะประเดี๋ยวไปอยู่สวรรค์กันหมดแล้วก็ทำบุญสุนตอนตาลกลิ่นตาลไปให้เปิ่นติ๊กไปเปิ่นหมดไปอยู่บนสวรรค์หมดละคนเฮาเปิ่นเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานประล้ำประลามาศรัทธาตั้งหลายบ่ก่อนเวลาคนเป็นคนตายบ่ฮู้จะโตดหยังก็โตดผีสางนางไม้ไปจริงๆแล้วเนาะก็ครูบาอาจารย์เปิ่นมีกุศโลบายว่าบัดนี้เจือสิ่งที่งมงายเจือติกฎแห่งกรรมเถอะนะเปิ่นก็เลยเอาพระเจ้ามาไว้ที่นี่คือคนเฮาได้น้อมจิตน้อมใจไปหาพระเจ้าศรัทธาอีแม่ย้ายเกียงคำเตจะญารวมบุญกันเทศเปตพีเปิ่นมาจากเชียงใหม่พุ่นโลนี่ไม้ต้อยพระเอาลักเนาะทีมงานของพระเอาลักเนาะนี่เปิ่นมาจากเชียงใหม่โยมแม่เกียงคำแม่ยาเกียงคำแม่ยาเกียงคำเตจะญาพร้อมกับลูกหลานของเปิ่นเนอรวมเป็นเจ้าภาพกันเทศเปตพี1 สำรับ1 ซองก็เดี๋ยวจะได้เอาใส่กันเทศให้เปิ่นญาติโยมกำลังทยอยมาตุ้ลุงนี่มาเร็วขนาดญาติโยมยังมาบัดถึงกันแต่เปิ้นจ้องทำนิพพานสูตรว่ะมาคนรูปใดแล้วเนอะศรัทธาพี่น้องบ้านตังขุนเหลานะขุนเหลาเดินทางมาถึงละขึ้นมาเนอะก่อยขึ้นมา
ยามเจ้าอากาศเย็นสบายฟังนำฟังธรรมนิพพานสูตรโตพี่น้องต่างหลายนิพพานสูตรก็จื่อก็บอกถึงเราเนาะสูตรที่กล่าวถึงนิพพานกล่าวถึงว่าคุณธรรมอะไรอย่างทำมาอย่างที่จะทำให้คนไปถึงนิพพานตั้งอกตั้งใจฟังการฟังพระธรรมเทศนาและพี่น้องทั้งหลายเพราะอย่างเปิ่นนิยมเอามาเทศในเปตพี นี่ก็เพราะว่าเวลาเทศผู้ที่เปิ่นไปเกิดในเปตวิสัยก็ดีเปิ่นก็จะได้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นวิบากของเปิ่นได้ฟังน้ำฟังธรรมที่เป็นมงคลเปิ่นก็จะได้พ้นจากทุกข์จากยากของเปิ่นมีความสุขความสงบเย็นอันนี้คือนิพพานสูตรเทวดาเปิ่นฟังเปิ่นก็อนุโมทนาสรรเสริญเนาะอนุโมทนาบุญเฮาได้บุญโดยบ่พอเทวดาอนุโมทนาได้บุญโดยแหมนี่ก็เป็นมงคลกับสถานที่แห่งนี้ที่เปิ่นจะก่อร่างสร้างแปลงพระธาตุสลีสีสองเมืองไว้เป็นศูนย์กลางเป็นใจกลางเป็นศูนย์รวมจิตใจของตังสมณศรัทธามูลศรัทธาถึงสองฝั่งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเชียงใหม่ทั้งฝ่ายฝั่งของเชียงไฮ้เวียงป่าเป้าก็จะได้มาสักการะบูชาพระธาตุสีสองเมืองสีสองเมืองแทนที่จะมีสององค์หรือว่าองค์เดียวเนาะชื่อว่าสีสองเมืองแต่นี่พิเศษศรัทธาพี่น้องมี3 องค์ตั้งเชียงใหม่เอาพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นแบบเป็นต้นแบบเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่มาเป็นต้นแบบ1 องค์ส่วนของพระธาตุดอยตุงความจริงจะเอา1 องค์แต่ว่าในความเป็นจริงนั่นพระธาตุดอยตุงเป็นมี2 องค์เป็นคู่กันอยู่นี่ก็เลยต้องสร้าง2 องค์เช่นเดียวกันเท่ากับว่าครบพอดีนะครบรัตนตรัยพอดีนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยมันเป็นเหตุบังเอิญที่พอเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะจื่นอกจื่นใจการสร้างบุญญาบารมีโดยเฉพาะในการสร้างบารมีด้วยการสร้างพระธาตุเจดีย์ศรัทธาพี่น้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สมัยที่ยังบ่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้ากำเตือนนั้นที่ผ่านมาหลายกับหลายชาติในที่พระองค์ได้เกิดมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นราชามหากษัตริย์แม้กระทั่งว่าเกิดมาเป็นยาจกคนยากคนจนคนอนาถาเนี่ยก็ได้สร้างบารมีในการสร้างพระธาตุเจดีย์ถวายพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์แม้กระทั่งก่อเจดีย์ทรายตัวเองบ่มีทรัพย์อะไรอย่างก่อเจดีย์ทรายเอาผ้าติดตัวเองหนุ่งห่มเนี่ยมาห่มมาคลุมเจดีย์ทรายเป็นพระธาตุเจดีย์แล้วก็สักการะบูชาเนี่ยก็ว่ามีอานิสงส์ถึงได้ไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยสุขอยู่หันหลายข้างหลายร้อยปีหลายนี่หลายกับว่าอันเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยังได้เสวยสมบัติในเป็นพระราชาเป็นมหากษัตริย์แห่งหลายชาติว่าฉะนั้นอันนี้ขนาดบูชาโดยธาตุแขกก่อธาตุเจดีย์ทรายศรัทธาพี่น้องแต่ธาตุที่เขาจะแปลงอยู่นี่พระธาตุพระเจดีย์ที่จะรวมกันสร้างกันแปลงที่นี้เป็นเจดีย์ถึง3 องค์เป็นเจดีย์ที่สร้างโดยก่ออิฐเนาะสร้างฐานสร้างอย่างแข็งแรงซึ่งจะอยู่คู่กับม่อนพระสีสองเมืองไปเจนลูกเจนหลานของเขาไปแหมหลายร้อยหลายพันปีศรัทธาพี่น้องนับว่าเป็นบุญที่เขาได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนี้อีปอยอีแม่ศรัทธาตั้งหลายที่เปิ่นมากินมาตานที่นี่เนาะบอกว่าจะเป็นตานก็เข้าตานอะไรอย่างหรือว่าตานทำเป็ดตะพีเนี่ยเป็นเจ้าภาพทุกสิ่งทุกประการทุกอย่างเนี่ยเปิ่นจะเอาจตุปัจจัยทั้งหมดร่วมบุญในการสร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่หมดเนอะองค์ที่แสดงพระธรรมเทศนาก็เหมือนกันที่เปิ่นเทศน์พระธรรมนิพพานสูตรก็ดีมาลัยโพธิก็ดีที่จะได้ช่วยกันเทศน์กันอย่างต่อไปที่นี่ที่ญาติโยมปูชาสำรับหรือว่าเอาสำรับมาเป็นกันเทศน์วันนี้ตานไปหาอุทิศไปให้ญาติกาทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลครูบาอาจารย์เป็นก็ปรึกษาหารือว่าจ
จะมอบให้กับตั้งราชการตั้งท่านนายอำเภอเอาไปดูแลคนที่เปิ่นกักตัวโควิดก็ดีเอาไปให้คนที่เปิ่นลำบากเนาะบอกว่าด้วยเรื่องอะไรยังแม้กระทั่งว่ามีด่านตรวจของตำรวจอะไรยังต่างๆเจ้าหน้าที่ตั้งสาธารณสุขที่เปิ่นดูแลพอกอยคนที่ติดเชื้อโควิดหรือว่าทำหน้าที่ในการดูแลการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดอยู่ในตามสถานที่ต่างๆก็จะเอาเข้าของเครื่องใจอย่างต่างๆเนี่ยไปฮือเปิ่นได้ไปน้ำฮือกับเจ้าหน้าที่เหล่านั้นนับว่าได้บุญหลายต่อเนอะบุญต่อที่หนึ่งบุญขั้งแรกบุญที่เฮาทำก็คืออุทิศไปฮือทักษิณานุปทานไปฮือกับคนที่เป็นญาติกาวงวานที่รวงรับขันไปเขาก็ได้บุญแล้วเนาะได้บุญไปต่อหนึ่งละต่อที่สองเนาะบุญนั่นเปิ่นก็เอามาสร้างก่อร่างสร้างแปลงอย่างถาดเจดีย์42เมืองที่นี่3องค์พี่น้องตั้งหลายเอามาบูรณะศาลาแหมเอามาแปลงศาลาที่จะเป็นเจ้าฟ้าปั้นล้มอย่างต่างๆเนี่ยก็เป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มเติมมาแหมอันนี้ก็คือบุญต่อที่สองเนาะจะปิกแล้วล่ะปิกก่อนกันแล้วศรัทธาโยมแม่เนาะโยมแม่เกียงคำเตจะญาพร้อมกับลูกหลานครอบครัวของเปิ้นเนอะได้มาปูจาธรรมเปตพีตยแล้วก็ได้มาตั้งก็เข้าตีนี่ตยลูกตั้งเจียงใหม่พุ่นมาศรัทธาพี่น้องตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับละเพื่อจะบาฮือตั้งสถานที่ที่นี้แออัดเนาะอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะกับศรัทธาลูกหลานกูคนเดินทางโดยสวัสดิภาพกึศสิ่งใดสมมโนมัยไฟอ่างสมความมุ่งมั่นปรารถนาจุหนังจุประการสุขภาพดีมีสุขตลอดปีตลอดไปใจอายุวันโนสุขังปะลาเนาะสองนักขนาดเด้อญาติธรรมของท่านสามเณรรักพระเอารักของเฮาก็จะอ่านเจอเสียงเรียงน้ำออกอากาศอนุโมทนาเฮเทวบุตรเทวดาทั้งหลายได้รับหัวอนุโมทนาด้วยกันท่านแรกเนอะก็มีไม่อุ้ยบางปัญโยนันเนอะโยมแม่ของพระเอารักบ้านสันเหมืองเวียงหนองล่องตาลแม่บางเนาะแม่อุ้ยบางเปิดก่อนรวมบุญในการสร้างพระธาตุสาลีสีสองเมืองที่นี่ศรัทธาปอเจนแม่จันนวลกันทะมุนพร้อมครอบครัวนี่ก็จากเวียงหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องละปูนเนาะนี่ก็สมทบบุญมาร่วมดอยหนังแก้วที่นี่พัฒนากุอย่างไดโมด100 บาทมาในนามของพระเอารักเนอะศรัทธานาบุญที่จะอ่านจืดต่อไปนี้ทั้งหมดศรัทธานายแก้วนางศรีวันธรรมมหาพร้อมครอบครัวบ้านตาจ้างเวียงหนองล่องละปูน100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาปนหลวงเกียรติศักดิ์แม่หลวงคำน้อยสุภาวงศ์พร้อมครอบครัวพี่น้องศรัทธาบ้านเวียงหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดละปูนแห่ม100 บาทศรัทธาแม่จันทานันทิสิงห์พร้อมครอบครัวลูกหลานบ้านศรีเจริญอำเภอบ้านโฮงจังหวัดละปูน100 บาทศรัทธาแม่จันทาศิริลำปางพร้อมครอบครัวบ้านสีเตี้ยบ้านอำเภอบ้านโฮงจังหวัดละปูนแห่ม100 บาทศรัทธาแม่สีทอนบุตรชีบงเหรอแม่นก่อนบุตรชีบงจื่ออย่างเจ๊กเหมือนกันเนาะนี่พร้อมครอบครัวพี่น้องตั้งหนองล่องบ้านหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องละปูนแห่ม50 บาทศรัทธาปอบุญธาวันนศรีพร้อมครอบครัวพี่น้องเวียงหนองล่องจังหวัดละปูน50 บาทรัศรัทธาแม่ฟองคำจินาอิเนาะนี่ญี่ปุ่นป่อสมศักดิ์แม่สีเพ้นข่าวเตี้ยอีแม่นี่โทรมาหากันบ่อยๆโดนกักตัว14 วันใจเปิ้บดีว่าอันเนอะ
อีแม่พร้อมครอบครัวบ้านตาจ้างเวียงหนองล่องละปูนอุทิศไปให้ป่อนในปั่นแม่เงินจินาอิตีหลวงรับไปแล้วเนาะ50 บาทอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เน้อโยมแม่ศรัทธาแม่พันนี้หอยแก้วเนาะพร้อมครอบครัวบ้านหนองล่องเวียงหนองล่องละปูนแถม50 บาทศรัทธาป่อสำราญแม่วณีรัตน์เชื่อวิญญาณพร้อมครอบครัวเวียงหนองล่องละปูน40 บาทศรัทธานายวิเชียรกฤษณาหอยแก้วนางคุณกฤษณาหอยแก้วบ้านหนองล่องเวียงหนองล่อง40 บาทศรัทธาแม่บุญรัตน์วัชระขจรกุลพร้อมครอบครัวบ้านหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องละปูนแถม40 บาทศรัทธานายแดงนางจันยะจอบเนาะบ้านหนองล่องเวียงหนองล่องละปูนแหม20 บาทศรัทธาปอหลวงตาแม่หลวงร้อนตุ้มแก้วเนาะพร้อมครอบตุมะเนาะโอ้ตุมะแก้วพร้อมครอบครัวบ้านตาจ้างอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดละปูนแหม40 บาทศรัทธาปอหลวงรัตน์แม่หลวงแอวกะอาจารย์ปอหลวงรั้นแม่หลวงอย่างแม่หลวงแอวเนาะมาทะการพร้อมครอบครัวบ้านตาจ้างอำเภอเวียงหนองล่องละปูน40 บาทศรัทธาแม่ล่าไหลภูศิลป์บ้านหนองล่องเวียงหนองล่องละปูนแห่ม20 บาทศรัทธานาบุญเนาะพี่น้องทั้งหลายที่รวมบุญมาอันนี้ก็เดียวก็จะได้เอาใส่ไว้ในหีบไปเลยตังสายตะกี้เนาะสายจากตังอันแจห่มตะกี้เนาะโยมแม่จันฟ้องละ100 บาทบันปงดอนแจห่มบุญนะเมตตาเมตตาอีนะจื่อเปิ่นคนบันเมตตาหอมมาแหม100 บาทเม็ดสะเงียมนานวนบันสันมะเกือแหม100 บาทแล้วก็คนสุดท้ายที่ในสายงานของอีแม่คือเม็ดติ๊บเนาะเปิ่นหอมมาแหม100 บาทอันนี้อาตมาก็จะหอมฮือเปิ่นที่นี่เขียนชื่อเสียงเรียงนามเปิ่นลงไปเปิ่นโอนเข้าบัญชีบุญละเพิ่มเติมมาเนอะปอหลวงปันแม่เสาแก้วบุญฟูบ้านสันเหมืองมึงกันเนาะมาโดยพระเอาลักแหม50 บาทโอ้สายพระเอาลักมาเรียบร้อยแล้วเนอะนี่ศรัทธาพี่น้องมาจากตังบ้านสันเหมืองตังละปูนเวียงหนองล่องเนาะเวียงหนองล่องนี่อันบ้านของอันปอกแก้วตะไหลเป็นก็พี่บอกพระอาจารย์เนาะปอกแก้วตะไหลบก่อนบ้านฮงกะล่ะเวลาเปิ่นซอเปิ่นจะมีอันเวียงหนองล่องอีน่ะเนาะเปิ่นจะกำซอของเปิ่นอันสมัยก่อนป่อเฮาโยมป่อนี่เปิ่นเป็นจังซอหรืออาจารย์บอกก่อนเปิ่นไปเฮียนซอเพิ่นว่านะไปเฮียนซอไปเฮียนกับปอกแก้วตะไหลดังอยู่เนาะศรัทธาพี่น้องเน้อตอนนี้ก็ตีเปิ่นเดินทางมาถึงก่อนมาร่วมกินฮอนตันแล้วก็เดินทางกลับไปละเนาะเป็นอันเข้าใจกันถ้าเปิ่นบัดเทิงทางกลับไปบัดเดี๋ยวนี้ก็หลายร้อยคนละอยู่ตังบนนี้เนาะเปิ่นเข้าใจเปิ่นมาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานรวมกันมาให้หอมแล้วก็เดินทางกลับไปก็เหลือหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่คอยบริการต้อนรับครูบาอาจารย์ที่ประจำอยู่ที่นี่ก็ท่านพระครูชนลทานพิทักษ์ชนลทานพิทักษ์ดูแลรักษาแม่น้ำลำธารต้นไม้น่าจะเป็นพระครูชนลทานวนาพิทักษ์นี่นะเพิ่มมาแหมรักษาน้ำด้วยรักษาป่าด้วยพิทักษ์รักษาอยู่ที่นี่คนเฮาจะหาประสงค์องค์ข้าเจ้าที่มีจิตสาธารณะจิตอันเป็นกุศลช่วยเหลือไปทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างอีหายากศรัทธาพี่น้องได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นเล่าติไปติมาของแรงบันดาลใจติมาเนี่ยกันที่นี่ทุกคนเนาะเปิ้นก็น้อมลำลึกถึงเป็นพุทธปูชาโดยและที่สำคัญกตะเวทิตาคุณที่มีต่อครูบาอาจารย์
ในอดีตก่อนเก่าอย่างท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทนี่แล้วก็หลวงปู่เนาะพระเทพวิสุทธิคุณหลวงปู่เจ้าอดีตเก่าเดิมเปิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเป็นผลตรีรวมคิดรวมสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองพร้อมกับศาลาติพักริมทางที่นี่ไว้ให้ศรัทธาญาติโยมผ่านไปผ่านมาได้สักการะบูชาพระเจ้าสี่สองเมืองบอกก่อนกว่าจะเดินทางพดมาดนหม่อนบนดอยพดรถมันห้อนศรัทธาญาติโยมเล่งเครื่องขึ้นมาเนาะมันฮ้อนคนตั้งหลายก็เลยมาจอดมาพักบางพ่องขึ้นมาถึง8ดอยก็มีเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปก็มีจึงทำให้หลายคนคิดว่าโอ้ดอยนางแก้วนี่เฮี้ยนว่าแม่นางแก้วเฮี้ยนเปิ่นเอาเปิ่นมายับเอาชีวิตวิญญาณของคนตั้งหลายไปเป็นค่ารับใช้จริงๆแล้วตีไปตีมาก็คือต่างมันบดีอุบัติเหตุมันก็เกิดเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่มันสัมพันธ์กันตามเหตุตามปัจจัยครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเอาตายละเสาห้าอยู่หันเอาอันแม่ออกเหตุก่อนอีแม่ท่านนั้นมันห่างคนที่เดินขึ้นดอยมาออกของก็ได้เนอะมันหายใจว่าออกอากาศออกซิเจนเข้าไปบัดเต็มปอดเอาอันปิดหูดังเหี่ยมันหายใจว่าออกมันอึดอัดท่านพระครูอภิวัตว่าขึ้นดอยมาออกเหตุกรรมก่อนมันหายใจบัดตันเดี๋ยวจะเป็นลมก็ทยอยกันเดินทางขึ้นมาเนอะก่อยๆมาอีแม่เข้ามาถ้าจะเข้าห้องน้ำห้องถ่าวางเข้าวางของเนาะห้องน้ำศรัทธาญาติโยมอยู่ทางซ้ายเนอะสังฆาเขาเดินหันหน้ามาหาพระเจ้าก็อยู่ซ้ายมือของเขาเนี่ยห้องน้ำอยู่ทางในหันเดินเลาะไปเลยวันอิดแกก็เอาอันเม็ดออกเหี่ยก่อนหายใจลึกๆอีแม่หายใจเข้าไปให้เต็มปอดกำคนยังแบบพลุกพล่านแต่ตอนนี้เนาะอากาศมันโปร่งมันโล่งสบายบ่ค่อยมีปัญหามันบ่เหมือนกับอากาศติอัพตัวลุงเปลี่ยนอันตอนนี้จะจดชื่อลงนี่กำตัวลุงพร้อมละโอ้ตัวลุงพร้อมเข้าสมาธิไปเห็นละ ตัวลุงจะนั่งสมาธิเหมือนกันฟังท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติฟังไปก็เข้าฌานไปด้วย แต่กี้ยินดีต้อนรับพี่น้องศรัทธาที่เดินทางมาอีแม่เข้ามาแล้วถ้ามาถึงที่ห้านาพักกิจกรรมแล้วก็เตียวมาพี่เนาะเดินจงกรมขึ้นมาดูอีแม่เดินขึ้นมาแบบเป็นซี่เลยรัวลุบแข็งแรงถ้าขึ้นบนดอยมาก็เอาผ้าแมทออกก่อนแม่มันอึดอัดนะเอาออกกิจกรรมหายใจโล่งเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอยนางแก้วที่สร้างพระธาตุสีสองเมืองนะมานั่งในพี่แม่อาจารย์พระครูอภิวัตอยู่ข้างบนพุ่นเนอะตะกี้เพิ่นมาห่วมทำบุญก็ขอประกาศรายนามเนาะพี่น้องลูกหลานเพิ่นอยู่ทางบ้านเพิ่นฟังอยู่เนาะขึ้นมาแม่ขึ้นมาบนเพิ่นเนอะใครออกโทรทัศน์ก่ออันนี้ช่อง11นะกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยพี่นันคำมูลเป็นหัวหน้าขันดอกมีบนมั้งก็ขอบคุณทางพระอาจารย์เน้นรักตะกี้เปิ้นพร้อมญาติธรรมมาจัดหลายขออนุโมทนากับพี่น้องเจียงใหม่เดี๋ยวก่อนนั่งนะพุ่งกันขยับนึงนายธนกฤษบุญวงศ์แล้วก็นายธนชาติบุญวงศ์ร่วมสร้างวัดร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมืองแถม1-2เนอะแล้วก็มีศิรประภาสอนลำนะอันนี้ก็พร้อมด้วยครอบครัวร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สีสองเมืองจากอำเภอเมืองเชียงใหม่เนอะแถม1-2แล้วก็มีข้าเซนประภาพันธ์นะฮะบุญวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญนะวัดพระตังสร้างพระธาตุสีสองเมืองแถม1-2ยายเกียงคำเตจยายายเกียงคำเตจยาพร้อมด้วยลูกหลานครอบครัวร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองจำนวนแถม1-2
เอาหั่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาหั่นเลยเนาะในด้านพระครูมีหั่นแล้ว พระครูมาหั่นแล้วบูชาการเทศอันนี้เท่าใดบอกโหเนอนี่บอกบ่ได้มีจดชื่อบูชาการเทศเปตพลีแถม1 ซองเนาะขอบคุณเนอะอันนี้สายพี่น้องต่างเชียงใหม่แล้วก็มีแถมอยู่ใหม่มีนางจันทรป่ามีนางจันทรป่ามีพร้อมด้วยครอบครัวนางกัลยาณีนายสุริยาตาจุมปาอันนี้เป็นคนตังเฮาก็เนี่ยอันนี้อุทิศบุญกุศลส่วนการไปหาการทำไปหาเปตพลีที่ล่วงลับไปแล้วตัวนะแล้วก็มีพ่อวงแม่คำน้อยป่าเมพระนพดลนันทสาโรแล้วก็นายวสันต์นางอภิเดชนายอภิเดชแม่สายหยุดมีลาบมีภาคสุมาด้วยครับนะ ดีกาตัวช่วยมีใกล้ท่านอาจารย์เด่นลักษ์เบิ้ลได้บอกนางวรรณภาแซ่อ๋องนายสมพรนางเกตลาปาสวัสดิ์ในวงชัยวันพระเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดตัวเนาะดูอันนี้ก็อ่านไปเรียบร้อยแล้วเนอะใส่บุญตังพระอาจารย์เด่นลักษ์เนาะเอาละพี่น้องศรัทธากำลังมาเนี่ยมาแน่นหนาแล้วเนี่ยพี่น้องทางใดเนี่ยเอาเก้าอี้มาโดย เอาจัดเป็นจุดเนอะจัดเป็นจุดที่ศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยกันมาตะกี้ใจอ่อนว่ามีคนมาอีกแล้วนะดูบุกเดียวเต็มลำรถนี่แม่มาเพ่มาทางเพ่ขยับมาทางเพ่มาทางมุมนี้ก็ได้เนอะเก้าอี้ไหมเนี่ยนี่แดมตนด้วยนะนิมนต์นะครับนี่แดมตนเนาะนี่แม่มาเพ่มาก่อนเป็นขุนมาลุนได้บุญเหมือนกัน นิมนต์ครับพี่อาเตี้ยทำอะไรลดผลมาลายผลโลกมาพี่ได้ห่วมทำบุญด้วยกันโอ้อันนี้เปิ้นตานเก้าอี้โอ้ใส่ถึงปันกันนี่ใช่ก่ะโอ้ปันปลายมันมาเว้ตุลุงจะเต้นเนาะ ใส่ถึงปันน่ะแค่เต้นตังเนาะเนี่ยเต้นเราสักบาทแหละนะถึงจะเอาเป้าดึมฮือเอาวางบนนี่กะวางบนนี่พี่แม่อยู่บ้านไหนวะอยู่บ้านไหนบ้านแป้นละปูนแม่เพลินพิษมาก่อนที่พลึกมากะพี่น้องบ้านแป้นมาแล้วโอ้คุณแม่เจริญพรยินดีต้อนรับพี่น้องบ้านแป้นบ้านแป้นโอ้อันนี้ต่างใดเอารายชื่อมาก่อนเนาะเอาปั่นปอนแล้วลำเลียงมาพี่น้องดังละปูนบ้านแป้นมาแล้วบ้านFC FC อ๋อ ยินดีนะยินดีพ่อสมแม่กำจัดพ่อสมแม่กำจัดดวงเทพตันไปหาเทวบุตรเทวดาและก็แม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดปู่ย่าตายายและก็ตันไปหาในวัดคงจันทร์แม่ทำนองคงจันทร์ป้อปีอภัยนันอภัยทนันแม่อุ้ยชื่นนี่ค่ะดวงเทพนายสวัสดิ์สมนามและก็มีนางวิภาลันนี่กันหน่อยดวงเทพอาจารย์นวลอาจารย์นานจู่อูยี่ร่วมทำบุญมาเนาะเปิ้นเอาจำนวนเงินมานี่แม่เขาได้ซองมาด้วยแม่เนอะซองเขาฟรีคะแนนมีสตางค์ใส่ เจ้าโอ้แม่ครูเจ้าเดี๋ยวอ่านก่อนจ้าสาธุจ้าคุณแม่ยายแสงยายสงวนนะฮะเนาะยายแสงงุ่นยายแสงวุ่นโลหะกิจโลหะกิจดูบ้านสีบัวเงินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมลูกหลาน200 บาทเจ้าสาธุแม่ครูธนวันเนาะสีบัวเงิน100 บาทสาธุแม่ครูมาแล้วเดี๋ยวแม่ครูช่วยกันเขียนกันแล้วพี่น้องบันเป็นมากันจะหลายเนี่ยกินข้าวแล้วก็โอ้ไปมีมอย่างเดี๋ยวเนี่ย สุมาเนี่ยว่าเล่นมาไหนฮะข้าวต้มมีปนเลอะปนโรคุบา40,000เอานั่งเอาถอดเลย
ถอดนั่งเลยเอาเลยเอาถอดกันนั่งเลยเอาแม่ครูนั่งเลยโอ้อันนั้นก็กับกาแฟกันอ่ะขนมปังอ่ะ โอ้หมดอกหมดใจได้ตะกี้เนี่ยหยอมแย้มอาจารย์มหาสมชาติกับไปกับกลางยานไปนี้ เกือบเดือนนี้เอาเก้าอี้นั่งแม่ขันไม่ไหนขันดอกแม่นั่งขึ้นใส่บนเลยนะดอกแม่ครูธนพรมาแล้ววันนั้นก็ปักเอาของมาแจกด้วยเนอะแม่ครูนี้เป็นโยมอุปถากอาจารย์ของท่านพระประหลัดณัฐพงศ์ตัวมาเลยเจ้าสดาเจ้าดูพี่น้องต่างใดมาปุ้นเหลืองฮะเหลืองอันข่าวเผือกมาแล้วยิดแม่คราขึ้นดอยนี่ขอเฮือนเอาแมทออกอีกกันนื้อแม่ครูเพิ่นเอาแจกยาด้วยแม่ครูธนพรถ้าซองมายื่นที่โต๊ะนี่ถ้าซองอันนี้ตาลเนาะเอาปอนให้ก่อนกันเนาะเดี๋ยวก็เขาก็เอาปอนเดี๋ยวก็อ่านกับเดียวเลยเนาะครับวันนี้ดีใจแม่ครูเขาเปิ้นมาทีมงานของบ้านแป้นเรดิโอเนาะบ้านแป้นมาแล้วขันดอกไปบนไปไหมขันดอกเขาดอกไม้ขันแก้วตังสามมีพูนเนอร์เดี๋ยวเอาปอนก่อนตัวพี่เพื่อจะขึ้นปอนนะโอ้ยแม่ใส่ใบปันเหรอปันป่ายเลยดูโอ้ดูบุตรเจ้าของขายข้าวสารเนี่ยข้าวสารคนนึงข้าวเจ้ามีทั้งหมดเนาะข้าวเจ้าเนาะข้าวสวยโม้ไม่เลี้ยงใหญ่อันนี้เจ้ามือใหญ่เนาะเจ้าภาพใหญ่ขอบคุณนะแม่เนอะยินดีมีสุขนะปันล่ำปันโรยเอาไปที่พระครูชลทานเลยอันนั้นของเขาแอปเลยเนี่ยเขาแอปเขามันไก่นะว่าโค้กมก็ขั้วไข่เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเสริมแล้วเนอะกรรมการเอาไปไหนพี่นันคำมูลขอเก้าอี้เสริมหน่อยแม่ได้นั่งไงดูเก้าอี้มีตอนนี้เปิดเลยนะตัวพี่สุมาได้เอาเก้าอี้ให้แม่นั่งกับปุถุอันเปิ้นขึ้นขั้นใดมาถ้าบุญบ่ถึงบ่ขึ้นมาได้นะแม่เดี๋ยวตุลุงอย่าไปนั่งรออยู่เพราะเดี๋ยวได้เจตุลุงมันนิดขึ้นมา จะได้เจหลวงพ่อมันนิดขึ้นมาดูมาเหลืองห้ามพี่น้องเอามาเลยเอาเก้าอี้มายายเลยมาเลยเจ๊เอาเก้าอี้มาช่วยเอามายายไปหาบหามกันเข้ามาแล้วหาบบุญเนอะโยมเนอะวันนี้เขาจะปกเสาเอกตัวนะแม่ครูธนพรแจกยาด้วยเอายาเลยแจกฟรีนะแม่ครูเพิ่นแจกยาด้วยอันนั้นเขาโคบกันนะลำเลียงมาติ๊กเนาะสดาญาโยมบุญกุศลเนอะปกปักรักษาก็เดี๋ยวถ้าพร้อมกันเนอะเอาปอนกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์อันนี้เมตตาบารมีอันยิ่งใหญ่เนอะเปิ้นว่าไปที่ไหนก็ตามเถอะเปิ้นเอายศเอาถาเอาพัดไว้ที่วัดหมดมาโดยมาเป็นกันเองอาจจะห้องตู้อาจจะห้องพระครูตู้พี่ตู้น้องก็แล้วแต่อันนี้เต็มใจแต่เปิ้นเป็นกันเองเนอะท่านพระครูมีน้ำจิตน้ำใจกว้างเนาะลำเลียงเก้าอี้แล้วนะช่วยกันนะพี่อ้ายเนอะเอาเก้าอี้มาเรียงกันดูอันนั้นเข้ามันถั่วเรียนกันเนี่ยก็เดี๋ยวสดาญาโยมขอฟังเสียงของพระอาจารย์เน้นรักกันเนี่ยเพิ่นมาถึงแล้วนะครับเนอะนิมนต์อาจารย์เน้นรักกันครับขอกราบไปสาปุญญาปารมีธรรมท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าขอถวายความเคารพท่านอาจารย์สมุชัยวัฒนาคเสโนครูบาอาจารย์พ่อครูเก่าพ่อครูเงาแห่งเก่ากับผมด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านมาแล้วเนอะมาละวันนี้มาล่ามาขวายศรัทธาญาติโยมออกมาก็เจ้าอยู่ออกมา6 โมงมาถึงนี่8 โมงป่ายขึ้นดอยมาก็อิดอะเลเนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้ด้วยบุญเนาะศรัทธาญาติโยมถ้าบ่มีบุญก็มาบัดถึงอันนี้มากันด้วยบุญมากันด้วยใจศรัทธาญาติโยม
วันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจเน้อที่ศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกินร่วมทานกันวันนี้เราจะได้ทานธรรมบอกว่าญาติโยมจะทานธรรมเปตตพีทานธรรมมหาวิบากมาลัยโพธิ์เพื่อจะทานหาปิตามารดาพ่อแม่เท่าแก่สัมพัทธวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ล่วงลับดับขันเจ็ดเจ็ดเจนข้าวกุ่นเป็นเก้าเจนข้าวกุ่นเป็นแดนแสนเจนข้าวกุ่นเป็นขนาดขอให้เขาเจ้าทั้งหลายได้มาฮับพระรานาบุญส่วนกุศลเมื่อท่านได้มาฮับพระรานาบุญส่วนกุศลแล้วขอแผ่ภายนาบุญกุศลให้กับลูกเต้าเราหลานให้ได้อยู่ดีมีสุขพ้นจากอุปถาวะกังวลอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาใกล้ข้อจังไรอุบัติข้อ13นำ15ข้อตั้งหน้าจนหลังสัพพะป่าปังวินาศสันตุขอให้ระงับกำหายไปน้อมนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปจะใจในทีข้าการรับวัดนี้ยามนี้นั่นจุงจังมีเตี้ยงแต่ดีเดี๋ยวโอจะเป็นปอนไปแล้วประเดี๋ยวนี้ โอ้เพิ่นบอกว่าเป็นเสียงต้นลุงนวลกำโอ้ยโอ้ยวะเพิ่นอยากได้ยินเสียงต้นลุงนวลอันไงตู้ลุงก็มายังอยู่อันยุงไอ้ก็มายังอยู่ไผ่ไข่หายยุงไอ้ยุงไอ้ก็มายังอยู่ลุงไอ้โบอ่ะโอ้ยจะไปว่ากับช่องเนี่ยช่องจ๋าคนจังใหญ่บ้านนี้ก็ใครจะโยนจะไผ่เนอะพี่ไอ้อีกอะไผ่ห้องห้ามห้องยุงพี่ไอ้อีพี่ไอ้โบอ่ะจะไปนี่อย่ามาขายเนี่ยขายจ๋าต่อไปก็ป้าก็หลวงลุงเนอะคือหลวงลุงเปิดได้ประชาสัมพันธ์ว่าเปิดตานอย่างใดนอกกำนอกก็กำนิมนต์หลวงลุงครับขอบคุณพระอาจารย์เน้นลักษณ์ปัญโยนันท์นะครับเนอะเปิ้นมารายงานตัวแล้วก็ขอบคุณได้มาอู้มาจ๋าก็อยู่ด้วยกันวันค่ำเดี๋ยวจะแบ่งปันให้กันอู้เนาะญาติโยมพระเจ้าปูจาบดินกีเนอะบดินกีนี้ก้อนละ5 บาทแล้วก็จะปูจาธรรมนะปูจาธรรมการเทศการทำพระเนนพร้อมแล้วตุพี่โอเพิ่นพร้อมแล้วดูบนตาลพระนวมอ่ะแต่คืนนี้แค่ตึงหาพระนวมบนลมหิ้วขณะนี้พี่น้องบ้านแป้นกำลังเอาปอนอยู่เรื่องอย่างแม่ฮะขอบคุณด้วยแม่เด้อขอบคุณแม่เกษณีครับปอนก็เดี๋ยวชุดต่อไปเอาไปประเคนที่ท่านพระครูโจรทานเลยนะฮะแม่เข้ามาเลยนะถ้าจะใส่คันดอกขึ้นตำบลมณฑลพิธีต่างหน้าพระเจ้าศรี2 เมืองเอาทำมาแล้วแม่จะเอาทำอย่างเต็ดน้ำเต็ดทำปดดูวันนั้นเป็นอย่างนั้นเขามันไก่อย่างเขาเนี่ยกบนั่นกบข้าวมันไก่กับกบเป็นชิ้นงัวนะเจริญพรเจ้าเรียนเจอหน้าพี่น้องศรัทธากำลังมากันเนอได้กินได้ทานตัวพี่เพิ่นก็มาแล้วนะร่วมทำบุญเดี๋ยวประเคนนะฮะเดี๋ยวร่วมประเคนหายใจก่อนแม่หายใจก่อนหายใจลึกๆนะเนี่ยศรัทธาญาติโยมวันนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการปูจาธรรมมาที่ท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเนอแล้วก็ปูจาผ้าบางสกุลนี่เนี่ยเอามาทอดที่นี่นะแม่ปูจาผ้าตามเจตนาบ่ได้บักบ่ได้แบนเนอะปูดูพ้นนานเนาะอย่ามานี่โอ้ยมันนักแต่มาแล้วในถ้าญาติโยมท่านใดที่มีของมานักรายงานมาที่ตุลุงจะได้ช่วยกันไปขนเนอะเอาเดเกณฑ์ท่านพระครูเลยโอ้วันนี้ชุดใหญ่ได้เดียวกันเนอสดาญาติโยมที่พี่เป็นเจเลทั่วไปถ่ายรูปลูกเดียวน่ากะคุณแม่เพลินพิษทิพย์ลึกเอารองเท้ามาโหลนะพอดูอันนี้ตานยานด้วยแม่นะเกิดมาภาวะใดอันนี้นะเป็นบุญกันแล้วยานนี่นะแคบนี่นะแม่แล้วได้ซุปกะเดียวแล้วแยงแยะนะน้ำอย่าปักตีนร่างกายทั้งหมดทุ่มไปอยู่ที่ฝ่าเท้านี่แม่จ้างตาลตาลยานเกิดมาภาวะใดจะที่ใดขอให้แม่ได้
ขี่รถเตียวต่างตีนเนี่ยตุมาสุมาเนอะตุลุงก็ว่าไปที่เปิ้นเปิ้นคือดักเปิ้นถ่ายทอดเสียงนะเปิ้นเอาปอนเอาตู้ตัวนั้นก็มาอู้อย่างที่สุมาเนอะแต่ตอนนี้ก็อีแม่ก็กำลังทยอยกลับมาพอเนอะตุปี้เจเลท่านแล้วก็ยกมาเลยอายุวันโนสุขังบัลลังก์สตังลงหีบไล่ใหม่เข้ามา มือกำลังขึ้น เอามาเลยเนอะแมทนะโยมเนอะย่ำได้แมทก็มาเอาโอ้ซาแล้วเนาะพี่น้องบ้านแป้นมาหลายแท้ๆเลยล่ะโอ้เปิ้นมานึ่งการรถตู้โดยการนำของคุณแม่ครูเพลินพิษทิพลึกนะมีเพิ่มเติมมาแถมพี่น้องสดาญาติโยมหลายคณะของพี่น้องบ้านศพโป่งมีภัยวันบุญอ้ายนายพนมบุญอ้ายนางสาวนภาวันวัลไลนะแล้วก็กันทวงศ์ตานไปเฮือป้อสตันนิดบุญอ้ายด้วยเนอะแล้วนี้เป็นใบแล้วนะนี่เอาใส่เลยครับแม่รัตดากันทวงศ์เนอะพร้อมลูกหลานบ้านโป่งเทวีแถม100 บาทขอบคุณด้วยแม่เอามาไปก็ได้ซองเป่ามานะเพื่อแจกฟรีแม่สมอินตใจแล้วก็พระบิดาพระมารดาพ่อแม่คือพระเจ้าขิ้นของลูกแม่สมอินทใจร่วมทำบุญตามไปหาเปตตาปีสัมภเวสีที่ไม่มีที่ขึ้นที่ลงแม่สมอินทใจดับ1 แม่สมอินทใจดับ1 ครอบครัวของทองสายทองนะฮะมหัตนานุสรบ้านแป้นพี่น้องบ้านแป้นเนี่ย200 บาทยินดีเนอะแล้วก็ครอบครัวของวันเพ็ญจามพลึกพี่น้องบ้านแป้นนั้นดับ100 บาทเนอะขอบคุณนะฮะแล้วก็มีครอบครัวของการละเทศกาลเกตนะฮะร่วมทำบุญมาแต่50 บาทเนอะอำเภอเมืองพี่น้องบ้านแป้นแล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะรัชนีชัยยาพันธ์ก็มาจากบ้านแป้นพี่น้องบ้านแป้นมาหลายนะบุ๊กเดียวเต็มน้ำรถตู้มีเพิ่มเติม นางสาวอุทุมพรนันทยานนท์เนาะก็อุทิศให้บุญกุศลแม่ขาวแล้วก็นางจิตราจ้ะและตานไปหาบุพตานไปหาสัมภาษณ์ทั้งหมดเลยนะฮะร่วมทำบุญแบบ1 ซองใหญ่เจ้าภาพจะโอ้เดี๋ยวก่อนเนอะมันติดกันนี่แม่พัดนมไม่นะเนาะชัยสุบ้านแป้นเนอะร่วมทำบุญแล้วก็ตันไปหาพ่อสายกันเนาะชัยสุแม่มาลีชัยสุแล้วก็นายสมมิตรชัยสุนายปรีดาชัยสุเนอะมันเป็นอันเนี้ยเป็นเทปก็มีครอบครัวรัชนีอันนี้อ่านแล้วเนาะอ่านแล้วปทุมพรชัยยศนี่ร่วมทำบุญแถม1 ซองใหญ่แล้วก็มีเพิ่มเติมแถมปิยการนางสาวปิยการคำทิตาพี่น้องบ้านแป้นร่วมทำบุญแถม100 บาทครอบครัวของวราพรทิพลึกบ้านแป้นร่วมทำบุญแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์แล้วก็อาจารย์เพลินทิพย์อาจารย์เพลินพิษทิพลึกบ้านแป้นร่วมทำบุญแถม300 บาทด้วยสาธุแม่ครูเนอะครอบครัวของนางโสภาคำทิตาบ้านแป้นร่วมทำบุญสร้างเสร็จพระธาตุเจดีย์2 องค์แถมจำนวน100 บาทฮะได้กันเอามารวมกันนี่เอาเฮ้ยท่านอาจารย์สมศักดิ์เอามาพี่แผ่นทองไม่ไหนนะเดี๋ยวถามท่านพระครูอภิวัตรก่อนเนอะแผ่นทองนิตเขียนนะแม่ปูจาผ้าได้เนอะผ้านี่นะปูจาผ้าแล้วก็ไปทอดวันนี้เลยนะวันนี้ปัจจปูจาทำก็ได้พายจะเขาได้ดีกี่พ่องไปเขาได้ดีกี่ก่อน5 บาทมาจดที่แม่ครูธนพรนางศรีบุตรกันชนะพี่น้องกันน้ำกับไฟประธานอันนี้พระครูอภิวัตรเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่ศรีบุตรกันน้ำกับไฟตุลุงยองโอสุมาเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมกันน้ำกับไฟแม่ขันแก้วนะแม่ขันแก้ว
นฤเปรมปรีแถม1 ซองแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟแม่ขาแก้วแถม1 ซองเนอะอันนี้เป็นลายมือนักเนาะร่วมบุญกุศลญาติพี่น้องญาติโยมโดยการนำของพี่น้องบ้านแป้นนะบ้านแป้นอาจารย์เพลินพิษทิพลึกอันประกอบไปด้วยท่านพระครูวีระธรรมจักรตุพี่ลันจากคำพิมุกเกยกันดีเพิ่นเป็นพระครูวีระธรรมจักรก็ร่วมทำบุญมาแถม300 บาทนะแล้วก็มีท่านพระอาจารย์สิงห์ทองนี่ก็วัดป่าตองเนอพระอาจารย์สิงห์ทองนี่ก็แถม300 บาทท่านแม่พรสวรรค์อาจารย์สมพร้อมด้วยครอบครัวบ้านแป้นไดนาโมแถม200 บาทแล้วก็มีนางสาวปฏิพรจันสมน้องเด็กหญิงพัชราพรเดชพงษ์แถม100 บาทเด้อแม่เขาได้ของดีมาทำให้แม่ด้วยดิกีก้อมดิกีอะมาโอ้กำลังหาบผามกันมาดูพี่น้องต่างใดแล้วก็มีนะฮะพ่อเลี้ยงแกะสลักนะพระบาทพระบ้านทามนตรีแถม100 บาทแม่โสภาและนางสาวโสภาบุญธรรมแถม200 บาทนะฮะคุณพัชจิตราพัชจิลาเนาะแถม100 บาทแล้วก็มีแม่จินดาจันตาพร้อมครอบครัวแถม100 บาทเนอะสราเนอะนี่พี่น้องบ้านแป้นอ่านแล้วมีเพิ่มเติมแถมนี่ถ้าอ่านบัตรบัตรตันเป็นอย่างนั้นแม่เนาะมันอยู่ที่ใจอันนี้เอาเก็บใส่เลยเก็บใส่เลยชุดใหญ่เอาละเพิ่นจะซื้อดีกีแล้วเอามาดีกีก้อนอาจารย์ช่วยกันจดกำดีกีมินิก้อนจะแปลง5 บาทยุคโควิดแม่เอาเถอะ4 ก้อน100เด้อ4 ก้อน20สมดีอาย4 ก้อน20มันจะแปลงไหมเนาะเมาเลยเนาะแต่ว่าพ่อบุญเย็นเอา100 ก้อน500เอาละถ่ายภาพไว้ด้วยพ่อหนานเนี่ยตัวพี่ปั่นปอนไปเรื่อยๆนะฮะทำปุ้นว่างนะพ่อหนานทำปุ้นว่างนะเชิญช่องบริการ2ค่ะทำปุ้นอย่างเอาไปธนาคารอันนี้ชุดใหญ่เนอะชุดครูบาเนอะอันท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมว่าจะปั่นปอนโต๊ะพวกก็งามแต่ไม่สักแต่คันเซนคันซูมาภัยจะปูจาดิงกีก้อนละ5 บาทเจิญเจ้านะที่นี่ก็ว่างได้ไหมเนี่ยพี่น้องบ้านแป้นเหมาได้รอบนี้เป็นพี่น้องบ้านแป้นอย่างลำวงเหมาพวงมาลัยก็มีนะแม่เด้อพวงมาลัยก็พวงละ19 บาทนี่ก็จะเหมาพวงมาลัยนี่เอาไปห้อยเตียนนี่นะที่เปิ้นจะมีการยกเสาเอกมงคลเนอะนะมาปูจาได้แม่พวงมาลัยเป็นขวัญใจของนักร้องแต่ว่าปัจจัยเงินทองเป็นขวัญใจของตุลุงเป็นขวัญใจนี่กะเจดีเจิญเจ้าเจริญพรพ่อเลี้ยงหน่อด้วยเนอะโชเฟอร์สารถีคนขับรถประจำของอาจารย์ป้าเน่นรักเขาเนาะยินดีต้อนรับเนอะทีมดีบุญตกรถจะได้ตัวยนะตุลุงมันเคยมีประวัตินะมันจะคิดตกรถนะเอาไปมาเนี่ยเจเนี่ยกับพระอาจารย์เด่นรักเนี่ยเคยจุยมันจดชื่อเลยยมลินกีนั้นก้อนละ5 บาทปูจาทำได้นะโยมเนอะเพื่อจะปูจาทำได้นะแล้วก็จะปูจาผ้านะพวงมาลัยชุดละ19 บาทนะดินกีก้อนดินกีนี่ก้อนละ5 บาทแม่ไปมานี่แหมน้อยเขาจะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้นะที่นี่นะวันนี้พี่น้องบ้านแป้นก็มาหลายดุกำลังมาอยู่และก็ไผ่ที่จะใส่ขันศิลขันสูมาใส่ขันแก้วตัง3 ดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลขึ้นตังบนเนอะแม่ขึ้นตังบนช่วยกันจดหลายคนพ้องก็ได้เนอะบ่เจ้าหยังกลัวเพิ่นรอเมินกลัวเพิ่นเปลี่ยนใจช่วยกันจดกรรมเอาเก้าอี้มาหน่อยเนาะอีแม่กำใบเสามา7 มื้อนะกลัวเปลี่ยนใจจดลายใบน้ำกันได้แม่ถ้าซองมาเพ่นะซองมาคือตุซองนั้นเป็นของตุใจขึ้นแล้ว
แต่น้ำคุเป็นของไข่โยมมีเพิ่มเติมอันนี้แม่ลัดดากันทวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวตานไปหาตานไว้กับตนกับตัวโป่งทีวีเนี่ยพี่น้องโป่งทีวีเนอะแถม100 บาทนางลัดดากันทวงศ์พร้อมลูกหลานตานไปกับตนกับตัวโป่งทีวีแถม100 บาทลัดดากันทวงศ์ตานสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองโป่งทีวี200 บาทแล้วก็มีนายบุญส่งนางชัตตพรนะฮะขันวางนี่ก็ขันลางเนาะสุมาเนอะอันนี้ป่อป้นตาลอุทิศบ้านอุทิศไปเฮือแม่อุ้ยแดงเนอะพลหารแล้วก็ป่ออุ้ยแก้วปูตันด้วยเนอะแล้วก็แม่เอื้อยปูตันปูต้นปูตันเนาะตาลไปหาป่ออุ้ยตุ้ยแม่อุ้ยทาแม่ทาป่อแก้วปูตันตัวแล้วก็มีแม่อุ้ยแสนและป่ออุ้ยนนท์ด้วยเนอะจาก1 2โอ้อันนี้พี่น้องทางใดมาตุ้พี่มาแล้วเนอะอาจารย์ดับเบิลครูพี่น้องขึ้นตำบลเลยนะโหวัดขึ้นตำบลเลยนะเป็นกรณีพิเศษเปิดอดต้นมาแล้วเดี๋ยวไปเอาปอนที่ท่านพระครูอภิวัตรตำบลเนอะยกขึ้นไปพี่น้องศรัทธาสถานที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เปิ้นสร้างมารวมเวลาเป็น40-50 ปีนะเอาป้อเอามาวางนี่เลยป้อมาวางนี่เด้อมาทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลเดี๋ยวนิมนต์ด้วยพี่อนิจจาครับนะอนิจจาเอาทอดเลยพี่ทอดเอาเจิญได้สถานเนอแม่ก่อนนั่งเนอกระเดียวท่านพระครูเพิ่นจะได้ชี้แจงให้นี่ทอดผ้าช่วยกันเนอะตามปูนว่างด้วยแม่เด้อตามปูนว่างมีเพิ่มเติมแถมอันนี้พัชรินสายลือพาปุจจาธรรมแถม100 บาทเนอะสาธุตะกี้พี่น้องที่ไหนก็พี่น้องขุนลาวเพราะว่าตัวลงใครปุจจาทำอย่างนิพพานสูตรมาหรือยังบอกว่าพี่น้องขุนลาว เปิ้นโทรมาโลดตะกี้ตุ้ลุงก็หาว่าแล้วเนี่ยนะมีเพิ่มเติมป้อน้อยอินตาแม่จันสมวิพันศาสตร์นะก็แล้วก็นายโง่เสียงซกเนาะนางคำไฝแซ่โง่ปู่เล็กยาซ่อนิตานและดาบตำรวจเลิศศักดิ์คำสุขโดยนายแดงทวีความสุขทางใจโดยนะอันนี้เปิ้นตาลหาเด้อขอบคุณเด้อเนาะพ่อเนาะขอบคุณเนาะเอามาวางเลยแม่มาทอดเลยตัวพี่นิมนต์เลยประจำได้เลยนะเจมันก็ขูดผมนี่เอาผ้าเหลืองเขาคุมนี่กะ มันขูดหัวมาเรียบร้อยนิพพานสูตรมีแล้วนะครับพี่น้องคนลาวจองเอาแล้วนี่กันเนี่ยเอาเลยครอบครัวชัยเทพทองสะอาดโยธาดีนี่อุทิศบุญกุศลส่วนบุญเฮ้อเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนและก็เทวบุตรเทวดารักษาป่าไม้ต้นน้ำลำธารบรรพบุรุษทุกท่านด้วยนะแล้วก็มีนางกนกพรนายสุเทพประพันธ์ศรีปนตานไปหาพ่อจันแม่บุญศรีปัญญาธรตานไปหาพ่ออุษานางแม่ลาวันจันศรีแล้วก็แม่อุไลแม่อุยเขียวกันทวงศ์แม่ยุพินพ่อมนตรีมณีจักรแล้วก็ตานไปหาผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปก็ทำ1-2เลยขอบคุณเด้อสาธุครับญาติโยมทั้งหลายพระจะทำบุญให้กับพระเดชพระคุณที่เปิ้นก่อสร้างรุ่นบุกเบิกนะเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณราชคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยมาปักนี่เลยนะโยมนะ
ต้นมันนี่แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะเอามาปักที่นี่เลยนะมีทำบุญได้หลายทางนะโยมเนอะในมินิมานี้แล้วนะทำบุญครบวงจรได้กินได้ทานมาดิกี5 บาทนะเริ่มตั้งแต่5 บาทนะถ้าจะปูจาพวงมาลัยนี่ก็19 บาทแต่ถ้าจะปูจาทำก็แล้วแต่เจตนามันสำคัญยอดมาปุ๊บ แต่แล้วแต่ยอดมาเราฮะได้แม่เอาพูดเลยตัวพี่นิมนต์ตัวพี่เจมันใช่ตัวพี่เจมันหัวมดเขากับวัดรู้เจ้า โอ้อันนี้พระอเนนเอาลักเขาเนออันนี้พระอาจารย์เน้นลักเปิ้นปูจาธรรมนิพพานสูตรเปิ้นจัดตานไปหาป้อสุกเนอป้อสุกปัญโยนันนะทำ100 ป่ายกันเนอะขอบคุณกินหรือยังกินแล้วเอาเดี๋ยวเอาตัวพี่จะเลตัวพี่จะเลน้ำตัวพี่เอาเลยแล้วพี่จัดการเลยต่อไปก็ศรัทธามาลักนักหลายมากมายเนาะใครจะจดชื่อมาพี่แม่หน่อยที่อาจารย์ณัฐพรนี่นะต่างพี่น้องสถาบันแป้นเพิ่นทำบุญเรียบร้อยหมดแล้วนะตามมารยาใส่เนอะอันนี้เพิ่นตานไปหาเนอะเทวบุตรเทวดาป้อทองสีมาและป้อหมื่นกันทวีแม่ยอดกันทวีแม่สุคำกันทวีนายคำปันกันทวีนะนายมนเทียนกันทวีและก็ญาติกาทั้งหลายทุกท่านทุกคนโดยนะแล้วก็มีนะตานไปแม่สุคำกันทวีแล้วก็มีนายยอดกันทวีเนาะอันนี้แม่สีครามเหนือนอสีกันน้ำกับไฟนะจากเวียงป่าเป้าเนาะขอบคุณเนอะแล้วก็มีแม่ถวายทานเฮือเทพบุตรเทวดาโดยนี่แล้วก็ทานไปเฮือป้อมหมื่นปุถุวันนี่มา10,000 ป่ายแล้วกันทวีนะแล้วก็มีเพิ่มเติมที่อ่านไปตะกี้ป้อทองเนาะสีมาแล้วก็ทานไปหามนเทียนกันทวีโดยทานไปหาแม่ในคำปันกันทวีแล้วก็ทานหายาติกาวงศาโดยดูโอ้ทานครบวงจรคิดว่าทานโคนนึ่งก็เขาลูกกันนะทานหาโคนนึ่งก็ยังโคนนึ่งก็เขาลูกกันเอาไปเลย20 ก้อน500ใจครับเดี๋ยวเดือนนี้มนท่านพระครูชลทาน19 บาทเอาไปเลยพี่เหมาเลย19 บาทเอา1 งานไปก็เดี๋ยวเอาไปห้อยเตียนเล็กเตียนหัวเล็กมงคลเนอะโยมเนอะเอาเลยมีตะเอียถ้าหมดแล้วก็เอามาแถมเอาไปพวงมาลัย19 บาทห้อยเลยอธิษฐานเนอะอธิษฐานต่อไปสมณเณรอารักษ์บรรยนนันเพื่อจะทานธรรมนะท่านจะทานธรรมเดี๋ยวก็นิมนต์เพื่อนมันนั่งทางเพศเนาะตัวพี่เตทำมานิพพานสูตรด้วยทุลุงเป็นผู้กำกับตัวเองเดี๋ยวนิพพานสูตรท่านพระครูชลพานก็อยู่ตำบลพวกแล้วเนาะเดี๋ยวนิมนต์ตัวพี่เตทำกันเอาเดี๋ยวเอาสังฆทานเจ๊เอาสังฆทานเพื่อนเลือกเอาอันม้อบ่าหมู่เดียวกัน ว่าเล่นไปนะเอาอันนี้งามละเดี๋ยวเอาพระโอ้เปิ้นมีแล้วเหรอเนี่ยดูทำนี้ปานสูตรด้วยพี่จะเลได้พอเนอะวนตัวเก่าเป็นจะเลทั่วไปเดี๋ยวเอาตาเอาเน้นรักเอาเลยศรัทธาญาติโยมกึศใจได้ทายใจถูกผูกใจฝังถ้าเป็นซองนะอาจารย์ถ้าเป็นซองต้องเขียนแล้วเอายื่นมาตรงอ่านไปเรื่อยๆง่ายดีโอเคเอาเลยแม่เขาจะอ้อมอย่างนี้จกกับลึบออกมาแล้วเนี่ยจะได้เนี่ยปู่จะทำมาเลยเอาทำอย่างเอาทำนิพพานสูตรเนาะสาธุเอาทำนิพพานจะเลทั่วไปเนาะขอสมมาด้วยเนอะแม่พี่พ่ออยู่ใกล้ลำโพงเปิ้นบอกว่าตุลุงยังก็จะดัก
ก็วันนี้เจ้าภาพใหญ่ของเขาก็ทั่วไปเนี่ยกับพี่น้องทั่วไปภายจัดการทำแต่มาด้วยพี่น้องกำลังมาหาพามกันมาพี่น้องไตกันนะไม่สุงคาหรือว่าอยู่อันเวียดนาม พอกรุ๊ปพอหมวกคนนึกว่าเวียดนามไหมครับขึ้นมานั่งด้านบนไปพี่นั่งด้านบนภายจะร่วมรำบุญเป็นเจ้าภาพเล็กก็ได้เนอะแล้วก็หินอันนี้ที่เราจะได้เอาหล่อฐานเนาะไม่เอาอย่างแม่สงสัยถามตุ้ลุงได้ฮะอ๋อการทำแม่จะปูจาทำกันอ๋อดีกะแม่จะเอามีสั่งได้กะเอามาเอานี่นี่จะเลยเดี๋ยวเอาทำอาการเต้นให้เพื่อนจะเลยเอาการเต้นให้เพื่อนเนี่ยเอาเนี่ยงามๆเนี่ยไปมันต้องปูจาก็ได้มันนักยอดบุญละนักยอดละเนาะแม่ใส่ถึง500กันว่าประดุดร้อนเนี่ยเอาเลยแม่แต่การลืมบอกไปแม่ด้วยความเป็นห่วงโดยท่านพระครูชลทานแม่ห้องน้ำทางด้านวันตกบนเนอทางด้านใต้เป็นของห้องน้ำเจ้าบ้านนะถ้าตั้งเหนือเป็นของตู้เจ้าเนอะกาแฟโอวันแฟไมแฟกินได้ตลอดเวลานะกินฟรีคะแนนหอมนี่ เนี่ยกาแฟด้านหลังนะโยมเนอะโอ้ตอนนี้ตุปิโอเขาก็มาแล้วเนอะองค์เทศนะกระเดียว10 โมงถึง11 โมงเขาจะได้ฟังเทศเปตพรีตุปิโอนี่ก็กำปั้นนั่นเจ๊ไผ่นอเนื้อเจอไข่พี่น้องบ้านเฮาเวียงป่าเป้านี่เป็นเทศม้วนๆนะได้รับรางวัลชนะเลิศละอ๋อน่ะเฟซคิมหันเนอร์เนาะเนี่ยเพิ่นจะได้เทศนาธรรมตัวปีเพิ่นมาแล้วเอาไปคัดได้อย่างกระจายโวยๆแม่เดี๋ยวเพิ่นจะเทศทำกันนะตอนนี้ก่อนคัดได้อย่างกระจายโวยๆของดีมีนี่ละเดี๋ยวนี้พระอาจารย์เน้นและกำลังตานทำให้ป้อโยมป้อบ่เนอะเก้าอี้มีเนอะนั่นเก้าอี้มีเสริมนะถอดไปนั่งได้เลยนะโอ้ท่านพระครูครับชมหลวงพ่อมาพอดีไว้สารนะครับเนอะหลวงพ่อได้เมตตาเดินทางเอาละอาจารย์นันทพรเปิ้นโจทย์ชื่อมาเรื่อยๆเนาะก็มีเพิ่มเติมนะหมายมีนางดารณีดวงสุวรรณร่วมทำบุญไปหาอุ้ยจันทร์ตัวแถม1-2เนอะบทตอบแต่นั้นหมายมีแม่ยอดแก้ววันนะพร้อมด้วยลูกหลานพี่น้องบ้านโป่งเทวีเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญแถม1-2เอาเลยเนอร์สดาจะเอาอย่างมานะแล้วก็อันนี้ถวายแด่เทวบุตรเทวดาฮักษายังบริวงศ์ของเขตวัดนี่นะร้านดอยนางแก้วอันนี้ตานไปให้หลวงตาแก้วนี่แถม1-2เนอร์สาธุจดลายใหม่นามถ้าใครมีซองบอกได้แม่เด้อมีซองมาเอานี่เอาให้ฟรีปัจจปูจาพวงมาลัยแม่พี่น้องต่างบ้านเป็นปูจากันโอ้แม่ครูเพลินพิษทิพลึกพร้อมด้วยคณะปนตาลนักวันนี้มากันหลายเต็มลำรถตู้เนี่ยแฮม3 เดือนไปทางหน้าจะยกยอดชัดทำแล้วดูจะบรรจุหัวใจพระธาตุทำแล้วเกียมไว้โอ้ก็เขาก็ว่าครูบาด้วยไหนเจ้าราศีขึ้นกันนะเขาว่าเจ้าคุณดูขนาดหลวงพ่อจุลทานยังไปต้อนรับทำบุญหลวงพ่อมานิถาวโลมาแล้วอาจารย์ณัฐพรเปิ้นก็ได้ถวายยานิมนต์นะครับนิมนต์อาจารย์นิพพานสูตรมาลัยผลก็ได้มาลัยผลง่ายดีมันมวยเนาะมาลัยผลโลกโอ้แม่พันทวันนะเจิญกันได้โอ้แม่เดินเจิญได้นะโยมเนาะเอาไปจัดดิกี่5 บาทได้ไหมดื้อก้อน5 บาทโอ้ขอบคุณแม่พันเด้อเพื่อนเอาน้ำพึ่งโอ้น้ำพริกขามาแล้วเฮ้ยหากันมารายงานตัวเขานึกว่าเบาที่ไหนมาเองเจริญพรเอกนี่การเทศโอ้เจ้าขอบคุณได้แม่พันเด้อเจ้า
แจงเป็นยังเนาะอันนี้เพิ่มเติมมาแถมโอ้ขอบคุณอาจารย์สมเพชรเนื้อปัญญาโนเปิ้นฝากอทับเนี่ยเจ้าเปิ้นฝากโอท็อปมาคือกระเทียมโทนขอบคุณอาจารย์นะครับเนอะแม่พันธุ์เขาเนี่ยเปิ้นหอมกันเทศปุ่นวันพัดหน้าเนอะจะได้เทศนาคือแม่แนะนำของหลวงพ่อมานิดมาแล้วถาวโรสำนักสงฆ์หอมบุญเนาะทีแรกตุลุงก็ว่าจะไปลงอยู่ลุ่มบดัตท่าเจหลวงพ่อมานิดไปวัดเตียวขึ้นมาได้ปู่จ้าทำนี่เลยนี่ที่อาจารย์มาหาตั้งหลังครับอันนี้อ่างไผ่โอ้ขอบคุณเด้อไม่น้อยแซ่พันเนาะได้ก็เดี๋ยวให้เปิ้ลพวกให้เปิ้ลอยู่บนนี่หรอเดี๋ยวให้กันก็มีเพิ่มเติมแม่ครูเทียมทองเหรียญทองแม่ครูเหรียญทองจันทีนะจันทีนะมาจากถนนมหาโชคตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมทำบุญตามไปหาคุณแม่พวงเมธปัญญากันเนี่ยเนาะแล้วก็คุณแม่พวงเนี่ยเมธปัญญาเนอะแถม500 บาทเนอะขอบคุณเนอะแม่ครูเหรียญทองจันทีพร้อมด้วยครอบครัวและก็พร้อมด้วยญาติทำบุญอุทิศบุญกุศลมาจากถนนมหาโชคตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อุทิศบุญกุศลไปหาพ่ออุ้ยน้อยตาลแม่อุ้ยตาสารวินนะฮะแล้วก็คุณพ่ออำนวยจันทีพ่อทรสารวินแล้วก็นายบุญรัตน์สารวินแล้วก็ญาติพี่น้องบรรพบุรุษทุกท่านเลยที่ล่วงลับดับขันไปนะฮะขอบคุณเนอแม่เนอขอบคุณเนอขอบคุณในนี้บำรุงกับน้ำกับไฟแล้วตานี่กับตานี่โอ้หลวงพ่อมานิดก็จะตานทำโดยฮั่นก็จะตานน้ำตานทำก็เดียวพอเนอช่องใดว่างเชิญช่องบริการ2ค่ะเอาแม่กำซองมาเป็นปึ๊กมาเลยโอ้ใส่ทานบุญมานักดิกตะกี้ตุลุงใจอ่อนด้วยกับท่านมหาสมชาติมาผิดงานเนี่ยไงบ่ได้เนี่ยบ่โดเหลืองฮะโอ้พ่อบุญเย็นวิชาเถินมาแล้วอันนี้60ผู้ใหญ่ที่ตุลุงเคารพนับถือนะฮะพ่อบุญเย็นวิชาเถินทางการเทศเนาะมีป้อตันแม่ทองใบพรหมมาทำบุญสร้างพระธาตุศรี2 เมืองนะพี่น้องบ้านปัจจันได้พร้อมลูกหลานจำนวน100 บาทบัดตั้งแต่นั้นแม่นางดวงสุวรรณอันนี้โยมแม่ของอาจารย์พระครูอภิวัตรเนอะตุลุงเคยไปฉันเข้าหันหลายเดือนเพราะว่าไปด้วยท่านพระครูแม่นางเปิ้นก็ทำบุญสร้างพระธาตุศรี2 เมืองแบบ100 บาทเนาะมาก่อนแม่นางมาก็แม่นางดวงสุวรรณก็ยังตานไปหาอุ้ยปันแล้วก็อุ้ยคำวงกันทะตัวแถม1 แล้วก็มีนางสุขวงกันทะพร้อมครอบครัวตาลหินตาลทรายแถม1 เนอะแล้วก็มีแม่ออดพ่อแหลงดวงคำสร้างพระธาตุศรี2 เมืองแถม1 แล้วก็นายอมรดวงคำนางสาวกมลวันทุ่มล้อมนะฮะสร้างพระธาตุแถม100 บาทเนอะสาธุโอ้อันนี้มีนักหนาป่าปานเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดินตามมาแล้วเจอเนอะพี่น้องเนอะได้กินได้ทานมาแล้วก็ดีอันที่ตุลุงเพิ่นอ่านได้ออกอากาศแล้วก็มีเนาะหลวงพ่อมานิดได้อ่านเนาะแม่นางอมพร3 หงส์ร่วมตามบุญพี่น้องป่าไม้แดงหมู่2แถม1 โอ้วัดตัวพี่นิมนต์ขึ้นบนเลยครับขึ้นบนเลยครับเนอะนิมนต์เลยครับโอ้เพนนะโอ้ดีแล้วหลวงพ่อปูจาทำแถม1 ผูกเนอะแม่ศรีอ่อนนายธีรพงษ์นางรุ่งโรจน์นายรุ่งโรจน์เดชาติป่าไม้แดงดอยสะเก็ดแถม1 ตะกี้ก็มีแม่อ่อนแก้วขาวน้อยนะฮะตานไปหานายวัสันต์ขาวน้อยแถม1 นางปวงปรางนางนวลปรางหมื่นทำแสนทำบุญตานทำมาลัยโผดโลกตานไปหาพ่ออ้ายแม่
เพราะไอสี่มาแบบ1-2มานักติ๊กเนอสดาญาโยมทั้งหลายก็แม่ลำพันธาวันนะพี่น้องป่าไม้แดงทำบุญไว้กับตนกับตัวแต่100 บาทแม่นายอัมพลทาวันนะอันนี้ก็ทำบุญพร้อมครอบครัวป่าไม้แดงแถม100 บาทมีนางสาวจุฑาพรทาวันนะเด็กชายสิทธิพัฒน์นะสิทธิพัฒน์ทาวันนะในประภาในประพินวันทาวันนะแถม100 บาทในสวิททาวันนะตานป่าไม้แดงเนาะรวมทำบุญแถม100 บาทสาธุสาธุเอามาเลยญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ตึก5 โมงบ่เนอะ5 โมงแรง ตุลุงประกาศนี้ลูกหลานได้ยินหมดเปิ้นถ่ายทอดโดยจาก104.50 วัดฝายหินนะเปิ้นถ่ายทอดตลอดวันนะแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมไปจะเอาอย่างมานะโยมเนอะดินกีก้อนละ5 บาทพวงมาลัย19 บาทบูชาธรรมเต้าตามเจตนาบูชาผ้ามาที่นี่เลยเอาจัดตานไปหาพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะฮะอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะเพราะนั้นก็โยมจะบูชาธรรมจะบูชาดอกไม้ทูบเทียนหรือว่าจะบูชาพวงมาลัยก็เชิญเนอะตอนนี้ว่างพอดีป้อบุญเย็นก็มาแล้วตามอัธยาศัยเนอะจะทานน้ำทานธรรมทานอย่างก็ดีก็เชิญได้สังฆทานนี้คุณแม่มลิวันอุตตมานะนางสาวหาไทยชนกอุตตมาทานไปให้เทพบุตรเทวดาทานไปให้ผู้ลงรับดับขันไปอันมีนามมาก่อนป้ออุ้ยโถเนาะชัยวงศ์ป้อขนองอุตตมนายวรเชษฐ์อุตตมานายนพรัตน์ชัยวงศ์แล้วก็นายจรัญชัยวงศ์ที่ล่วงลับไปเนาะขอบคุณเนอะสาธุสาธุโอ้อันนี้พี่น้องเจ้าสมณสดาวัดกูแก้วธรรมารามเนอะตุพี่เปิ้นอาจารย์พระครูเปิ้นมาแล้วนะครับเนาะก็ได้ร่วมทำบุญไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ พระอาจารย์เน้นลักก็ยังฟังเทศอยู่เนอะอาจารย์ไม่ไหนอาจารย์ณัฐพรเปิ้นปูชาพวงมาลัย ทางบนนั้นก็หลวงพ่อมานิดกำลังฟังเทศอยู่ตานธรรมไปให้ญาติพี่น้องของเปิ้นตัวเนาะแม่มะลิวันอุตตมาก็ร่วมทำบุญตานไปหาพระอุ้ยโถชัยวงศ์โดยเนอะอันนี้ก็อ่านหมดแล้วกันเนาะถ้าว่าอ่านบัตรเต้าบัตรตันอย่างไรก็ส่งมาด้วย เพื่อคนเขียน7 คนตุ้ลุงอ่านคนเดียวอันนี้อ่านแล้วเอาไปก็มีนายสุทัศน์เด่นสถาพรนางสาวรสสุคนเขียวคำเขียวสันกำแพงเน้อร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์42 เมืองจำนวน200 บาทแม่อุ้ยตาสารพันบ้านสันกูแถม1 ซองแล้วก็มีทำบุญพระธาตุสี2 เมืองเกษณีดวงแก้วป่าป้องดอยสะเก็ดโอ้พี่น้องป่าป้องก็มาได้ป่าป้องนักมวยดังนะ นักมวยดังทำบุญพระธาตุสี2 เมืองก็แม่ขันแก้วดวงแก้วป่าป้องดอยสะเก็ดอันนี้ฝากตุ้นลุงหลวงพ่อมานิดมาเนอะก็มีนางอุบลชัยวุฒิตานไปหาป้อยุทธแล้วก็จสจสนี่ก็อำนวยแล้วก็จะ10 เอกพิรุณดวงแก้วนายประดิษฐ์นางนงนุชชัยวุฒิแล้วก็ผู้บริจาคไตก็ล่วงลับไปนะเอามาแถมมีแม่เขา ครอบครัวนางฟองคำติ๊บแก้วโอ้อันนี้แม่ฟองคำติ๊บแก้วเนอะจากดอยสะเก็ดนะแม่ย่อยสันสายตานไปหาเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนมาจากทิศทั้ง4แล้วก็ตานไปหาป้ออุ้ยอ้ายแม่อุ้ยขันสุยะตวยป้ออุ้ยถาแม่อุ้ยหมอกทะละถาแล้วก็นายอุ่นเรือนติ๊บแก้วเด็กชายสมชายติ๊บแก้ว
เด็กหญิงแสงจันทร์ติ๊บแก้วแล้วก็ในบำรุงนอลิศกันเนี่ยสาธุสาธุขอบคุณเนอะแม่ฟองคำติ๊บแก้วได้รับแล้วแล้วก็มีแม่บุญยวงแท่พันนี่ก็ร่วมทำบุญเนาะแม่น้อยเนอะแม่น้อยอยู่ทางบ้านฟังอยู่เนาะแม่น้อยขอบคุณนะแม่น้อยเนอะแม่น้อยแท่พันพี่น้องบ้านป่าเหี่ยวสันกำแพงร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองแถม500 บาทเนอะแม่น้อยก็มีเพิ่มเติมนะมีเพิ่มเติมแม่จันสมพันสมบัติอันนี้ก็ฝากตุ้นลุงมานิดมาเหมือนกันเนอะสร้างพระธาตุสีสองเมืองแถม100 บาทในพ่อเฉลิมชัยแม่เหลี่ยมแก้วก็ร่วมทำบุญศิรินามนะร่วมทำบุญแถม1,000 บาทนะด้วย1,000 บาทเนอะมาจากป่าคาดอยสะเก็ดโอ้ขอบคุณเนอะขอบคุณแม่บัวคำพิไลลาเนี่ยนี่ก็บ้านห้วยบอนตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ42 เมืองแถม100 บาทเอาเลยแม่จะเอาอย่างมาเอาขึ้นไปเลยถ้าอุ้มธาตุสุมาเนอะโกบลูอู้เปตาพรีเดี๋ยวเปตาพรีอารมณ์กันเลยเดี๋ยวพี่โอจะเต้นแล้วอารมณ์ตำบลเลยป่ะขึ้นบนเลยพี่น้องห้วยบอนดอยสะเก็ดแม่บัวคำพิไลล่านะฮะโอ้อันนี้ถวายตุ้ลุงยอม ฝากตุ้ลุงฝากหลวงพ่อมานิดมาเนอะแม่จันสอนพรหมพิจารณ์นะฮะก็พร้อมครอบครัวพี่น้องบ้านป่าไม้แดงดอยสะเก็ดแถม200 บาทเนอะโอ้เปิงหลวงพ่อมานิดว่าก็ผมมี5,000 ป่ายตุ้ลุงแต่กะอ่านมาเสี่ยงง่ายนะดูป้าอุ้ยอ้ายแม่อุ้ยคำพวงมาลานี่ก็ร่วมทำบุญโดยอันนี้จากโดยสุเทพร่วมทำบุญแถม20 บาทเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะพ่ออ้ายก็เหมือนการร่วมทำบุญแถม20 บาทสร้างพระธาตุดอยตุง แล้วก็มีแม่แสงล่าพรหมมาลาก็แถม50 บาทเนอะสายบุญของหลวงพ่อมานิดเนอะในบุญรัตนงนางศรีไพรดาวเวียงกันนะฮะแถม50 บาทเนอะมีเพิ่มเติมนายอุดมนางสมพรดวงอย่างนี้ดวงชัยยานะฮะบ้านป่าไม้แดงแถม50 บาทเนอะดอยสะเก็ดแล้วก็มีแม่ล่าบุญยังทาละถาอีกก็แถม100 บาทเนอะป่าไม้แดงเหมือนกันก็นะเนาะรวมทำบุญแล้วก็แม่นายอุดมนางเกษรทาวันนะร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีป้อสมหมายแม่ลำดวนเป่งโทร่วมทำบุญแถม100 บาทในสายบุญของหลวงพ่อมานิดป้อคำเมตตาอุตตมาแถม100 บาทบอดต้นนั้นหมายมีนายลุ่งโลดกัมปูคานายเกษรติ๊บนางเกษรติ๊บจันทร์นายวัชรวิทย์สนันวันไหวสนันไหวมันไหนเนาะสนันไหวมันเพิ่มเหมือนเนาะทุลุงสนันวันไหวก็เดี้ยเนาะบุญนะครับแม่ห้อยเงินเนอะดอยสะเก็ดแถม300 บาท300 บาทเนอะสายบุญหลวงพ่อมานิดพ่อคำแม่เอื้อยติ๊บจันนะฮะแม่ห้อยเงินแถม200 บาทแม่บัวคำกำปูคาสร้างพระธาตุอันนี้มาจากป่าตึงหลวงเนอะดอยสะเก็ด500 บาทด้วยแล้วก็มีนางเกษดามาลิบิดแล้วก็ทำบุญแถม500 บาทเด้อป่าตึงหลวงแล้วก็มีแม่บัวคำพิไลล่าอันนี้ก็ห้วยบอนแถม100 บาทแม่ยายบัวผายนายสมปรารถนายอดชมพูนามสกุลแบบเมื่อก็ได้ยินยอดชมพูเนี่ยเหมือนชื่อนักมวยร่วมทำบุญแถม300 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สี2 เมืองป้ออินตาเนาะป้ออินถาเนอสีพลอยพร้อมด้วยญาติพี่น้องร่วมทำบุญแถม50 บาทดอยสะเก็ดบาทตัดนั้นตุ้ลุงมานิษฐาวโรตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนำปัสถามา2 ลำรถตู้สำนักสงฆ์หอมบุญร่วมทำบุญดอยสะเก็ดแถม300 บาทเนอแม่วันเพ็ญดาววีบ้านแม่ห้อยเงิน100 บาทสร้างพระธาตุสี2 เมืองแม่จำนงสุวภาพแม่ห้อยเงินใต้แถม50 บาทด้วยสายบุญของหลวงพ่อมานิด5,000 ป่ายเรียบร้อยไปแล้วอันนี้อ่านแล้วเอาไปเลยแล้วก็มีครอบครัวของพ่อหลวงอดุล
ป้าหลวงอาดุลแม่สุทิมนะฮะเทียนเหลาแสนบ้านมอนโอ้พี่น้องบ้านมอนเนอะตำบลสันกลางอำเภอสันกลางแปลงบ้านมอนก็ตังท่านอาจารย์เปิ้นเทศม้วนเนาะทุเจ้าวัดบ้านมอนนั่นน่ะนี่300 บาทเนอะแล้วก็มีครอบครัวของพ่ออาดุลเหมือนกันอันนี้เปิ้นตานเดือน12ขึ้น13ข้ามเดือน300 บาทเนอะป้ามอนนะฮะป้าหลวงอาดุลแม่สุทิมมิเนาะแม่สุทิมเทียนเหลาแสนอันนี้ก็มาจากบ้านมอนเหมือนกันนี่เปิ้นตานไปเฮือแม่ป้าอุ้ยคำปันแม่ป้าอุ้ยป้าคำอายแม่จันสมนางสาวอัมพาแล้วก็นายวีรพงศ์นายอัศนัยเทียนเหลาแสนทำ300 บาทเนอะสาธุสาธุเอาดิกีมาเลยดิกีไปฟังปิกเตเนอร์โยมเนอะสถาญาติโยมก็เดี๋ยวก่อนที่หลวงพ่อมณิชจะไปขอเอิ้นในกรรมนิมนต์ครับต้องขอบคุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะที่เป็นสายบุญฝากตุลุงมานิดมาช่วยหอมแปลงพระธาตุเจ้าศรีสองเมืองณม่อนดอยนางแก้วอันองค์แรกก็คือพระธาตุเจ้าดอยตุงจากจังหวัดเชียงรายพระธาตุที่2ก็เป็นมวลสารจากพระธาตุเจ้าดอยสุเทพซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของเจ้าเชียงใหม่ฝ่ายเหนือก็ดอยตุงก็เป็นที่เคารพรักบูชาของจังหวัดเชียงรายเฮาลุงได้มาร่วมบุญที่นี่เป็นครั้งที่5และครั้งแรกมาถมฐานครั้งที่2มาสวดมนต์ถึงท่านพระครูชนลฐานพิทักษ์มาเปลี่ยนปื้นเป็นปูแผ่นปื้นสำเร็จไว้ปัดตุ๊กข่าวเดียวเหนื่อยข่าวแรกเนาะแต่เป็นอย่างบุญญาธิการที่เขาได้สร้างร่วมกันขอบุญทั้งหลายที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้าหรือปัจจุบันในวันนี้จงมาปกปักรักษาศรัทธาสาธุชนทุกคนที่ขึ้นมาทำบุญบนดอยนางแก้วเพื่อสร้างพระธาตุเจ้าศรีจอมต่อพระธาตุเจ้าดอยตุงและพระธาตุเจ้าดอยสุเทพพร้อมกับศาลาที่เขาสร้างประทับของพระพุทธรูปเจ้าศรีสองเมืองยังมีบัตรเซตด้วยตอนที่เขาจะยกชัดยกหยังของพระธาตุเจ้าศรีสองเมืองเขาจะขึ้นมาแถมกรรมวันนั้นก็มาวางสวดมนต์วางศิลาฤกษ์เมื่อได้บุญกุศลทั้งหลายพวกปักรักษาศรัทธาเมื่อได้อยู่ดีมีสุขจุ่มเนื้อเย็นใจเน้อเมื่อได้อายุมันยืนยาวนั้นจุงจักมีเตียงแต่ได้หลีสปีจิโยอายุวันโนสุขังปะลังจะปีกวัดละเน้อยินดีต้อนรับพี่น้องศรัทธาจากเชียงใหม่เนอะแม่พัฒนันเขาแม่ครูยากศนแม่เอื้อยสุติวงศ์นิมนต์พี่ครับเอาเลยครับ แล้วก็ตอนนี้หลวงพ่อมณิชจะปิกก่อนเพราะว่ามีเปิ้นจะมาถวายเพลที่วัดตยนะขอบคุณหลวงพ่อมณิชนะครับเนอะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมใครจะปูจาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เจอได้นะนักนาป่าป้านเนาะตอนนี้รายชื่อรายนามมีเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวจะได้มอบเวรประเขียนใหม่ให้กับท่านพระอาจารย์สมชาติท่านพระมหาจะได้อ่านเพราะว่าเปิ้นจบมหาตุลุงก็จบมหาเหมือนกันนะเป็นมหาการุณิโกมหาวิบาก นิมนต์เลยครับผมมันมาเกี่ยวกับจบมหาเนื้ออ่านจื่อนี่ แต่ต่อขี้ข้านอูแล้วนะตัวลงตื่นตั้งแต่ตี 3นะ2 คนพี่น้องนี่โอ้มากำไม่อูเปิ่นตั้งแต่เจ้ามาละน้ำลายแห้งหลายรอบแล้วเองแม่ก็อนุโมทนาบุญนะขอบคุณครูบาอาจารย์ตัวลงท่านพระครูมานิดแต่เจ้าก็เปิ่นโทรมาให้กำลังใจฮัลโหลอีนะเขาก็ว่าเปิ่นบ่รายงานตัวเขาก็เจริญพร ผมนะก็ได้กัดเอาไปเอามาเป็นครูบาอาจารย์ท่านพระครูมานิตถาวโรท่านพระครูได้เมตตาปาคณะศรัทธาญาติโยมมาละก็จะกลับก่อนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาศรัทธาพี่น้องก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่เนอะหลายคนมาบอกโอ้ตัวเจ้าอย่างมาน้อยแต่ว่าวันนี้พระวาทีแม่ขจารย์ของเฮามีงานศาสนกิจที่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูปฏิภาณธรรมทินตลอดถึงครูบา40,000หลายรูปหลายองค์เปิ่นไป
โดยเฉพาะเจ้าอาวาสทุกวัดเนาะเปิ่นไปร่วมงานทีเดียวกันก็เลยเป็นว่าเขาบอกหันว่าครูบาอาจารย์แม่ขจารย์เวียงปะเปามาเนาะเข้าใจกันตามนี้เนอะก็เดียวก็จะมาละเสร็จภารกิจพุ่นประมาณบ่ายๆพุ่นจะแล้วนะ2 งานเป็นงานใหญ่ตึงนั่นเลยก็เข้าอกเข้าใจครูบาอาจารย์ที่มาที่นี่บางผ่องมารวมบุญโดยก็โดนใจเฮอมาช่วย ช่วยพิจารณาภาพฝังสกุล ช่วยกันเนาะนี่ก็เหมือนกันสวะหันก็ไปหันสวะหันก็ไปหันช่วยกันเนอะขาดตรงไหนก็ช่วยกันเจ้าเอาเปิ่นหอมมาหอมมาหอมหันเลยอีแม่เดี๋ยวจะอ่านเฮ้อเลยจ้ะเฮ้ยน้องเปิ่นเช็คก่อนคุณครูเปิ่นเช็คก่อนคุณขจรพวงศาสตร์จ้ะแม่เนาะพวงศาสตร์เนาะเปิ่นก็ให้หอมมาเนอะอันนี้เปิ่นปูจาผ้าปังสกุลตัวอันนี้เรียบร้อยแล้วอะไรโอ้เรียบร้อยใส่ไปเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ก็ทยอยเข้ามาพร้อมกับศรัทธาญาติโยมของเปิ้นก็พี่น้องเฮาเนอะเจ้าเอาละขออนุญาตอ่านชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมนางชาวพิชาพรจันทร์คำตันไปหาป่อสมชายศรีนวลเนาะอุทิศบุญกุศลและก็รวมเป็นมหากุศลสร้างพระธาตุโดยนางวรัญญาทิพย์เย็นตันไปหาเจ้ากรรมในเวรอยู่นี่ได้2 งาน 2 บุญเด้อน้อมถวายกันเทศน้อมถวายกันเทศท่านสามเณรรัตวัดสันเหมืองปุ้นนะเอาติดมาเพ่เนอะตุลุงเอาคืนก่อนครอบครัวปล่อยอินแก้วแม่สีไลตานไปหาเทวบุตรเทวดาแล้วก็ปอดทิพย์แม่เถิงปอพัดแม่จันอันนี้ก็ร่วมสมทบรวมบุญกับพระธาตุสี2 เมืองไปเลยตัวเจ้าแบ่งแรกแหละจำเป็นเนอะเดี๋ยวกันปูจาผ้าอะไรปูจาผ้าเนาะเดี๋ยวก่อนเนอะยงเอานี่แหลกนี้ก็ได้แหลกนี้ก็ได้เอาแหลกเลยแหลกเลยไปลืมเอาใส่คืนหืออาตมาเด้อส่งมานี่เดี๋ยวจำนี่เนี่ยอันนี้เนาะอ่านกระดิ่งงานนี่ก็เตะทำละ1 2ไหมจากสัตว์ศรัทธาญาติโยมที่จะตานเปตพี ที่จะฟังทำเปตพีก็เดียวเอาเอายอดรวมกันจุดเดียวเอาขึ้นมาบนนี่เฉพาะทำเปตพีท่านที่ดาครัวที่จะตานทำเปตพีแห่ม15 นาทีเราจะได้เริ่มจุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลแล้วก็ฟังธรรมเปตพีเนอะตอนนี้นิมนต์ตั้งลุ่มขั้นเวลาไปก่อนแห่ม15 นาทีไผ่ที่จะตั้งใจจะตานทำเปตพีก็แห่ม15 นาทีเอากันติเกียมลูกบ้านมาเอาฟังธรรมผูกเดียวพอละเนาะที่จะตานทำเปตพีกันทำกันเตดยอดนะเอารวมกันจุดเดียวเอาขึ้นมาบนศาลานี้เฉพาะทำเปตพีเนอะนิมนต์ตั้งลุ่มแม่น้อยมาเอาสตังค์ทอนกรรมที่แม่เอาใบปันมาถามแลกตุลุงไม่นี่สาวบาท แล้วไอ้แม่ทำบุญ200ทอนไป700เนาะถูกก่อนมาเอาตังค์ทอนด้วยแม่นู่แม่น้อย โอ้ใจเกิน100นะใบปันมาแตกครับผมอนุญาตเรื่องบางสกุลนี่ญาติโยมจะปูจาผ้าแต่กี้มีโยมจากเชียงใหม่เปิ้นมาเกยห่วมกับท่านเจ้าคุณวัดอุปปาวัดบุพารามบ้านเปิ้นอยู่ข้างวัดจะปูจาผ้าบางสกุลก็ติดต่อที่โต๊ะคณะกรรมการปูจาแล้วก็เอามาวางตอดที่หน้าหูปท่านเจ้าคุณ
แล้วก็นิมนต์พระมาพิจารณาฮื้อเนาะตามนี้ตุลุงนิมนต์ประกาศ3-4อย่างนี้ไปเรื่อยๆโยมเพิ่นบ่เข้าใจเอาไปเมาจังอื่นมันจะงงนิมนต์นะครับนิมนต์ครับตะกี้ขอแก้ข่าวน้อยว่าแม่น้อยเปิ้นหอม200บาทใจเนอะอันนี้เปิ้นหอมดินกี200ก้อนเป็นอยู่1,000 บาท ก็เดี๋ยวหนุ่มๆนะฮะ3-4 คนเดี๋ยวไปเอาของทั้งรุ่มมากำเด้อแม่เปิ้นเอาของมาบ่ไหวเปิ้นมาถวายเพลโดยหนุ่มๆพี่นันก็ช่วยกันแล้วเด้อแม่แสงจันทร์สมรูปพี่น้องบ้านป่าคาเปิ้นได้เอาของมา3-4กัดตะกร้าก่อนนะไปช่วยกันกำจะช่วยกันยกให้แม่กำนะพี่น้องบ้านป่าคาดอยเชิงดอยสะเก็ดนะฮะญาติโยมจะปูจาดิงกีจะปูจาธรรมปูจาพวงมาลัยปูจาผ้านะเจริญปอนได้นะโยมเด้อปูจาผ้าใดตุพี่เพิ่นรออยู่นี่แล้วน้ำกินน้ำใจก็ขอเชิญได้เนอะพี่เนอะสดาญาติโยมทั้งหลายกินตานหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจะได้สบายเกิดสุขไปหน้าแต่กี้อีพ่ออายุ86เตียวขึ้นมาพูดโอ้นับถือน้ำใจได้แต่เอาญาติโยมมีแม่จันแก้วพรหมมาตันไว้ไปหน้าแถม1 ซองแม่เขียวเสาแก้วห่วมทำบุญเกาะแถม1 ซองเนอะขอบคุณเนอะปูจาธรรมได้แม่เนอะภายจับตานธรรมนะโยมเนอะกำเดียวตุปิโอเพิ่นมาแล้วท่านอาจารย์กำปนาฏนะฮะวัดบ้านต้อเพิ่นมาแล้วเป็นนอนเนื้อเชื้อไข่พี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวพ่อจะเทศธรรมนะฮะก็พายจะห้อมกันเทศเจิญเนอะรวมกันเลยเปตาพลีทำเพจเนอะโอ้ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วหรือว่าท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวัดห้องกูพร้อมในคณะศรัทธาร่วมทำบุญโอ้เพิ่นเอาโฮงตาลมาดูตุพี่มหาเสาแก้วเพิ่นเอาโฮงตาลมาด้วยห้อมกันเทศเดี๋ยวจะเล่เดี๋ยวไปที่หลวงพ่อไปที่จันทร์พระครูเอาสลุงมาแม่พ่อวันลบแม่แก้วเข็มราชตันทำเปตาพลีแต่100 1 ซองเนอะแล้วก็มีพ่อแสวงแม่บัวชุมพวงมาลาพี่น้องบ้านขุนลาวสร้างพระธาตุ42 เมืองจำนวนแด่ม150 บาทพอจะห้อมการเทศมินี่นโยมดูการเทศทำเปตาพลีมีก็แม่มาแล้วก็เอาเลยแม่ห้อมการเทศกะแม่หยังฮะแม่ลำไมหอมแด่ม100 บาทเปตาพลีมาเลยเท่าใดก็ได้แม่มาแม่อุ้ยเฮือนเข็มมาราชบ้านแม่ขจารนะฮะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองแถม100 บาทไม่หอมกันเต้นะสาธุมีแม่วิไลขันแก้วก็ร่วมทำบุญพี่น้องขุนลาวปูจาดินกีแถมซาวก้อน100 บาทนะแม่เด้อสาธุนะแม่เด้อรากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษามั่นคงนะแม่เด้อมันเหมือนมหิมสีมานั่นกะคนนี้เนี่ยเพิ่นมาแสดงตัวแล้วอีแม่เพิ่นโทรมาถามทำนิพพานสูตรนะได้พี่น้องคุณล้าวเนี่ยได้แล้วเนอะเนาะขอบคุณแม่เนอะนั่นกะดีแล้วโอ้ขอบคุณเนอะเป็นว่าเพิ่นเป็น FC ตุลุงวิไลแม่วิไลนะฮะขันแก้วรวมทำบุญพี่น้องขุนลาวนายณัฐพงศ์พัฒนาพันชัยเนอะร่วมทำบุญแล้วก็นายเชิดนางชิดนัฐานะฮะเขมราชสร้างพระธาตุเจดีย์200 บาทนะฮะอันนี้พี่เพิ่นร่วมทำบุญหอมดิ้งกี100 บาทเนาะแม่อย่างก็แม่สุพัฒน์เนาะสีสมงามเนาะสีสมงามสีสินงามมีสินงามขุนลาวเนาะร่วมทำบุญ1 ซองแล้วก็อันนี้ก็สร้างนางสุทัศน์มีสินงามแถม1 ซองเนาะสาธุเนอะการเต้นเอาเลยการเต้นเลยครับโอ้ขอบคุณทุกพี่เนอะวัดห้องกูน้ำปานนะจอมฮะเลยเจ้าแม่อย่างถวายจ้ะขอบคุณแม่ครูธัญญาเนอะทีนี้เปิ้นถวาย
อันนี้รวมเลยนะรวมเลยโอ้ขอบคุณแม่ครูยาเนอะแม่ครูธัญญาเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะอ๋อขอบคุณเนอะโอ้ตุลุงได้กลมบีบแล้วกลมบีบนี่เป็นภาษายองเนี่ยโยมพัฒนันถวายไฟฉายตุลุงขอบคุณเนอะขออนุญาตกำหนอตุลุงเอาเลยครับนิมนต์นะครับพ่อศรัทธาเฮาตันทั้งหลายที่มาผสมจุ่มนุมกันบนนี้ไผ่บะมีที่นั่งที่เจ้าเก้าอี้มีตังเหนือศาลานี่เนอะมาเอาไปได้ถอดไปนั่งที่ไหนก็ได้ตามใจท่านทั้งหลายจะนั่งตัดหนึ่งตัดใดเอาปึงใจว่าอนุโมทนากับเจ้าภาพโฮงตาลน้ำบะเป้าแล้วเขาจะกินได้วะนี่อันถามว่ากินได้นี่คือเป็นวัดบ่ได้ กล้องได้ละไผ่ได้พวงมาลัยมาก็ไปกล้องเนาะไผ่บะหมี่ก็มาปูจานี่ได้เนอะไผ่จะหอมกินหอมตาลหอมกันเตศทำเปตพีก็เดียวจะได้นิมนต์ตู้เจ้าเสียงดีจากเวียงป่าเป้าไปอยู่วัดบ้านต้อเนาะบ้านต้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทศนาเขาก็หันก็ในเฟซในไลน์ว่าคิมหันเอกวุฒิกำลังมาหันตัวแต้วันเนี้ยเปิ่นว่าเตศมัดซีนี่ปัดตอดดินขอลั่นภาพเสียงดีก็ได้จะได้ยินได้ฟังกันท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมแต่อาจารย์บรรยงจะเป็นเจ้าภาพเก้ากันเตศในวันนี้บัดเดี๋ยวนี้ใครได้จิตอาสาตีบาแข่งแห่งเก้าสัก2 นายมาช่วยกันเก็บครอบเก็บครัวที่เปิ้นตาลแล้วเดี๋ยวอ่านเลยประเด็นนี้มันเป็นละหุปัญจะอยู่ตุลุงยองเข้าใจกับละหุปัญจะเนี่ยก็ยังบ่28นะ คือละวุ่นละวืออยู่บ่ฮู้ยังเป็นอย่างเตื้อกะเดียวขอต้านทั้งหลายเซาะเก้าอี้หาที่นั่งที่เจ้าเนาะห่มมีไหนก็นั่งหั่นเด้อข้างศาลานี่ก็นั่งได้หมดเดี๋ยวเราจะฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันขอบคุณครับตุลุงนิมนต์ต่อเลยครับขอบคุณแม่นันเนอะแม่วรรณาเนาะอ๋อแม่พรแม่อภรยินดีเนอะภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวโนสุขังปลังขอบคุณนะแม่เนอะขอบคุณเนอะเดี๋ยวประกาศที่ทำกรรมว่าขอบคุณโยมพัฒนันวิจิตรไพศาลนะอาจารย์หาเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็โยมพัฒนันวิจิตรไพศาลร่วมทำบุญในวันนี้โดยแถม200 บาทเนอะเพิ่นทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อปันแม่ยานะอย่างนี้และก็คุณแม่จันฟองเทพมาลัยโดยเนอะพ่อบุญยืนแม่สีนายสีในคำอุ่นเรือนตัวยเนอะยานะตื้อนะ200 บาทนะฮะตะกี้แม่จันเพนคำโพธาเพิ่งก็ฝากทำบุญมาเนอะแม่จันเพนแม่จันเพนคำโพธาร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาแม่แก้วสิรินันทาแล้วก็พี่ผ่องศรีสิรินันทา200 บาทเนอะสาธุเดี๋ยวนี้มนอาจารย์ได้อ่านกันนะตอนนี้เนอะก็ขออ่านชื่อก่อนเนาะถ้าครูบาอาจารย์มีรายการอย่างจะแทรกเข้ามาก็แทรกเข้ามาได้เนอะถึงปนานที่ประชาสัมพันธ์ตัวซึ่งตอนนี้ก็ขออนุญาตอ่านชื่อเสียงเรียงนามผู้ที่เปิ้นให้เปิ้นหอมใส่เข้าไปเลยลูกตานพระธาตุดอยตุงบ้านขุนลาวนางสุทัศน์มีสันงามเนอะตานมาพระธาตุดอยสุเทพอันนี้เปิ่นหอมพระธาตุเนาะเปิ่นเขียนว่าเป็นพระธาตุว่าอันตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนาะหลายคนก็ว่าหันว่าโอ้เปิ่นเอาพวงมาลัยมาจากไหนจากใครได้ไปห้อยอย่างเปิ่นเหมือนกันเนอะพวงมาลัยอยู่ที่เนี้ยที่ประชาสัมพันธ์อยู่ที่นี่อีปอยแม่ตั้งหลายปูจาเพื่อจะเอาไปห้อยที่เสามงคลเนอะปูจาได้ที่นี่เจ้าอีแม่หอมอย่างเจ้าก้อนอิฐเนาะก้อนอิฐ40 ก้อนเนอะอนุโมทนาสาธุคุณนายณัฐพงศ์พัฒนาชัย
นางเชิดนัทธาเข็มราชนะร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมือง200 บาทจากดอยสะเก็ดแม่วิไลขันแก้วบ้านขุนลาวปูจาดินกี่สาวก่อนเนอสาธุอนุโมทนาบุญแม่อุ่นเฮือนเข็มราชบ้านแม่ขจารร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมือง100 บาทมูลสถาปอดแสวงแม่บัวชุมพวงมาลาบ้านขุนลาวร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมือง125 บาทเด้อสาธุอนุโมทามิปอวันลบแม่แก้วเข็มราชตาลเปตพีมูลสถาพระครูมหาเสาแก้ววัดหลองกูคณะสถาวัดหลองกูพร้อมญาติธรรมนำลงตาลมาร่วมบุญถวายจตุปัจจัยร่วมสมทบสร้างพระธาตุสีสองเมืองแหมนะแม่เขียวเสาแก้วตาลไปหาแม่ธรณีเจ้าติเจ้าตางว่าไปใครเข้าจันแม่เสาแก้วเหมือนกันนะทำบุญรวมทำบุญพระสีสองเมืองแห่มมูลศรัทธานายบุญศรีนางสุปราณีธามันพร้อมบุตรหลานนายอภิวัตธามันถวายทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล300 บาทเนอะรวมบุญตีดอยนางแก้วที่นี่จ้าแม่พวงมาลัยเอา19 บาทเนอะ20 บาทบัตรได้ทอนนายสุรินทร์นางลิมเกี้ยวพัฒนชัยพัฒนพันชัยเนาะสร้างพระธาตุสีสองเมือง500 บาทพ่อวันลบแม่แก้วเข็มราชเนอะพ่อวันลบแม่แก้วเข็มราชบ้านขุนลาวรวมสร้างพระธาตุสีสองเมืองแห่ม500 บาทเอาพระเอาลักเดินแอวหาศรัทธาญาติโยมเนอะแม่ครูเหรียญทองจันทีถนนมหาโชคจ้างเผือกเกียงไม้ร่วมบุญสร้างได้หันกำเนี่ยเนาะได้หันตุลุงยองกำเนี่ยนางบัวเขียวสุวรรณศรีก็รวมบุญพระธาตุสีสองเมืองตาลเป็ดตะพีตยโยมแม่วัชราวันสุขพินิจพร้อมบุตรหลานรวมทำบุญพระเจดีย์สีสองเมือง500 บาทอุ้ยเป็นฝากมาอุ้ยเป็นฝากมาฮื้อเนาะเอาฝากมาอย่างว่าอย่างก่อนจ่าสาธุมาริวันถวายเจดีย์สีสองเมืองตาลไว้ไปหน้าแม่อุ้ยฝากมาอันนี้พระเจ้าสีสองเมืองแม่ยุพินกาวิดำรวมทำบุญ120 บาทนะตะกี้แม่หลวงอะไรอย่างนี้แม่อุ้ยยอดมะลิวันเนอะใส่เข้าไปบริอ่านนางยุพินแสนมโนลักษ์บานท่อปาตันรวมสมทบทุนสร้างพระธาตุสีสองเมืองพัฒนาที่นี่แม่คำพงยานะนะนี่ก็รวมบุญกันมาตอนนี้พวงมาลัยเจ้าแบบไปคล้องติดเสามงคลเลยเนอะก็เดี๋ยวก็จะได้พิธีก็จะได้เทละอีแม่นายเจริญนางราตรีถวายการไปนะสาธุครับตอนนี้เวลา10 โมงพอดีก็จะได้เริ่มทำพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลแล้วก็ฟังเทศน์ธรรมกันเปตพีศรัทธาก็ประจำที่เนอะท่านที่จะได้ร่วมตานทำเปตพีก็เอากันทำมาจุกันตั้งบนนี่ประเด็นนี้เนอะการเทศน์แป่งสั่งมาที่จะบูชาทำเปตพีก็เอากันเทศน์มารวมกันตั้งบนนี่กำเดียวจะได้เริ่มพิธีแล้วส่วนที่ปันปอนก็ช่วงที่ฟังธรรมก็สงบก่อนถ้าว่าฟังธรรมจบเขาก็ก้อยมาตานต่อตลอดวันค่ำวันนี้นะศรัทธาญาติโยมเนอะถ้าว่าจะทำบุญก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าบ่มีการประชาสัมพันธ์ที่เขาจะตานช่วงฟังธรรมเขาก็เคารพธรรม
เปิ้นว่าบ่นับตุก็นับผ้าเหลืองบ่นับต่อเฟืองก็นับถือเข้าเนาะอันนี้เฮานับถือนำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ตั้งอกตั้งใจนั่งห่างกันน้อยก็ได้เป็นอย่างเว้นระยะห่างบ่ต้องใกล้กันล้ำนั่งห่างๆเก้าอี้เป็นอย่างดีระเบียบเรียบร้อยต่อไปจะได้ฟังธรรมแล้วเนอะเอาหาที่นั่งเห็นเนอะหาที่นั่งประจำที่ดีนั่งเก้าอี้นะมันนั่งได้เมินดีญาติโยมเนอะนั่งเก้าอี้นั่งได้เมินสบายได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลวันนี้มีปูจานใหม่เนอะวันนี้นะจะเป็นไผ่มหวนเนอะวันนี้มัคคณายกแปลว่าผู้นำทางเอาเรียบร้อยแล้วเนาะศรัทธาหาที่นั่งจะได้ฟังธรรมส่วนทำบุญก็ทำไปนะตามบรรยากาศธรรมชาติแบบม่วนกันเนี่ยอย่ามันม่วนใจดีนะนิมนต์องค์เทศอันนี้ธรรมาสน์นี่ใหญ่ที่สุดนะศรัทธาสี่เหลี่ยมนี่เป็นธรรมาสน์เนอะเนี่ยเพื่อจะเทศบนเนี่ยได้แจงหน่อยลบไปแจงหน่อยศรัทธาจะขึ้นมาทางบนไม่ไหน7 เมตร 70กว่าเนอะธรรมาสน์ใหญ่ธรรมาสน์หลวงนิมนต์องค์เทศท่านพระกัมปนาถกิติวิสุทโธวัดบ้านต้อเมืองลังอำเภอเมืองเชียงใหม่ไหนโยมแม่ขึ้นมาบนนี้จะได้จุดเทียนท่านพระครูวัดแม่ห้องไคท่านพระครูชลทานจะได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนาะได้อาราธนาไหว้พระหับศีลแปลนลำดับไปศรัทธาเขาหาที่นั่งเนอะเพื่อนจะฟังธรรมแล้วเนอะจะฟังธรรมแล้วเนอะหาที่นั่งกันวันนี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจะเป็นเจ้าภาพกันเทศขอได้รับเกียรติจากคุณแม่โยมแม่ของท่านพระครูได้จุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 พระการพี่นานคำมูลอยู่ทางใดหาเจิญทางบนเนอเอาสอดตะกันนี่ได้นี่ก็มีพี่นานคำมูลมาทางบนนอตอนนี้คุณแม่ของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ตามเตียนตามธูปละขอเจิญเฮาท่านทั้งหลายได้ประนมมือขึ้นเนอก็ได้จะได้ฟังธรรมเปตพีพร้อมกันถอดออกมาตามธูปนอศรัทธาที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็ได้เอาฟังธรรมเปตพีด้วยกันนอพอเดือน12เหนือมาฮอด13ค่ำวันนี้ละวันฮือก็จะเดือนเพ็งละอันส่วนตาลที่วัดเขาก็จะไปตาลที่วัดวันนี้เขามาตาลที่ม่อนพระ42เมืองตั้งใจจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอทั้ง2 รูปต่อไปขอเชิญคุณแม่ได้ตามเตียนส่องธรรมตามเตียนส่องธรรมอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ประนมมือขึ้นพร้อมกันเนอเขาจะกราบพระพุทธเจ้า3 ครั้งก่อนกราบ1กราบ2กราบ3ว่าตัวก่อนเนออิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิศรัทธาทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายฮับศีลอาราธนาศีลพร้อมกันเด้อเขาจะตั้งเก้าฮือแล้วจะสวะฮือศรัทธาทั้งหลายว่าคนเดียวแล้วนะมะยังพันเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเตสรณะคัมมานังนิธิตังนาทิปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอาตินนาตนาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจลาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ
มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปันตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปันตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสุลิญาเลยอันว่าภาสุลิญานินาเลยก็ขึ้นมาเกิงคอนจักดาไกลเถิงตอนเตียงบดใจน้อยบัดนี้ผู้ขามอนน้อยมอนน้อยตั้งหลายตั้งเด็กยิงใจถ้าลามแล้วแถวเท่าตั้งนักบวชสะลมเจ้าจุตนตนก็มายอมมือพนมก่อนขออาราธนาลูกศิษย์พระจินวรโตนผ่านเผาขึ้นนั่งตีสะอาดแนบนิดนั่งเฝ้าแล้วเตสนาธรรมเพื่อบรรเทาความสลังสังกาแห่งบุญลาศรัทธาเป็นไปนายที่จักหือตานหนอไปเอ็นนาขออาราธนาลูกศิษย์พระแก้วเจ้าตั้งสามประการตนงามสะงาคืนนั่งที่สะอาดแล้วก้อยเตสนาธรรมไปจะหลอนว่ามีละนำกรรมทำกาบเก้าก็ขออาราธนาตานเจ้าใส่สัก6 7 8 9บางจะหลอนว่าอิดในก้อยยอบยังถอกฉันน้ำแล้วก้อยตั้งนะโมไปนิปานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะลาไสยังปันติโตตังโนมะกังอุทิสิตุงธรรมังธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมานามัสสิกาวันตากราบน้อมตามดวงดอกซ่อมมาทุบุภาตัวข้าม่อนน้อยกราบไหวตุนสาติรัตนา3 ดวงแก้วเจ้าตนเป็นโลกาพุทธาเป็นเจ้าพระธรรมรัตนะไหวเจ้าพระสงฆ์ครูบาสังฆะตนมีศีลเส้นครงดีป
พ่อแม่เคารพนบเก้าเกษีอาจารย์ครูดีสั่งสอนม่อนค่าปู่ย่าตายายลุงแอวน้าป้าฟูงญาติกาเคารพเอาดอกไม้หอมทูบเทียนวางนบใส่บนขันอันใบงามกราบรัตนะพระเจ้าแก้วทั้งสามเป็นสิ่งดีงามสถานที่นี้สถานที่นี้นามันทุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่องค์พระเถรรัตนทลัยแก้วเจ้าทั้งสามประการยกย่อในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นบรมครูเก้าเงาแห่งโลกทั้งสามขอถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการจุโตนจุวรองค์ด้วยความเคารพยิ่งถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมที่เคารพนบน้อมไว้เหนือกระหม่อมจอมเก้าเหนือหัวเจริญปอนบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังคนดีทั้งหลายทุกคนทุกท่านวันนี้อาตมาภาพได้รับเมตตานิมนต์จากท่านอาจารย์พระครูได้มาเทศน์น้ำเทศน์ธรรมเปตตพีจะได้ตานทำเดือน12เป็งโดยวันนี้นั้นท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมด้วยโยมมันดาพร้อมด้วยพี่น้องศรัทธาญาติโยมสัตธิวิหาริกอันเตวสิกของท่านอาจารย์พระครูศรัทธาจุคู่จุคนที่มาผสุมจุมนุมกันที่นี่มีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือจะได้น้อมถวายบุญอุทิศเถิดเถิงแก่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสุนทรประยัติวิกรมท่านอาจารย์ทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันธวโรอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดดังนั้นญาติโยมจักอุทิศบุญกุศลทั้งหลายเถิดเถิงแก่อีพ่ออีแม่ตู้เจ้าพระสงฆ์องค์เนนได้มาปัตตานุโมทนาดังนั้นเจิญศรัทธาญาติโยมได้ตั้งจิตตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมบุญอุทิศภัยที่ยังไม่ได้หอมกันเทศน์ก็ขัดใจเนอะเพราะว่าเสียงมันจะบ่ออกนะญาติโยมในช่วงระหว่างที่เทศน์ญาติโยมก็มาหอมได้ตลอดเพื่อที่อาตมาภาพก็จะได้ร่วมบุญด้วยกันวันนี้จะเอาก้ากันเทศน์อย่างเดียวปิกจะทุปัจจัยจะร่วมบุญกับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมด้วยคณะสงฆ์เจิญศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านบ่ได้หอมก็หอมอยู่ตังลุ่มก็หอมตังลุ่มเนอะเอาละดังนั้นเจิญทุกคนทุกท่านฟังเทศน์ฟังธรรมได้พร้อมเพียงกันณโอกาสบัดนี้ยอกอนเคินกายกาวเกสาภิวัตวันตนาพันวายโครโลปัชชายศยิงยอนเน
ต้อมปุจจาโกแม่ดอยนางแก้วโพเป็นเกิดอาตาจิตและวิญญาณลูกน้อยสายใหญ่ได้ห่วงเต้าเจ็ดปอนนะผูกพันอยู่กะคอนจุมือนอคืนวานหานิจจังบอดเตียงมาอันสัจจกลายกลับเกิดพินนายังความตายเป็นเกิดกายมาเพศแผกไปคือดังลูกปัดน้ำหอกแล้วตักแทมจะติก็จัดตั้งเป็นคนเปียที่แผ่เต็มโตบ่มีอันสงสารทองเตียวแสนจัดเหมือนคือดังลูกปัดน้ำถอกแล้วตักแทมเสียงสา
นเสียงแหบพายโหยหาเสียงพิลาเปตนาลำหายเสียงญาติหิวโหยหอดลายทเวศวางโศกานะโมตัสสะปังกัมวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนลงโกเทเทโสติทันตินติอิมังธรรมันเตสนังสัทธาลัญจคะเหวิหลันโตเปิมปิสาลังอารัมภากเทสิสาตัมโวฟังดูแลสัมโพเลสาตั้งหลายตั้งยิงใจหนุ่มเทาอ่านมานั่งเฝ้าฟังธรรมจงได้จำชื่อไว้เธอเป็นร่มใหญ่เงาบังเก้อว่าอย่าเลี้ยวหลังสูบสาบจักเป็นบาปปันดามก็อย่าจะกรรมน้อยใหญ่คนนั่งไกลจะแก้นใจอย่าตะไหลสอดคือจังปะเฮอนอลืมทำจากเป็นกามตัวไตบ่เฮอได้ไกลเนรปานจงอธิษฐานใจเฮอมันเกิดสอดดันตัวธรรมดังเฮาจากนำมากล่าวเฮอท่านหูข่าวตามมีและนาสัทธาอันว่าสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าติโลกากันว่าใดตัดพระญาแจ้งจอดถึงยังยอดสัพปัญโยก็พาโลภยังพระญาเป็นปิสารเธอเป็นเหตุก่อไขข้าอุบแก้วเทศนายังกถาอันนี้แลกิลาดังเฮาจากหูมานี้ยังมีคืนหนึ่งใสอันว่าพระญาใหญ่พิมพิสารก็มานอนสำลานใส่ญาติในห้องราชเรื่องงามการว่าเถิงปัจฉิมยามมาหลอดเต้าก็สอดขนิ่งหายังเปตาบันดาพี่น้องอันตายจากของเมืองคอนว่าจะเอาโตไปเกิดที่ผาเสดเมืองสวรรค์เลอว่าจะเอากันไปไม่ตกอยู่ใต้อบายนั้นจะเต้าก็พิจารณาตามเหตุก็หูแจ้งเจตในหรทัยว่าคนยิงใจในโลกแลกกันความนาจากเมืองคนย่อมมีแต่กุศลกับบาปโดยขณะปะปาย
แม้นคนใดใจกว้างโหมก่อสร้างตั้งบนต้านไปหนุนติดต่อหากสิ้นก่อหัดใจภาวนาไปบอกขาดการกล้อยกล้าจากเมืองคนเตียงเอาโตนเมื่อเกิดยังที่จันฝ่าเลิศไปบนปันดังคนใจบาปตายละคาบบำบายย่อมพันภายไปเกิดในกำเนิดอบายนั้นจะแลนามทาตนั้นพระยาปิมปิสารนาโตนยศใหญ่ก็เกิดควายไปมาว่าญาติกาพี่น้องอันตกอยู่ห้องบายเฮาจะคงควายดังเลือเล่าเพื่อเฮอปนไม่เอาขังเข็มก็ว่าได้นาได้ลานี่กะพรากโยกย้ายจากตั้งผ่านไปสำลานเสพสางในวิมานกว้างเมืองสวรรค์นั้นจางการว่าแต้วเกิดไปแม่บอกขาดก็หูขวาดได้ใจว่าปุกกะละคนใดในโลกภัยบ่ยิ่งกว่าสัพปัญโยกวนไปโจดอำทีเฮอเสียงตีสังกาแดเตอว่าอันก็มิแลการว่าเถิงวันโลนลุงเจ้าเต้าก็เฮอจะแจงแต่งดาอย่างโพจนาปิกขาหานแล้วป่าปริวานนะโมวันหมู่เข้าไปสู่ขันตะกุเตย้อนจุลีใส่กล่าวไว้พระพุทธเจ้าตนมีมหากุณาย้อยังปุจนาหลายแหล่น้อมเกณฑ์แด่สัพปัญโยแล้วก็นั่งอยู่ที่อันสมควรแก่ตนก็มิแลเมื่อนั้นพระญาปิมปิสารนาโตนผ่านแผ่วยกมือไว้แล้วยังสัพปัญโยอันจักถามโดเฮอแจงเฮอแล้วแห่งติสังกาก็กล่าวว่าพันเตภกวามข้าแด่สัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าแก่โลกาผู้ข้านินามาเกิดลอดหายังยอดวงศาก็ปิตามบรรดาพี่น้องอันตายจากของเมืองคนป่าเอาโตนไปสู่โลกไปนาล้างพ้องก็ใจแก่การตั้งบนบ่ทาโลนฮึกหยาบเว้นจากบาปปะกรรมการดับขันความนาเตียงจากใดไปเกิดจันฟ้าเมืองสวรรค์ล้างพ้องก็จากใดชักการมากบาปกันตายจากเมืองคนอกุศลจักจองเตียงไปเกิดห้องบายพอองก็มาเป็นอสุรกายพิเพศเสวยทุกขเวทเวทนาหาสั่งมาจะกินบ่ได้เลือไปใหม่ในอเวจีย้อนกรรมบ่ดีจักจ้องได้ทุกโศกต้องเลือลายจะคงควายดังเลือเล่าเพื่อเฮอเขาได้พ้นจากอบายนั้นจะปะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าที่โลกาการ
รปรัญญาปิมปิสารธรรมดังนี้แล้วจะไขข้าอุบแก้วเทศนาแลว่าดุลามหาราชผู้เป็นเชื้อชาติกษัตริย์อันว่าปุคละยิ่งใจน้อยใหญ่มีใจเกิดไข้ขนิงหามยังความกตัญญูตาเพื่อแผ่เกิดเติงหาพ่อแม่ตายายตั้งเชื้อชายพี่น้องอันตายจากห้องเมืองคอนก็ควรกระทำกุศลภายแผ่อุทิศแก่เขาตั้งหลายแม้นว่าไปทุกข์อบายทุกข์ยากก็จักได้พรากที่ทุกข์ได้ถึงสุขจะแลนมหาลัญจาดุลามหาลาชอันว่าสัตว์นาโลกทั้งหลายตัวใดมีวิบากอันจะไกลเสียงแล้วดังกาอันว่าเธอเดือน12เป่งมาควายเต้าตนใหญ่โยมพิบาลก็มีราชองค์การเธอจะโยมพิบาลตั้งหลายปล่อยสัตว์นโลกฝูงนั้นเธอเคินมาหายังวงศาพี่น้องในแห่งห้องเมืองคอนเพื่อมาหาเอาส่วนบุญกุศลอันพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของไผ่มาแล้วก็อุทิศญาติน้ำไปแห่ไปสู่อัมบายการว่าเพศตั้งหลายมาลอดแล้วก็รีบซ้อแอวสอดแสวงหายังเฮือนญาติกาพี่น้องตามเขตห้องวงใหญ่ล้างพ้องก็ไปอันพ่อแม่ลูกเต่าพ้องก็ไปเหือนผัวเก่าเมียลางเพื่อหวังมีส่วนบุญอยู่ทาสอดล่าไปมาตามมากากองน้อยใหญ่แอวไปควายทุกสถานพ้องสำแดงอาการบอกเหตุเป็นที่สังเกตนั้นนะฝูงญาติกาพี่น้องอันมีใจห่วงของศรัทธามีความกตัญญูตาพ่อแม่ก็กระทำบุญแผ่ไปหากันว่าเขามาลอดแล้วก็มีใจผ่องแผ้วยินดีก็มาปั่นปอนดีล้ำเลิศแล้วลวดไปเกิดเมืองสวรรค์ส่วนเพศฝูงบ่หันพี่น้องเลือคนเกี่ยวข้องวงใหญ่มีใจหุ่มตั้งบาปบอกกระตำบนจากน้ำไปหาก็เอากันโศกาโศกไม้ห้องห้ำให้ไปมากระตำสัญญานานาต่างๆพี่น้องเจ้าบ้านได้ยินและได้ฟังพ้องก็มาเข้ากำฝันพุงปงปันพี่น้องได้หูพ้องก็เข้าไปสู่ครูบาอาจารย์ตนเมพรหมวิหารขาดเคร่งเพ่งโดยกรรมฐานก็บอกอาการลำบากกันเขาอยากอาหารก็เสวยตุกพันโศกตองว่าขอบอกพี่น้องพงพันจุงเอากันอินโดภายโพดจอยผู้ฆ่าป้นจากโตดอสุรกาย
ขอเขากระทำบุญภายแผ่มาถึงแก่ตุขาทั้งหลายแด่เจอว่าอันว่าเพตตังลาเขาก็เอากันพันเพยสอดใส่กันว่าปุ๊บใส่หันกันก็มีกรรมขันทำไทยว่าตั้นทั้งหลายได้ส่วนบุญเจริญบางพ่องก็ว่าข้าได้แล้วดีหลีพ่องก็ว่าข้ายังบ่ได้เตื้อแลเพราะว่าญาติพี่น้องของข้ายังบัดตานมาเหอตึงบ่ได้กินว่าส่วนผู้เพศบ่ได้ก็ฮ้อนไม่ในใจว่าจะกระทำสันใดนั้นจะก็มาไกลกำหนดเวลาก็จักดาเสียงแล้วเล่าญาติเก่าก็บ่ทำบุญมาหามเหตุว่าตัวเล่าลาหาปัญญาบ่ได้กระทำบาปไว้ไปหลังบาปมาบังพี่น้องบ่เฮอกิ่งของขนิงหามอันว่าตัวเฮานี้นาหาที่ปึ้งบ่ได้กระทำบุญไว้เมื่อยังคนจริงได้เอาโตนมาทุกยากเสียงที่ลำบากเหลือเลยเมื่อเฮาตายก็ได้แล้วเข้าของเงินไว้บ่น้อยข้าวป้อยเป็นคนปลาหาปัญญาบ่ได้เสิร์ฟแทนเข้าของเฮาไว้แล้วบัดตานตัวนี้จาอันว่าเพศฝูงอันเป็นสามีกันภริญาแถมเราก็จะถึงสามีกาและภริญาเก่าของมันอันว่าเพตตังอะไรที่คงควายหาส่วนบุญบ่ได้กันถึงกำหนดเวลามาควายก็ได้ไปถ้าลงตุกอยู่ในอบายที่เก่าตุกล้อนเอาเหลือเลยมีเพศตั้งหลายกันถึงเดือน12เป่งมาควายก็มาสอสายหาอย่างญาติพี่น้องและนาอันอยู่ในเมืองคนเพื่อหวังเอาส่วนบุญกุศลที่พี่น้องได้หือตานได้พ้นจากห้องอบายและนาว่าคนตั้งหลายมีศรัทธาภายยังเจือก็มีใจไฟเอื้อตั้งบนตันไปหนุนเพื่อแผ่อุทิศแก่ญาติกามกาอันมรณาไปสู่โลกแม้นใดเสวยบาปกรรมก็เตียงว่าจากได้พ้นดิเลนอันว่าฝนก็มาตกลงมาจากฟ้าลงสู่นาปฐวีที่ไหนมีหนองบ่อน้ำก็ไหลหล่อลงล้อมน้ำยิ่งนองไหลหลากปอนาหากบันเจยพวกลาคนใดมีศรัทธาใส่กะแก่กะทำบุญแผ่ไปหายังญาติกาพี่น้องก้าอันข้างของอยู่ในอบายก็จะกลายภาคหน้าไปเกิดในสวรรค์จันทร์ฟ้าและน้ำดังโสดนาตุปิมปิสาลัญจาอันว่าพระยาปิมปิสา
กับดังปริวารและอามาตย์ได้ฟังโอวาทเทศนาก็มีโสมนัสสะจมเจิญปีติเตือนยินเดย้อนจุลีใส่เกลาไว้พระพุทธเจ้าตนมีมหากุณาแล้วสั่งอำลาขึ้นสู่ยังภาษาแห่งตนและนาเถิงวันลุนลุงเจ้าพระยาปิมพิสารพร้อมกับบริวารมวลหมู่ก็นำไตรญาตานไปสู่เวลุวันนาลามอันเป็นที่สถิตสำราญแห่งสัพพัญโญพระพุทธเจ้าแล้วก็ย่อยังเข้าอาหารเป็นทิบาทกับดังบริวารพร่ำพร้อมเข้านบน้อมถวายเป็นตาแก่พระพุทธเจ้ากับดังภิกขุตังหลายแล้วจากอุทิศไปแผ่ไปถึงแก่ยังญาติทั้งหลายกาอันตายไปสู่โลกไปนาขอเฮปุนจากตีถอยจ้าไปสู่ตั้งเดมพวกลายิ่งใจอันว่าพระญาปิมพิสารก็ถวายยังอาหารเข้าปินติบาทกับตังพระจีวรอาจกวันทะลงตั้งบาสบงเครื่องใจตามแต่ใดหามิมาตามกาลเวลามาจุจอดแล้วอุทิศลอดญาติกาเกิดปิตามันดาพ่อแม่ตั้งเท่าแก่ตานายตั้งมิตรสหายพี่น้องอานาตาจากห้องนอเมืองคอนเป้าตนไปสู่อบายไปนาด้วยคำว่าอิตังโนยะตินังโหโตสุกิตาหนโตยะตะโยปะละบุญก็จักพาไปเกิดที่พาเสดสุกระเสมบุญนี่นาก็เถิงอย่างญาติกาพี่น้องผู้เกี่ยวของวงใหญ่แม้นว่าเขาได้ไปเป็นอสุรกายพิเพศตกอยู่ในเขตอำบายขอกับกายไปเกิดเอากำเนิดที่เมืองสวรรค์แดเตอในกาลนั้นอันว่าเพศตังลายพุงเป็นญาติกาก็มาอนุโมทนาทานบุญนั้นแล้วก็กล้ากลาดแล้วกับหายจากอบายดำจ้าก็ไปเกิดยังบนสวรรค์จันทร์ฟ้าและนาส่วนว่าเพศตังลายที่ญาติบ่ได้ตานเพราะหาศรัทธาบ่ได้บ่เกิดไฟตันจมก็ลวดนามองห้องให้เหตุบ่ได้ส่วนบุญกุศลเฮากันเล่ลนสอสายแล่นภาพควายไปมากำหนดเวลามาลอดก็ได้ปอกไปอบายก็มาสะเวยทุกเลือลายกว่าเก่าก็ปากันโศกเศร้าโศกลำไหลไปมาว่าดังนี้เฮาจะกระทำสันใดจะเหตุนี้นาหาพญาบ่ได้เฮาลิลอมเข้าของใบบ่ได้กระทำบนเฮอตานย้อนมีการประมาทบ่หูขวาตั้งใจมีเข้าของเสียเปล่าละไว้เฮอ
ยังลูกเต่าเสิร์ฟแทนอยู่ภายหลังเฮาก็เต้าได้แต่ปราปกรรมที่ได้กระทำไว้ติดตามตัวมาได้เสวยทุกขเวทนานี้แลนาเขาทั้งหลายเอากันลำลายสันนี้ก็มีแลเทศนาปาลิโยสาเนในเมื่อแล้วยังทำมาเทศนาอันนี้นาอันว่าพระยาปิมพิสารกับตังปริวานมวลหมู่ที่นั่งอยู่ฟังธรรมก็หายเสียยังกรรมตกสลังสังกายอธาใส่เก่าไว้พระพุทธเจ้าตนมีเมตตาคุณนาแล้วก็อำลาเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลนาเนเทตังขิญญามสังวันนาวิเศษอย่าห้องเหตุยังถามบุปเปรตเพนิทิตังก็บังโกมมาโสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุก่อนที่จะได้ประเคนก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์4 รูปได้ตอดผ้าบังสกุลก็เตรียมผ้าบังสกุล4 ผืนแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์4 รูปท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นต้นแล้วก็ตุลุงท่านชัยวัฒน์ท่านมหาสมชาติแล้วก็ตุลุงมานิดเนอะ4 ตนก็เดียวพิจารณาผ้าบังสุกุลศรัทธาจะได้อนุโมทนากราบนิมนต์ท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวอำเภอป่าซังจังหวัดลำพูนเป็นตนที่1ได้ตอดผ้าไตรบังสกุลที่รูปถ่ายของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านิมนต์ท่านพระครูสถิตสารคุณรูปที่2กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชัยยานันโทวัดพุทธศรีคีรีเป็นตนเมตตาตอดผ้าไตรบังสกุลเป็นรูปที่2รูปที่3กราบนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นรูปที่3รูปที่4กราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสุชาติสุชาโตวัดห้วยบงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นตนเมตตาตอดผ้าไตรบังสกุลจำนวน4 รูปขอกราบนิมนต์ครับศรัทธาเฮาก็อนุโมทนาปนมมือก่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องอาหารเพลนั้นเดี๋ยวเอามาเลี้ยงตังบนนี่ใจเย็นๆเลี้ยงเพล11 โมงเกิงส่วนท่านไหนที่เอาขยะเอาโฟมมาเอามาเท่าใดก็เอาปิกเท่าอันเนอะห้ามให้มันเหลือไว้บนนี้วันก่อนนั่นก็มานอนนี่เหมือนมีแมวมา2 ตัวมาแต่คืนนี่บหันแมวปรากฏว่าแมวลุต้องพอเราเอาอาหารจ่งเข้าไปในป่าแล้วแมวมันไปกินขยะเนื้อญาติโยมห้ามเอาถุงพลาสติกห้ามเอาโฟมจ่งลงข้างในป่าห้ามทั้งสิ้นบอกว่าจะเป็นขวดบอกว่าจะเป็นแก้วบอกว่าจะเป็นโฟมมาเมื่อใดก็เอาขยะมาขว้างแล้วเปิ้นจะบ่ฮื้อแปลงฮื้อสร้างเนอะพ
พระเนนได้มาเก็บมาเพี้ยวแทนที่จะเป็นบุญกลายเป็นบาปไปเหียฉะนั้นกันเดียวก็เปิ้นจะแจกถุงดำเนอะญาติโยมแจกถุงดำเวลากินแล้วก็ช่วยกันเก็บเอาขยะปิกไปบ้านเฮาคนถุง2 ถุงถึงเวลาบ่แจ้ว่าเอามากองไว้ที่นี่มันจะลำบากตุเจ้าพระเนนนะที่ตานก็ตานไปเนอะพระสงฆ์ได้ตอดผ้าไตรบังสกุลเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นการประเคนทายธรรมกันเตศมีในเจ้าภาพเจริญปอนแม่เข้ามาเกณฑ์กับอ้ายเอาสวยก็ได้เอาสวยเกณฑ์เอายกบะแปะก็เอาสวยเกณฑ์เป็นมติอันนี้ตานหาท่านเจ้าคุณตัวแทนของศรัทธาเฮาตัวเอาสวยเอาสวยออกมาท่านไปเกณฑ์ขำหั่นก็ได้ไปเกณฑ์กันเตศไปเกณฑ์ขำหั่นก็ได้มาไปเกณฑ์ขำหั่นดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะเมื่อไหนอ้ายใจเว้ยไฟไหม้หลงเข้าอ้ายอยู่หลังบนกะอยู่หลังแม่บนกะเกณฑ์เดี๋ยวจะได้เอาปอนเอาศรัทธาสาธุพร้อมกันเนอะสาธุสาธุสาธุต่อไปเกียมน้ำหยาดเอาไม้ตรงนี้มาแล้วเอาไม้ตรงนั้นมาแล้วเปลี่ยนตัวนี้เว้ยเตรียมน้ำหยาดเดี๋ยวจะได้เอาปอนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดาภัตตาหารเพลศรัทธาเฮาจำเนอะที่บอกตะกี้ย้ำเรื่องขยะเฮาเอาขยะมาต่อใดก็เอาปิกไปต่ออันก็เดียวแจกถุงดำที่หน้าศาลาบดีเอาขยะไว้นี่เนอะญาติโยมนะไผ่ที่เอาโฟมมาก็เอาถุงดำไปช่วยกันไล่เก็บโฟมโดยเปิ้นจะห้องว่าจะเป็นนิสัยก็ได้เนาะคนเฮากินไหนขว้างหั่นกินหั่นก็จะเอาขว้างไว้หั่นเนี่ยแล้วก็เศษอาหารบดีเอาไปยัดเป็นต่ำเก้าไม้ถุงขยะเนอะบดีเอายัดเป็นเต็มเก้าไม้เพราะว่าเก้าไม้มันไม่ใช่กินพริกกินอย่างแล้วมันจะเป็นอันตรายเอาใส่ถุงปิกบ้านเอาไปช่วยกันเนอะญาติโยมเนอะช่วยกันอันนี้ย้ำต่อไปตั้งใจที่จะฮับปอนตามลำดับนี้แล้วจะได้ดาภัตตาหารเพลนิมนต์พระสงฆ์ฉันเพลต่อไปเชิญทุกท่านฮับปอนเนอร์ยะถาวาลิวหาภูลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเวตานังอุปกัปปติอิชิตังบาติตังตุมหังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโดสังขปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติลาโสยะธาภาธนาเอวังหนตุดิแลส่วนอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภาพมังคละอันพระเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายเหตุว่าทัดนั้นนะขึ้นเดือน12เพ็งตั้นตั้งหลายจุงได้ปาการสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังหมดเต่าแต่นั้นไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาต่างภายในนั้นไม่มีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนาวิกรมพร้อมด้วยพระเจ้าประสงค์จุตนเจ้าวราองค์ใบนอกไม่มีบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมจุผู้จุคนต่างคนก็ต่างได้สนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยเข้าน้ำโภชนะอาหารบ่เต้าแต่นั้นได้ปูจารสธรรมเทศนาผูกหนึ่งเจว่าธรรมบุพเพตพีกับปริปุนังจบไปแล้วตั้นตั้งหลายเฮือแบ่งบายไผ่แผ่เฮือเถิงแก่เจ้าป่าเจ้าเขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาดคุดนักน้ำปรมัยไอสวน
นางตอลนีสลีโคตาอามาตนจำบุญและตนจำบาปตนจำเส้นกันน้ำหยาดไม่ตานเจ้ากรรมและนายเวรเจ้าตีเจ้าแดนเจ้าต่งเจ้านากามาเขตุกตัวเต้าสีตัวโลกาเป็นต้นว่าเทวโบสเทวดา16จันฟ้า15จันดิน17จันบาดาลเทวบุตรเทวดาหมื่นโลกธาตุจักรวาลจงได้มาปัตตานุโมทนาซึ่งขียานาบุญนันมูลศรัทธาได้เฮือตาในทีคากาลบัดนี้ยามนี้ว่าสนั้นแต่ดิลีกุศลปุญญาราศีอานินาตันตั้งหลายเจ้าอุทิศบุญสารถวายเป็นตานเผยแผ่เฮือเทิงแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจากน้อมถวายตานอุทิศเฮือเทิงแก่จิตตาและดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรประยัติวิกรมทรัพย์นรินทร์โทอดีตเจ้านำเบอร์เวียงป่าเป้าพระเจ้าแต่นั้นเพื่อจักน้อมถวายบุญกุศลเฮือเทิงแก่จิตตาและดวงวิญญาณของพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันธวโรอดีตเจ้านำเภอโดยสเกตพร้อมสดาญาติโยมจักตานไปหาอีพ่ออีแม่ที่ได้ล้มหายตายจากคันธภาคกายาเป็นต้นว่า7เจนขกุลเป็นเก้าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขดาษแม้นว่าตั้นตั้งลายได้วางอารมณ์อะไรจิเจตนาไปบ่จ้างตกวางห้องอบายภูมิทั้งสี่ได้ตายเป็นผีก็ว่าเป็นเปรตทุกขเวทเวทนาฮ้อนไม่ได้อาบอยากไม่ได้กินดังอ่านก็ดีก็ขออัญเชิญเจ้าเทวบุตรนำปาอัญเชิญเจ้าเทวดานำส่งจุ่งได้ปกยกย้ายจากที่ยากภาคที่ตุกให้ได้เสวยสุขที่ดีแม้นว่าจิตตาและดวงวิญญาณได้ยินเสียงของผู้ฆ่าเอิญเก่าได้ยินเสียงกรรมาธิฐานของศรัทธาญาติโยมได้ยินเสียงหลังน้ำหยาดไม่ตานจงได้มาปัตตานุโมทัพมาฮับเอาอย่างส่วนบุญส่วนกุศลแม้นว่าสุดวิสัยไปบ่ฮอดหรือมาฮับเอาบ่ได้ขออัญเชิญเทพใต้มาเฮสิขาตนมีเทริทีอนุภาพจงมาฮับฝากนำไปล้วนกับกายเป็นของทิพย์อันประเสริฐนำเมื่อเกิดบนสวรรค์หากวันหน้าบันดาลลงไปจุติตายเป็นผีและเปรตจะได้ไปเกิดเขตเป็นกรรมแป่งกรรมจุ่งจะได้ไววำไปสู่ความทุกข์ยากแม้นว่าได้ลงไปเกิดเป็นคนในโลกล่าอย่าได้มายกย้ายเผ่าพงพานมีอายุมั่นในชาติหน้ายังสง่างามดีสุขเปรมปีไปทุกชาติปละไมแข็งแรงข้อสำแดงอย่ามาต้องเฮือขอไปผักโกโจเจือตัดส่องหน้ากองตาตามฐานะอันอยู่อันไปว่าสนั้นแต่ดิลีกุศลปุญญาราศีอันนี้นาดีลำยิ่งต้านตั้งลายได้ขอขิงเฮือเป็นตาลจงเฮือเป็นพระสารไปหน้าได้นำเอาตนเอาตัวไปเกิดที่ผาเสดคือว่าเนรปานแม้นว่าบุญสมปานยังบักแก่กล้าเตื้อได้ตวนเตียวไปมาในลุ่มฟ้าโลกโลกีก็ขอเฮือมีกาญะอินทรีงามผิวผ่องพ้นจากห้องเหล่าพญาอาพาธาหลายยิ่งพยาธิมากสิ่งหลายประการอย่าได้มาปานแวดเฝ้าสุขเตียงเต้าโภคาปริโภคามีหลายเยี่ยงโภคาเครื่องกับตนจุงเฮือเป็นญาณมงคลอันประเสริฐนำไปเกิดร่วมชาติเป็นดีเข้าคลองมีหลายหลากเข้าน้ำหมากนานาจีวิกัญญาพร้อมพร่ำตามดังพุทธกถาได้กล่าวไว้ว่าอายุวัฏโกจุงเฮือมีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่งท่านวัฏโกเฮือมีเข้าคลองพร้อมทุกสิ่งโอฬารศิริวัฏโกเฮือมีศิริ8ประการครบถ้วนยสวัฏโกเฮือมีโยชน์ลาภล้วนกวนโจมพระวัฏโกเฮือมีกำลังอุดมตึงไปในและไปนอกวรรณวัฏโกเฮือมีผิวพรรณวรรณะงามถูกหมอกโปตาสุขวัฏโกเฮือมีแต่ความสุขเฮือมีแต่ความเจริญโหตุสัพพทาทุกขาละถูกญาติพ้นโศกขาดกับหายอันตรายอุบาทวินาศสันตุอย่าได้มาเกิดกับกายเฮือมีบุญสมปานหลายไปทุกญาติปันได้เป็นพญาจักรวรรดิราชอุลานได้ปาการน้อมตาลจ้างเผือกแก้วงางอนเฮือมีม้าอัสดรตัวพาเสดนำแก้วเกิดภาโกศสมดังมโนรสวิเศษให้มีนางแก้วเกิดกับบุญให้มีแก้ววิตูลลูกพาเสดนำไปเกิดบนสวรรค์แล้วจุงประกอบไปด้วยตีฆาปัญญาจวนะปัญญาวิสารตะปัญญาให้มีปัญญาเหมือนดังเจ้ามโหสถให้มีกรรมอดเหมือนดังเจ้าเตมิยะกุมารเฮือโหหักษาสินกินตานเหมือนดังพญาเวสสันตราชเฮือมีอำนาจเหมือนดังพญาอัฏฐังกุลีเฮือมีฤทธิเหมือนดังพระโมคคัลลานะเห็นเจ้าว่าสนั้นแม้นว่าท่านทั้งหลายได้มารับมารู้แล้วแบ่งบายภายแผ่เฮือเถิงพญาอัฏฐปาบ่ข้อเจ้าตัง8ที่ได้ผัดแวดเตียวไปเตียวมาในทวารทาสะ12ราศีเป็นต้นว่าพระอาทิตย์รัศมีแก่นกล้าพระจันทร์หลักหน้าสุขุมานอังการวิเศษพูดเปรตเป่าสีภัสสะวดีล้ำเลิศสุขาพร่ำผิวขาวโสลีเปาไหลสัมละหูพ่ำใจดำเกตตุจำเมียดมั่นในหมู่โลกานวากาศตั้งเก้านะคะตะเลิกเจ้าสาว7ตัวแม้นตัวใดตัวหนึ่งเป็นปลาประเคาะแล้วจุ่งกาดแก้วลานีเป็นต้นว่าเคาะตังเนื้ออย่าได้มาปกเคาะวันโต
กอย่าได้มาปอกข้อวันออกอย่าได้มาใกล้ข้อต่างใต้อย่าได้มาจดมาเจียข้อเจ็บข้อไหม้ข้อไข้ข้อหนาวข้อหาว108ข้อปวดแสบหูตาข้อเมื่อคืนบ่หันข้อเมื่อวันบ่โหข้อเมื่ออูเมื่อจาข้อนาต่างๆจุงได้กลับกลายเป็นโสมาตัวใดตัวหนึ่งแล้วแบ่งบายไผ่แผ่ให้ถึงแก่สัตว์สรรพสัตว์ต่างหลายสัตว์ตัวยาวตัวสั้นสัตว์ตีน4ตีน2ตีนสัตว์5ตีนบ่ได้สัตว์5ตีนบ่มีสัตว์บินบนหนอากาศคูดนาบใต้เลยบาดาลเป็นโสมะตัวใดตัวหนึ่งแล้วนำมายังโจกปีโจกวันโจกเดือนโจกยามอายุปีอายุวันอายุเดือนอายุยามสัปปะทุกสัปปะโศกสัปปะโลกสัปปะภัยสัปปะข้อเสนียดจันไรได้มากำมากายแม้นว่ากึดเงินก็ขอให้เงินไหลกองแม้นว่ากึดทองก็ขอให้ทองไหลเข้ามั่งมุนตุ่นเต้าด้วยเงินด้วยคำนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีโสยทิธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาบูชาจักตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนามนุปทินังตุมเฮหิบุญยังบสุตังอนัปกันติสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภาวะตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีฤทธนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุไปอีตังหยาดน้ำตอนปกเสาเอกแล้วก่อนเนอะตอนนี้เตรียมรับปอนภัตตาหารพร้อมกับน้ำที่มาถวายทั้งหมดเนอะนิมนต์พระสงฆ์ได้ให้ปอนโยมแล้วจะได้ดาภัตตาหารเพลต่อไปศรัทธาที่นำภัตตาหารมาฮับปอนพร้อมกันตึงลงทานตึงน้ำตึงมดตึงมวลที่ในงานนี้พร้อมกันณบัดนี้สัพพโลกาวินิโมโตสัพพสันตาภวัจจิโตสัพละมะเตกันโตเนปุโตจตุวังภวสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพโลกวินาศมาเตภวัตวันตรายโยสุเขเทคายุโกภวะอภิวาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังนิมนต์พระสงฆ์ได้พักผ่อนสักกรรมประมาณ10 นาทีเดี๋ยวโยมจะได้จัดสถานที่เตรียมเลี้ยงภัตตาหารต่อไปเอาขยมตุลุงโอตุปีโอโอสาธุศรัทธาองค์เตศท่านกัมปนาตหรือว่าท่านโอเปิ้นยกกันเตศสร้างพระธาตุมดเนอะเอาสาธุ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 พร้อมกับโยมพ่อโยมแม่ของตุปิโอตัวเอาใครจะเอาอาหารมาเลี้ยงเจิญยกขึ้นมาตั้งบนขอพ่อจ้าพ่อใจช่วยมาจัดสถานที่ตั้งบนตัวหมู่ที่เป็นนานเป็นน้อยนะจะไปเฮือเสียยี่ห้อหนานมา อย่าห้ามเสียสถาบันหนานต้องมาเข้าหาตู้เจ้าเป็นน้อยเป็นนานจะไปแห่เข้าหาตู้เจ้าอันนี้มนต์ตู้ลุงยองเอาไม้ไปตั้งลุ่มแต่กี้เหมือนหันพระครูโสพลก็เหมือนจะมาพระครูโสพลมารัสแซมจัดแล้วก็ยกขึ้นมาจัดแล้วก็ยกขึ้นมาจัดนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนตั้งลุ่มกั้มเดียวครับเดี๋ยวโยมจะเตียวไก่หน้าไก่ตาเนาะเก้าอี้ตรงนี้โอ้ตู้ลุงเดชก็มาแปลว่ามาอยู่ตั้งหลังเกียมเก้าอี้มาไว้ให้พระสงฆ์นั่งตั้งลุ่มสักกรรมเดี๋ยวโยมเตรียมภัตตาหารเพลช่วงนี้โยมจะปูจาผ้าบางสกุลปูจาธรรมจะตานธรรมก็ตานเลยไปตามธรรมชาตินิมนต์ตุลุงยองนิมนต์ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ญาติโยมตอนนี้ก็กำลังจะจัดพัฒทหารเพลนะฮะญาติโยมก็กระเดียวมีโฮงตาลนึงโฮงตาลมีหลายโฮงยินดีต้อนรับพี่น้องสดาญาติโยมโอ้ฟังธรรมม่วนแตะม่วนว่า อาจเจริญพรเจ้าพี่ขอประกาศบ่เลี้ยงทองใบเปรมประชาเปิดอายุ93วันนี้ได้เมตตาร่วมทำบุญจำนวน 6,000 บาทเนอะถวายสร้างพระ42เมือง 1,000 บาทสมทบทุนสร้างบูรณะศาลา42เมือง 1,000 บาทอุทิศบุญกุศลส่วนตานไปให้พระเทพพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ 1,000 บาทแล้วก็ตานไปอุทิศบุญถวายให้กับท่านอาจารย์ท่านพระมหาทรัพย์ให้หลวงแถม 1,000 บาทแล้วก็สร้างพระธาตุดอยสุเทพ 1,000 บาทสร้างพระธาตุดอยตุงแถม 1,000 บาทรวมเป็น 6,000 บาทเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะก็หลายชื่อและนามสดาญาติโยมมีนักมีหลายนะตะกี้ก็ขอบคุณพ่อบุญธรรมสังคำฟั่นมากันจัดหลายเนาะแล้วก็มีอันนี้พี่น้องศรัทธาจากป้อนหนานดวงฤทธิ์แม่สมหมายจากแก้วเปิ้นทำบุญแถม 2,000 บาทเนอะพร้อมด้วยนายสรายุทธนางดวงใจเด็กชายพันธศักดิ์แล้วก็นายสายยันจากแก้วตุยต้นพึ่งตำบลสำรานลาดดอยสะเก็ดเนอะ 2,000 บาทฮะญาติโยมกำลังเคลียร์พื้นที่เนอะช่วงนี้ญาติโยมไผ่จะร่วมทำบุญก็ได้โยเนอร์ที่กองบริการที่นี่อาจารย์พัฒนันทพรนะฮะแล้วก็อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติแต่เปิ้นก็ได้รอน้ำจิตน้ำใจจะได้แบ่งสันปันส่วนกันเพราะว่าก็เดียวก็จะได้มาเปลี่ยนกันเนาะ ถวายการต้อนรับในครูบาอาจารย์ท่านพระครูสัทธิสารคุณท่านเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนะแล้วก็เจ้าวาดวัดหนองผาขาวอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีแล้วก็ท่านอาจารย์จิรเดชอนัลโสวัดยางครามแล้วก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะได้ไหวต้อนรับตอนนี้ขอบคุณทุกพี่โอนะโอ้เสียงดีแต่ไปฟังปิกเนาะไปฟังปิกด้วยโทษอันนี้เพชรน้ำหนึ่งจากนครเชียงใหม่ เป็นนอนเนื้อเจอไข่พี่น้องเวียงป่าเป้าวันนี้เปิ้นเตถามม้วนเหมือนน้ำไหลต่อไปนิมนต์อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติอ่านและชื่อสักคำนะเนาะศรัทธาพี่น้องเด้อพิธีการในส่วนของการตานทำเป็ตพีเนาะก็จบสิ้นเรียบร้อยไปละญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาสมาเป็นตัวแทนพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายก็เป็นตัวแทนกันเนาะจะมาทั้งหมดทั้งมวลบ่ได้เปิ้นก็ให้ก็หอมกันมาเฮาก็ทำหน้าที่แทนเปิ้นกันไปเนาะตอนนี้พิธีตานเป็ตพีตามประเพณีเดือน12เพ็งของเฮาจบลงไปต่อไปก็ขออนุญาตนะอ่านเจอเสียงเรียงนามของอีปอยอีแม่ที่เปิ้นให้หอมมาเป็นแม่อำไพกองราชเนาะบ้านแม่คือดอยสะเก็ดหอมเปิ้นฮับเป็นเจ้าภาพหิน1คิว 1,000 บาทอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะคุณอุทัยนางสุพิษอินทชัยนางสุภาพรกันทศรีพร้อมครอบครัวนายพิทักษ์อินทชัยต้นพึ่งดอยสะเก็ดหอมบุญสร้างพระธาตุมาศรัทธานายธนรัตน์นางสุดาคำแสงบ้านแม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมทำบุญพระธาตุมา100 บาทศรัทธาแม่จันนี้จิตตาเที่ยงตานไหวกับผลกับตัวบันตนพึงสำรันราชดอยสะเก็ดฮับเป็นเจ้าภาพปูนทรายมา500 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาครอบครัวของแม่จันทิพย์จิตตสุภาบันตนพึงสำรันราชดอยสะเก็ดทำบุญร่วมบุญกับพระธาตุมาเนอะแม่จันบานปันนถีเนาะเมืองเชียงใหม่ทำบุญร่วมสร้างพระธาตุ42เมืองอนุโมทนาบุญเด้อโยมแม่ก็คงจะมีชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาหลายอยู่เนอะขอบคุณพี่น้องศรัทธาวัดต่างพี่น้องบ้านแป้นเปิ้นจะปิกก่อนแล้วนะฮะสำหรับพี่น้องศรัทธาที่มากับขบวนของแม่ครูเพลินพิษทิพย์พลึกก็ไปติรถนะครับเนอะ
แต่ก็ที่เปิ้นมาใหม่ก็มีมาเก่าจะลงไปก่อนเป็นอย่างทยอยกันนะโยมเนอะมากันเรื่อยๆวันนี้ตึก5 โมงเนอะตึก5 โมงแล้วก็ตึกคืนแล้วเนี่ยคืนนี้มีแล้วนะ โฮงตาลเปิดแล้วขอบคุณเจ้าภาพโฮงตาลโดยนะตอนนี้ก็กำลังเคลียร์พื้นที่ตำบลนะกำลังจะจัดพัฒหารเพลขอบคุณเจ้าปีในน้องศรัทธาพี่น้องอยู่บ้านใดพี่น้องปู่สูงอันนี้พี่น้องโดยหลอดสมณเณรพงศพรนะปู่สวนอันนี้ท่านมาหาลูกเนาะเป็นโยมแม่บ้างอะโอ้อันนี้เพชรน้ำหนึ่งของดอยหล่อเนอะอันนี้เปิ้นกำลังประเด็นทำ8 ประโยคขอบคุณเนอะอันนี้ยังจะเป็นทุเจ้าด้วยนะอันนี้ขอบคุณโดยนะฮะญาติโยมไปจากห่วมรำบุญก่อนปิ๊กบ้านปิ๊กจองมาราเบะดูทยอยกันมาตาลมีแปลกล้วยบนน่ะมหาศาสตร์เลยครับแม่นอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเนาะ ขอบคุณทีมงานของวัดฝายหินทุกท่านด้วยนะนี่ก็เห็นทั้งภาพทั้งเสียงนะขอบคุณนะโยมนะไปฟังปิ๊กด้วยกันด้วยไปฟังปิ๊กกิ่งเข้าน้ำเข้าไงเข้าแรงด้วยกันเพราะเข้าแรงว่ะเข้าตอน ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจทีแรกต่อกำเดียวพระสงฆ์ศรัทธาพระสงฆ์ส่วนใหญ่จะมาตอนบ่ายเนอะมีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิศิลสังวรหลวงพ่อใหญ่เฮาหลวงพ่อรองตุลุงดอยเขาก็จะมาตอนที่กินข้าวตอนชันเพลแล้วก็จะมาเพราะว่าวันนี้มีงานบุญหลายที่ขอบคุณเนอะครับเอามาแถมสดายยอดโยมเนอะปูจาดินกี่ก้อนละ5 บาทพวงมาลัยยังมีอยู่เนอะประจตานน้ำตาลธรรมโอ้การเทศทั้งหมดเท่าใดหมดหรอโอ้การเทศถึงหมดเดียวท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้ประกาศเลขที่ออกอนุโมทนาเตกันเนอองค์เตศเปตพีวันนี้เปิ้นหอมกันเตศปิกไว้วายหน้ามาช่วยสร้างม่อนพระศรี2 เมืองนี่เป็นจำนวนเงิน 1970 บาท 10970อนุโมทนาสาธุเท่ากันเนอสาธุสาธุเนอะน่าบุญจะตาน่าบุญครูบาอาจารย์เนอะกันเทศเพิ่นก็บอกเอาไปสักกรรมเนาะแล้วก็รวมบุญรวมกุศลเพิ่มอกเพิ่มใจศรัทธาพี่น้องเฮาครูบาอาจารย์ที่มาช่วยการช่วยงานกันที่นี่เนาะหลายครั้งหลายคราที่ผ่านมาก็บ่เคยที่จะเอาจตุปัจจัยเอาไปเป็นทำบุญด้านอื่นเลยเนาะก็เอามาต่อบุญให้กับครูบาอาจารย์เพิ่นได้เป็นการใช้จ่ายในการพัฒนาพระธาตุศรี2 เมืองที่นี่หมดเนอะวันก่อนที่เราทำบุญกันเมื่อวันที่9เนาะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์ก็บ่ได้มีปัจจัยถวายแต่อย่างใดเนาะมาทำกันโดยจิตอาสาทั้งนั้นก็ต้องแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบเพื่อจะอนุโมทนารวมกันในการสร้างพระธาตุสร้างเจดีย์เนาะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ต้องอาศัยพลังบุญญาบารมีถึงครูบาอาจารย์ถึงศรัทธาญาติโยมที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันลำพังพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามีแต่กำกึดเนาะกึดดีใครทำใครยะคนเดียวหมดแต่มันก็เป็นไปบ่ได้ถ้าบ่มีศรัทธาพี่น้องคนเฒ่าคนแก่อีป่อยอีแม่ได้ช่วยกันก็คงจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งสำคัญอย่างอีบ่ได้เนอะเอาใส่เลยอาจารย์เนาะการเทศตะกี้ที่เปิ้นเทศเรียบร้อยแล้วเปิ้นบ่ได้เอาไปไหนเด้อร่วมทานบุญสร้างพระธาตุศรี2 เมืองในบุญศรีธามานพร้อมครอบครัวจากสันทราย200 บาทเนอะสาธุเจริญพรร่วมบุญสร้างพระธาตุสถานางสุขพันธ์เนาะคิดจักพร้อมครอบครัวจากสันทรายรวมบุญมาแหม100 บาทดินกีเนอะจาตุสาธุศรัทธานายสราวุธปูสงบจ้ะก่อนถ้าปูทำจะปูสงบกับปูสวบอย่างเงี้ยเขียนบอกค่อยชัดเนาะปูสวยกะปูสวย500 บาทสมทบบุญมา
รวมบุญสร้างพระธาตุเด้อศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาตอนนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านิมนต์เด้อครับเด้อครูบาอาจารย์เจ้าไปฉันภัตตาหารเพลพี่น้องหมู่เฮาก็ไปตีโฮงตาลเด้อเอาโฮงตาลเปิ้นเอามาแจกก็มีบ่ต้องลุกก็เอามาฮือเด้อบ่ต้องลุกไปก็ได้เปิ้นก็เอามาจุติละแม่ศรีพันธ์ตัดแก้วพร้อมน้องหมาวะโอ้น้องหมาน้ำโจกตาลไปเอาไว้ไปหน้าโอ้เปิ้นตาลเพื่อลูกหมาของเปิ้นตัวนายณรงค์ชัยนางแสงทองปิ่นซ่อนพร้อมครอบครัว100 บาทมูลศรัทธาท่านอาจารย์โสพลอาจารย์สายทองมาระแซมพร้อมลูกหลานอนุโมทนากับปกครูโสพลมาละแซมตัวเนอถวายปัจจัยมา1,000 บาทเนออนุโมทนาสาธุอาจารย์ท่านพระครูว่าอย่างสักน้อยละมีอย่างว่าเลยกระเดียวจะนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมปั่นปอนเพื่อแก่เจ้าภาพที่เอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาติดตั้งนี่เป็นเงินอยู่31,775 บาทมีคุณบรรจงรัตนเดชากรคุณจำรัดศรีรัตนเดชากรพร้อมด้วยครอบครัวเอามาตานนี่เจิญมาฮับปอนทางในเพเนอร์ศรัทธาเขาก็อนุโมทนาบุญโดยเปิ้นเนอะอันนี้เป็นลูกหลานของครอบครัวท่านพระครูชลทานพิทักษ์โดยคุณบรรจงรัตนเดชากรพร้อมขับคุณจรัสศรีรัตนเดชากรพร้อมครอบครัวได้ร่วมบุญติดตั้งระบบไฟฟ้าของอาคารที่พระศรีสองเมืองแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมด 31,775 บาทรับปอนเนอร์เอวังโหตุดีละอาจารย์ในวันนี้หมายมีนายบรรจงรัตนเดชากรพร้อมกับด้วยนางจำรัดศรีรัตนเดชากรพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องทั้งหลายได้เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์มาถวายเป็นเครื่องไฟฟ้าแสงสว่างไว้กับศาลาพระศรีสองเมืองที่นี่กรรมกรรมปรารถนาของเจ้ามูลศรัทธามีด้วยประกาศสันใดก็ขอให้สมดังกรรมกรรมปรารถนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้กิจการงานหน้าที่ธุรกิจการงานสว่างรุ่งเรืองเป็นที่ต้องหูต้องตาแก่ผู้ที่ได้ปะได้หันได้บริหารการงานให้เจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต่อไปในภายภาคหน้าศาลาแห่งนี้เปิดสวิตช์ไฟเมื่อใดก็ให้ได้บุญเมื่อนั้นเปิดทุกวันได้ทุกวันแสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจบุญกุศลทั้งหลายกำจูอุดหนุนให้ครอบครัวจงประสบแต่อายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติปิปัตนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยความสุขจงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรณ์คือมรรคผลและพระนิพพานให้มีความสำเร็จในกิจการงานหน้าที่การงานธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีต่อไปในภายภาคหน้าให้มีจิตศรัทธากำจูวรพุทธศาสนาไปใจนั่นจงจักมีสมดังกรรมภาษาบาลียะถาวาลีวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาลโสยถามณิโชติลโสยถาสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวัตานะสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลาอย่างสวะกำเข้าหมด
อยากกินข้าวก็กินไปเลยเนอะนิมนต์ตุลุงเปลี่ยนกันฉันสองนิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ที่อยู่ในบริเวณนี้นิมนต์ฉันพระทหารนะครับพี่น้องเขาเข้ากล่องเข้ากับอยู่ตั้งหลังศาลานี่เนอะปอดใจช่วยยกมาแจกกันกำเลี้ยงกันถึงหมู่เนี่ยตึงกินตึงตานช่วยกันนี่เข้ามีตั้งหลังนี่เนอะพี่น้องทั้งหลายเอาไปกินได้เลยพระเจ้าประสงค์ปั่นปอนฮือปอนเรียบร้อยละใครจะเอากี่กล่องก็ได้ละกำนี่นะ มันมีปัญหากินต้อยห่อต้อยก็ได้นี่เอาไปเกณฑ์คนเดียวท่านพระครูพิวัตรมินี่ละเกณฑ์อนุโมทนากับพี่น้องทั้งหลายเนอะช่วยเหลือเพื่อพายกันกินตานด้วยกันเนอะเข้าป่าอาหารมีหลังศาลาเนอะมาเอาได้เลยเอาไปคนกอง2 กองข้าวมันไก่ก็มีแต่กี้เขาไปยื้อกันจะกินเนอะก็กลัวเป็นจิ้นงัว เลยบ่เอาสักกำข้าวมันไก่จะกลายเป็นจิ้นงัววะถึงว่าไปเลยต่างเจอเนอร์ไผ่มาได้กินข้าวเตื้อมาเอาอาหารตั้งหลังศาลานี่เนาะถ้าเตื้ออันตีหอมามันมาล้ำกินของคนอื่นจะล้ำโหมีตึงน้ำพริกมีตึงแกงมีตึงคั่วมีซับปะเป็นกล้องหลังศาลาเนี่ยเอาไปสู่ไปจูกันได้เลยเนอะขอพระเจ้าคนใจเอาไปเลี้ยงดูสู่จูกันกำเนาะพอช่วยกันกระจายไปเนอะช่วยกันกระจายไปเรื่องขยะเนาะเขามีถุงดำมือเนอะถุงดำมีตังเพเอาถุงดำไปช่วยเอาขยะใส่ถุงดำด้วยกำเดี๋ยวอนุโมทนากับนายอาทิตย์นางยินกันทาเปงพ่อในครอบครัวตาลไปหาแม่บุญธรรมกันทาเปงส่วนหนึ่งตาลไปหาแม่มอกอย่างนี้เนี่ยใช้ยามบ้านลังกาอนุโมทนาเนอขอขอบคุณพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเนาะที่เอาอาหารมาร่วมกินร่วมทานด้วยกันใครไปได้กินข้าวเดี๋ยวไปเอาตั้งหลังศาลาเนอะมีตึงข้าวหนมมีตึงข้าวมีตึงน้ำก็เอาไปเป็นขวดไผ่ขวดมันถุงขยะก็มีฮะละถุงดำกินแล้วก็ช่วยเอายัดถุงดำด้วยกำแล้วเรื่องที่ไผ่จะมาเก็บนั่นว่ากันนำกำมันจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเก็บอาตมาภาพตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายนมานี่นะกี่เดือนนะนี่มิถุนาสิงหากันยา2 เดือนป่ายนะได้อยู่วัดเนี่ยบักเกิน10 วันนะนอกนั้นอยู่บนให้ปะตกปัดเสียงก็เดียวเปียสลาดสลาดเอาทั้งหนึ่งอันหนึ่งเอาอันหนึ่งเนี่ยช่วยพอช่วยกอยวันนี้เขาตั้งทั้งหลายจะหันว่าตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านบัญญังบหันสักคนเนี่ยนะเปิ้นไปปั่นรถถีบกันอยู่ปั่นลูกอำเภอเวียงป่าเป้าวะแล้วมาหยอบย่างที่วัดพระธาตุแม่เจดีย์เตี้ยงเปิ้นฮือถึงหันถ้ากินข้าวอย่างกันแล้วเปิ้นจะขึ้นกันมาบนเพะบึดไปถ่ายผ้าถ่ายครัวแล้วเปิ้นจะขึ้นกันมาทางบนเพะตอนนี้ก็พักกินข้าวน้ำข้าวตอนกันก่อนเนาะอย่างห้องไผ่ล้ำไผ่เอามานักก็มาแจกจ่ายกันได้เลยเนอะเอามาแจกจ่ายกันเนาะอันใดล้ำก็สู้กันกินอนุโมทนากับเจ้าภาพไม้กวาดตึงยูตึงสลาดเอามาตานด้วยกันวันนี้อนุโมทนาเนอะโอ้กินนักกินหลายอันใดล้ำกินนักอันใดบ่ล้ำกินกำ2 กำก็ถุงดำเป็นที่จัง ล้ำบ่ล้ำถ้ามันบ่ล้ำก็ถุงดำเป็นที่จังทางหลังเพเนอร์มีเปลือกขี้เต๋อเนอยังเหลืออยู่นักอยู่บะม่วงสุกบะม่วงดิบอย่างอยู่ทั้งหลังนี่กินได้ทั้งนั้นตุเจ้าถึงปั่นปอนละหมดละเอาไปสู่ไปจูกันได้เลยเนอน้ำก็มีนี่ไผ่จะเอาขวดใหญ่ไผ่จะเอาขวดน้อยห้องน้ำห้องส้วมก็มีตะวันตกแจงใต้นี่ห้องศรัทธา8 ห้องห้องตุเจ้ามีตะวันตกแจงเหนือ4 ห้องพี่น้องทั้งหลายทั้งนั้นหอมสตางกันเอามาตานตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทิน
วัดดอยจอมพอหลายคนมาถามว่าตุลุงเก้ามีไหนเขาก็นึกว่าไผ่เป็นตุลุงเก้า เป็นว่าเปิ้นเป็นเก้าปกสร้างห้างแปลงอยู่บนนี้หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินติดศาสนกิจที่วัดสันบักเข็ดลูกสันบักเข็ดเราจะไปอย่างว่ากูเบี้ยกูอย่างเนี้ยตั้งเบี้ยเนี่ยจำได้กับเบี้ยเพื่อนจะฉลองกาตั้งวัดฉลองตู้เจ้าหลวงแล้วก็ที่วัดสันบักเข็ดนอกจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนื้อแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมราชานุวัตรแล้วก็เปิ้นยังจะได้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูนิวิตศรีละสังวรก็ยังจะได้มอบกาตั้งฐานานุกรมในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอตั้งแต่เป็นเจ้าคณะอำเภอมาเปิ้นบักเคยมอบเพื่อให้กำเตื่อว่ะสำหรับเจ้าคณะอำเภอเนี่ยมีปลัดมีสมุมีใบติกาวันนั้นก็ได้ได้จ่าได้นำเรียนกับหลวงพ่อแล้วก็เป็นเจ้าภาพเพื่อเปิ้นพัด3 ใบเป็นเจ้าภาพเพื่อเปิ้นตึงโมดเอาไปถวายเปิ้นวันนั้นว่าหลวงพ่อหันไผ่ที่จะช่วยงานคณะสงฆ์ได้ก็แล้วแต่หลวงพ่อเตอะแต่ว่ากองเลขาก็โทรมาบอกว่าปลัดจะเอาท่านพระธิการจำนันสุธีโลตุเจ้าหลวงวัดสันกูทองที่เฮาฮู้จักกันครูบา40,000น่ะต่อไปจะมาห้องตู้นั้นนี่บ่ได้ละต้องห้องท่านปลัดอันเด้อกำเดียวขึ้นมาเนี่ยแม่ตอนนี้ก็จะขึ้นมานี่ละจ้องห้องท่านปลัดละอนุโมทนากับนายวิเชียรนางพันนีอ่อนศรีโหอาจารย์วิเชียรเลยนี่ ทำบุญสร้างพระธาตุสีสองเมืองนายนาลิกอ่อนศรีนางสาวสาลิตานพัฒน์สุขคำพร้อมกับด้วยบุตรหลานอนุโมทนาเนอมาช่วยกึดลำตำสร้างใครจะมาปูจาเอาสังฆทานก็ได้เนอตอนนี้กำเดียวปูจาไว้ก่อนกำเดียวถ้าตู้เจ้าฉันพัฒหารเพลแล้วจะนิมนต์ตนใดปึงใจตนใดนิมนต์เปิ่นมาเทศได้เทศ9 ใบปลายใบเป็นอานิสงส์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนื้อแก่บรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 รูปที่ได้เป็นต้นเป็นประธานแต่คืนนี้ได้ถึงต้นไม้ต้นน้ำต้นแบบต้นคิดแล้วก็ต้นทุนถึง2 ต้นนี้เปิ้นช่วยกันร่วมกันคิดร่วมกันตัดสินใจร่วมกันแก้ไขปัญหาร่วมกันพัฒนาตรวจสอบร่วมกันรับผิดชอบสังคมเฮาท่านทั้งหลายเป็นคนมามาลูนก็จะได้ช่วยกันสืบสารปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ถึง2 รูปศาลาหลังนี้ตีแต้นตั้งบนเนี่ยที่เฮาหันเนี่ยกว้าง7 เมตร 70 เซนเนี่ยถึง4 แจงเนี่ย4 แจงมนปื้นวื่นนี่นะ 4 แจงมนปื้นวื่นว่ะแจงใน7 เมตร 70 เซนเนี่ยเปิ้นใหม่จะเอาสร้างพระธาตุออกแบบออกแปลนกันมาละไปขอหลวงพ่อพระมหาเขื่อนคำวัดเวลุวันพวกตั้งอย่างก็ป่าซางตั้งป่าซางที่พระบาทตากผ้าขอเพิ่นออกแบบออกแปลนมาเรียบร้อยกำลังแปลงได้เหี่ยน้อยได้กระฐานปรากฏว่าตั้งป่าไม้สมัยนั้นเปิ้นบ่อนุญาตก็เลยห้างกันมาปี2563ก็มามาจากันว่าเขาจะช่วยกันสืบสารปณิธานหลวงปู่ถึง2 รูปก็มากึดลำตำสร้างแปลงศาลานี้ขยายออกทั้งข้างแหมภาคใน3 เมตรอันเก่า7 เมตร 70ออกแหมภาคละ3 เมตรเป็น6 เมตร13 เมตรไปแล้วก็ยาวทั้งหน้าทั้งหลังนี่แหมแปลงเปิ้นห้องอย่างก็ห้องเก็บของทั้งหลังจะว่าห้องก็บ่เซิงเป็นซิ่งจะว่าซิ่งก็บ่ใจล้างถ้วยบ่ได้แปลงห้องเก็บของตำบลเอาของเอาอย่างวางได้ก็ใจทุนทรัพย์ที่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายร่วมแหงร่วมใจกันเนี่ยวันนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนื้อแก่บรรพชนในวันเนี้ยก็จะเอาเข้านี่ตึงหมดที่เหลือก็ตั้งไว้เป็นกองทุนตุลุงยองฉันแล้วยังถ้าฉันแล้วนิมนต์มาเปลี่ยนผมจะไปฉันนะเมาะเมากระเทออยู่นี่ยุ่งละ ไม่ก็ดีอู้อันใดก็ดีอู้เปลี่ยนกันกินข้าวเปลี่ยนกันอู้กันจ๋าอนุโมทนากับนายบรรจงรัตนเดชากรและนางจรัสศรีรัตนเดชากรและครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพตึงอุปกรณ์ตึงส่งสลามาแปลงมาแปลงแสงสว่างเอาตึงหลอดไฟเอาตึงสลาเอาตึงอุปกรณ์มาแปลงถึงหมดกันสิ้นทุนทรัพย์อยู่ 31,775 บาทขออนุโมทนาเนอนิมนต์ตุลุงยองครับขอบคุณทางท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนาะสมพรรัตนางหอมทรายหอมหินจำนวนแด่1,000 บาทเจ้าสมพรรัตนางเป็นเครือญาติของปกครูซอบุญศรีรัตนังเอารับปัจจัยไปด้วยขอบคุณขอบคุณอาจารย์อันนี้สมพรรัตนังเนาะขอบคุณได้ฟังปิกเตอร์กะแต่วานิดเนอะแต่วานี่ฝากมาโอ้จะหลายตัวแล้วก็อิ่มก็น่ากะพี่ติวไม่ไหนพี่ติ๋มไหมเนาะพี่ติ๋มตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็กำลังฉันภัตตาหารเพลขอบคุณเจ้าภาพเพลทุกท่านโดยเนอะที่เปิ้นได้มาถวายเพลแล้วก็ศรัทธาตะกี้ขอบคุณทางพระครูโสพลมาลาแซมพระครูเปิ้นก็มาตานทำตานครัวโดยเฉพาะก็งวดแล้วเปิ้นก็หอมตานไปอยู่10,000มาคราวนี้แต่10,000ก็เป็น20,000ปลายเนาะแล้วก็หลายท่านที่เปิ้นมาร่วมทำบุญเอาไปจะร่วมทำบุญมีเวลาโอกาสนะบัดนี้บดแล้วกินนั่นๆเลยแม่ใส่ข้าวเจ้าตี้นู่กินได้หลายมัมกินนักเจริญพรก็เดี๋ยวก็จะมีการปลุกเสาเอกอยู่นึปลุกเสามงคลอยู่จ้ะขอบคุณพี่น้องที่ร่วมทำบุญกินตานเอาตอนนี้ไปจัดตานแต่มาเลยนึเดี๋ยวตัวพี่จะเลทั่วไปจะได้ฮือศีลฮือปอนเนาะขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่มากันจำนวนนักจำนวนหลายแล้วก็งานของเฮานี่ยังบ่เลิกเด้อจะถึงเวลา5 โมงก็ต้องขอบคุณทางทีมงานถ่ายทอดเสียงจะดำเนินการไปถึง5 โมงพุ่นนะเอาพี่น้องศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็เปิดโฮงตาลกันเอาอีกแม่เขาถ้าพระจะปูจาบดินกี่นะ5 บาทก้อนละ5 บาทแม่เนาะ20 ก้อนเป็น1,000แต่ว่าป้าบุญเย็นแล้วพี่จะได้จะเอาปอนนะมาทั้งพี่กันมาตัวปันปอนปันได้มาสักบาทแล้วดื่มเจ้าเปิดดื่มหืออันนี้เดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวตุลุงก่อนเนาะตุลุงก่อนมานั่งไว้อ๋อเป็นรายการเนาะอันนี้เป็น
ก็สร้างพระธาตุตัวนะไม่ตั้งขึ้นบนนี่เป็นแม่พี่พรกะอ๋อญาติเดียวกันนะร้องขี้เหล็กอันนี้ก็คุณแม่พันวลาเนาะพีรวิทย์เนาะแล้วก็พระนาพักตุยพี่น้องร่วมทำบุญมาประเดี๋ยวลืมซองข้ามใจกะเดี๋ยวกระเดียวแม่แต่รอเพิ่งกันเนาะรอนะได้แม่นแม่นแต่ว่านี่เน็ตได้มานะผมริ้วให้ผมพอตัวใดมันก็แล้วเพราะว่ามันกืนหม้อมเลยฮะอ๋อหอมนิกีปุ่นเลยที่อาจารย์พัฒนันปุ่นเลยพูดเลยเนอะเอาปอนกันเนอะเป็นยังพี่เจ้าพี่สมพรตะกี้หอม1,000 บาทสมพรรัตนังเป็นเครือญาติของบุญศรีรัตนังเนาะพ่อครูซอไว้อะไรครับพ่อครูตัวเองอันนี้โยมร่วมทำบุญแถม500 บาทนะฮะอันนี้ก็ร่วมทำบุญด้วยกันแม่หยังตุลุงได้แว่นตาคือน่าย่ำในแก้วสดเบอร์เดี๋ยวอันนั้นยืดหนังยางฮัดนะแม่เป็นดีไอเพื่อแหละหนังยางฮัดว่าดาเจ๊ตู้ลุงบาดีไอเพื่อกันผมมันมีนี่เนาะบทเบอร์300เอานังยืดฮัดเอาปอนเดี๋ยวก็ประกาศเนาะเอาปอนนี่ก่อนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามณีโจติรโสยะถาภวสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอยู่ดีมีสุขเนอนะบุญทักษากำจูสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนาะอยู่ดีมีสุขตะกี้ก็คณะลูกหลานของท่านพระครูจุลธานนะฮะเพิ่นได้ตานไฟฟ้าเป็นจำนวนเงินถึง 20,000 ปลายนะที่ติดบริเวณเนี่ยนะโคมไฟนั้นอันละ 1,400 บาทนั่นแหละที่3 ดวงนั่นนะแล้วก็รอบบริเวณแบบขอบคุณเนอะโยมพี่ติ๋มพี่พาเขาพี่น้องตั้งป่าเมิดเนาะป่าเมิดบ้านป่าเมิดเดี๋ยวพี่นิมนต์นั่งประทับแท่นตุลุงนอกรายการมาได้เดี๋ยวกันเนอะตะกี้ฮะนั่นมันเอาหนังฮัดต่อดีไอบุรุษตะกี้อันตุปีโอปนเตธรรมเปตพรีได้ยอดปัจจัยถึง 1970 บาทบ่ได้สักบาทเอาเข้าของหลวงหมดขอบคุณคุณแม่พันวราธีรวิทย์กับท่านนาพักอันนี้แม่ไข่นิรนุชพุทธพดุงอันนี้เปิดมาจากหลองขี้เหล็กสันดอยสะเก็ดเนอขอบคุณเนอแล้วก็มีแม่จันน้อยใจพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญพี่น้องบ้านหลานตองเนอตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงร่วมพระธาตุสร้างพระธาตุเจดีย์ศรี2 เมืองแถม1 ซองขอบคุณเนอตอนนี้พระอาจารย์เนนลักเปิ้นจะปิกแล้วนะทีแรกตุลุงบอกว่าจะไปตัวเปิ้นแต่ว่าเปิ้นปิกก่อนปิกแล้วก่อนนอนนี่เมื่อคืนมันจะมีประวัติตุลุงมาขี้ตกรถนะไปตามใดก็ขี้กระตกรถหวังแล้วเนี่ยเปิ้นจะเอาไปลาบพวกเวียงแหงพวกน่ะเกือบเรียกขอบคุณนะโยมภาคตอนบ่ายยังมีญาติโยมจะมาอยู่นะโยมเนอะฉะนั้นญาติโยมได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วก็โชคดีมีใจถ้าบ่มีธุระปั๊บปังทางใดก็เดียวเพื่อจะยกเสาเอกเนอะเดี๋ยวเพื่อจะยกเสาเอกนะญาติโยมพอจะร่วมกับเสาเอกก็เจอเนอะจะหอมบดินกีก็ที่มาที่อาจารย์นี่นะแล้วญาติโยมจะร่วมทำบุญตานธรรมยังได้อยู่เนอะตานธรรมนี่ไม่มี
ไม่มีการจำกัดการอากาลิโกนะก็ขอบคุณร้านพัฒนันโดยเปิ้ลตาลโกมบีบ ไฟฉายสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมยอดธรรมจักรโออันนี้โยมสุมาลีใจต่างโยมสุมาลีเมื่อเจ้าก็โยมนั่นมีเงาที่ไลน์มาเด้อไลน์มาเจริญพรขอบคุณครับคุณโยมนางสาวสุมาลีใจตาเจ้าภาพดิงกีแล้วก็ตานไปหน้าตัวอุทิศบุญกุศลไปหาป้อมิ้วเองครับป้อมั่วเนาะแล้วก็อันแม่เต็มใจตาโดยมีนางแสงเพียรพาณิชย์ร่วมทำบุญจำนวนแถม500 บาทเนอะแล้วก็นางสาวสุมารีใจตาเปิ้นเป็นเจ้าภาพธรรมจักรถวายจำนวนแถม1 ซองเนอะธรรมจักรที่งามๆนั่นหลังนั้นพระเจ้าหลังพระพุทธรูปเจ้าขอบคุณโยมสุมารีใจตาขอให้มีความสุขความเจริญเนอะอยู่ดีมีสุขแม่ศรีลาพัฒนปริญญานะพี่น้องบ้านป่างอายหมู่ 4ตำบลแม่เจดีย์ใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าแถม200 บาทเนอะสาธุสาธุเอามาเลยญาติโยมไปเขาได้ของดี ของดีไม่มีขายถ้าไปแค่ได้ก็มาทำเอาไปจะทำบุญกับพระอาจารย์เน้นลักเนอปัญโยนนันเจ้าของรายการเปิ้นออกทุกวันอังคารเมื่อคืนเนอะนะพระอาจารย์เน้นลักปัญโยนนันวัดสันเหมืองอันนี้เปิ้นได้อุตส่าห์มานะมาร่วมทำบุญตะกี้เปิ้นตานทำให้ป้อโดยนึกเปิ้นตานทำให้ป้อเปิ้นโดยก็วันนี้เปิ้นมาร่วมทำบุญแล้วก็เดินเปิ้นจะปิกแล้วนะก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะปิกแล้วก็ขอขอบคุณกับอาจารย์เน้นลักปัญโยนันนะครับเนอะปอเลี้ยงหน่อแก้วโดยที่ได้มาร่วมบุญกุศลกันในคราวครั้งนี้ญาติโยมที่เดินทางมาตอนบ่ายขอบคุณแม่ครูธัญญาแม่ครูเพิ่นก็มาร่วมทำบุญมาชุดเดียวกับโยมพัฒนานแต่ว่าแม่จันเพญได้มาเนาะแม่จันเพญเพิ่นฝากมาตุ้ลุงอ่านไปแล้วเนาะแม่กินม่วนตาลหวานกินหวานตาลต้อมดินกี่ก้อนละ5 บาทพี่เอาเลย4 ก้อนซาวถูกที่สุดอะนะไปซื้อที่อื่นได้นะมีที่นี่ที่เดียว รากฐานของตึกคืออิฐรากฐานชีวิตคือการศึกษาเขียนเอาไปเลยบ้านเฮามีอยู่5 คนเอา5 ก้อนจับพอดี ก้อนละ5 บาทบ่อแปลงนะบ่อแปลงเลยก็เจิญได้นะญาติโยมดิกีเนี่ยรายย่อยที่สุดอะนะรายย่อยถ้าจะเอาพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยนี้เราจะเอาไปคล้องที่เสามงคลก็พวงละ19 บาทโยมนะ19 บาทแล้วก็ไผ่ที่จะร่วมบุญกุศลในการตาลเล็กปูนหินดินทรายนะโอกาสตอนนี้ก็เจิญได้เนอะได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันจะสร้างพระธาตุเจดีย์ทำไมถึงมี3 หลุมญาติโยมเพราะว่าพระธาตุดอยตุงนี้เพิ่นมี2 ดวงนะดอยตุงต้องมี2 ดวงถ้ามีดวงเดียวบ่ใช่ดอยตุงท่านลองเพิ่นว่านะแล้วก็ตั้งพระธาตุดอยสุเทพนี้ฝ่ายตั้งเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่เพิ่นก็เป็นจำลองมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะแม่เด้อกินข้าวหลายๆนะแม่อุ้ยกินข้าวลำเขากินข้าวบ้านนี่บ่ลำนะแม่เอาดิ๊กๆมัมกินนักจ้ะอาลีดอยกินลำดิกินข้าวลำกินน้ำลงคือว่ากินข้าวลำนี่นะข้าวนี่เป็นยาติบนะแม่เนอะคนเฮาถ้ากินข้าวดังกินข้าวลำกินน้ำลงเนี่ยโทษอายุยืนเนาะพี่นันไม่ยังเจริญพรจ้ะสาธุสาธุขอบคุณเนอะพ่อเสกอะพ่อเสกลูกไหนมาบ้านไหนครับฮะห้วยจวมพัวโอ้ห้วยงูเนาะมาตัวท่านประหลัดอะท่านประหลัดสุชาติเนาะตัวพี่สุชาติจากวัดนะ
ฮะห้วยบงได้กับห้วยบงปะกันกู้ปีนะอาจารย์ประหลัดที่วัดพุทธศรีคีรีนะโอ้ขอบคุณเนอะก็ขอให้พระอาจารย์เน้นรักเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะจุดดีมีสุขเนอะพ่อเลี้ยงหน่อเนอะแม่อำพรแสนอ้ายตุ้นแหนหลงพี่น้องร่วมทำบุญมาจำนวน100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาญาติโยมร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องสถานนักศีลนักบุญถ้าตังย่อยมีก็ว่าเพื่อมาถามแลกใบปันทุกลุงไม่นี่20 บาทถ่ายรูปวันนี้ถ่ายรูปก่อนก็ได้สลีมอมจื้นไม่ได้พายจะกินเมี่ยงนะอันนี้เพื่อนมาตันทุลุงกินแล้วไม่มีบาปเอาเลยขอบคุณกับคณะคุณโยมโยมพัฒนันท์แม่แสงเอ้ยชุติวงศ์แล้วก็แม่ครูยากศน.แม่จันสมด้วยนะฮะแม่จันสมเนาะเจริญพรนะฮะดาวละเมฆเนาะขอบคุณมาด้วยกันเนาะแม่จันฟองติ๊บแก้วมาก็ แม่สมพัฒน์เขาเนี่ยเพิ่นจังโทรมาเจิญเจ้าญาติโยมจะร่วมทำบุญก็เจิญก็เปลี่ยนพัดเปลี่ยนกะกันเนอะสถาญาติโยมทั้งหลายก็เดียวก็ครูบาอาจารย์เนอะตีเปิ้นประจายพี่น้องประจายปีนานเนอะหมู่ปีน้อยปีนานครูบาอาจารย์หมู่เฮาคนเฮาคนแก่ที่ยังแข็งแรงอยู่เนอะช่วยกันนั้นเคลียร์พื้นที่ที่บนนั้นศาลากรรมที่พระคุณเจ้าเปิ้นฉันพระทหารเอากับข้าวกับป่าลงไปตั้งลุ่มเนอะสำหรับญาติโยมที่ยังบ่ได้กินข้าวกินปลากำเตื้อก็มีข้าวปลาอาหารที่พระคุณเจ้าเปิ่นเพิ่งฉันแล้วบ่เดียวนี้เนาะแถมก็ไปช่วยเก็บจิมปีน้อยปีนานหมู่เฮาเนอะขอคนที่มีจิตอาสาช่วยกันดูแลพื้นที่ตั้งบนกรรมกันเดียวตั้งบนนี่ก็จะทำพิธีอยู่จะปกเสาเอกจะเนี่ยอย่างอยู่เนอตอนนี้ช่วยกันกำโอ้ไปละยังมีบทนักเตือนเนอขออาสาสมัครประจายปีอายหมู่เฮาเนาะช่วยกันเก็บกันเพียวกำก็ญาติโยมก็ได้ทยอยมาตอนนี้ยังบ่เสี่ยงยังบ่ขาดเนอะยังมาแหมหลายคณะอยู่ตีมาช่วยกันหอมบุญหอมตานตีนี้อีแม่ใส่เลยอันนั้นอย่างอาจารย์ใส่ไปเลยอีแม่เนอะโอ้ตุลุงจำเป็นต้องมอบหมายให้ตุงลงไปเก็บเต้นก่อนนี่ฝนจะตกต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมเจ้าสมณศรัทธาตังฝ่ายตังปูนตังบ้านแปะตำบลบ้านแปะอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าของรายการอุจจาภาษาธรรมแถมบุตรถ้าฟังด้วยสนทนาธรรมและก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณ
เจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาว เมื่อค่ำบุตรฟังตั้ง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วก็ท่านอาจารย์จิรเดชอนาลโสตุพิหลวงสมปานเจ้าวัดวัดยางครามนะครับเนาะแล้วก็หลายตนหลายองค์เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินะหลวงพ่อท่านอาจารย์เปิ้นมีงานบุญทุกครั้งเปิ้นมานะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ลืมมาได้ตุพิโอเนอะนอนเนื้อเชื้อไขเวียงป่าเป้าหอเปิ้นเตทำม้วนแต่เปิ้นอยู่วัดบ้านท่อเมืองลังตู้เจ้าเปิ้นมีเป็น10ว่าดูวัดบนน่ะเนนก็มีหลายในเมืองเนาะกลางห้องต้องเวียงถ้ามีการมีงานอย่าไปลืมเนอะตู้ลูกตู้หลานเขานะนิมนต์มาจนได้งานกินงานตานงานปล่อยงานลามจะไปลืมตุพี่โอท่านอาจารย์กำปนาฏนะแต่ตอนบ่ายนี้พระสงฆ์หมู่ใหญ่จะมาอยู่เนอะโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอแล้วก็ตุลุงดอยเขานะก็จะมาเจ้าเอาพระจะถ่ายรูปหน้ารูปของท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเลยมาหรือว่าจะมาปูชาผ้าก็ได้ด้วยผ้าไม่นี่เนี่ยปูชาผ้าได้นี่เพื่อจะถ่ายรูปพร้อมกับท่านพระครูเอาเลยตุลุงเข้ากล้องมาได้คนบางงามอันอายนี่หมายกับคนมันบางงามเขาเคยถ่ายแล้วเอาไปไว้ที่เล้าไก่วัตถุ5มาดึงเข้า มันแปะ5เอาเข้ามาเลยจะถ่ายรูปแอปครับท่านพระครูเนอะพี่น้องสถาญาติโยมวันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจที่ได้มากินมาทานกันถ้ามีการมีงานแถม3 เดือนไปทางหน้านะโยมเนอะแถม3 เดือนไปทางหน้านี้จะมีการบรรจุหัวใจพระธาตุแล้วก็ยกยอดฉัดเกินฉัดทองนะแล้วจะทานห้องน้ำโดยตุลุงไปปากด้วยมันเสียงมันจะเข้ากล้องเอาเลยพอกล้องนะพี่พอกล้องภาพนี้หาได้ยากนะบ่ายบดีอาจารย์พระครูเบิ้มจะถ่ายรูปกระไผ่นั่งนะพี่เลยพอกล้องเนอะเอาไหลท่าพ่องกันเสียกาแฟมีทางด้านหลังนะโยมเนอะไผ่ง่วงเหงาหานอนถินามิทะ จะไปจิบกาแฟอันนี้เป็นโรงทานกาแฟเชิญได้นะเจ้าเนาะเอาเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยเดี๋ยวเอาแมทออกสักกำเนาะมันตันเข้าแหละเอาแมทออกสักกำ3 วินาทีออกกล้องเนอะตอนนี้ชุดก่อนเพลนี่เปิ้นก็เสร็จสิ้นการทำพิธีการทำบุญไปแต่ตอนบ่ายยังจะมีอยู่ช่วงตอนบ่ายนี้เขาก็จะมีการปกเสาเอกยกเสาเอกขึ้นตั้งแล้วเนาะโอ้ขอบคุณนะชุดนี้ชุดใหญ่ขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันขอบุญบารมีของพระธาตุตังพระศรี2 เมืองนะปกปักรักษายังมูลศรัทธาทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจนะอัญเชิญยังเทพไทยมเหสกาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตนจำบุญตนจำบาปตนจือจำน้ำหยาดหมายตาเนอเจิญมาปัตตามาโมทนาไมครับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบเท้ามัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาท่านไทยจงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อนะของญาติของโยมทั้งหลาย
ขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตหลับเงินหลับคำเด้อสนามจำจือไว้ตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหม้เด้อเกิดมาภาวะใดชาติใดก็ตามนะแต่ก็ขอให้เฮานั้นเกิดมาพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้มาอยู่กินอยู่ตาลไปใจใจลาแล้วโชคดีเด้อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็พี่น้องดังต้นแหนหลงจะปีกตัวเด้อ ต้นแหนหลงอยู่ก่อนพี่น้องชุมชนบ้านเขินเฮานี่แล้วหมู่ใหม่มาแถมมาหมู่ใหม่เข้ามาจะถ่ายกับตุฮะภาพละสาว เอาเลยว่าเล่นมาได้เด้อถ่ายฟรีเอาชุดต่อไปอันนี้เปิ้นหอมมรดกพุทโธเจ้าพ่อเจ้าแม่เงินถังเนี่ยสดาญาติโยมหามาหันนึกถึงเนาะถ้าว่ามีบุญของคลื่นวิทยุนะเฮาได้มาปะได้มาหู้จักกันเนาะไปหู้จักอีแม่เวียงป่าเป้าเพื่อดูบางคนอยู่เมืองฝางพวกน่ะยานหันกันอยู่เนาะหู้จักกันอยู่เพราะอย่างหู้จักด้วยคลื่นวิทยุอาจารย์พระครูอภิวัตรนี่เปิ้นออนไลน์ไปหลายที่เพราะว่าจะเป็นแถวเมืองลี้แถวพุ่นแม่แจ่มเวียงป่าเป้าแม่อายฝางได้ยินกันหมดเนาะโอ้ขอบคุณทุกพี่โอเนอะสาธุโอ้เปิ้นเทศธรรมก็ถึงม่วนนะแกม่วนแต่นี่จะได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานได้กล่าวขอบคุณในฐานะที่เป็นแม่งานใหญ่นะเป็นประธานโดยวันนี้วันค่ำนะอีแม่เพื่อจะถ่ายรูปตัวเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอ้พี่น้องบ้านมอนครูบาที่เปิ้นเทศทำม้วนๆแหมตนนึงนะวัดบ้านมอนบ้านโพแฝดเนาะโพแฝดฮะสีมารามกะโอ้เนี่ยสถาญาติโยมบุญเนาะพอเนอแม่เนอสีมารามป้อเย็นถ้าจะปิกแล้วกันเนาะป้อบุญเย็นวิชาเถินป้อบุญเย็นนี่เปิ้นก็มาตะวาก็มาวันนี้ก็มาป้อหลวงเล็กพี่น้องได้มาร่วมงานบุญกุศลกันเอาถ่ายรูปให้แม่กำดูเนอะพอภาพหาดูได้ยากถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็อีแม่เขาได้ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันทำบุญก็เคลียร์พื้นที่กำเนื้อไผ่แค่เป็นกกตหลังจากกินข้าวแล้วก็กระเดียวเคลียร์พื้นที่กำเพราะว่าช่วงบ่ายนี้จะมีการยกเสาเอกตัวนะจะได้ยกเสาเอกของพระธาตุเจดีย์ตัวพวงมาลัยเหลือนะแม่เด้อพวงมาลัยเหลือพระเจ้าปูจาก็เอานะเอาไปมาคนน้อยเข้าอันจะลดกล้าขึ้นนะ เพิ่นละหัวกันหมดให้เอาจะลดกล้าจาก19เป็น9แล้วพวกนี้ราคานี้มันได้แล้วเนอะ อย่างแม่กาพอกล้องเนอะบดิงกีราคาคงเดิมนะก้อนละ5 บาทนะไปจะร่วมทำบุญก้ามดิงกีได้หลายปันนะวันนี้ขอบคุณเนอะขอบคุณตุพี่โอเลยเนอะเพิ่นจะปิกแล้วนะรถไผ่มากับตุพี่โอกำปนาดโอ้ถ้าอย่างใดแล้วก็มีการมีงานจะไปลืมตู้ลูกตู้หลานเขาเนอะนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูชลทานได้กล่าวขอบคุณกับพี่น้องต่างบ้านต่างจองโดยครับไวยสาครับเนอะพ่อบุญธรรมยำปิกเตื้อก็เดียวก่อนขอบคุณนะพ่อบุญธรรมเด้อพ่อบุญธรรมแม่เขาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับ
อนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายเนอมาร่วมกินดาตานด้วยกันในวันนี้เอากึดล่ำตำสร้างการสร้างศาลาการสร้างพระพุทธรูปการสร้างเจติยะนี่มีบุญกุศลนักหนาป้าป้านท่านทั้งหลายซึ่งท่านทั้งหลายฟังครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆตนได้อู้ได้จ๋าเกี่ยวกับการทำบุญสุนทานทั้งหลายต่างๆเหล่านี้มานักต่อนักละบ่ายวันนี้เขาจะมีพิธีเทปูนเสาเอกเสาเจดีย์ถึงสามหลังเนี่ยเจดีย์เป็นห้องเป็นหลังเป็นองค์สามหลังนี่มีเสา21 ต้น21 ต้นแต่วันนั้นก็เลยอู้จ่ากับกำนันตำบลแม่เจดีย์ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ว่าอำเภอเวียงปะเป้าเขามี7 ตำบลขอค้นใน3 หลุมตำบลใน3 หลุมปรากฏว่าได้2 วันได้2 วัน2 ตำบลนั้นเหมาหมด37 21คนที่ว่าจะแบ่งกันตำบลละ3 หลุม3 หลุมเนี่ยไปมาเมีย2 ตำบลเหมาให้หมดอันที่เหลือคือเขามาขนหินเด้อทุกเจ้าหินนั่นจะท่านกำนันประกิตสารพันจะนำมากำลังแห่งซาวถ้าบอกวันพุกกับวันฮือเนี่ยขึ้นมาขนบะหินที่ยังอยู่ลุ่มดอยเอาขึ้นบนดอยยังดีที่ใจกว้านใจอย่างดึงขึ้นมามอเตอร์ดึงขึ้นมาสายพานปุ๊ดไป2 เส้นละพอมันใจงานนักเนาะแต่วันนั้นก็เอาพระเนนขนทรายเอาพระเนนจากเชียงใหม่จากเชียงรายช่วยกัน80 กว่าตนนะช่วยกันขนบะหินขนทรายขึ้นมาคนต่อคนอย่างอนุโมทนาขอบคุณกับท่านทั้งหลายเนอะเอาน้ำเอาเข้ามาเลี้ยงดูสู่จูกันมาโฮงทานก็หลายหมู่หลายจุมได้ประกาศพ่องบ่ได้ประกาศพ่องก็อนุโมทนาด้วยกันเนอะอันใดก็ล้ำหมดละแต่มันกินมาเสี่ยง ลอดจ้องก็มีอย่างก็มีโอ้หลายนักหนาป้านละลงทานวันนี้เหลือเบอแมลงเบิดกำนันผู้ใหญ่บ้านจะขึ้นมามันถึงมดลึ่งบัดถ้ากลัวเหลือละขาบมาตอนนี้เหลือเบอนะบึดมามีละบึดจะเสี่ยงหมดละกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์จะขึ้นมาก็อนุโมทนากับหลายฝ่ายเนอะที่ได้ช่วยเหลือเพื่อฝ่ายขึ้นล่ำตำสร้างบนนี้บนดอยนี่เก้าอี้โต๊ะที่ท่านทั้งหลายหันเป็นสีเขียวนี่นะสีเขียวสดนี่นะบัดเจ้าเก้าอี้ใหม่สักตัวเก้าอี้เก่าหมดเนอะท่านทั้งหลายอนุเคราะห์จากวัดวาอารามต่างๆบริจาคกันตัว2 ตัว10 ตัว20 ตัวได้วัดอย่างมาก็100วัดอย่างตั้งจอมตองพวกน่ะลืมชื่อไปละวัดพระธรรมกายเนี่ยตั้งจอมตองหมดได้มา100 ตัวมาถึงก็มากึดใจว่าเก้าอี้สีแดงก็มีสีน้ำเงินก็มีสีขาวก็มีพอปทียังงัวนมเป็นเบอร์เป็นบ้าเนี่ยจะได้ให้มันเป็นสีเดียวกันก็มาอู้มาจ่ากับตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินว่าเขาย้อมทำไมบอกตุลุง ก็เลยเอาตุเจ้าพระเนนมาพ่นสีขอกำลังช่วยกันย้ายโต๊ะตังมานั่งเก้าอี้เข้ามาทางในกันเนาะพอมันมืดมาพุ่นฮือเลยเขียวก็เขียวฮือมืดก็มืดฮือโอ้ตุลุงยองอย่างสวะไม่เหี่ยเบอร์ถ้าลุงยองสวะไม่แล้วก็ยุ่งแล้วมันมีไผอู้ละช่วยกันกับเนาะช่วยกันยกย่างย้ายคดค้ายตั้งนอกเข้ามาตั้งในเพื่อบริหารจัดการทำไมเพราะว่าเมื่อตอนกับเมื่อไงนี่กิจกรรมมันต่างกันไผจะมาเมื่อตอนนี้ยังได้อยู่เนอะแต่เจ้าบ่มีรถลูกหลานเมาไปเนี่ยการตั้งอื่นนี่นะบ่มีรถมาเมื่อตอนนี้ได้อยู่รถมีก็มาเมื่อตอนนี้ทุเจ้าอยู่กันนี่จนถึง4 โมงแมลงวะเอาติดปุ่นเนาะทุเจ้าอยู่กันนี่ถึง4 โมงแมลงบัดถ้ากลัวว่าขึ้นไปแล้วมีทุเจ้าสักตนกุยเนี่ยใดนี่นะมีอยู่เนอะมีอยู่โดยเฉพาะตุลุงยองนี่เพอตุลุงยองจะต้องได้นอนนี่แถมคืนนะเดี๋ยวนะยกก่อนก็นอน2 ตนกับแถม2 ตัวอีกอะ มา2 ตัวตุเจ้าเห็น2 ตนนอนกันบนนี่คืนหุ่ง
หนาวก็หนาวลมก็นักเหี้ยเนี่ยตุลุงยองตุลุงยองที่ออกอากาศตัวเนี้ยตุลุงยองให้บ่เคยหันตนตรวจจริงๆมาพอให้เนอะอันนี้ตุลุงยองที่ออกอากาศแต่เจ้าตะวามาละอู้จากันโอ้ถึงบ่สวะไม่กันแล้วตั้งตะวามาละตุลุงยองนะสวะบ่ได้เพราะมีไผ่แตนที่สวะบ่ได้นี่เพราะมีไผ่แตนอนุโมทนาขอบคุณเนอะกับพี่น้องทั้งหลายมาร่วมกินดาตานด้วยกันในวันนี้ไผ่ที่จะปีกบ้านปีกจองก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายอยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจเธออยู่จำศีลกินทานกัมจูโจตกะศาสนาคือดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโกฏมะเจ้าก็เดี๋ยวเขาช่วยกันเก็บเก้าอี้ทั้งพุ่นเข้ามากันเนาะเก้าอี้ที่อยู่ทั้งนอกเอาเข้ามาในศาลาทำไมก็เดี๋ยวถ้าไผ่จะนั่งเอาออกไปทำไมบัดนี้กลัวมันเปียกฝนเอาเข้ามาทางในก่อนเพราะมันมืดมาละอนุโมทนาเนอพี่น้องศรัทธาตั้งสันกลางบ้านมอนตั้งโอ้หลายที่หนองบัวหนองบัวใช้ประการโอ้กลัวจะปิกแม่ขจานเนาะนึกว่าอยู่ใช้ประการเขาไม่ฝากสตางค์ไปเมืองฝางนี่ เป็นอยู่แม่ขจานนี่อนุโมทนาด้วยกันเนอภิกษุสงฆ์องค์เน้นศรัทธาเจ้าบ้านทั้งหลายช่วยกันเก็บเก้าอี้เข้ามากับเนาะเขาจะบริหารจัดการกันให้ไม่เดี๋ยวจะเพี้ยวจะกวาดตึงบนตึงลุ่มโอ้เหี่ยหายย้ายญาติเป็นละหุปัญจะโอ้โหคนหลายเนี่ยได้บ่เป็นก็จำเป็นได้ช่วยกันตุติตุ้มติมเฮืองานผ่านพ้นไปอย่างเอี้ยอนุโมทนาขอบคุณเนอะที่ช่วยกันตึงเก็บตึงเก้าอี้ตึงโต๊ะพี่น้องที่จะเอาบัตรนาวเจอเนอร์มาเอาได้เลยคน4-5 แกนคนซาวก็ได้บัตรนาวนี่เอาไปฝานแม่เอาไปฝานใส่แก้วแล้วก็เทน้ำห้อนเข้าใส่ปล่อยไว้สักบึดใจแล้วก็เอามากินมันจะไปขับสารพิษในร่างกายเปิดเอาลูกตะบ้านโฮงหลับปูนประมาณมะนาวนี่บัจเจมะนาวเจียงใหม่บัจเจมะนาวเจียงไฮ้เป็นมะนาวละปูนถ้าจะเอาไปใส่แกงก็ไปเอาตูนเมืองฝางมะนาวละปูนใส่ตูนเมืองฝางเอาเนอใครจะเอาตะใดก็เอาเนาะเอาไปกี่แกนก็ได้เป็นยากินเป็นยุกเป็นยาช่วยกันปัดกวาดเพี้ยวกำนอถึงตู้เจ้าถึงคนบ้านช่วยกันกำก็เดี๋ยวถ้าเข้าตี้เข้าตางแล้วหมู่ใหม่ก็จะมาเหมาะครูบาอาจารย์ตะกอนก็บอกว่าตานแล้วก็ขัดใจเมื่อเดี๋ยวหมู่ใหม่จะมาเหมาะว่ะ ตุลุงเงินครูบาวัดพระนอนแม่โป่งมึงตานแล้วขัดใจเมื่อเดี๋ยวหมู่ใหม่จะมาเหมาะเติกเพื่อนว่าโอ้เขาฟังแล้วบ่ม่วนใจสักหน่อยแต่เพิ่นก็อู้ก็จ่าไปไผกินเมี่ยงมาเพื่อนเด้อเมี่ยงมีนี่บางคนก็ต้องกินเมี่ยงบางคนก็ต้องสูบบุหรี่เอาตามใจท่านทั้งหลายเนอะมักอันใดก็กินอันนั้นบนดอยนี่อุปทะดังใจหมดคะแนนขึ้นมากินมาตานได้กันเด้อมีนี่พั่มพร้อมบอกว่าเป็นอันหนึ่งอันใดตุลุงยองไปทางใดเหรอหายแซบก่อยพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองจะให้จะหอมกันก็ได้อยู่เนอะหอมมาทางโทรศัพท์หอมเปิดห้องหอมอย่างก็ทำบ่ครูออนไลน์ก็ออนไลน์มันอย่างใดหูเขามีก็แขนไลน์อย่างเดียวมาเดือนเนี่ยอันออนไลน์นี่ออนอย่างใดบูหอมกันตั้งอันนะตั้งธนาคารกดโทรศัพท์อย่างหูเนี่ยแล้วก็หอมกันหอมกินหอมตานกันตามอัธยาศัยตั้นทั้งหลายเนอะมาแล้วเนอะลึ่งมาปุ๊ละอันจะกินก็กินอันจะตานอันจะตกก็ตกว่ากันไปตามเรื่องตามราวอนุโมทนากับทุกท่านเนอะที่มาร่วมกินร่วมตานด้วยกันในวันนี้
ท่านพระครูโสพลปริยัติเราช่วยช่วยจ่าออกสถานีวิทยุประชาสัมพันธ์ด้วยกันกำเนิดมะเข้ามาฝน ฝนเทลงมาอยู่นะขอบคุณนะคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้ละมือนะในภาคเจ้านี่ก็ชุดแรกกับบ้านไผ่บ้านมันเดี๋ยวชุดที่สองก็จะมาแหมนะซึ่งได้ทราบข่าวมาว่าในภาคบ่ายนะก็จะมีการยกเสาเอกนะเสาเอกซึ่งก็จะเป็นสถานที่ก่อสร้างพระธาตุสีสองเมืองนะพระธาตุสีสองเมืองฉะนั้นคณะสัตยาญาติโยมถ้าบติดกิจตรงไหนก็อยู่ก็ได้เด้อนะหรือว่าถ้าจะไปนี่มีรถมาก็เอาถุงดำที่ใส่อันเศษอาหารไปตัวเอาไปฮื้อหมูป่ากานะไปฮื้อป่ากานะเอาไปได้นะช่วยกันคนละถุง2 ถุงเพราะว่าวันนี้แต่คืนนั้นมีการถ่ายทอดเสียงนะจากอันพระธาตุสีสองเมืองนะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะเปิ่นก็ได้นำหมู่คณะมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่นะพระครูโสพลปริยัติบริมาก่อนวันนี้ก็เลยเป็นขโยมช่วยเพียวกล้าบรินอนก็เปิ้นอาจารย์พระครูชลดานพิทักษ์ก็บอกว่าโอ้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงมาเพียวขันโตกพระสงฆ์ทุกวันนี้จำเป็นเนี่ยคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายจะต้องมีการปฏิรูปพระพุทธศาสนาจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างสมัยก่อนก็บ่ได้นะจะเป็นล้อเข้าจำนำเกณฑ์ก็บ่ได้นะเพราะว่าในปัจจุบันนี้คนนักปัญหาก็นักนะเมื่อทุกคนสลัดปัญหาเข้ามาติส่วนรวมนะเพราะพระสงฆ์องค์เจ้าวัดวาอารามต่างนี่เป็นส่วนรวมเป็นสาธารณะนะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องหับภาระนะชอบก็ต้องหับบ่ชอบก็ต้องหับ บ่มีหักบ่มีจังนะมีแต่รอยยิ้มนะรอยยิ้มต่ออันนะฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนาเด้อนะพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนะตึงแม่ครัวหัวยุ่งที่ด้านหลัง พระอาจารย์เพิ่นว่าอันเศษอาหารนี่จะเอาขว้างลงม่อนดอยได้ก็บอกว่าบ่ได้ เก็บใส่ถุงไว้เก็บใส่ถุงไว้นะเดี๋ยวท่านอาจารย์ตุลุงชลทานพิทักษ์เพิ่นก็จะมีกลุ่มจิตอาสาเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน กล้าบ่ได้นอน เจ๊กหลักไปไทยหลักมา เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเนี่ย ซึ่งก็โดยบุญญาบารมีของพระมหาเถระทั้ง2 ลูกท่านอาจารย์เจ้าคุณทั้ง2 ลูกซึ่งก็เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่นะที่ได้วางอุดมการณ์นะคือบรรดาพุทธศาสนิกชนของเฮานะที่เดินทางผ่านไปผ่านมาขึ้นดอยลอยห้วยนะสมัยก่อนตังดอยสะเก็ดเวียงป่าเป้ามันยากลำบากบางครั้งกลัวจะไปถึงดอยสะเก็ดกับปุ้นเนาะวันหนึ่งปุ้นเนาะนะวันก็แห่งคืนหนึ่งนะจะเดินทางผ่านไปผ่านมานะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงฉะนั้นก็บุคคลที่เดินผ่านไปผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็นึกว่าถ้าผ่านตรงนี้จะหาอย่างเป็นที่ปึ้งก็เลยไปปรึกษาพระมหาเถระตั้งพะเยาไม่ใช่ตั้งเชียงรายเวียงป่าเป้านะแล้วก็ตั้งดอยสะเก็ดนะก็มีหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอทั้ง2 ลูกนะซึ่งเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาพระสงฆ์นักพัฒนาต้นแบบนะเมื่อ 40-50 ปีก่อนนะเป็นตึงหมู่ชุมชนหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี่นะต่างๆเหล่านี้นะเพื่อที่จะสร้างความสงบสุขคือเป็นนั้นความสุขลมเย็นเป็นสุขนะคือกับชุมชนสังคมหมู่บ้านโดยเฉพาะพี่น้องที่มาทำมาหากินนะตามบริเวณตามซอกเขาลำห้วยต่างๆนะที่อุทยานขุนแจนะแล้วก็ตั้งแม่กวางขุนแม่กวางนะซึ่งก็ได้สืบเจตนารมณ์กันจากรุ่นต่อรุ่นนะจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะซึ่งบางหมู่บ้านบางแห่งนะก็ยัง
มีพระธรรมจาริกนะพระธรรมจาริกอย่างตะกี้ท่านอาจารย์พระปรัชสุชาตินะโอ้แต่เพิ่นอยู่ที่ห้วยบงกัลยาณิวัฒนาแต่ก็เสียสละนะมาอยู่กับคณะสัตยาติโยมเพิ่นบอกว่าที่ห้วยงูนะมีบ้านอยู่4 หลังนะเป็นเจ้าพูดของเฮาเพิ่นก็เลยไปสร้างเพิ่นสร้างไว้แล้วนะก็เลยไปเป็นกำลังใจกับพี่น้องพุทธศาสนิกชน4 หลังคาเฮือนนั่นแหละนะได้มีโอกาสทำบุญสุนทานได้มีการอันเข้าพรรษานะฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะครับซึ่ง การงานฮอดเดือน12ตามหาพี่น้องณม่อนพระศรีสองเมืองอุทยานแห่งชาติขุนแจนะวันที่18-19นะ10ไปแล้วกันเอาสาธุเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อนะแมลงก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กันต่อไปแมลงนี้เห็นธรรมเห็นเราเห็นธรรมนะคนใดเห็นธรรมคนนั้นก็หันพระพุทธเจ้าคนใดหันพระพุทธเจ้าคนนั้นก็หันธรรมเนอะแมลงนี้เวลา20 ทุ่มตั้ง Facebook นะออนไลน์ไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ทีวีออนไลน์ตั้งธรรมะเป็นทีมพร้อมตั้งคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของเฮานะก็ทำการไลฟ์สดถ่ายทอดเสียงตั้งแต่เป็นประจำตึงเวลาตั้งแต่20 ทุ่มเป็นต้นไปนะ20 ทุ่มจนถึง3 ทุ่มเย็นนี้ก็จะมีท่านอาจารย์พระครูวิจิตรธรรมสาธกนะเจ้าคณะอำเภอวังจีนจังหวัดแพร่ก็จะเป็นองค์ที่มาธรรมฉากัจฉานะตามการเวลานะฉะนั้นก็แจ้งกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาติโยมนะครับทราบนะหลังจากที่กินข้าวลำน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปหานั่งกระไดฮั่นมาเนี่ยมันถึงเป็นอัศจรรย์อัศจรอหันกลันยอจ่ายคนละสาวกล้าไทยหูกับพระครูลุงบอกสาธุนั่นซึ่งตั้งแต่ตะวานี้นะเวลาทุ่มนะหรือว่า19 นาฬิกาจุดสุดนนะก็มีการทำวัดเย็นตะวานี้นะแล้วก็มีการสนทนาธรรมกันตามการเวลานะตะวานี้รายการนั้นพระพุทธศาสนา4 แผ่นดินจำเป็นต้องหลบให้นะเพราะเขามาใหญ่จริงๆตะวานี่นะคืน 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยโอนขึ้นมาที่นี่เลยนะแต่คืนนี้นะตามสบาย แล้วก็ตั้งแต่ภาคเจ้าของวันนี้ก็19 กันยาเนาะปี2564คืน13 ค่ำเดือน12ซึ่งบ้านเฮาก็วันฮือเนี่ยอย่างวัน12 เพ็งนะซึ่งก็จะเริ่มมีประเพณีตันก๋วยสลากกินข้าวสลากกระพัด แล้วแต่ท้องถิ่นจะว่ากันนะจากนั้นก็หลายท่านหลายคนก็ได้มาทำบุญสลากกระพัดในวันนี้ตานทำเปตพีพ่องมหาวิบากมหานิพพานสูตรจีปะทะนะเพื่อที่จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะไปถึงบรรพชนปู่ย่าตายายบูรพาจารย์นะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันนะจากนั้นก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านน้ำฮ้อนเลยอย่างละดิอันนี้ก็ได้เนาะแต่คืนนี้นอนไปก็ละเมอไปได้ยินเสียงตุลุงยอง เสียงคนอย่ามาเสียงดีนึกว่าละอ่อนอายุสัก16 ปี17 ปีนะ มาพอที่ไหนได้ ตกอกตกใจซ้ำยัง12-13 ปีมาหันตรวจเด้ นะ
ฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมเนอนะขอบคุณอนุโมทนาเอาสาธุสาธุอนุโมทามิสัตยาญาติโยมทุกท่านเดินทางด้วยสวัสดิภาพเดี๋ยวจะอยู่ตัวเองสัก2-3 โมงก่อนเพราะว่าจดใจกรรมเก่าว่าได้มานอนก็เปื่อนเอาซึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณทั้ง2 รูปเปิ้นหันก็คงจะได้อนุโมทนายินดีกับลูกศิษย์ลูกหาคณะสัตยาญาติโยมที่ได้มาสืบสารหีดหอยซึ่งการก่อสร้างห้างแปลงนี้ถ้าหมดใจความสมัครความสมานสามัคคีแท้ๆเนี่ยมันตึงบัดแล้วว่าเสร็จสักอย่างแต่นี่ก็เหมือนกับง่ายโดยเฉพาะน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมบ่ได้ฉะนั้นถึงฟ้าจะมืดฝนจะตกแต่หมู่เฮาก็ยังมีความหวังดีความปรารถนาดีที่อยากจะให้พี่น้องบรรดาพุทธศาสนิกชนได้แสดงถึงความพลังของเจ้าพุทธของเฮาถ้าเป็นต่างประเทศนี่บ่ได้ละจะมาก่อสร้างห้างแปลงที่อีนะอู้ก่อนพูดเป็นล้านอู้เงินหลักล้านขึ้นซึ่งวันนี้ตั้งตุลุงชนทานพิทักษ์คนก็บอกว่ากี่โมงก็ตุลุงที่จะยกเสาเอกเอาคนพร้อมว่าเนาะครับฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เป็นโฆษกจำเป็นเขาเย็นจำอุ่นประคับประคองตึงบริเวณนี้ได้ฮือเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตีเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขาได้ฮู้ได้รับทราบจะได้มาอนุโมทนาคือกิจการการงานการก่อสร้างห้างแปลงของเฮาสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ของสัมมณศรัทธาแล้วก็มหามรุลศรัทธาที่ได้มานอนแฮมแก่มมือที่ยังบริเวณสถานที่พระธาตุ2 เมืองแห่งนี้ฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมก็ช่วยกันไปประชาสัมพันธ์ต่อไปบอกว่าตอนนี้ตั้งคณะสงฆ์จังหวัดเจียงไฮ้อำเภอเวียงป่าคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมถึงคณะสัตยาญาติโยมจังหวัดเจียงไฮ้แล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดพร้อมถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนพี่น้องชาวเมืองเชียงใหม่ของเฮาก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนาแม้แต่อาตมาภาพเองก็วันนี้ก็ศาสนกิจก็คือเรื่องเป็นครูสอนนักธรรมชั้นตรี วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมตั้งแต่เจ้าเอาตั้งแต่8 โมง 9 โมงก็นัดท่านอาจารย์โซเฟอร์โทรมาโทรบอกว่าอยากจะไปอยากจะมาหาตั้งท่านคณะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งเสียสละเวลามาจำวัดที่นี่1 คืนแต่ตัวอาตมาเองบ่ได้มาเนื่องจากอยู่ที่ในเมืองเชียงใหม่เมื่อคืนก็จำเป็นที่จะต้องมีศาสนกิจใจนี้อยากจะมาแต่ก็มาไม่ได้มาไม่ได้ฉะนั้นก็เลยเมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็เดินทางเข้ามาขอบคุณทุกท่านจะเป็นลืมเนอะกลับไปบ้านแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์บอกกล่าววันนี้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปที่ไหนมาฮะไปที่ไหนมาจ้ะก็บอกไปเลยวันนี้เขาไปที่พระธาตุ2 เมืองที่ม่อนพระ2 เมืองอุทยานแห่งชาติขุนแจขุนแจซึ่งตั้งเพก็ถ้าตั้งเชียงไฮ้เขาก็เป็นน้ำแม่ลาวแต่ถ้าไปเชียงใหม่ก็เป็นน้ำแม่กวางแม่กวางซึ่งเป็นสถานที่ผืนป่าที่สมบูรณ์ซึ่งก็คงจะเป็นผืนสุดท้ายละบริเวณแถวนี้เป็นผืนสุดท้ายฉะนั้นก็ในการที่จะรักษาป่าสิ่งแวดล้อมธรรมชาติต่างๆนั้นก็ต้องอาศัยพระสงฆ์องค์เจ้าโดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนาของเฮาเจ้าพูดของเฮาก็มักจะใจศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาในการที่จะอนุรักษ์รักษาป่าไม้สิ่งแวดล้อมธรรมชาติต่างๆบอกว่าจะเป็นเรื่องการบวชป่า
การบวชป่าการบวชต้นไม้บวชป่าบวชต้นไม้บวชอันต้นน้ำนะเพื่อที่จะได้มีทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ใจไปเมินๆนะตราบจนเต้าลูกเต้าหลานนะเพราะว่าจะเนี้ยวิถีชีวิตคนพูดของเฮาก็จะมีความฮักความปรารถนาดีแบบนี้นะบ่เหมือนกับอันพี่น้องกลุ่มอื่นนะเปิ่นก็จะคิดแต่ผลประโยชน์แต่ส่วนตัวนะส่วนรวมบ่ค่อยคิดเนาะจะได้เมาชาก็ ชาตรงนี้หมายถึงงั้นชาที่เป็นชงนั่นเด้อไม่ใช่กัญชากัญชงกัญชานะโอเคเนาะฉะนั้นก็แหมสักคำหนึ่งตอนนี้เขาก็จะยุติการใจเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวแหมสักคู่หนึ่งนะเขาก็ค่อยเริ่มครับผมดีครับสาธุสาธุอนุโมทามิต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูก็ได้มาร่วมงานตัวเพื่อนว่าได้มานอนตัวโอ้ท่านเลขานี่ภาระนักนะศรัทธาญาติโยมคณะเจ้าวาดย่ำปอดได้ขยังนะอันนี้ที่แล้วได้ยังก็มีที่ท่านเลขาต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินะตุลุงจ้าไปประชุมโดยหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันนันท์แต่เปิ้นเป็นพิธีกรในงานประชุมบอกว่าประชุมสัญจรก็ดีม่วนเต็มใจเสียงเปิ้น เสียงเปิ้นดีแล้วก็จังอู้จังจ่าบอกว่าจะเป็นเมืองเป็นไทยนะก็ขอขอบคุณนะครับเนาะตอนนี้นะเจริญพรพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะลาตรีนี้ยังยาวไกลศรัทธาช่วงบ่ายนี้ก็เดี๋ยวก็จะปัดปั่นก็ขึ้นมาแต่มรอบที่สองนะโอ้เพราะนั้นนั่นจ้าล่ะกำลังมาฮอดได้มากันหลายก็ขึ้นมานั่งบนเมียงมื้อนี้เราเคยกินเมียงก็สลีหม่อมจื้นตังปุ่นโอ้ตะกี้มันทำบดีกรรมเนื่องจากตังบนนะอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติปดโอ้ยสวะไม่โวยมคันเปิ้นไปเก็บเต็นเก็บผ้ากดเปิ้นปุ่นเปิ้นเอาไปปักตังในพุ่นอยู่ใกล้ๆนี่เพราะว่านอนใกล้เปิ้นบ่ได้ตุลุงผมมันนอนโคลนคนนอนขนได้ศาลาก็อดใจรอสักกรรมเด้อศาลาเฮาเพราะว่ากรรมเดียวเฮาจะมีการยกยอดยกเสาเอกเนาะโอ้งานผ่านไปได้ภาควันก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองฝ่ายทั้งภายในทั้งภายนอกภายในก็มีสาธุเจ้าครูบาอาจารย์นะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสามเณรตัวตุลุงมาสังเกตพอนะตุเจ้าเพิ่นมาเบิ่มยุ่มได้ช่วยกันกู้ตนกู้องค์เหรอขอก็ตามบ่ขอก็ตามเนาะเปิ้นมาร่วมทำบุญกันมันเอาไหนมันได้ไหนก็ช่วยกันทำบุญแล้วก็ช่วยกันให้ญาติโยมได้เต็มอกเต็มใจที่ได้รับศีลรับปอนมาแล้วอีแม่มาดาเวของดียังเหลือหลายนะถ้าได้ของดีมาเพะ แต่เจ้านี่19เดี๋ยวนี้เอา9แล้วนะลดราคา สุมาเด้องานบุญเฮานี่ก้อยๆขึ้นมานะแม่เด้อถ้าบุญบ่ถึงใจบ่ถึงบุญบนยอดดอยเด้อเนาะต้องขอบคุณเจ้าพี่ในน้องศรัทธาญาติโยมเฮาที่อันที่เปิ้นกลับก็มีที่เปิ้นมาก็มีมันจะมีการทยอยกันเหมือนกับท่านพระครูเปิ้นว่าเนาะทยอยกันไปทยอยกันมาเป็นธรรมดาสาธุเจ้าครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันเด้อเปิ้นมี 2-3 งานกับครูบา 40,000 ก็น่าบุตุ้ยเป็นที่ข่อยเฮาอยู่นี่ก็จิตอาสาถึงไปไหน
ได้มาช่วยเพิ่นกับท่านพระอาจารย์สมชาติท่านพระมหานิมนต์ท่านมหาตอนนี้ก่อนนะครับเนอะโยมเพิ่นมาแถมละลอกนึงแล้วโยมจะเอาอย่างมาทำเป็นแม่เนอะถ้าได้ของดีมาทางเพะ โอ้คุณหมอเพิ่นมากับอาจารย์ท่านมหาสมชาตินะเพิ่นนั้นเพิ่นปาฏิหาริย์มีจริงไงนะท่านอาจารย์สมชาติเพิ่นว่านะรถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุตกเหวได้2 วัน 2 คืนโยมเนี่ยคนเขาไม่ถึงที่เพิ่นก็เลยบ้านป่าที่เพิ่นก็เลยบ้านป่าสุธาเดี๋ยวอาจารย์เอาเลยสังฆทานพอหมอเพิ่นก็ปลดเกษียณแล้วเข้าหาตังธรรมมาอยู่กับวัดกับวากับรถให้ท่านพระครูท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเนาะปาฏิหาริย์นั้นมีจริงนะแม่เขาถ้าขึ้นดอยนะขึ้นดอยนี่ต้องใส่แมสด้วยแม่นู่มันจะหายใจฟืดเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์องค์บนนี่กุญแจโอ้ไวสาอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวนักเทศเสียงทองมาแล้วตัวเล็กๆแต่เสียงดังเสียงม่วนเสียงดีตัวเองตะกี้เพิ่นก็หอมมาก่อนหน้าแล้ว1,500 บาทมาแถมชุดนึงเนอะตอนนี้นะไวสาตะบนนะครับนะอันนี้มีป้อมหมอเพิ่นจะร่วมทำบุญเด้อขอบคุณนะครับเด้อยะถาวาริวาหาปุลาปาลิปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโจติรโสยะถาอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาสัพภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณป้าหมอเนอะได้มาร่วมบุญด้วยกันเนาะเอาครัวไปวัดที่รถแล้วไปฟังปิกเตอร์ท่านมหาเนอรอบ2ช่วงตอนบ่ายเปิ้นก็จะมาปกเสาเอกตัวอีแม่ของกำลังมาฮะแม่ลูกตอนใดมา สันกำแพงอะโบกก้างโอ้คุณยองเหมือนกันโบกก้างศิลป์ดนตรีปืนเมืองไปยุกปืนโมนะโบกก้างศิลป์นะพี่น้องโบกก้างเอิญไปตั้งต้อยนั่นเด้อต้อยนี่อยู่พุ่นขอสเลม ต้อยสุรินทร์แล้วก็บันเกิดของประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเปิ้นว่าคุณบ้านเดียวกันตุลุงนะครับท่านจันเจ้าคุณแสวงนี่หรอกนักเทศบรรยายสไตล์นักภาคเจ้าคณะอำเภอจอมทองตามสบายเกินนะแม่เด้อตามสบายเกินต้องเฝ้าใจเย็นๆแต่กระเดียวชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะปั่นรถถีบขึ้นมาบุญไปเพื่อจะปั่นรถถีบพอหลวงกำนันเขาเพื่อจะมาพากตอนบ่ายครูบาอาจารย์เพื่อก็จะมาตอนบ่ายแถมเนาะทำใจดีๆทำใจจุ่มตังบนก็จุ่มอึกนึก โอ้วันนี้พี่หลายน้องนักได้ร่วมทำบุญทำกุศลตานขันเข้าตานน้ำตานธรรมไปหาญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอาอาของเฮาเนาะที่เขาเจ้าตั้งหลายได้มรณากากาศได้มรณะตายไปแม้ว่าจิตตะดวงวิญญาณเขาเจ้าตั้งหลายเหล่านั้นไปสลัมคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามเนาะฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินกือถึงพ่อถึงแม่ของเฮาที่ล้มหายตายจากไปนะเป็นการกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพ่อต่อแม่ต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีบุญมีคุณแก่เฮาทั้งหลายอย่างตะกี้นะน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งที่เอาหอมกันเทศกันได้10,000 ปายทำเปตพลี
ตุปิโอกัมปนาตเปิ้นเทศไปม่วนแตะม่วนว่าได้10,000ปลายก็เข้ากองกลางโมตุปีเพิ่นก็ฝากฝีปากไว้เนาะตุลูกตุหลานเฮาได้ฟังน้ำฟังธรรมไปเป็นที่ละเมาเอาใจบันเทิงในธรรมเน้อตานหาพ่อหาแม่พระคุณของพ่อของแม่มีนักหนาป่าปานเหลือขนาดนับเพิ่นว่าคุณพ่อ21คุณแม่12คุณหนังปองกินอิ่มวันค่ำภัยกึดถึงพ่อถึงแม่เวลาพ่อแม่เฮาล้มหายตายจากไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าทิศเบื้องหน้านั้นก็คือบิดามารดาก็คือพ่อแม่ของเฮาเนี่ยนะคือบุตรพึงบำรุงด้วยสถาน5คือ1เปิ้นเลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงเปิ้นตอบ2ทำกิจธุระของเปิ้น3ดำรงวงศกุลของเปิ้น4ประพฤติตนเป็นคนดิบคนดีเป็นคนรับทรัพย์มรดก5เมื่อพ่อแม่เฮาล่วงลับดับขันไปแล้วทำบุญอุทิศทานอย่างเอี้ยใหญ่แม่ขอทานตะเกียเนาะทานขันเข้าขันน้ำทานทานเพื่อเป็นการกตัญญูเดือน12พญายมพิบาลเปิ้นปลดล็อกเปิ้นไขประตูมอนะ6ลูกหลานมาได้ทานทำบุญเนาะเนี่ยเปิ้นมีเข้าห้ามอยู่บทหนึ่งจะยั้งก็บ่ได้เปิ้นว่าอู้ไปติ๊กๆตุลุงนี่นะแต่อู้ไปให้พี่น้องสถาทางบ้านได้ฟังเปิ้นว่าเข้าห้ามพ่อเข้าห้ามแม่อันนี้เป็นเข้าห้ามแม่เปิ้นว่าบางคนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงใหญ่หน้ากาบานคนลืมบุญคุณคนนี้บัดเจริญเนอะบางคนลืมพ่อลืมแม่ลืมปิดามารดานะเปิ้นว่าเลี้ยงใหญ่มาแล้วเต้าหงเต้ากามาทอดตุมลากว้างไว้เสียจอยบอกกึดฮอดตัวเมื่อยามหนุ่มน้อยแม่พอคอยดูเจ้าอยากตุกเมื่อกลางคืนเย็นแม่กึดนั่งลุกหอบเจ้านงไหวกันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจแม่จักห้ำให้ขวัญมาเน้อเจ้าแม่จักจำไอกว่านายลูกเต้าสะดุ้งตื่นเมื่อเวลาตื่นพักผ้าขี้เยี่ยวนายอีแม่ก็เอาไปซักถึงตากแห้งตึงวันเลี้ยงใหญ่มาแล้วมะม้อยจอมขวัญมีใจมอยดำปากข้าวสัวกล้ายามเมื่อปามานอีแม่ก็ก้องหันหน้าหวังปึ้งบุญกุลยิ่งนักเลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป็นเพศยักษ์บ่กึดฮอดอันบุญกุลแม่ได้หอบเลี้ยงกำจูอุดหนุนแม่หวังเป็นกุลเมื่อยามแก่เท่ามีแม่หวังเป็นบุญเป็นกุลเมื่อยามเท่าชแลแก่ชรานะเพราะฉะนั้นภายที่มีพ่อมีแม่ที่เตียวดุ้มอยู่นะบำรุงดูแลเปิ้นเนอะถ้าว่าเปิ้นตายไปกดต้านขันเข้าหาเปิ้นนะชะดาญาโยมทั้งหลายเนาะพี่น้องโบกก้างมารอบบ่ายไม่ต้องเฝ้าในปนานเนอะโบกก้างสันกำแพงคุณยองเหมือนกันกำเดียวกับต้านเนี่ยเขียนซองดีๆเนอะเขียนซองจะต้านไปหาไผ่เดี๋ยวก็มอบไม้ถวายพระครูเดี๋ยวเปิ้นปานป้อนเดี๋ยวลุงจะอ่านจะอ่านจือเนาะขอบคุณอาจารย์ด้วยเนอะอาจารย์เปิ้นมาทุกครั้งเพราะว่าเปิ้นนั้นได้มาช่วยลิขิตเขียนหนังสือเฮาโดยอาจารย์ณัฐพรเนาะธนวันต้องลุงลืมไป ธนวันตัวหนังสือเปิ้นงามอ่านง่ายศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้เขาจะได้ปรับปรุงพื้นที่ดำละจะย้ายเก้าอี้ย้ายโต๊ะก่อนกำเดียวเปิ้นคล้ายอันนั้นบอกให้มันบังมาได้บังกล้องเปิ้นส่องบอกคนหล่อพี่ ใจเย็นๆนะแม่เนอะชัดตังหาได้ยากเพราะว่าหากไม้มันอยู่ที่แข็งชัดตังมันของหายากหากไม้มันอยู่ที่แข็งมาดึงเนี้ยแต่เนาะการเหือมไหลไข่มันย้อยมันจะได้มันมาไหมเนาะชัดตังนี่นะเดี๋ยวนี้หาขี้สตังค์นี่นะเงินทองเงินคำกำแก้วมีเงินทองของใช้ไร่นามากตายแล้วจากทิ้งไว้ให้ลูกหลานเป็นสมบัติเพียงช่วงหนึ่งซึ่งไม่นานครั้นวัยปานขนไปไม่ได้สักบาท
มาได้เลย อันนั้นของตุลุงเดี๋ยวกันขอบคุณทีมงานฝ่ายเห็นเตอร์เนอร์พี่นานคำมูลพี่นานคำมูลแล้วก็ตัวพี่หนุ่มเขาตัวพี่ดาเขาเนอพี่นานดาเขาได้ยังบ่เลิกเตอร์นะเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดเสียงอยู่เนาะเขามานั่งตอนในป่ะอู้ถึงการกินการทานเนี่ยสดาญาติโยมทั้งหลายคนเฮามนุษย์ถ้าบ่ให้บ่ดีนี่จะทานนี่ยากเลยสดายิ่งคนทนีทีเหนียวกายนะเงินคำมันหายากแต่ว่ากันเฮาไปวัดไปว่าหันป้นทานมันตึงงานจุดเปลี่ยนมันมานะป้นทานก็ตัวทานเนี่ยนะบางคนนี่บ่เคยกินบ่เคยทานซักเตื้อแต่จุดเปลี่ยนเพิ่นมีอย่างบางคนเนี่ยสดาญาติโยมเนาะชั่วชีวิตนะบ่เคยที่จะได้เข้าวัดเข้าวาพอดีไปป้าใส่นักปราชญ์บัณฑิตเปิ้นอู้เรื่องศีลเรื่องธรรมมีใจแวบขึ้นมาบ้านปลายชีวิตก็เข้าวัดเข้าวาอีกก็มีนะสดาแต่บางคนเล่าเปิ้นว่าอย่างวัดหาก็เข้าเหล้าหาก็กินศีลหาก็ฮับบาปหาก็ทำ อันนี้ไอ้ขี้เหล้าหลวงเนาะแต่ว่ามันเอาก็อย่างนะบาปก็ทำบุญก็ทำนะโลกิยะโลกุตละเนาะมันก็เป็นธรรมดาของเปิ้นแต่ว่าเขาจะไปสมมติว่าเปิ้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเนาะจะไปแย่นะโยมเนอะมาไผ่จะไปฟังสมมติว่าเปิ้นกำลังดูมวยกันเนาะเขาขึ้นไปบนสเตจศรัทธาทั้งหลายเอาศีลเนอนะปู่ดูเดี๋ยวไปอยู่ขว้างหัวทำบุญบ่ถูกที่เนาะทำบุญบ่ถูกที่อย่างนั้นคนทำบุญบ่ถูกที่ศรัทธาญาติโยมคนทำความดีบ่ถูกที่อย่างที่ตุลุงทองว่านะบางคนก็บ่ได้เข้าวัดเข้าวาบ่เคยเข้าวัดเข้าวามีหั่นหลายเคยเข้าวัดเข้าวาป้อมันไปวัดนะตุลุงก็ถามหาสู้ยังไปวัดเอ๋ว่องตุลุงก็ถามหาผู้นะคุณเคยไปวัดเนาะมีอยู่ห้านวันนึงก็ได้เข้ากองเลยก่อนเข้าซุกเต็มกองเข้าไปวัดไปวาโลกผู้ต่างพี่น้องบวกกลางเพื่อกำลังเขียนซองอยู่ใจเย็นๆนะแม่ดูจัดตามไปหาป่าใจเย็นต้องฟังของมันลั่งจะได้อยู่แล้วลั่งเข้า เข้าวัดนี่นะเข้าวันกองทุนนี่นะเนาะพอดีคนนั้นเปิดชื่อพรหมพ่อพรหมก็เข้าไปวัดกันไปวัดเข้าขวงแก้วอารามตั้งสามไปแล้วพอไปถึงวัดหาหูไม่ว่าในวัดนั้นมีแม่คำมารอท่าอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วแม่คำมาก็เหมือนกันเริ่มเคยไปวัดไปวาตุลุงก็บอกว่าโอ้พอดีแล้วพอออกทั้งสองเนี่ยมันได้หันมาวัดได้เตื้อนึงเป็นอย่างนึงก็เดี๋ยวตุลุงจานเขาจะกล่าวกรรมถวายก่อนนะไอ้น่ะก่อนที่เขาจะเอาพรกล่าวกรรมถวายก่อนว่าตัวตุลุงนึงนะโมสามจบว่าตามอิมานิแม่คำก็ว่าอิมานิเนี่ยแม่คำมาเนาะอิมานิลุงพรมว่าสักกรรมของก่อนหน้าตัวเจ้าหมดครั้งที่สามอิมานิลุงพรมอ้นแบบไอ้พรมนี่ไอ้พรมนี่เนี่ยคนเคยไปวัดไปว่าจมออกวัดออกว่าไปจุ่มเนาะเพิ่นว่าตุลุงก็ได้ตุเจ้าก็ได้หันเฮาไปวัดไปว่าสักเตื้อก็ห้ามหาก็อิมานิไอ้พรหมไม่นิดนึงคนย้ำว่าไอ้พรหมนี่คนเคยไปวัดเนาะตอนนี้พี่น้องศรัทธาจอดรถอยู่ตังลุ่มตังล่างเน้อขึ้นมาตังบนตอนนี้ก็ร่มเย็นดีเน้อบ่มีแสงแดดแล้วตอนนี้แสงแดดอ่อนๆก็ไม่มีแล้วรอสักกำหน่อพี่น้องกำลังจอดรถอยู่ตังลุ่มตังล่างตังบนนี้ขึ้นมาแล้วโอ้พี่น้องบวกกลางบวกกลางสันกำแพงได้มาถึงแล้วเนาะกำลังเขียนซองกันอยู่เป็นอย่างนั้นหลวงเน้อตามสบายต้องฟังต้องฟ้าวด้วยทานนะปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเฮาทานมานะกะมา
อาจารย์สมชาติมากาเพิ่นถามหาเนอมีสองสมชาติเนอพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกอันนี้เป็นนักเทศมัทธีนักเทศเสียงทอง แล้วก็ท่านพระมหาสมชาติอันนี้ชาตะปัญโยอันนี้นักเดินธุดงค์เดินไปปุ้นหากินตั้งเตียวในนักเดินแข้งทอง พี่น้องบวกกลางถามหาไม่นายท่านมาหามินี่ก็เดี๋ยวเปิ้นแปลงผ้าอยู่ไหมใจเย็นๆแล้วก็ศาลาก็รออยู่นี่5-6 คนรอจะผสมปูนรอผสมปูนใจเย็นเด้อศาลาเด้อใจเย็นก่อนกะว่าสมปูนสัก4 แกนเด้อ4 ลูกนะตั้งศาลาสมปูนไว้สักประมาณ4 แกนจะไปฟังใส่น้ำด้วย กะไว้4 แกนนะก็เดี๋ยวรอสักกรรมแต่ได้เวลาถ้าว่ากองป้อนนานคำป้อพิรุณมือกองมือกองอุยเกมเนี่ยป้อพิรุณทำมาวังป้อพิรุณนี่ป้นตีกองป้นคักตีด้วยตีกองแล้วก็พี่นานมาที่จะจุดพลุเกมมาดูพลุแสงสีเสียงแล้วก็ดีเจน้องเจกำเดียวจะมีเพลงมหาฤกษ์ด้วยแล้วก็สาธุเจ้าครูบาอาจารย์9 รูปเนอะแต่9 รูปนี่เปิ้นจะได้ชยันโต4 อย่างนี่นะไผ่ฟังไผ่เนอะก็เลยว่าเวลาเปิ้นยกเสาเอกนี่นะตุเจ้าไปก่อนชยันโตโพธิญาณนะไอ้จุดผู้ก็ต้องฟังจุดไปเลยต้มเพลงก็เปิดเลยตันเพลงมหาฤกษ์แล้วก็พี่นานตีกองไปเลยอุยเอาละตอนนี้ตัวแทนพี่น้องบวกกลางขึ้นไปแล้วพ่อนานคำพ่อนานอย่างวะพ่อนานสมบูรณ์เนาะพ่อนานสมบูรณ์ขึ้นไปแล้วพ่อนานเกณฑ์เนื้อเดี๋ยวพระครูเพื่อจะปันป้อนเอาไม้เพื่อนคือพี่น้องต่างกันพี่น้องต่างโบกก้างได้ยินเนาะโอ้มาหันแต่หมู่นั่นแล้วพี่น้องต่างใดนี่ปอนเดอร์ครับผมอันปอบูนว่าได้เป็นนานกำนี้กำหนึ่งวะ อันนั้นป้อนานเนี่ยก็แม่เนี่ยป้อนานจันป้อนานอันนี้ป้อสมบูรณ์เนาะศรัทธาบวกกลางทิบุญแม่บัวอย่างนี้แม่บัวลันจำปาอิ่มเด้อบ้านบวกกลางเดี๋ยวเฮอตุลุงเพิ่นอ่านชื่อเอาเป็นต้นเป็นประธานได้นำพี่น้องศรัทธามานี่ป่ออาทิตย์แม่ซุ่มอนุวงศ์โดยได้ร่วมกันก่อสร้างนำพี่น้องบวกกลางมาเดี๋ยวเอาซองนี่ไปเฮอตุลุงยองอ่านอาตมาจะปั่นปอนรวมๆเนอะเอาปอนเด้อที่อยู่ตังลุ่มแล้วก็ที่อยู่ตังบ้านโดยฝากเปิ้นมายะถาวะเดวะหาปูลาปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโดปนาลโสยถามณิโจติลโสยถาสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานะเสเลสะนิจังอุทาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอันนี้ไปเฮอตุลุงอ่านตุลุงยองอ่านปุ่นหลุ่มปุ่นเด้ออยู่ทางบ้านจะได้ยินตัวเนาะโยมพักอิฐพักเหนื่อยก่อนเด้อกินน้ำกินอย่างห้องน้ำมีตั้งหลังบ่าย2เด้อจะครูบาอาจารย์เป็นลูกกูเบี้ยพระสังฆาธิการหลวงพ่ออำเภอรองอำเภอจะได้เจริญพุทธมนต์เสียก่อนเสร็จเรียบร้อยศาลาก็ผสมปูน
ประสุมปูนเซตก็นิมนต์ครูบาสังฆะได้เทวันนี้ติ้วปูนคนแก่นหลวงพ่ออำเภอรองอำเภอติ้วปูนคนแก่นวันนี้เสมอมดปูนคนแก่นปูนคนคุเนาะคนละหนึ่งคนแก่นนี่ทำไหวกะแก่นปูนนี่ปูนคนละคุนะครับแล้วก็เทถึง4-5 หลุมที่เปิ่นเอาวันดอกเอาดวงไปมัดไว้เจริญพุทธมนต์เสียก่อนหน่อยก็เดียวก็เจ้าภาพมาก็พอดีอันนี้มนต์ตุลุงยองเลยครับครับผมขอบคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมครับตอนนี้ก็พระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติจะได้เทศธรรมโยมเพื่อนมาอุ้ยแบรนด์ นั่งแต่พุทธโยมมาให้เลยแบรนด์ก็ได้ปูจาเนอะ ว่าเล่นมาได้พี่น้องผู้จัดการธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเอาไม้ให้กับเบาทุลงเอาเป่าดีกว่าดูแล้วนั่งเก้าอี้ลาเด้อเก้าอี้มีเปิดเลอะพี่นั่งเนี่ยขอประกาศพี่น้องที่อยู่โบกกลางสันกำแพงวันนี้มากันหลายนะเพราะนานพี่บูลได้เป็นหนานกับเนี้ยไอ้ดูเป็นว่าน่ะใจดีโปรโทยกหม้อข้าวต้มกันขึ้นพ่ออาทิตย์แม่สุ่มอนุวงศ์บ้านโบกกลางพร้อมด้วยลูกหลานสันกำแพงร่วมทำบุญสร้างพระธาตุจำนวน 1,500 บาทเน้อสาธุแล้วก็พ่อนายนนปรีชานางยุไลวันนะฮะปันธาก็พี่น้องโบกกลางสันกำแพงแถม1 ซองศรัทธาแม่บัวสารแม่บนหลันจำปาอิ่มแม่บนหลันคนนายกมือขึ้นน่ะเคยทำบุญกับตุลุงอยู่ก่อนยกมือละแม่บนหลันจำปาอิ่มพร้อมด้วยลูกหลานบวกค้างสันกำแพงเชียงใหม่ถวายปัจจัยเพื่อสร้างพระธาตุเจ้าดอยนางแก้วนี่อุทิศบุญกุศลแผ่ภายยายบุญติดตามไปหาจิตดวงวิญญาณของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรสัมภสัตว์ทั้งหลายทุกดวงวิญญาณเด้อจำนวน 1,000 บาทเด้อสาธุแม่บัวหลันจำปาอิ่มแล้วก็มีนะหมายมีนายเนี่ยฮิลันนี่ก็นางเครือวันชมพูแก้วกันเนี่ยเนาะโบกกลางเนอะร่วมทำบุญเป็นปัจจัยแถม500 บาทโอ้ตอนบ่ายนี่มาแห้งได้เป็น500นี่มาติ๊กพ่อพี่บูนตะกี้ยกขึ้นเพิ่นไปนานเนาะพ่อนานเพิ่นก็เคยบวชแล้วพ่อนานพี่บูนแม่ฟองจันทร์อ้ายเสาอันนี้หมู่2ตำบลโบกกลางสันกำแพงแถม500 บาทเด้อโอ้แล้วบอดเต้าแต่นั้นแม่เดี๋ยวนี้ตุลุงประกาศในลูกหลานได้ยินหมดนะพวกก็ได้ยินหมดนะแม่สังวานใจจอยพร้อมด้วยครอบครัวโบกกลางสันกำแพงตันไว้ใบหน้าดอยนางแก้วแถม1 ซองนี่แล้วบอดเต้าแต่นั้นก็ไม่มีอาจารย์เกษรมาน้อยพร้อมพี่น้องญาติพี่น้องบวกค้างสันกำแพง2นี่หมู่2อ่ะเนาะบวกกลางสันกำแพงร่วมทำบุญร่วมประดุลทำบุญ2 แผ่นดินได้กันเนาะแผ่นดินเชียงใหม่แผ่นดินเชียงรายเนาะลอยต่อป้อนลิดแม่คำอ่อนนะฮะชมพูแก้วบวกกลางแถม1 ซองแล้วก็ป้อเมืองแม่พรนะฮะป้อเมืองแม่พรแหล่งอุโมงค์ก็เนาะแหล่งอุโมงค์นะฮะโบกกลางสันกำแพงแถม1 ซองดูก็อันนี้นะหลายปันแล้วนี่ก็มันปันมี1,500ก็มีนะยินดีเนอะเดี๋ยวจะเล่ไม่ไหนต้องขอบคุณพี่น้องโบกกลางสันกำแพงวันนี้เพิ่นมาตอนบ่ายไปฟังปิกก็เดี๋ยวเอาบุญด้วยกันนะฮะประมาณบ่าย2 โมงเขาจะมีการยกเสาเอกนะพระสงฆ์ทั้งนั้นรอครูบาอาจารย์มาจะได้เจริญชัยมงคลคาถาชยันโตแล้วก็ช่วงนี้แม่เขาก็ตามมัธยาศัยก่อนเนาะกินตาลหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจากได้สบายเกิดสุขไปหน้าเด้อกินตาลวันนี้ก็ขออุทิศบุญกุศลไปหาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรนะปริยัติวิกรมอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคยร่วมกันมาแต่ครั้งเก่าก่อนบอกว่าจะเป็นป้อนน้อยป้อนนานป้อนจานล่ำวัดเคยโคนหินโคนทรายขึ้นบนดอยเนาะแต่แล้วก็ตานไปหายังญาติพี่น้องลูกหลานเฮาบางทีอาจจะได้ประสบอุบัติเหตุถนนสายเชียงใหม่เชียงไฮ้เนี่ยนะเพื่อเพิ่นได้กินได้บริโภคได้มารับเอาส่วนบุญด้วยกันนะแล้วก็จะได้ทำบุญอุทิศถวายให้กับตังเทวบุตรเทวดาที่เปิ้นรักษายังบริวงศ์ของเขตเนาะปัปปตาเทวดาลุกขเทวดาทั้งหลายต่างๆเนาะที่เปิ้นประจำอยู่ที่นี่เนาะรักษายังบริวงศ์ของเขตที่เขตรอยต่อที่นี่เนาะเนี่ยเปิ้นขึ้นมาเมินแล้วนะแม่ตั้งแต่ปี2520โดยท่านเจ้าคุณทั้งสองเปิ้นได้หลังน้ำหยาดหมายตาลเนาะเอามาแถมคณะหนึ่งเนาะสดาญาติโยมใจเย็นๆเปิ้นกำลังจอดรถแล้วก็ขึ้นมาเดินจงกรมขึ้นมาบ่สูงล้ำไปนะแต่เจ้านี่ป้อนหนานอายุ84ปีเปิ้นยังเตียวขึ้นได้ป้าบุญเย็นน่ะป้าบุญเย็นก็86ล่ะดูเปิ้นเตียวขึ้นมาได้นะคุณโคงจัดใหญ่ป้าบุญเย็นนี่คนใหญ่คนสูงนะเปิ้นยังขึ้นมาได้สบายแล้วบัดต่อแต่นั้นนี่คนเท่าตะกี้93ก็มีนะอีแม่ป้อมยังก็เฮาก็ได้อ่านชื่อเปิ้นนะเปิ้นทำบุญ6,000 บาทพอท่านพระครูชนละทานเปิ้นบอกว่าเปิ้นนั้นอายุเปิ้น93 ปีดูเตียวขึ้นมานะเนาะแม่นั้นถ้าขึ้นดอยนะมันต้องเอาแมสใส่ได้ไหมมันจะหายใจฟืดเอาทำสบายมาเพ่มาดังเพ่มานั่งดังเพ่มาแถมคณะหนึ่งแล้ววันนี้ก็ถวายการต้อนรับอาจารย์เมตตาบารมีธรรมท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวซึ่งก็เปิ้นก็ได้มาภาคตอนบ่ายตอนเจ้านี่ติดงานกันหมดนะอาจารย์ท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินี่เปิ้นเป็นนักเทศเนอะเปิ้นเทศออกวิทยุบทโตเสียงเปิ้นม้วนเปิ้นมีกาบเก้ากาบปลายเทศธรรมบรรยายธรรมคนหนุ่มคนน้อยอยู่นะแต่ก็เปิ้นมีความสามารถในด้านการเทศไปฝึกไปฝนมาแผ่วพุ่นนะท่านอาจารย์สายยันก็แม่นะพ่อครูป่ะนะพ่อครูป่ะนะอาจารย์สายยันวัดช่างแต้มแล้วก็หลายคณะตัวและเปิ้นก็จบมจรแล้วนะเนี่ยเปิ้นจบมจรแปลว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตุลุงก็จบมจรเหมือนกันแปลว่าม่วนเจนลำทางตุลุงน่ะมันเหมือนเปิ้นนะเดี๋ยวกันได้แม่พักหายอิดหายอ่อนก่อนเด้อใจเย็นๆบ่ต้องฟังบ่ต้องฟ้าวเอามาฟังกันท่านพระครูชลทานเปิ้นเสียงตะกี้ก็ม้วนบ่โดเป็นที่ละเมาเอาใจสุนันตุโอ้ขันตั้งมาแล้วโอ้แม่เดี๋ยวกำลังจะเสียงขันตั้งมาแล้วเนี่ยโอ้โตแม่อันนี้แม่บุญหลันเนาะแม่บุญหลันจำปาอิ่มอีแม่ร่วมทำบุญการเทศกันเนี่ยสวายถวายส่วนตัวมันผมพูดในลงเนอะแม่บุญหลันจำปาอิ่มพี่น้องโบก้างอันนี้ปิ้นกันเตตูลุงยองไม่ว่าแล้วตานไปหาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเจ้ากรรมในเวรสัมภสัตทุกดวงวิญญาณขอบคุณนะแม่เนอะทำบุญมาวันพัดเราจะเตะทำให้ฟังนะจะเสียงนะอันนี้แม่หยังแล้วตัวลุงปนนั้นพี่บูนแม่ฟองจันอ้ายเสาเปิ้นโฮมทำบุญโบก้างเด้อเนาะโบก้างอันนี้ก็หอมกันเตะตัวลุงสู้มาเด้ออยู่ดีมันสุกเด้อป่อบุญรักษากำจูนะเนี่ยเจ้าแม่บัวหลันนี่เปิ้น
ตาลพรยาบุญไหนเนาะโอ้ขอบคุณเนอะอันนี้ก็ปออาทิตย์แม่สุ่มอนุวงศ์บกก้างสันกำแพงหมู่สองเนาะขอบคุณเนอะพูดนะปออันปล่อยอันวันพัดพูดเนอะจะเตะทำฟังเนาะหรือว่าถ้าเมื่อเจ้าได้ยินเหรอเมื่อเจ้าเนาะเมื่อเจ้า แล้วก็ฟังตัวรับตัวมันทำตัวลุงเนี่ยมันมีนาหลายหอมแล้วก็ทำเนี่ยมันติดไปก็กล่อมรับไปได้ขนาดตัวลุงติดแต่ยังนี่จะรับในวะ หมอกได้เนาะ ขอบคุณพี่น้องโบกก้างเด้อสาธุสาธุอันนี้ตัวลุงอ่านแล้วนะนี่พี่น้องโบกก้างก็เดี๋ยวเจเลพระเจเลอาจารย์ไม่ไหนอาจารย์แม่ครูก็เดี๋ยวเอาซองใส่หีบตัวเองตังบนนั้นเมื่อก่อนนับอยู่นะเพราะว่าจะกุ้มหนี้บ่หูเตื้อ อินาตานังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกนะเอาซองแม่ไหมเอาเลยซองนี่เอาฟรีนะปากกาก็ไม่ฮั่นเนอะโอ้อาจารย์เปิ้นเทศจนจบเลยนะอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินั้นชาตะปัญโยเปิ้นตานธรรมเนาะเปิ้นตานน้ำตานธรรมซองไม่นี่คณะที่สองใครจะทำบุญร่วมก็เจอเนอบุญกุศลปกปักรักษาให้โมราศรัทธาทั้งหลายโอ้ขอปั่นโจกอวยใจพี่น้องที่มาจากบกกลางสันกำแพงก็ดีตั้งใกล้ตั้งไก่ตั้งเหนือตั้งใต้วันตกวันออกขอกใต้หนเหนือมาจดมาเจือกันก็มาร่วมบุญกุศลด้วยกันนะในยามที่ว่าเราได้ระดมทุนที่จะได้ล้างหนี้ล้างสินกรรม ได้กินได้ทานร่วมกันเนาะเพิ่นจะสร้างพระธาตุที่รอยต่อดอยนางแก้วไม่หนีสังไหมไม่หนีเอาเลยเลือกเอางามๆเลยเลือกเอาเดิมต้องพูดจ้าก็ได้คะแนนนักยอดมันเนาะพี่ยังเอาไปเลยทำก็เอานี่กันเนี่ยทำเนี่ยเพิ่นกำลังติดแม่มันนี่เลือกเอาปนันเดี๋ยวปนันเพิ่นเลือกเอางามๆปนันสมบูรณ์ปนันพี่บูรณ์เนาะนี่ก็ได้เนี่ยมันง่ายดีมันบอมหน่อยมาลายโพดอะเนาะก็เดียวก็มาดีอาจารย์ตั้มใจ20 บาทก็เอากันเนาะเอายังหนักสวยดอกไม้ก็มีเด้อสวยดอกไม้สาธุโธ่กินฝืดเหมือนกันเด้อผูกเนี่ยได้มันยาวไปนี่ ก็ลินจุนจุบเนี่ยดูนะปึกก็โตก็ลินม่อนมาเอากัน พี่น้องที่มากำลุนนะมาลายโผล่โลกมาเลยมาลายโผล่โลกมันง่ายหน่อยก็เดี๋ยวรอบ2มาพี่น้องรอบ2ก็เดี๋ยวนิมนต์ทุพี่เหมือนกันนะทุพี่วัดม่อนจอมพอนิมนต์นะเพ่เปิ้นจัดตานน้ำตานธรรมต้นใดก็ได้นะแม่เด้อเท่าใดก็ได้มันได้บักมันได้แบนแล้วแต่เจตนาแล้วแต่ทุกท่านได้กินได้ทานร่วมบุญกุศลเจริญพรเด้อเจริญพรหอมดินเนาะหอมผัดถาดไม่มีนางนางอย่างก็นางเพนสุภามูลเนาะสุภามูลรวมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์สี2 เมืองแถม1 ซองเนาะสาธุแม่เอาอธิษฐานจิตใส่ในหีบที่อาจารย์เลยนะแล้วแถมซองหนึ่งอันนี้อย่างเตธรรมเนาะโอ้นะแม่ครูคุณณัฐพรเปลี่ยนชื่อบ้างกันแม่ครูอันนี้หน่อยแม่ครูอันนี้ตุลุงอ่านหมดแล้วนะโอ้อันนี้นำผึ่งตุลุงย้ำแต่เก็บไว้นะเอาไว้กับยา สาธุแม่บุญหลานเอาตะเตียทำมาตัวปีเป็นพร้อมละเอาปุ่นไงอันไหนก็ได้แล้วแต่เนาะเอาสังเลือกงามๆนึก
เรื่องเอางามๆสังอ่ะหลงเอางามๆอันเหมาะๆนะมันต้องผู้จ้างก็ได้อันนี้มันนักยอดเอาพี่ เต็มแต่หลินอ่ะอันนี้อู่ยองตัวลุงเป็นคนหลับปูนบ่หรอตัวลุงมาช่วยงานลุงอยู่คุ้นป่าสร้างพี่เอาไปทำอู่จางก่อนอันนี้ก็ยองเลยเนาะลื้อก่อนครูบา40,000ก็ลื้อลงเนื้อลงไตลงไม่อ่อนเนาะอ่อนลอยไม่อ่อนเนาะแม่นางหอมสุภามูลตาลทำเปิดตาลไปหาปอนหนอนะปอนหนอแม่ปานแม่ปานเนาะปอคำในใจอันนี้ก็เดี๋ยวตัวปีปันป้อนกับแม่เพ็ญสุภามูลตาลนำตาลทำไปหาแม่ไหวสุภามูลแล้วก็ในคำสุภามูลปนหลวงสีนี่ก็ติ๊บจูไงแล้วก็ญาติพี่น้องทุกดวงวิญญาณเนาะแม่เอามานี่แล้วเอาเก้าอี้มานั่งกันเก้าอี้เอาเก้าอี้แม่โอ้ตัวลุงยังโคบถึง3ก่อนจ้ะแม่เอากระเป๋าก็เลยไปดีๆนั่งเดี๋ยวตัวลุงจะพิ้นจานเด้อเดี๋ยวลุงพิ้นผู้จานเนาะ ผู้จานก็ดีพิ้นผู้เจ้าก็ดีพิ้นนายโยก็ดีพิ้นนี่เนาะเดี๋ยวราชนาธรรมมาให้นั่นน่ะพี่ว่าแฟนครับมีดังแม่ออนน่ะด้วยแต่เพิ่นฟังยองหูเหลืองเหรอยองต่อยองนี่เป็นดับเบิลยองเอาตั้งขึ้นบนไว้เดี๋ยวก็เกณฑ์กันเอาขึ้นบนเอาขึ้นบนไว้ตั้งอกตั้งใจเนอะเกียมนำหยาดไว้พี่หยังก็เดินไอไปเอามากะแม่นางเนี่ยเอาไว้แม่นางบุญของกินนำโลกดดูโอ้ผักกาดปุ๊กก็ได้เหมียวน่ะยำผักกาดหน้าหม้อกะเอาใช้ทานได้ไหมตั้งอกตั้งใจเด้อแม่น้ำยาทำไมโขดนึงไปเอาแก้วมาด้วยแต่เย็นๆไปฟ้าว่ะโอ้ทำบุญตึงเตยไปเดือดร้อนยังกำลังบ่ายโมงเนาะนะวันนี้ครูบามอนจอมผอพอจะเตะทำนะแม่เขาดังตังฟังตามสบายอันนี้มอนจอมผอค่ะมอนจอมผอลูกศิษย์ของครูบาดอยเนาะเป็นมาถึงวันขึ้นแล้วก็นอนด้วยกันเนี่ยนอน2 คนดูกับนอนกลางพร้อมแล้วนั่งปินทำอะไรโผดบอมตึกละมันจะโวยมันจะจ่าน้ำหยาดมีแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเอาคุณก็เดี๋ยวก็มาอยู่เนี่ยกันเดี๋ยวมันต้องหยาดด้วยเอาไว้กันคนฟังตีดแล้วก่อนกันตั้งใจเด้อตุลุงเทศรัตนาเอาผู้จานมารัตนาทำกันเหรอนิปานังเยนากะลังรามังเยนากะสายังปันติโตตังโนมะกังอุติสิตุงธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมาเอาไว้ตุปีเปิ้นเตทำไปเปิ้นหมอใหม่เอายืนไปแล้วเพราะว่าบ่มักใหม่ไหนก็ตุลุงจะย่างก่อนวิทยุดักนะหมอตุลุงก็อู่ไปโกนกันพอหนุ่มพิญญาณสุมาเนี่ยอาจารย์ประครูอภิวัตรว่าเปิ้นยังถ่ายทอดเสียงอยู่ ก็ย่างก็ไม่ได้เนาะตุปีปกติทำไปนะเอาหมู่ม้าใหม่ก็มาเด้อศรัทธาเด้อที่เดินทางมาแล้วจะหลมบุญกุศลหายหอมปีไหนมีเตือเดียวเนาะเดือน12นะเนาะวันพุธก็วัน13ค่ำ13วันนี้14พุธห่างละพุธเป็นวันโกนเด้อตุลงโกนไว้ก่อนน่ะที่ให้เปิ้น วันที่10วันพุธวันโกนวันเฮือกะวันที่21เปิ้นจะเป็นวันเดือน12ปิงนะสมัยแต่ก่อนนี่มีแต่นะปนันพี่บุญก็เวลาตุลงพี่น้อยนะเป็นละอ่อนนะ
ก็ว่าเดิน12เนี่ยละออนตื้มเตี้ยวลงไผตื้มแมวก้องเนี่ยพุทธม้าเห่าที่แท้นะก่อนมีอันแต่เปิ้นโกกันได้ดอกเดี๋ยวว่าพ่อแม่ว่าไปนะบ้าไอ้นั่นตึงไปเปิ้นโกบอกโกแม่เดี๋ยวนี้บ่โดไปเด้อมันขี่รถซ้อนมาพุ่นแล้วเนาะ แต่ถ่ายแล้วแม่ก่อนนี้กันพ่อแม่นะคิดเข้าด้วยกันได้แม่คิดเข้าด้วยกันน่ะก็ไอ้พ่อแม่มามันได้จำแล้วเข้าวิหมอไอ้พ่อแม่เจิมก่อนเดี๋ยวเนี่ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาเด้อเผยพ่อแม่จะมาบ่ได้ดีเปิดตักทั้งถ้วย กินดีน่ะเนาะตัวลูกก็มาอู่โกนทำได้ พี่ยังเนาะอู่ไปเถอะอาจารย์พระครูว่าไปย่างเลยอ่ะเปิ้นถ่ายทอดเสียงอยู่ไปพอเปิ้นอีแม่เขาหันมาได้เดี๋ยวเปิ้นกล่องมันจ่องมาเห็นปีนั้นข้อมูลเขาเนาะเปิ้นถ่ายทอดเสียงหลวงเขาอยากกินน้ำก็กินนะลงเด้อน้ำเย็นๆหูลากินน้ำเย็นๆสลาก็กำเดียวกะปูนสัก4 แกนเด้อกะปูน4 แกนเพราะว่าเดี๋ยวแต่ไปฟังผสมเตื้อปลงเหรอปลงโน้นเนอไม่อ่อนเนาะปลงโน้นไม่อ่อนฟังธรรมเนอเดี๋ยวนี้แม่เขาเป็นตานทำนะตัวปีไปกับลังเตะทำอยู่แต่เปิ้นเอาไม้ผมได้ตัวลุงก็เลยอู่ไปอ่ะเพราะว่าอันวิทยุตัดดักปลงโน้นเนอฟังธรรมเนออันนี้เปิ้นจ่วยแต่เนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยเพราะว่านอนด้วยกันสวดโยโกห้องวัดวาอารามเฮานี้ก็เมื่อเดือนนี้ใครเข้มตูเจ้าตูเจ้าพานายก็เข้มไปนะหลวงเดิมเดือนนะถ้าเดินศรัทธามีพี่200 ปลายตูเจ้ามี2 ตุนมีอยู่ปุนตุนมีอยู่พี่ตุนทำเดิมหู้นะเนาะเป็นตูลุงตูเฒ่าก็ตูลุงย้ำลุงมาดำเดียวไปพอเป็นคูนละโลกไปแล้วเปิ้นไปเห็นแล้วเนี่ยมันแน่นะหลวงนะโกกะนาโมแล้วแล้วมีไผผอไปก้อยซับเดินนี่เปิ้นปิ้นตูหลงสมป้านเจ้าวัดแต่ปิ้นตูหลงได้นะเปิ้นแปลงวัดแปลงว่าคุดน้ำบ่อก่อสลาแปลงกำแปลงใสวาดมีอยู่หันวันหนึ่งเปิ้นลุ่มสิ้นเลือดฝอยแม่เปิ้นปิ้นอ้ำมาพึกมีไผผอไปก้อยเปิ้นอันถ้าอย่างได้ก็ซิกไปอยู่กับลูกกับหลานได้ป่ะเน่ แปรไปให้เด็กปิ้นน้ำใหญ่แปรแล้วก็ช่วยกันเด้อช่วยกันวัดวาอารามพระเจ้าพระเจ้าพระนายก็เข้มไปตุเจ้านี่เพิ่นเสสัลละนะสราญาติโยมทั้งหลายเพิ่นเสตุปิโอมเจ้าเตทำได้10,000 ปลายมอสักบาทเอาหอมนี่บ่ได้หลงก็เนาะไอ้เป็นเฮานี่จะฮื้อนอเนาะปัน3 บาท พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์วาลินได้เด้อวาลินได้เนี่ยเปิ้นเสียสาระนะอย่างตุลุงดอยครูบาดอยเปิ้นมาถึงวันคือละปิก10 โมงปลายแม่มาออกรายการด้วยกันเนี่ยที่บุญดอยบุญนั้นที่ลานบุญศาลาเนี่ยเนาะที่ย่างได้นะโยมนะเนี่ยเขาว่าสบายอย่างตุเขาย่ำมาบวชพอเนี่ยการว่าเดี๋ยวนี้มันสบายแต่เป็นตุนะการมาไผมาศึกษาหำเฮนน่ะการไปเฮนหนังสือน่ะเป็นพระเป็นตุไปเนี่ยมันง่ายเลยผ่านุงโคใบก็ไม่ต้องไปเปิงไม่ต้องไปสีเขียวสีแดงสีอย่างสุดสากลเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเนาะผมโหก็ไม่ต้องไปเติบเปิงน้ำมันตันโจถึงเดินมาโกนในกำหนึ่งถึงเดินมาก็โกนในกำหนึ่งทรงเก่าเนี่ยล้านบิดเพราะนั่นจะได้จะโยมทั้งหลายบางคนนั้นก็มองข้ามตูเจ้าไปนะเวลาตูเจ้ามีนะสดาเอาไปที่ไหนตามบ้านนอกบ้านนาหารเปิ้นตากผ้าเหลืองนี่นะโอ้ยเป็นที่โมนได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไปวัดมอนซอกตอกแฮมหน่อยได้ต่างเงินเดินนะไผแต่มาพี่รู้จะเอาเงินเดินปานหา มีน้ำเดี๋ยวนี้นิตยพัฒน์นี่มีแต่วัดตุน้อยเน้มใด เพราะนั้นจะได้โยมจะไปลาวัดลาวาเนอแต่เดี๋ยวนี้วัดวาอารามของเฮาเนี่ยศาสนาพุทธเฮาเนี่ยถูกคุกคามเนอะโยมเนอะถ้าเฮาช่วยกันนี่นะเฮาต้องช่วยกันพิ้นปึกแผ่นแน่นนะอุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์องค์เนรเฮาเนี่ยช่วยกันนะเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านพระมหาได้มาเสียงสักกรรมเนอะเพราะว่าเฮาถ่ายทอดเสียงตัวนะครับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกเดี๋ยวนิมนต์
ตังลุ่มนี่นะครับเนาะเพราะว่าโอ้ศรัทธาตังใดมาแถมแล้วเฮ้ยแม่เอาแมสออกจะไปใส่แมสมันหายใจฟืดแม่มันไปหานเนี่ยบ่ได้มันม้อยมันอิดเนาะปล่อยแมสนะครับนั่นกันดูโอ้อันนี้พี่น้องอันนี้น้องสมณะมันจะขนาดแม่บนลมมาปินตาโอ้พี่น้องป่าสร้างก็มาเนี่ยก็เดียวนิมนต์ท่านมหาเสียงดีนะครับเนาะท่านมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวแต่เจ้าเปิ้นก็หอมมาแล้ว1,500 บาทแล้วเดี๋ยวนี้มาหอมดำต้นหนึ่งเนาะก็เดียวจะให้ท่านมหาเปิ้นได้เสียงวอนเสียงตักตายพี่น้องต่างบ้านขณะนี้104.50 ฝ่ายหินทั้งภาพทั้งเสียงเด้อได้ยินหมดนะพี่นานเอาไม้ดังบนนะเฮ้ยท่านพระมหาครับไม่มีบนนะครับเชิญกันได้พี่น้องหนองสมณะพี่น้องหนองกีดีก็มาแล้ว พี่น้องคุณยองเขาโอ้ตะกี้พี่น้องดังบันกอกก็มาเหรอบันกอกบันหวายดูเวงน้องหลองยังมาเตอ โอ้ภาคตอนบ่ายนี่กำลังทยอยกันมาเนอะภาคตอนบ่ายท่านมหาเปิ้นช่วยนับปัจจัยเรียบร้อยแล้วไวสานะครับแล้วนิมนต์ทางลุ่มนะครับจะได้ถวายไม้เปลี่ยนผมก็นะตั้งเมื่อเจ้าตอนบ่าย 3มาแล้ว ตั้งเมื่อตี 3มาแล้วก็เดียวไวสานิมนต์นั่นนี่ครับพี่อันนี้เลยครับเดี๋ยวพี่น้องทางบ้านทางจองเด้อฟังทัศสำเนียงอันม่วนละเมาเอาใจจากอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกตัวเล็กเสียงดังเสียงดีนะฮะจากวัดหนองยาวไวสาครับผมยอหัตถาวันตากาบนบตันติเคารพคนฟังตั้งหลายญาติพี่น้องเพื่อนป้องสหายสารบรรยายมีหลายบ่น้อยเสียงสารล้านนาจาริร่ำถ้อยได้โปรดฟังกอยก่อนเตอสู่ข้าม่อนน้อยจักข่าวขานไขสารบรรยายมาฝากท่านเจ้าสารบรรยายมาฝากท่านเจ้าจาตะโวตันสาธาตั้งหลายเฮ้ยต่างยิ่งใจนมเท้าเตปากาศมารวมทำบุญเตดอยบุญสี่ศอกเมืองนี้นาลาวจอนคอนเปื้อหวังเอา
เป็นกองกุศลได้บันดลไปรอดไปเติงเถิงยังเทวบุตรเทวดาเจ้าตีเจ้าต่างตีหักษาดอยสีศอกเมืองนะตีนี้แล้วขอเพื่อแผ่บุญนี้ไปถึงญาติเปตตาและญาติเปตตาโจตัวโจคนขอได้มารับสวดบุญและอาเนสงส์แห่งการทำบุญนะดอยบุญตินี้ขอมาปัตตานุโมทนาบุญในวันนี้ได้ไปเกิดบนสวรรค์จันทร์ฟ้าหนอเมืองบนขอยกเอาปารมีคุณได้กำจุนส่งโยดวงวิญญาณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ดังหานและถวายไปเถิงหลวงพ่อเจ้าคุณทรัพย์นรินทร์นะตนได้นำสินนำตาลศรัทธาผู้ค้าใหญ่น้อยหนอยิ่งใจขอเอาบุญติดนั้นตั้งหลายมอบตานถวายไปถึงยังเจ้าแม่ดวงแก้วดังขอได้มารับอุทิศส่วนบนกุศลปากนี้นะและสรรพสัตว์เจ้าทั้งหลายจุตัวตนหนองามดีในการแปลงสร้างพระธาตุเจดีย์ดวงนี้ก็หมายเมตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นเก้าดัง
านตั้งอำเภอดอยสะเก็ดก็มีหลวงป่อใหญ่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดท่านเจ้าก็มาร่วมหนอปามเป็นบนหมายมีต้านพระครูชนลทานพิทักษ์ก็มาเกือโนป่าลูกศิษย์ขยมเจ้าศรัทธาใหญ่น้อยมาร่วมสร้างเจดีย์3 ดวงดังก็ใจงบประมาณหลายล้านขอศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าจมร่วมกันสร้างแปลงแล้วหนอเนื้อนาเต้เป็นกำลังสำคัญขาดบ่ได้เนื้อนาก็คือท่านอาจารย์พระครูอภิวัตนาวิกรมพร้อมกับด้วยตุเจ้านักจัดรายการสถาวิทยุสถานีวิทยุจุตนดังก็มาร่วมใจกันมาแปลงสร้างเจดีย์3 ดวงหอพระเจ้าสี2 เมืองหนอเนื้อดีส่วนสถาวตันตั้งหลายเดเลเจียงใหม่ละปูนละปางแปดน่านเจียงไฮ้ผาเหยาดังขจายเว้ยมารวมบนนี้นั้นจะก็จะหมดโอกาสหนอเนื้อนายบ่าย2 โมงวันนี้นาตานตั้งหลายครูบาสั่งข้าเจ้าเจียงใหม่เจียงไฮ้จักจำเริญสวดพระพุทธมนต์ดังได้ฮือศาลาเกี่ยมปูนเอาไว้เทเสาเอกงานขอศรัทธาจุใหญ่น้อยยิ่งใจปากันหลังไหลมาห่วมหนอทำบุญขออาเชิญเตปัดาเจ้าตั้งหลายทั่วแห่งโจงได้มาบันดลปัตตาอนุโมทนาบุญใหญ่กว้าง
การงานบุญมงคลนี้ตาตาได้สำเร็จสมดังมาโนรมก็มีในป่าละวันนี้แหละนะก็พบปะกับศรัทธาญาติโยมแต่เพียงเต่าอีเนอคอเริ่มแห้งแล้ว นะก็ศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางสถานีวิทยุอยู่ก็ดีศรัทธาญาติโยมที่ติดตามทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook ไลน์ก็ดีเนาะก็อาตมาภาพก็ได้ปาศรัทธาญาติโยมมาห่วมสร้างบุญสร้างกุศลตามที่ได้ได้ตักได้จ๋าทางสถานีวิทยุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อนะเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังมาตันอยู่นะไปอยากจะมาห่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีธรรมนะสร้างองค์ประธาตเจ้าเจดีย์ถึง3 ดวงนี้ก็ขอเจริญพรมาได้ห่วมกันนะคนละเล็กคนละน้อยเนาะสตังค์แบงค์บาทแบงค์ร้อยแบงค์10แบงค์20ของคณะศรัทธาญาติโยมนั้นก็จะเป็นการเติมกำอุดหนุนสร้างเจดีย์3 ดวงนี้คือมันเสร็จคือมันแล้วในโอกาสต่อไปเพราะฉะนั้นก็อาตมาภาพก็พบปะกับศรัทธาญาติโยมจะเพียงแต่อีก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะได้ท่านอาจารย์ตุลงเปิ่นได้ทำหน้าที่ไปเนาะกับนมัสการครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวเนี่ยนักเทศประจำอำเภอเฮาเนาะได้มาแจมเสียงอุทิศถวายเป็นที่ละเมาเอาใจให้กับหลวงปู่ทั้ง2 รูปโดยนะครับเนาะต้องขออนุโมทนาอันนี้ในน้ำจิตน้ำใจงานบุญงานกุศลที่ไหนไปกันหมดเอาละพี่น้องท่านใดมาแถมแล้วเจริญพรบ่ต้องใส่แมสนะแม่เด้อบ่ต้องใส่แมสเด้อไปบ่จะเข้าสู่สำนักกายมราชาเก่าว่ามหาลาชาโตละจะหลาดเป็นใหญ่ในอบายฟุ้งชัดทั้งหลายหมู่อยู่ทนถูกนากูหญิงใจอันท่านลงทุกในอบายยังมีหลายเมื่ออากล้นบ่อใดพ้นเหนือก่อนเฮือพวกกระทำเวรหาพระกันยังรอทาตนบงบ้านบ่อเศร้าคืออาริยาพระอาริยาเมตไตรเจ้าอันจักลงมาโปรดผงสัตว์และแอนนายามะลาจาพระญายมมาลาดก่อยกมือขาบวันตาว่าข้าแต่จนตนกูเจ้ามีบุญมากตนการุณาโปรดภายผงสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทุดีอาณาเนื่องผู้ค้าขอสั่งกำขอเมตตาเจ้าไปเมตตาเจ้าไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปูฮือเขาเร่งรีบก็ทำบุญฮือทานรักษาศีลภาวนาอย่าฮือได้ขาดอย่าได้ปะมาดละสายอย่าฮือเขาได้ปิกปอกขึ้นมาที่เก่าก็คือเขาอย่าฮือมาทันลงทุกเล่าอเวจีเขาหนีไก่ไปไก่หลีกเว้นปุกจากต้องต่างเส้นเขาอบายก่อนนี้มนต์พระเป็นเจ้าจุงได้ภายแผ่เอากรรมนี้ไปบอกแก่เจ้าจุมปูเขาเอาอาการได้กระทำอย่าได้กระทำปานาติบาตอย่าได้เข้าอำนาจแห่งตัณหามีใจโมหะโลกอำนาจแห่งตัณอย่าเล่นจู้จูเปี่ยมเมื่อพ่อเมียตนนะอย่าจู้หลายกำสนซอยอย่าเดิมน้ำเหล้าเมายาอยากกวนเก่าดาจิติพามอย่าจิติพามอย่าใจหามดาปอตีแมกอย่าได้ตัดไม่สลิมมหาโพอย่ามั่งแก้วโกดเจดีอย่ากระทำลายแก่ภิกษุณีกระทำเฮือเลือดตีนพระพุทธเจ้าออกจงปากันพระกอบเฮือเป็นหิตานุหิตาปากันมันพิจารณาจำเริญเมตตา
ภาวนายังเทวตุตั้งหาก่อจักได้เป็นบุญไปแก่การนำไปสู่จันฟ้าและนิรับบานขอนิมนต์ท่านเจ้านำมาเอาความนี้ไปบอกแก่ผู้เจ้าเมืองนอกจุมปูเฮือรีบทำบุญกระทำสุนทรทานแด่เตอเทโรอันว่าพระมหาเถระเตปะมาลายตนองอาจก็ได้ยินคำสั่งพญายมมาราชราชาเจ้าก็รีบเสด็จในเดชมายังหลวงอากาศก็มาเถิงยังอาวาสวิหารแห่งตนถึงวันลุนมาหอดเจ้าลุงเจ้าจอดก่อมาถึงเจ้าก่อมาถือเอายังปินที่บาทนุ่งห่มผ้าขาดปริมณฑลก็เสด็จโหนไปสู่บ้านโปจนากโปจนากามอันเป็นที่เคยเข้าไปปินทบาทในอาวาสเกหาเตียนั้นแลมนุษย์อันว่าคนตั้งหลายในบ้านนั้นเล่าเขาก็เป่าปกโกตกเตือนกันวัดดูลากาลาหญิงใจตั้งหลายเหยบัดนิตันมหาเถระเจ้าถ้าอันก็เข้ามาเมตตาจุงป้ากันมาหาสั่งมาใส่บาตรทุกคนก่ออาราธนานิมนต์ไว้ก่อนเปื่อบ่อเฮือผู้ขาดตั้งหลายย่อนตั้งตานยิงใจลูกหลานเจ้าบ้านเขาก็ปากปัดตานนิมนต์เขาก็ย่อยกเข้าใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามวิในกองก็แล้วผัวจับทองทลาก็มาเว้นเขาเป็นที่บาทปากันหยัดน้ำใหม่ตอนก็มันมีวันนั้นเลยนะท่านในกาลยามนั้นพระมหาเถระเจ้าตนองอาจก็มาถือโอกาสเจรจาวาดูกาลาอุปาสกาอุปาสิกาเฮยจุงปากันนับฟังยังคำเฮากล่าวตามที่เฮาได้รับข่าวคำสั่งมหาผัวแห่งผงสัตตาเพศใหญ่อันอยู่ในนาคลากานาใหญ่น้อยบ่หูกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนเยายังมีมากเหลือและเขาก็ประกันแผ่กรรมมหายังปันตะวงศาพี่น้องอันอยู่แห่งห้องเมืองคนขอประกันเมตตาพุงเป็ดใหญ่หือเขาได้ใจภัยจมบ้านจุงมีศรัทธาตั้งรักษาศีลฟังธรรมอย่าขาดเฮือนใดไปใส่บาตรอย่าน้ำไปหาพุงสัตตาเพศใหญ่หือเขาได้หีบพ้นจากนาลกาเฮือนใดยกขึ้นสู่สวรรค์ไปเตรียมตานเทพบอกไกลตนท่านใดไทยอินตาเฮือใดไปปูจาติวิเศษคือพระเกศแก้วจุลามานีสลีมหาธาตุอย่าเฮือใดขาดจุวานส่วนมหาเถปะมาลัยเจ้าสกับสั่งเฮือมานุสากานาเจ้าจุมปูตาวิบสันนั้นแล้วก็กากาดแก้วไปสู่อาวาสแห่งตนก็มีวันนั้นแลตาแต่นั้นตีแลกไปนาส่วนอันว่าคนตั้งหลายตัวปากันวิจากรรมหาประการคือว่าบอกกระทำปานาที่บาทบอกฆ่าสัตว์ลักของตันบ่เล่นจู้บ่จุบ่ลายหลอกลวงไผ่บ่ดื่มน้ำกินสุราเมรัยเต้าแต่กระทำกรรมอันดีมีต้นว่าฮือตานรักษาศีลเมตตาภาวนาไปบ่ขาดปากันใส่บาตรหยัดน้ำไม่ตันไปหายังผงสัตตาผู้เพศเพื่อให้เขาได้พ้นจากเขตอบายอันนี้มีก็มีในวันนั้นแลนะเนียติตาขียาอันเก่าแก้ไขยังมหาเถปมาลัยจาดกกับบังคมสมเล็จเสล็จเทพเต่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุดีหลีจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันละยามทั้งหลายมุลศรัทธาโยมแม่ชัมพอท่านนันชัยพร้อมกับครอบครัวบุตรหลานชุภูจุคนน้อมนำเป็นเจ้าสำรับเจ้ากันเตศมหามาลัยธรรมมาลัยโปรดโลกเพื่อเจ้าอุติสะผลบนตานไปหายังเหนือธรณีเจ้าติเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเตศเจ้าเด่นสัมภเวสีตั้งหลายตีมาสิ้นจกสิ้นใจตายในเส้นทางที่นี่ก็ดีตลอดถึงสัมภเวสีตั้งหลายติจุติตายใจติแห่งอื่นแห่งใดก็ดีแห่งใดมาปัตตาอนุโมทนาตลอดถึงนายเกษมนางสมรก็ได้อุทิศไปหานายกรวิทย์
และก็ศรัทธาในสุนทรใจเร็วก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสมทบรวมกันมา และก็ยังมีศรัทธานางศรีนวลแสนทีพร้อมกับครอบครัวนี่กดต้านไปฮือยังเตวบุตรเทวดาเจ้าติเจ้าเด่นเจ้าป่าเจ้าเขาสัมภเวสีตั้งหลายบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ฆ่าก็ได้เป็นตนแทนของครูบาอาจารย์พระมหาเถระเจ้าทั้งหลายได้แสดงพระธรรมเทศนามาลัยโพธิ์ให้กับศรัทธาญาติโยมเป็นที่เรียบร้อยก็ขอพระรานิสงส์ที่เกิดจากการแสดงพระธรรมเทศนาที่ญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญสุนทรทอนได้กินได้ทานไปหาบรรดาเปรตทั้งหลายมยาติกาทั้งหลายที่ลงรับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาให้เขาเจ้าทั้งหลายได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นแต่ละแม้นว่าดวงวิญญาณไปเขาอยู่ที่ไกลให้มาปัตตาอนุโมทนาบัดเดียวฮีตั้งใจแม้นว่าเปิ้นอยู่ที่ไกลสุดเมื่อใส่มาบัดใดบ่ฮอดก็ขอฝากกับยอดไทยมเหสีขาเทวบุตรเทวดาตนสักส่วนนำเอาโกธาตุนาบุญอันนี้ไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงเติ้งตีจิตวิญญาณของเจ้าอยู่สถิตอยู่นั้นเราไปถึงมาเจ้าให้ได้กลับกลายเป็นของงานไปถึงมาลามมาควายให้ได้กลับกลายเป็นแผ่นเสื้อเป็นผ้าไปถึงวันลุ้นเป็นลายให้กลับกลายเป็นข้อทิพย์น้ำทิพย์10ประการบุญสมปานที่ญาติโยมทั้งหลายได้ปำเพ็ญในปาเวณีเดือน12เป็นในทีฆาการะบัดนี้ยามนี้ก็ขอให้ตนทั้งหลายได้เจริญไปโดยอายุวันสุขภาละปฏิพันธนาสารสมบัติให้ได้การคงลงเรื่องจุประการดังตีสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาไว้ว่ายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตตาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสุขังพลังมีต่อแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสละนามาหินิยังปุณฑาเสถังนาเมโตพุทธังกาตังสัสสะกัจจังธัมมัญจะสังกัญจานาเมโตสักกาลจนะปะตังมาลายาตนามาวันโทปะละมันทาเวทิตังอาลามพิสังสัมมาเสนติสันทวโวตุลันสัมโพเลสังตังหลายอาจารย์เจ้าตนเป็นกัมเปมาลายอันนี้หักตั้งไว้หือเป็นติไวแลนสังกาลาปุจจาแก่กลแลนเตวานตาตั้งหลายเปื่อหือหายอนทันลายตั้งไปในและไปนอกตกดาวก่อกันทะสิมาโดยกัมเปมาลายอันนี้และนาตามอนันตกาถาแห่งบาทอันนักผาเจ้าตั้งหลายเพิ่งรู้ดังจากวิสัญจานาไปนานี้แดเตนะเมตโตผู้กาก่อไว้ยังพานาวาโลกุตระธรรมเจ้าเก่าประการกรรมตังปะปริยนาดวงงามอันพันเสดอันบังเกิดแต่พระอุรานาเมตโตผู้กาก่อไว้ยังพาอาเลญะส่งตนทาลงจาตุปาเลโสนันทาสินสายสาอาตนปฏิบัติตามลอยพาพุทธบาทสัพปัญโยนำเอาคำสอนตนกลัวโลกลาหือบังเกิดสัตว์ตามปานสานทาแก่กาแก่คนและเทวดาตั้งหลายและนาติเตกาเลในกาลอันล่วงพ้นไปแล้วยังมีตนแก้วตนหนึ่งชื่อเตปะมาลัยตนตาลงอาสินใสวิเศษประกอบไปด้วยเหตุอิทธิฤทธิญาณ
เนสาญาก็อาสาไหลซึ่งบ้านอันหนึ่งจือกัมโปจนากามอันอยู่ในเขตตัมปานายาตวีปอันเป็นที่อยู่แห่งเจ้าทั้งสามประการเอกันเตวาสังยังมีนายวันนึ่งใสเต้นเจ้าเตปะมาลายต้นองค์อาจเจ้าก็กากาดไปสู่เมืองมณหกเพื่อยกเอาฟุ้งเพศอันใดสังเกตเมินมาปาเวสิตตัวเจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพญายมมาบานและนาในเมื่อพญายมหันแล้วยังตนแก้วเตปะมาลายเจ้าก็ผ่าสาไลแจ้งจอดสาลาดหูหอดทุกอันว่าพันเตกาไว้เจ้าตนบนมากเจ้ากูลุกจากเขตปานเตดได้มาดันจาติปากันต่อแทนเจ้าเตปะมาลายก็ขานกำไปแล้วรีบว่าเล่าโลกจากจมโปตวีปเมืองคนแม่มีกำมักกำผาทันนาไข่โพดฝูงสัตว์อันต้องตุงตระอยู่ในอัมบายแต่ดีลียมมาลาจาปัญญายมมาลาดถึงยกนิ้ววาดวันตาวาคาแต่เจ้ากูผู้มีบนแมกจบฉลาดลูลอดอันบาเจ้าเมืองนอกจมโปเขายังดูกะตำบนไม่มากอันจาดูว่าเขากะตำบาปหลายอันจาเตสัตตาอันว่าสัตตังหลายมนมากเขาละคาดไว้เมืองคอนก็ปาเอาตนตัวเข้ามาสู่ห้องอัมบายยังมีหลายเหลือล้นเขาก็พาทานนาใครหือพ้นจากตุกตนใครสังเวยสุขสอสำราญด้วยบุญแห่งพระเป็นเจ้าแดนเตอเทโลอันว่าเทนเจ้าแต่ปะมาลายตนตาลงสิ้นใสสะอาดก็เลลาดไปดูยังฝูงสัตว์นันโลกอนาตองตุงตนมีอยู่หลายโกดหลายแสนเจ้าก็ไปดูแดนนาโลก8แห่งอันกรรมวิบากตกแต่งฮือเป็นไปเป็นตนว่าเบียตลาดิงมอใหญ่โลหะกุมพิยใจปอเดอุสุตนาโลกมีขอมเกณฑ์สังกันตนาโลกเป็นปนโกตายแล้วกับกายมาเป็นตัวดังสนาตนาโลกพามาแผ่วหลอดพิญญาณาโลกหอดสุดไปเจ้าก็บอดโดได้แต่ใส่เมใจมาไกลโพดยังหมูสัตว์มนาหงเหือพ้นจากตกอามบายเจ้ากฎหมายสังเกตไว้เว้นแต่ปดบ่ได้ย้อนเว้น5ประการยังโลธาพระตนบานบ่อเศร้าคืออริยเมตไตเจ้าอันจักลงมาโพดพุงสันแปดนายมมาละจาพระญาโยมมาลาดกอดยกมือขาบบันตาว่าข้าแด่เจ้าตนบนแมกตนขุนนาโพดฝูงสัตว์สาธุเดเดอนันต์ผู้ข้าขอสั่งกรรมเมตตานำไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกและจมโปคือเขาเล่งรีบกะตำบนเฮอตาลักษาสินจำมัลนาเมตตาภาวนาอย่าฮือขาดอย่าได้พระมาตลาสาอย่าได้ปิงปอเกินมาตีเก่าอย่าฮือมาตาลงตุกในอเวจีเขาหนีไก่หลีกเว้นเหือพ้นจังตังเจนกวาสวะบายขอนิมนต์ตันเป็นเจ้าจุงใดไปผายแผ่เอากรรมนี่เมื่อบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมโป
อย่าฮือเขาได้กระทำปานาติบาตอย่าเขาอำนาจแห่งตัณหามีใจโมหะลูบเอาของตันอย่าเล่นจู้จากผัวเมียตนอย่าโจลายกำสนกำสออย่าดื่มน้ำเหล้าลองยังมาวายากวนกะจากเตียพามายาใจหามดาปอตีแม่ยาตานาไม่สลิมหาปยามังแก้วโกเจงเดียจากาตามไล่แก่ภิกขุเนกาตามมือเลือดตีนพระเจ้าออกจุงปากันปากอบเพื่อเป็นหิตาโนหิตะปากันมันพิจารณาจำเริญเมตตาภาวนายังเตวะตูตังหากก็จักเป็นบนไปแก่กานำมาไปสู่จันฟ้าและเนลปานขอนิมนต์ท่านเจ้าจงนำเอาความนี้ไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจมโปรีบเตอแทนลูอันว่ามาหาเทนเจ้าเตปะมาลายโตนองอาจกันได้ยินกรรมสังพญายมมาลาดลาจาเจ้าก็รีบมาสาเทศโดยลงอากาศก็มาถึงอาวาสวิหารตนถึงในวันโลนมาลอดลุงเจ้าแจงจอดดับมางถึงเจ้าก็มาถือเอาอย่างวีและบาทนงห่มผ้าย้อมฝาดคาดปริมณฑลแล้วก็เสด็จหนไปสู่บ้านปอจันนากามอันเป็นที่เคยเอาเขาบิณฑบาตในอาวาสเกหาตีนั่นแลมนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายในบ้านนั้นก็เป่าตักเตือนกันว่าดูลายิ่งใจตั้งหลายเหยบาดนี้ตันมหาเถรเจ้าตันเข้ามามีเมตตาจุงปากันหาสั่งมาใส่บาตรจุคนขออาลาดนาเนมอนไว้ก่อนเปื่อบ่อเฮอผู้ข้าตั้งหลายได้ย่อนตั้งตาลยิ่งใจลูกหลานเจ้าบ้านเขาก็ออกปากตานิมนต์เขาก็ย่อโยงเข้าใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามวินัยกองแล้วผู้จบทองฉลาดก็มากเว้นเข้าบินที่บาทแล้วปากันโอเทศญาตินะหมายตานก็ไม่วันนั้นแลอาทาในกาลยาบนั้นมหาเถรเจ้าต้นองค์อาจก็มาถือโอกาณเจียนเจ้าวาโดลาโอปาสากาโอปาสิกาเฮยจุงปากานาดาฟังยังกรรมลาวจักกล่าวตามติเราได้ฮับหูข่าวคำสั่งมหาแห่งฟูงสัตตาเพศใหญ่อันอยู่ในมณหกใหญ่น้อยบ่หูเกียร้อยเกียหมื่นเกียแสนยังมีมากแดนเหลือแหลกเขาก็ปากันแผ่กรรมมายังสามปันตาวงศาพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องเมืองคนขอป้าเอากันเมตตาฝูงเพศใหญ่ได้ใจไฟจมบานจุงมีทรัพย์ตาลักษาสินาฟังธรรมภาวนาอย่าได้ขาดได้ใส่บาตรอุเทนญาติน้ำไปหายังฟูงสัตตาเพศใหญ่เขาได้เร่พ้นจากนรกยกขึ้นสู่สวรรค์ไปเตรียมตานแทบไก่ตนตันไทยอินตาได้ไปปูจาตีวิเศษพระเกศแก้วจุลามานิสลิมหาธาตุยาได้ขาดจุวันสิ้นแดดเตว่าอันแลส่วนอันบาเทนเจ้าแต่ปะมาไลกันสั่งมาโนสากันนาเจ้าจมโปตรีบสวนนั้นแล้วก็กากาดแก้วไปสู่อาวาสแห่งตนก็ไม่นั่นแหละนาตะโต
ตั้งแต่นั้นไปนาส่วนอันว่าคนตั้งหลายก็ปากันเว้นจากกรรม5ประการคือว่าบอกกระทำปานาติบาทฆ่าสัตว์หลักของตันบ่และละจูบอกจงว่าลายหลอกลวงอภัยบ่ดื่มกินสุราเมลัยเต้าการทำกรรมอันดีเป็นต้นว่าหือตารักษาศีลเมตตาภาวนาไปบอกขาดปากันใส่บาตรหยาดน้ำอุทิศหมายตานไปหายังฝูงสัตตาหมู่เพศเพื่อหือเขาได้พ้นจากเขตอับบายก็ไม่วันนั้นแหละนาเนติตาขียานกาวแก้ไขยังมหาเถระเตปะมาลัยจาดกก็บังคมสมเลศเสด็จตายะตาตานังวัตถุตานังเปตานังอนุโมตามิยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโจติระโสยะถาเอวังโหตุดิระอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุปะมังกละกัตวะอันผาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีปัทมะมูลศรัทธานางสาวสุริวันสุตันแก้วเป็นเก้าป้อมกอบครัวก็ได้สนองกงควายหาได้มายังเข้าน้ำปัจจัยไตยวัตถุตานทั้งหลายมวลฝูงนี้พร้อมได้ปูจารัสธรรมเทศนาเจ้าดวงหนึ่งมีชื่อว่ามาลัยโพธิ์โลกวาสนีแต่ดีลีทำบุญตานอย่างนี้จะขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกุศลนาบุญตานทั้งหลายมวลฝูงนี้ไปรอบไปเติงไปถึงยังจิตตะดวงวิญญาณของป่อทอนสุตันแก้วว่าจันนี่แต่ดีลีเลี้ยงนั่นมาไม่มีนางนงนุชสุตันแก้วพร้อมกอบพัวจะตามไปหาป่อทอนสุตันแก้วและไม่มีนายพิพัฒน์ธามันนางยอดสุตันแก้วตามไปหาแม่อุยเอ่ยทะมันร้อนว่าตนตัวแห่งญาติเปตาเจ้าตั้งหลายอาญาติเปตาเจ้าตั้งหลายได้วางอารมณ์อะไรมรณะจิตใจไปบ่จ่างตกอยู่ในจตุราอาบายทั้งสี่ฐานะตติแห่งหนึ่งแห่งใดก็ดีก็ขอฮือได้กินได้บริโภคพ้นจากติยากภาคเสียจากติทุกข์ฮือได้ถึงสุข3ประการตามบาทคาถาบาลีสลีสัมมาสัมพุทธเจ้าเตเตสนาไววะยัญจโกตักกินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาธิฆรตังหิตายัสถานะโสอุปกัปปติโสญาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุจจาจักตาอุลาลาภรัญจะปิโขนัมมะนุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสันตุมาเตปวัตตันตาลโยสุเขติขายุโกภวะอภิวาตนาสิริสันนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิมังลัตตธรรมเตสนังเปตานังนิพพานังปรมังสุขังเจ้าหน้าที่มาเก็บได้เด้ออันนี้ศรัทธาญาติโยมบ้านจำบอนเนาะแม่นละ
มีแม่ฟังสถานีอยู่เนาะฟังสถานีก็โทรมาด้วยเนาะ คือกำลังจิตกำลังใจเนาะพระสงฆ์องค์เน้นแม่ละนี่ตรวจแต่เสียงแต่วันนี้นะที่มาเตนี่นะอ๋อขอบคุณพี่น้องสถาที่ได้ตานน้ำตานทำไปเรียบร้อยพี่น้องจำบอนต่อไปก็องค์การบริหารส่วนตำบลกรมการปกครองโดยการนำของทางท่านนายกก็ดีนะแล้วก็ท่านสทอบตฮับปอนด้วยกันเด้อต้องกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกจากวัดหนองยาวเพิ่นมาแสดงธรรมเทศธรรมไปแล้วก็ยังบัพพิกกันเด้อเดียวรอครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางตอนนี้ญาติโยมแหมมูนึกมาแล้วแม่มาดามแพะมาตอนนี้ยังไม่สายเกินแก้ไม่แย่เกินไปใกล้เวลาที่เขาจะปกเสาเอกนะโยมเนอะจะยกปกเสาเอกตอนนี้มันหอนนะศรัทธาถ้าขึ้นดอยมาก็ขอความกรุณาเอาเม็ดออกมันหายใจฟืด ถ้าลงไปอย่างแม่เนาะถ้าลงนะก็ก้อยลงไปเนอะตอนเย็นนี้นักปั่นจักรยานก็จะมาอยู่แล้วก็ขณะนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตังท่านอบต.สท.ตะกี้เปิ้นก็มาร่วมทำบุญเดี๋ยวนี้กำลังฮับปอนเนาะกำลังฮับปอนอยู่รอสักกรรมเนอะพี่น้องตังบวกกลางเนาะ บวกกลางยังอยู่เนาะใจเย็นใจเย็นเหมือนน้ำโลกไก่ใจเย็นไปก่อนโอ้เหมือนเนี่ยมาป้ากันนายแม่บุรันนายแม่บุรันจำปาอิ่มโอ้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแต่เนอะวันนี้นะเอาพระจตานทำแถมมาแม่โอ้ยฟังธรรมอาจารย์มหาสมชาติเป็นที่ละเมาเอาใจฟังนี่ปุตตุมันม่วนนะไอ้แม่โดลาจับมันโบลาเลเลสะดังอะไรโอ้มาเต็มคันนะแล้วเนอะท่านมหาเนอะเย็นอกไอ้แม่ต้องใส่แม่ได้แม่มาหายใจฟืดตะกี้เปิ้นโยงเปิ้นนั้นวอนเสียงม้วนอาจารย์มหานะนักเทศจากวัดหนองยาวนะมาเพ่แม่มานั่งมาเพ่นะมาดาเพ่เจริญพรต้อนรับคุณโยมเชิดพงศ์กิ่วแก้วคุณโยมเจ้าภาพใหญ่ของเรามาแล้วนะเพิ่นก็มาบันทึกภาพแล้วก็กระเดียวจะได้เป็นประธานในการยกเสาเอกมาด้านนี้กันแม่มาด้านนี้มาด้านนี้ตอนนี้ว่างเชิญช่องบริการ2ค่ะนั้นท่านมหาครับเดี๋ยวถ้ามีไปเดี๋ยวลุงจัดการมาเคยโชว์เสียงก็ตุลุงจะเตี้ยทำยองฮะพี่น้องมีแฟนคลับสนับสนุนแล้วพี่น้องโบกก้างเจริญพรเจ้าเตี้ยทำยองกับเสื่องเมืองกับใจใครก็ขมัวมาตอบว่าใจเย็นๆต้องฟ้าว่ะมอยอยู่นี่เอาไปซะจ้ะฮะมาทำถึงวันแม่อยู่บ้านไหนจำบอลเห็นได้หรอพี่น้องจำบอลเนาะขอบคุณแม่เด้อมันม่วนนะตุลุงมันไหนมาออกงานนี่นะจิตอาสาโมทนากับแม่ยอดสุตันแก้วแม่ยอดกะแม่ยอดนางสาว
สลีวันนะสุตันแก้วนางอาภารัตน์เนาะพัทรพิสิทธิ์พรร่วมทำบุญสร้างพระราชเจดีย์แต่1,000 บาทนะเขียนเลยเนาะ1,000 บาทศรัทธาก็รวยกันเหมือนกันออมกันกำปันกำ500แต่อาจารย์สังฆทานเลยเนาะอาจารย์จะได้ดุ้งปั่นปอนเนาะสังฆทาน2นี่อันนั้นตานทำย่ำเขียวทำอยู่เนาะตานทำกับเตี้ยทำนี่เนาะเตี้ยทำกับเตี้ยทำกันเนาะเขาก็เอาปอนด้วยกันนั่นก็เดียวเดี๋ยวไปออกมาได้เดียวเตี้ยทำเอาเก้าอี้มานั่งก่อนเอาชุดเดียวกันนี่กันเนาะชุดเดียวก็เดียวเขาปั่นปอนกับเดียวเลยเนาะอันนี้ธัญพัฒน์นี่ไผ่โอ้พ่อกำนันกะโอ้เขาปะกันวันนั้นแล้วรอทุกลงในขี้ลืมนะวันนั้นเพื่อนทำบุญเพื่อนทำบุญดีเจรีเครื่องด้วยเนอะใส่ตัวกันนั่นเลยใส่ตัวกันนั่นเลยเนี่ยเอาละอภินานขอบคุณพระกำนันท่านนายกโอ้ท่านสจ.สมนึกใจจักเนาะเลขานุการท่านนายกอบจ.เจริญพรนะท่านนายกท่านเลขานะครับเนาะเปิ้นมาทำบุญพร้อมคณะเปิ้นตัวยขอบคุณท่านเลขาท่านสจ.เฮานะท่านสจ.สมนึกนะฮะใจจักท่านเลขานุการท่านนายกอบจ.เฮาเนาะชุดต่อไปเป็นพี่น้องศรัทธาอันป้อกำนันธัญพัฒน์นะฮะป้อกำนันธัญพัฒน์เพิ่นมาจากบ้านเวียงป่าเป้าเนาะเวียงป่าเป้าแม่เดี๋ยวก็อ่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องลงว่าทำก่อนเนาะว่าทำก่อนนะมาต้องลงเตี้ยทำใช่มันมะม่วนเตี้ยทำยองละไม้เนาะมันต้องญาติน้ำตัวก็เดียวก่อนเนาะปล่อยญาติถาเนาะเอาไว้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุลานามาเฮเนยังพุทธาเสถังนามิตวาบุญทางกาตาสาสกัจจังธัมมันจะสังขันจะนะเมตวาสกัลลาจันนาปัตตังมะลายานามาวัตถุปัลลมัทธวิจิตังอัลลภิสังสัมมาเสติดุลาสัพพุลิสะทั้งหลายอาจารย์เจ้าตนแปลงกัมปีมาลายอันนี้หากตั้งไว้เป็นติไว้และสักการะปูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อหายอันตรายตั้งไปในและไปนอกทุกดาวขอคันทาสีมาด้วยกัมปีมาลายอันนี้แหละนาตามอัตถกถาแห่งบาทอันนักพาเจ้าตั้งหลายเพิ่งดังลู่วิสัชญาณไปนานี้แด่เตอนะเมตวาผู้ข้าก่อไว้ยังปลานาวโลกุตดัลลธรรมเจ้าเก่าภาการกับตั้งพามปัลลิยติธรรมดวงงามพาเสด็จอันบังเกิดแต่พระอุลานาเมตวาผู้ข้าก่อไว้ยังพระอริยสงฆ์ตนท่านลงจัตุปาลิสุทธาสินใสสะอาดตนปฏิบัติตามร้อยปุตตบาทสัพพัญญูนำเอาคำสอนตนคู่โลกละบังเกิดศรัทธาปัสสาทะแก่กาแก่คนและเทวดาทั้งหลายและนาอดีเตกาเลในกาละอันล่วงแล้วยังมีต้นแก้วมหาเทนต้นหนึ่งจิวเตปมาลาย
ตนถ้าลงสินใสวิเศษประกอบไปด้วยเหตุอิทธิฤทธิญาณนิสัยยะเจ้าก็อาสาลัยเชิงบานอันหนึ่งจีวากรรมโพจากรรมอันอยู่ในเขตต่ำปันในยาตรีบอันเป็นที่อยู่แห่งแก้วเจ้าทั้งสามประการเอกาทิวาสังยังเมนในวันหนึ่งใส่มหาเดนเทพมาลัยตนองค์อาจเจ้าก่อกากาศไปสู่ยังนรกเพื่อจักยกเอายังฝูงเพศอันใดสังเกตเมื่อนานปเวสิตวาเจ้าก่อเข้าไปสู่สำนักแห่งพญายมพิบาลวันนั้นแหละนะบัดนี้หมายมีเจ้ามูรสัทธะทั้งหลายได้ประกันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนามายังธรรมกิลานาปัจจัยไดยวาตุตานทั้งหลายมวลฝูงนี้มาเป็นต้านพร้อมกับธรรมเทศนามาลัยโพธิโลกได้เทศนาก็พอสมควรแต่กาลบัดนี้แหละนะนิทิตังขียาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุธรรมอะไรโพธิโลกกล่าวโดยอันแคบอันย่อก็บางกลมสมเลสเดชใครกล่อมไว้กันเนาะกินบอมไว้กันเป็นยังเนาะเกณฑ์ได้โปรแกรมนั้นเตียดมูลปันได้ก็ตามถึงได้สักบาทนะมีสิทธิ์เข้มมองเท่านั้นต่างใจนะแต่พองลินพงวัฒนศาเนอะเอาปอนกันเนอะเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภมังกละกตาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีครอบครัวของพ่อกำนันธัญพัฒน์แม่กำนันจันดีปาเขื่อนตะแล้วก็มีนายชาญคอนนางอลันพิสาอาการพิสาวรนิมานนิมานเนาะเปิ้นตานน้ำตานไปหาเทวบุตรเทวดาแล้วก็ตานไปหาเจ้าแม่ธรณีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เจ้าที่เจ้าแดนเจ้าทุ่งเจ้านาทุกแห่งทุกคนทุกดวงวิญญาณนึ่งกันนายชาญยะคอนายชายะคอนี่เนาะนายชาญคอนสุมาเนอะตรงโจปอเสียนางอาการพิสาน้องติ๊กนะวรนิมานนิมมานก็เปิ้นตานไปหานายปิยะพงศ์ปาเขื่อนตะแถมนึ่งกันนะแล้วบทเต้าแต่นั้นอันนี้ก็แม่นมโนก็หมายมีศรัทธาป้อศรีรัตน์แม่ศรีอวนว่องเจริญอันนี้ก็ร่วมทำบุญทำบุญสร้างพระธาตุ42เมืองแถมนึ่ง2มีแม่อุ้ยนางคำอ้ายพร้อมลูกหลานน้อมถวายการเทศเพื่ออุทิศบุญกุศลแผ่ผายใยบุญไปหายังเจ้ากรรมในเวรปกเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าต่างเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็บุพเปตพลีสัพพเวสีแล้วก็แม่นางแก้วเจ้าแม่นางแก้วแล้วก็ทุกท่านเถิดแล้วก็มีเพิ่มเติมในมนตรีนางนารีผู้ประเสริฐพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลแผ่ผายใยบุญปัจจัยเพื่ออุทิศบุญไปหากิตตดวงวิญญาณของนายสิงห์แก้วนางคำมูลพรหมสะอาดที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็แถมศรัทธานึงแล้วหมายมีนางสาวอรุณวรรณผู้ประเสริฐอันนี้ก็น้อมถวายการเทศอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทแล้วก็ทำบุญตานไปหานายสมเกียรตินางไพบูลย์ผู้ประเสริฐที่ล่วงลับไปแล้วแถมศรัทธานึงแล้วหมายมีนายมนตรีนางนารีผู้ประเสริฐนางสาวกันนิกาผู้ประเสริฐพร้อมได้ลูกหลานอุทิศบุญกุศลไปหาตานหายังเป็นตานเพื่ออุทิศบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็บุพเปตพลีสัมภเวสีเจ้าแม่นางแก้วตลอดถึงได้รับบุญกุศลทุกท่านแล้วก็มีพ่อกำนันธัญพัฒน์แม่กำนันจันดีปาเขื่อนตะอันนี้ก็แล้วก็มีนางอาการพิสาวรนิมมานทำบุญ
ซื้อบดินกีแถม200 บาทแล้วก็มีนายลักษณ์นางนุชร่วมทำบุญแถม1 ซองเนาะแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณเขาเจ้าตั้งหลายเหล่านั้นบางทีได้ไปสลามคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดกดตามฮ้อนบดได้อาบอยากบดได้กินอย่างใดก็ดีก็ขอกุศลบุญญาราศีอันเกิดจากการตันน้ำตันธรรมในวันนี้จงได้ไปฮอดไปถึงตันไปฮอดเมื่อเจ้าขอเป็นข้อง่ายไปฮอดเมื่อขวายขอเป็นข้อตอนแม้นว่าไปจู้จอดลอดถึงยามตอนก็ขอกับกายเป็นแก้วเป็นแสงไปฮอดยำแรงก็ขอให้กับกายเป็นเสื้อแผ่นผ้าไปฮอดเมื่อล่าขอเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ผาธนสิประการตนตัวเขาเจ้าตั้งหลายได้กินได้บริโภคได้ผลเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้นจุงจักมีบุญกุศลอันนี้มีนักหนาป่าป้านขอเป็นผลสะท้อนย้อนมาสั่งพิทักษ์ปกปักรักษาครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจเจริญไปด้วยจตุรพิและพรชัยอันมีอายุวันนะสุขภาละนั้นจุงจักมีหยาดน้ำยะถาวาริวาหาปุลาปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโจติรโสยะถาโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนามะนุปาตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาภกันติสัพปีติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานสีริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุปัดเท่าวันนี้เราได้ฟังเทศยองละไม้เปิ่นมีกาพม่ากายกานี่ยองละไม้ปัดเต้ามีที่ไหนแฮมพอเจอพวกกำนันองอาจขันใจบนนี่กำเนาะจะได้ประสานงานกันตอนนี้เรายังรอพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการเพราะว่าพระเดชพระคุณตั้งหลายเหล่านั้นไปที่วัดอย่างก็กูเบี้ยวัดกูเบี้ยกำเดียวก็จะอาจจะมาละญาติโยมทั้งหลายกาแฟอยู่ตั้งหลังศาลานี่เนอะเอาข้าวเงี้ยวเอาขนมเพื่อท่านกำนันไปแจกละของกินตั้งหลังนี่ก็มีจะนักเนอะท่านทั้งหลายของกินแต้ของกินเล่นกินเตอะมาเป็นยังตู้เจ้าหมดสิทธิ์ละปั่นปอนแต่เจ้าอย่างเดียวเอาไปกินได้เลยลูกไม้หัวมันอย่างมีตั้งหลังเนี่ยอยากต่อได้กินแต่ห้ามห่อ เอาใส่ต้องปอให้กินต่อได้กินขยะก็เอาใส่ในถุงดำครับเนาะแถมสักกรรมถ้าพระเจ้าประสงค์มาแล้วก็จะได้เริ่มพิธีทางพระพุทธศาสนาจะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระสมาทานเบญจศีลก่อนเขาจะจุดธูปจุดเทียนบนนี้ก็จะจุดธูปบูชารูปเหมือนของพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอทั้ง2 รูปจุดแล้วก็จะขึ้นมาจุดธูปจุดเทียนบนเพะหลังจากนั้นก็จะได้อาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ย่อเนี่ยสักบึดสักกำแล้วก็จะได้ประกอบพิธีเทปูนเสาเอก5 ต้นท่านทั้งหลาย5 ต้นเสาถึงหมดกันมีอยู่21 ต้นวันนี้เราจะเทเฉพาะ5 ต้นก่อนเพราะนั้นก็เจิญเนอร์ท่านทั้งหลายที่กำลังเดินทางมาถึงประเดี๋ยวนี้ก็เจิญตั้งบนเนาะมากินมาทานด้วยกันอันนี้ศรัทธาทั้งไรนี่ศรัทธาตัวเก่าศรัทธาป่าปานเจิญเนอร์ศรัทธาบ้านป่าปานบัดได้กันบัดได้อย่างมาก็ไปปูจาเอาหันขึ้นมากินมาทานเพะแม่หลวงมาห่วมทำบุญสุนทานด้วยกันวันนี้เจิญเนอร์นิมนต์ตุลุงยองครับโหปหลวงก็มานึกว่ามากับแม่หลวงเจิญเนอร์มาไหว้พระเจ้า4 2 เมืองทั้งบนเพะก่อน
กระเดียวก่อยยกกินยอตาล ต้องขอเจริญพรต้อนรับพี่น้องชุดที่มาบเดี๋ยวนี้ตัวเป็นญาติโยมของอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนาะมาแล้ว วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสจ.สมนึกนะฮะใจจักเลขานุการท่านนายกอบจ.ตุยเปิ้นได้มาร่วมบุญโดยพร้อมกับคณะเนอะซึ่งคณะนี้ก็ได้ต้อนรับปฏิสัมพันธ์ครับคุณโยมเชิดพงศ์กิ่วแก้วเจ้าภาพใหญ่เฮา ตามอริยสัยนะฟังปิกเนอร์ก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะได้มาแล้วเจริญพรต้อนรับพ่อหลวงพ่อกำนันธัญพัฒน์ตัวนะฮะเขื่อนปลาเขื่อนตะพ่อกำนันวันนั้นก็มาวันนี้ก็มาวันนี้มาตานทำแต่มาพระจะตานทำใหม่มาเลยมือกำลังขึ้น เชิญเลยโอ้ถ่ายรูปเลยเจ้าถ่ายรูปเลยพี่น้องบ้านเขื่อนนะเนี่ย ไปฟังปิกเนอร์ใกล้เวลาแล้วสถานีวิทยุของ 104.50 วัดฝายเห็นยังบ่ได้ตัดสัญญาณเด้อเนอะพี่นานคำมูลว่าจนถึง5 โมงแรง เพราะว่าพี่น้องตามบ้านสามารถโทรมาได้ตะกี้โทรมาคุณแม่ยายพรหลวงบัวแดงนะเพิ่นก็ได้โทรเข้ามาถ้าว่าพี่น้องศรัทธาขึ้นดอยมาเนี่ยตุลุงเป็นห่วงบ่ต้องใส่แมสเด้อมันหายใจฝืดตุลุงลองบอกแล้ว เอาพอจะถ่ายรูปมาเลยหน้านี้เลยเนอะเนี่ยพ่อเลี้ยงใหญ่กำลังถ่ายรูปบันทึกภาพเปิ้นมาตานทำตัวนะ อาจารย์พระครูชลทานเป็นห่วงนะท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะรับกาแฟทางด้านหลังด้วยกาแฟแล้วก็เข้าป่าอาหารมีอยู่เนาะ โยมจะปูจาสั่งมาได้เนอะการทำไปนี่ทำกันไปนี่เนี่ยจะเอาอย่างมีเนี่ยเพราะครบวงจร กำลังมาใหม่เนาะบัดนี้กี่ก้อนละ5 บาทด้วยพวงมาลัยก็ยังมีอยู่พี่น้องจะเอาดิ้งกี่มาจดเลยซองไปนี่เอาซองแจกซองปากกาก็มี โอ้อันนี้ศรัทธาของท่านอาจารย์พระครูเนอะชลทานมาเพ่ไปปุ้นเลยเอากี่ชุดสังปูจาก็ได้คะแนนนักยอดมาด้วยป่ะ ท่านพระครูชลทานอันใดพออันไหนกะตัวลุง ปูจาก็คือปูจาจะไปเอาแปลงน้ำไปถูกกว่าจะไปถูกน้ำไปเอาบุญด้วยกันเนาะพอกำนันก็ไปฟังไปตันนื้อทั้งกำนันปัจจุบันทั้งอดีตกำนันเป็นกู้เป็นกิมกันก่อนเนาะถ้าว่าใครจะเอาซองที่อาจารย์เนอะวันนี้ม่วนอกม่วนใจหันพี่หาน้องมากันหลายจะเอาไปทานสังฆทานทางบนพวกก็ได้เนอะปูจาตามเจตนาดิ้งกีเนอะโยมเนอะพระจะเป็นเจ้าภาพบดิ้งกีก้อนละ5 บาท4 ก้อนซาว มันถูกที่สุดอะ4 ก้อนซาวเพราะว่าท่านพระครูชลทานว่าเพื่อจะใช้เป็นหมื่นก้อนนะจะใช้เป็นหมื่นก้อนเนาะหรือว่าสถาวันนั้นในทางพ่อบุญเย็นวิชาเถินเปิ้นเอา100 ก้อน500 บาทสนใจแล้วก็เชิญได้แม่เด้อตามเจตนานะถ้าจะปูจาทำมาเพ่นะสัพพะทานังธรรมะทานังชินติการทำบุญหรือทำเป็นตานชนะการทำกุสิ่งกุอย่างมันมีหลายผูกทำมาลัยโพธทำนิพพานสูตรทำมหาวิบากทำเปตพลี มีหลายทำหลายผูกก็มาติดต่อสอบถามได้เนอะเดี๋ยวจะให้ตุพี่ป้นเทศนะแลกเปลี่ยนความเรียนรู้ ฟังหลายระบำลำนำท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติก็ช่วยแต่กาแฟจุดว่าได้แป่งคนเดียวไผ่ก็ป้อมแป่งเป็นพี่นันขมูล นั่นกับพี่นันขมูลขอ1 ที่นะพี่นันขมูลขอ1 ที่กาแฟโอ้มันแฟ สาธุสุดเดี๋ยวต้องอ่านก่อนได้แล้วนะได้ยินถึงบ้านประกาศที่นี่ได้ยินถึงบ้านเลยลูกหลานได้ยินหมดเลยอ้าวศรัทธานี้หมายมีคุณโยมวันลบนางพรทิพย์วิริยะนี่พร้อมด้วยครอบครัวจากจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญอีก1 ซองสาธุอันนี้ก่อนหนาปึ๊กได้ดิกี่หลายก้อนอยู่กันเนี่ยขอบคุณนายเนอะสาธุ
อดใจรอสักกรรมเนอขณะนี้เจ้าภาพใหญ่ของเฮาที่เปิ้นมารอท่าแล้วนะคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านสจท่านเลขาคณะกรรมการพร้อมด้วยคณะก็บ่ต้องฟังต้องฟ้าวกำหนดการ2 โมงนะก็เดี๋ยวรอครูบาอาจารย์ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาเนาะช่วงนี้พระจะมาปูชาผ้าทอดผ้าที่หน้ารูปของครูบาเนาะโดยเมตตาบารมีธรรมผู้ก่อตั้งในสมัย 2,500 สาวดูในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทและก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเนาะอดีตเจ้าคณะขอบคุณพี่หนานอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าทั้ง2 รูปเชิญกันได้จะมาทอดผ้าหรือว่าจะมาถ่ายภาพเดี๋ยวให้อาจารย์ถ่ายให้ก็ได้นะตากล้องมินี่แล้ว คะแนนยกมือถือมา iPhone 6ก็อู้กันไปตุลุงก็ยังอู้บ่ได้เพราะว่าเปิ้นถ่ายทอดเสียงอยู่เดี๋ยวรออาจารย์ท่านมหาสมชาติเปิ้นได้ฉันกาแฟก็จะได้สลับซับเปลี่ยนกันไปอันนี้ก็เปิ้นแผ่ขยายไปทางปูนเปิดทางงานวัดบุญญาวาสด้วยความประสานงานได้มาสถานีหนึ่งเปิ้นก็จัดทุกวันนะแล้วก็โดยวันพุธนี่เปิ้นก็จะออนไลน์ไปทางปุ่นเชียงใหม่ละปูน เนาะอันนี้ก็เป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะนักเดินน่องเหล็ก มันเดินบุตรเป็นพันกิโลนะพอถึงปุ่นอำเภอชัยยาแม่เอาอย่างเกี่ยวเนอตอนนี้ก็ขอเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติปัญญาเอาใส่พานมาไหมเดี๋ยวประเคนเพื่อนเนาะนะได้กันเดี๋ยวปูจาผ้ามันนี่เลยผ้ามันเลยปูจาผ้าอย่างเดียวเอาผ้าไตนะเอาชุดใหญ่เลยโอ้โทรศัพท์เก่า เจ้ายมแม่เอาใส่จ้ะยมใส่เลยจ้ะใส่ไม่อ่านก่อนไหมใครเข้าชื่อไปได้นะจ้าสาธุเนอศรัทธาคุณโยมเนาะมหาอุบาสิกานางสาวอภิรดีว่องเจริญทำบุญรวมเป็นเจ้าภาพบดินกีตั้งในนับพอคนเดียวเนอะเด็กหญิงนาพัฒน์ผู้ประเสริฐจากเชียงใหม่ร่วมทำบุญบดินกีแหมผู้ประเสริฐเด็กหญิงนาพัฒน์สุภาษีเนาะบอกตรงนี้สุภาษีนางสาวกันนิกาผู้ประเสริฐร่วมทำบุญบดินกี200เนาะเด็กหญิงนาพัฒน์ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพบดินกี100 บาทนะโยมเนอะเอาใส่ตู้เหมือนกันนี่ไหมจ่าสาธุเอาท่านสจ.สมนึกใจจักเนาะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่วันนี้จะยกเสาเอกยกเสาใหญ่ต่างอันเจียงหายตั้งแมกขจานเฮาก็ดีตั้งดอยสะเก็ดก็ดีผู้รักผู้ใหญ่ตั้งฝ่ายบ้านฝ่ายเมืองไหลตั้งแต่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนาะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอตึง2 อำเภอมีพิธีสำคัญต่างๆได้เดินทางมาร่วมตลอดศรัทธาพี่น้องเฮาอย่างวันนี้ท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าเฮามีกิจกรรมนะมีกิจกรรมปั่นจักรยานก็เลยบ่ได้มาตอนช่วงเจ้ากระเดียวตอนนี้บอกว่ามาอะไรยังเนาะก็จะเดินทางมาร่วมในพิธีนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้ปูจาสังฆทานเนาะเอาใส่ในหันเลยเจ้าสาธุเนอะอนุโมทนาบุญเนาะเป็นปูจาสังฆทานไปแล้วตอนนี้ท่านสจ.สมนึกใจจักเนาะเพิ่งเป็นก็
อีกตำแหน่งเปิ้นนี่ก็คือเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเนอะเอานี่ก็มีได้เจอเพิ่มเติมมาเพิ่มเติมแหมเนาะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนอะบอกบุญอนุโมทนาบุญคือเราเต้บ่บุตเต้วดาเปิ้นรับฮู้รับทราบอนุโมทนาบุญโดยกันศรัทธาพี่น้องมาหอมเพิ่มเติมเนาะนายชาตรีขันพลเนาะนางแสนเดือนขันพลอันนี้เปิ้นหอมพระธาตุโดยแล้วก็อุทิศบุญกุศลเป็นตานไปหายังอุ้ยทองแม่อุ้ยฟองตาตุ้ยนายอินทวนเนาะนางกันนิกาทนาถพร้อมกับครอบครัวรวมสมทบทุนสร้างพระธาตุสีสองเมืองพัฒนาพระธาตุสีสองเมืองที่นี่นางศิวพงศ์วิไลวรัญชัยเนาะพร้อมครอบครัวเนอะเอาสอนหนังสืออ่านตาบ่ค่อยดีแม่อุ้ยนาขันพลเนาะก็รวมหอมสมทบมาท่านพระครูศรีปทุมรักรวมทำบุญมาเนอะนะแม่ลอยสุภาษีนี่ก็รวมบุญสร้างพระธาตุสีสองเมืองนายสุขรทอนฟูนางแสงทอนฟูเนาะก็ป่านก็รวมบุญมาเนอะนายเมืองคำนางจันทิพย์นะเดชปันคำก็จากป่านก็รวมบุญมาเนาะวันนี้นับพอตั้งในเนอะก็อนุโมทนาบุญก่อนนายชาตรีนางแสงเดือนขันพลตานไปหาปอแสงขันพลเอาใส่ตูไดเนอร์ศรัทธาญาติโยมทายกทายิกาอุปาสิกามหาอุปาสิกาทั้งหลายเนาะวันนี้เป็นงานใหญ่งานสำคัญที่เฮาตันทั้งหลายจะได้ร่วมสร้างกันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเทศกาลเปตพีโตยได้มาทำบุญทุนรนทานอุทิศผลบุญตานไปเฮือกับตันเจ้าคุณถึง2 รูป 2 องค์ที่ได้ก่อเริ่มก่อตั้งเนาะดำริคิดสร้างพัฒนาตีหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่คือเป็นสถานที่สำหรับส่งเสริมปัญญาคือศรัทธาพี่น้องทั้งหลายวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ได้สืบสารปณิธานของครูบาอาจารย์ได้มาพัฒนาตีหม่อนสีสองเมืองที่นี่หม่อนพระเจ้าสีสองเมืองที่นี่เอาคือเป็นตีสัปยะสำหรับพระนักปฏิบัติมาแวะปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ได้ศรัทธาญาติโยมเตียวไปเตียวมาผ่านไปผ่านมาแวะพักแวะเข้าห้องท่แวะสักการะบูชาพระประธานสารุปปิมปาพระเจ้าสีสองเมืองตลอดถึงต่อไปตั้งหน้าก็จะได้มาสักการะบูชาพระธาตุสีสองเมืองซึ่งมีอยู่3 องค์ด้วยกันศรัทธาพี่น้องก็นับว่าเป็นจตานาบุญของหมู่เฮาที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลครับรวมบริจาคบัตรดินกีเนาะแม่เมืองคำนายเมืองคำนางจันทิพย์เดชปันคำเนาะปานเหมือนกันแหละรวมบุญเป็นเจ้าภาพบัตรดินกีเนาะอนุโมทนาบุญเนอะแม่เนอะ100 บาทเนาะบดินกีก้อนละ5 บาทบ่ได้เนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเอาเจ้าภาพเนาะคุณโยมเชิดพงษ์กิ่งแก้วเนาะอันนี้ประธานใหญ่ที่เปิ่นฮับเป็นเจ้าภาพฮับเป็นพระงานนักงานนาอย่างต่างๆที่จะเป็นการใช้จ่ายที่จะต้องจำเป็นต้องใช้ในการสร้างพระธาตุเฮาได้มีประธานลักษณ์อยู่ส่วนหนึ่งเนาะซึ่งรับเป็นเจ้าภาพว่าจะมีอย่างที่จะให้เปิ้นรับผิดชอบดูแลหมดอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเนอะอันนี้คือมหาเศรษฐีตัวจริงเป็นมหาอุบาสกอุบาสิกาตัวจริงศรัทธาพี่น้องพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายตลอดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกรูปทุกพระองค์ที่อุบัติขึ้นมาบนโลกมนุษย์ของเฮานี่แต่ละรูปละองค์เปิ้นเคยสร้างเจดีย์เคยสร้างพระธาตุมหาเจดีย์ต่างๆ
แล้วก็เป็นพระนิสงส์เป็นบุญกุศลที่ทำให้เปิ่นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณบัดเต่าแต่นั้นแม้กระทั่งมหาเศรษฐีอย่างต่างๆสถาพี่น้องก็เคยได้กึดดำตำสร้างเคยเนี่ยสร้างเคยแปลงพระเจดีย์พระธาตุเจดีย์กันถึงนั้นสถาพี่น้องเฮามาถูกต่างละเนอะการทำบุญสุนทรทานกันกินกันตานมีหลายอย่างอยู่การก่อร่างสร้างแปลงถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาก็มีหลายอย่างที่เกิดบุญเกิดกุศลสำหรับการสร้างพระธาตุเจดีย์นั่นเป็นบุญใหญ่เป็นมหาบุญมหากุศลไผ่มีโอกาสได้ร่วมบุญไผ่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการสร้างพระธาตุสร้างเจดีย์บรรจุสารีริกธาตุของพระอรหันต์ก็ดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระอรหันตเจ้าของพระอริยสงฆ์เจ้าที่มีศีลบริบูรณ์ได้บรรลุมรรคผลถือว่าเขาได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อบรรจุและเพื่อจะให้คนทั้งหลายได้สักการะบูชานี่เขาได้บุญกุศลใหญ่หลวงนะเกิดมาจะได้ก็ตามสถาพี่น้องเนาะแม้จะละสังขารละร่างกายจากโลกนี้ไปก็จะไปจุติไปเกิดในสวรรค์วิมานไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีปราสาทวิมานแก้ววิมานคำรออยู่เบื้องหน้าเป็นตีแน่นอนเนาะคนตั้งหลายเขาตั้งหลายบุญกุศลเกิดขึ้นโดยการอนุโมทนาบุญก็ได้บางคนบางทีว่าได้ทำบุญได้เปิ่นเพราะว่าตัวเองเป็นผู้อนาถาเป็นคนอนาถาแต่มาหันเปิ่นทำบุญสุนทรทานเปิ่นกินเปิ่นทานก็อนุโมทนาบุญด้วยเปิ่นไปขนลุกด้วยเปิ่นเปิ่นได้เป็นเจ้าภาพสร้างธาตุสร้างเจดีย์อนุโมทนาบุญด้วยเปิ่นจะเป็นบุญใหญ่เนอะอย่างเพื่อนของนางวิสาขาพี่น้องตั้งหลายแค่อนุโมทนาบุญไปเกิดบนสวรรค์จันทร์ฟ้ามีปราสาทวิมานรองรับพระมหาเถระไปพระมหาโมคคัลลานะไปปะใส่วิมานว่าเป็นวิมานของไผ่เข้าไปถามก็ได้ทราบความว่าเป็นแค่อนุโมทนาบุญก็ได้ไปพุทธไปเกิดอยู่ในสวรรค์วิมานหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายบ่ใจแค่อนุโมทนาบุญเนาะเฮาก็มาร่วมบุญร่วมกุศลเปิ้นกับเปิ้นตัวย10 บาท20 บาทสลึงสตังค์นะพี่น้องตั้งหลายรวมกันไปก็เป็นเงินร้อยเงินปันเนาะเป็นเงินร้อยเงินปันเป็นเงินหมื่นเงินแสนที่จะเอาไปสร้างไปมาพัฒนาสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนาะบ่ว่าจะเป็นศาลาหลังนี้ตอนนี้เขาได้อยู่ได้อาศัยได้ใจประกอบศาสนกิจในแล้วประกอบพิธีเข้ามาอยู่มาเสาตรงนี้ได้อย่างสบายแต่ว่าก็ยังจะต้องตกแต่งเนอะต่างหน้านี่ก็ต้องใส่ปันลมเนาะอย่างแหมหลายอย่างอยู่พี่น้องตั้งหลายฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่เขาให้หอมกันมาอย่างวันนี้ในการที่เขาทำบุญทักษิณานุปทานตานเปตตพีวันนี้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนอะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิ่นเตะเฮือเรียบร้อยแล้วก็บักเก็บใส่ยามใส่ถุงสักตนสักองค์เอามาใส่ตู้บริจาคหมดกระเดียวหลังจากที่ได้เทเสาเอกปกเสาเอกเรียบร้อยครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายนำบัญชีก็จะได้รายงานข่าวๆให้ฟังว่าเฉพาะวันนี้เนาะเฮาได้เงินรวมบุญมาแห่มต่อใดปัจจัยที่รวมบุญรวมกุศลมาแห่มต่อใดตะกี้หันครูบาอาจารย์อันท่านตู้ลุงแดงของเฮาท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะใครเฮือเติมไปแห่มสักหน่อยถ้าคุณชลทานวนาพิทักษ์อีล่ะเปิ่นรักษาน้ำรักษาป่านะได้รับเป็นคนที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการเอาง่ายๆว่าเป็นผู้จัดการกันเลยกันเป็นผู้จัดการในการบริหารจัดการที่นี่ผู้จัดการนี่ต้องยะสปะพี่น้องทั้งหลายต้องปัดต้องกวาดต้องเพียวต้องพัดต้องหาคนมาขนหินขนทรายถ้าบ่มีท่านพระครูนี่อิจใจเนอะอิจใจนักอิจใจหลายเพราะว่าการจะใจคนมันก็ต้องมีอำนาจมีบารมีเขาจะใจพระภิกษุสามเณรถ้าเปิ่นบัจใจพระภิกษุสามเณรในปกครองของเขาก็จะใจเปิ่นจะได้แต่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ่นมีความสามารถเป็นนักบริหารเปิ่นเป็นนักจัดการทำให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหมู่เฮาหันว่าอันงานทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคงจะช่วยกันหลายลุ่มๆนะวันนี้นะจริงๆแล้วบ่มีไผ่ตู้ลุงแดงเป็นลักท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นลัก
เพลพัดปัดกวาดตั้งแต่เจ้าละแม้กระทั่งขยะก็ขนไปทิ้งไข่ทำสกปรกที่ไหนไหลเพลไหลพัดมดอันนี้ก็บอกว่าจะอนุโมทนาบุญเนาะกับครูบาอาจารย์จะได้แต่นับถือเลื่อมใสในน้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์เนอะตอนนี้ก็รอเนาะช่วงเวลาที่ได้มงคลละเลิกสกรรมเนอะตั้งเจ้าภาพใหญ่ก็เดินทางมาถึงแล้วพร้อมครับครอบครัวของเปิ้นตอนนี้ตั้งฝ่ายบ้านเมืองเนาะตั้งท่านนายอำเภอก็ดีตั้งท่านนายกตั้งท่านอีแม่มีอย่างจ๊ะถวายมาปอนจูนี่เนาะเอามาเข้ามามาจากไหนบ้านลังกาเนาะเอาพี่น้องบ้านลังกากิ้งลงมาก็ได้กะอยู่บนดอยฮะอยู่ที่สูงเนาะใส่เสื้อทีมได้เป็นทำอะไรอย่างนี่เยาวชนจุ่มเยาวชนอันนี้เป็นแม่เบิ้ลแม่เยาวชนก็เป็นแม่หลวงบ้านแม่หลวงบ้านนี่เหมือนกับผู้จักล่ะแม่หลวงนั่นกับแบบเปิดแม่แต่เขาว่าสีผอมๆอย่างเดียวกันนะแม่หลวงคนเก่งเนาะเอาละวันนี้แม่หลวงบ้านลังกาเนอะแม่หลวงกัลยาวันที่กุลได้ป่าเยาวชนของบ้านลังกาหมดเนาะเยาวชนของบ้านลังกาเป็นลูกเป็นหลานได้มารวมบุญสุนทรทานได้มาร่วมสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่ดีได้น้อมนำจตุปัจจัยมาถวายเพื่อกับครูบาอาจารย์ได้มาพัฒนาที่พระธาตุสีสองเมืองในเทศกาลในประเวณี12 เป้งเพื่อจะอุทิศผลบุญทานไปให้ตั้งบรรพบุรุษทั้งหลายที่ได้ก่อร่างสร้างแปลงพระธาตุสีสองเมืองตลอดถึงเทวบุตรเทวราที่ปกปักอารักขายังสถานที่สถานธรรมแห่งนี้คือลูกหลานของเฮาได้มีต้นไม้มีลำธารได้มีน้ำใจได้มีต้นไม้ได้อยู่อาศัยก่อนนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลบัดนี้ศรัทธาทั้งหลายก็มีแม่หลวงกัลยาวันทิกุลพร้อมกับเยาวชนทั้งหลายที่ได้น้อมนำจตุปัจจัยมาถวายบัดนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ปฏิฆะหารับเอาและผู้ข้าก็ขออำนวยอวยใจให้แม่หลวงบ้านพร้อมกับเยาวชนลูกหลานผู้ใฝ่ดีใฝ่งามทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญพญาติอปาได้กราดแก้วออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำติกลิ่งกราดลงจากใบบัวใบบอนแม่นว่าจะอุทิศผลบุญทานบุญกุศลนี้เอาไว้ไปนาก็ดีเอาฮือปุพกาลีปิตามันดาหมู่ญาติกาทั้งหลายตลอดถึงเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชหมู่ญาติกาตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับมรณะไปสู่ปะละโลกไปนาคือเขาเจ้าทั้งหลายท่านทั้งหลายได้กินได้บริโภคได้พ้นจากติยากได้พรากเสียจากติทุกข์ได้ถึงสุขเป็นได้แล้วคือมังแกหยอดเนรปานนั่นจุงจักมีตั้งแต่เลยบุญยลสีที่ท่านผู้ใหญ่ได้กระทำในการที่ไปเยาวชนมาทำบุญสุนทรทานในครีคาลกากะบดียามนี้ตลอดถึงที่ได้สั่งสมปุญญาปารมีทำบุญสุนทรทานในการที่ผ่านมาก็ขอให้เป็นพระวะปัจจัยทำให้โยมผู้ใหญ่มีสุขภาพตลอดถึงน้องลูกหลานเยาวชนเจริญไปโดยอายุวันะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติในการกุ่งลุงเรืองจุเนื่องจุประการดังที่สลีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าได้เทศนาเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัติตังตุมหังคิปะเมวะชมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิปารมังสุขังแด่เตอสาธุสาธุสาธุศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายบัดนี้ได้เวลาที่เฮาทุกท่านจะได้ประกอบพิธีพระสงฆ์จะได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นคือบทอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เริ่มพิธีเทปุนช่วงที่เฮาเจริญพุทธมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้นครูบาอาจารย์ก็คงจะเดินทางมาถึงสถานที่พอดีตอนนี้ก็เชิญศรัทธาญาติโยมได้นั่งประจำที่
ส่วนการทำบุญนั้นขอได้ยุติไว้ก่อนในช่วงเวลานี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ในบริเวณสถานที่นี้ได้มาเจริญพุทธมนต์รอครูบาอาจารย์ตอนนี้นิมนต์เลยนะครับโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็นิมนต์ได้เป็นประธานก่อนเดี๋ยวถ้าหลวงพ่อพระสังฆาธิการหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอมาก็ดำเนินการไปตามนั้นนะครับตามเวลาตอนนี้นิมนต์นะครับจะไหว้พระสมาทานศีลไปก่อนศรัทธาก็หาที่นั่งตึงลูกหลานเยาวชนพ่อบ้านแม่บ้านพ่อกำนันก็เอาชื่อเฉพาะที่มีอยู่นี่เนอะที่บำมาเขาก็มาเอาเฉพาะรายชื่อที่มีอยู่นี้จะเริ่มพิธีณเวลานี้ณบัดนี้อันนี้มนต์นะครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติท่านสมชาติแล้วก็พระอาจารย์ลูกวัดพระธาตุม่อนจอมพอก็ครบสงฆ์พอดีอันนี้มนต์นะครับเอาไม้มาตัวเนอะปุ่นเอาไม้มาตัวอันนี้มนต์เลยครับ มันเป็นยังอันนี้มนต์นะครับทำแบบง่ายๆสบายญาติโยมนั่งเนอะโยมเนอะศาลาเดียวถ้าว่าพระสงฆ์เริ่มตั้งนะโมก็เอาหินเอาทรายมาดองละไว้เนาะ4 แก่นก็พอละปูน4 แก่นเอาตั้งไก่เนอะเดี๋ยวเปิ้นเข้าแถวศาลาหิมน้ำเลยเอามาหิมแทงไปตีอันถังเปโยมลบมาหน้าป้ายโยมเนอะตั้งนั้นเดี๋ยวศาลาจะผสมปูนโยมมาตั้งหน้าป้ายได้เอาเก้าอี้มาเรียงแล้วหันหน้าเข้ามาในศาลาที่หน้าป้ายเนี่ยโยมตอนนั้นเปิ้นจะผสมปูนที่ลูกหลานเนี่ยลูกหลานที่นี่ก็เดียวศาลาก็เกียมปูนเกียมหินเกียมทรายจะได้ยืดแถวน้ำคู่นี่นักหน่อยเนาะตักอย่างน้อยก็หิ้วคนละคู่ก็เดียวพระสงฆ์มาเพิ่นก็จะได้หิ้วปูนคนคู่พ่อกำนันเชิญเลยขึ้นมาบนให้ได้พ่อกำนันเขาเจริญปอนเชิญท่านเลขานายกอบจตัวท่านโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วเจริญพรขึ้นมาบนเพศเลยเนอะอนุญาตนั่งโคตรถวายอนุญาตจะได้เริ่มจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยศรัทธาเขานั่งประจำที่พ่อกำนันเอาเฉพาะที่มีนี่พ่อกำนันเนอะที่นั้นเดี๋ยวขอแม่ครูเกียมเรื่องผ้าไตรกรรมจำนวน6 ชุดพระสงฆ์ก็เอาที่เนี้ย6 รูปนะเจิญเลยพ่อกำนันท่านสจ.ท่านเลขานายกขึ้นมาเลยบนเพชรเจริญพรทำพิธีไปเลยเจริญพรเลยนะศาลาเกียมเนอร์ประมาณ30 นาทีพิธีตัวนี้เดี๋ยวก็เทปูนก็จบเจริญพรเลยพ่อหลวงพ่อกำนันครูบาอาจารย์ท่านที่มานี่ได้บุญโดยการอนุโมทนานั่งทดถวายเลยนั่งสบายไปขยมตู้เจ้าไปขยมเนาะไปสะดวกนั่งเอาเก้าอี้เชิญคนโยมเจ้าภาพจะไปใกล้ประตูเพราะนั้นคนเพิ่นหน่อยนี่บัดนี้ก็จะได้เริ่มประกอบพิธีเจริญพรรอละข้าพเจ้ารับผิดชอบ ข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวรอละเพราะว่ากำลังหลวงพ่อจังหวัดสัมโมประมาณชั่วโมงหลวงพ่อรัตนมุนีสัมโมชั่วโมง เชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรป้อมนั้นเอารายชื่อมา6 ชื่อ
เอาเท่าที่มีเนี่ยทุกท่านญาติโยมประนมมือเนอะตอนนี้ข้างแหม5 นาทีจะ3 โมงเนาะเพราะว่าเราเริ่มพิธี3 โมงก็มาเป็นยังนะอันนี้บางนะบางไอ้คนจุดนั่นเชิญทุกท่านได้ประนมมือดังเจ้าภาพกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญท่านเลขาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวท่านจะได้ประเคนขันศีลขออภัยอยู่เชียงใหม่ก็ว่าเชียงใหม่นั่นควบ2 จังหวัดเลยเนาะ ท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงไฮ้ ย่ำแบบย้ายเพิ่นไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยไปอยู่ได้รอเหรอบอก เชิญคุณเชิดพงษ์ตามอัธยาศัยนั่งเก้าอี้ก็ได้เนาะจะนั่งด้วยกันนี่ก็ได้นะอันนี้ เชิญท่านสจ.ได้ประเคนขันศีลเอาชื่อเพิ่นมาป้อมนั้นสจ.สมนึกใจจักนั่นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเชิญป้อหนานที่เป็นป้อหลวงยุคไผ่เป็นป้อหลวงแล้วเป็นป้อหนานด้วยยกมือขึ้นมาเพ่มาป้อหลวงศิษย์มาป้อหลวงศิษย์จะเป็นนิ่งกันนะเดี๋ยวไล่ออกปูจานนะเสียสถาบันปูจานหมดอะมานำไหว้พระและสมาทานศีลท่านสจ.สมนึกใจจักท่านนายกเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายตัวแทนท่านนายกอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์เอาไปใกล้เห็นนะก็ไม่มีตัวเดียวไปแห่ทุเจ้านะเป็นปุจจานนะไม่แห่ทุเจ้าเนี่ย ครับอันดับต่อไปนี่ครับพี่น้องทั้งหลายเขาจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับไหว้พระและก็รับศีลนะครับน้องครับกล่าวว่าพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสมทานศีลนะครับผมว่าพร้อมๆกันเนอะสาธุมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมะยังพันเตตาคานาทายาติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปิมะยังพันเตทายาติสาราเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัฏฐานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัดสมาสีลังวิโสทะเยเชิญพ่อกำนันองค์อาจขันใจได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์เพื่อพระสงฆ์จะได้เจริญพุทธมนต์ในเวลาที่พอสมควรศรัทธาเฮาก็ทำจิตให้สงบนั่งสบายบทใดที่สวดได้เฮาก็สวดโดยเปิ้นใจเวลาประมาณ15 นาทีครับเชิญทุกท่านทุกคนนั่งคดถวายก็ได้นะป้อมนั้นพระหลวงนั่งคดถวายอนุญาตต่อไปพระคณะนายกจะได้อาราธนาพระปริตสาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพะโรคะวินาศายะปริตังโพธมังคลังหลิตัวนาเมตังสเมตตาภาทันตาอวิคิตาจิตตาปลิตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปกิลิสิกาลตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมกรุวนาคาหะเนเคหาวัตุมหิเขเตภูมิมาจยันตุเทวาชลทาลาวิสเมยัคขะขันธพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวลาวจนังสาทาโวเมสุนันตุธรรมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนา กาโลอะยัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิลานังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสุขโตโลกาวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิตังจัตตาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญจเลอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติยันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจะโยจามานาโปสัตโตปาปะกาโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจาโพสากุณาสัสสะโตปาปะกาโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจาโยจามานาโพสากุณาสัสสะโตปาปะกาโหตุสุสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตขีนังปูลานังนะวังนาทิสัมภาวังวิราตาจิตายาติเกภาวาสามิงเตกีนาโลนิจันทานิพันติทิลายะทายัมปาติโพหิธัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตสุวัติโหนตุนันโทปนันทะปูจากังเบปุทังมาอิติงกุนเตนะเทลาปูจาเกนะธรรมาปยันโตต
ตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตจยะมังกาลานิทุกขปัตตาจานิทุกขปัญญาปัตตาจานิปัญญาสุขปัตตาจานิโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจามเมหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะถ้าทันตุสัทธายาสีลังลากันตุสัพพะตาภาวนาภิราตาโหนตุกันจันตุเทวตาพุทธปาราปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาระนันจะเตเจนาลักขังวันทามิสัพพโสอะโลขยาปาลามาลาภาสันตุติปาละมังสัพพะละมังยาตินิพพานังปาละมังสุขังพระสงฆ์ได้เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและบทที่เป็นมงคลบางบทเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันตั้งใจทำบุญประกอบทักขินาอุทิศน้อมจิตถวายถึงญาณวิถีถึงจิตวิญญาณของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมได้นึกถึงคุณงามความดีของพระเดชพระคุณทั้งสองที่ได้ริเริ่มในการที่จะประดิษฐานพระศรีสองเมืองและมีความตั้งใจที่จะสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้บัดนี้อาตมาภาพขอเจริญพรท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้จำนวน6ท่านที่จะได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลบริเวณรูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้งสองโดยอาตมาภาพจะได้เจริญพรครั้งละ3ท่านครั้งละ3ท่านและนิมนต์พระสงฆ์ทีละ3รูปดังต่อไปนี้เจริญพรคุณเทิดพงษ์กิ่วแก้วเจริญพรท่านสจ.สมนึกใจจักเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเจริญพรพ่อกำนันองค์อาจขันใจเจริญพรทั้ง3ท่านดันดังลุ่มตีหูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้ง3ตอนนี้ต่างตัวแทนของพี่น้องศรัทธาญาติโยมกำลังตอดผ้าไตรบังสุกุลบริเวณรูปถ่ายพระเดชพระคุณทั้งสองซึ่งวันนี้ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารซึ่งเดิมท่านพระครูโสพลปริยัติเป็นพระธานานุกรมในพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณในชื่อพระครูปลัดชลินอินทปัญโยครั้งเมื่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามเมื่อทั้ง3ท่านได้ตอดผ้าไตรบังสุกุลเรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมตอดที่เส้นป้ายภูสายโยงเจริญพรกราบนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดพระสิงห์และท่านสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนิมนต์เลยครับ
ครั้งละ3 รูปพระสงฆ์ได้พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชุดที่2เจริญพรท่านผอ.ประยูนสู่จริงอดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปังอ้ายพ่อกำนันธัญพัฒน์ปาเขื่อนตะอดีตพ่อกำนันตำบลเวียงป่าเป้าและคุณประจิตรพรหมเรืองฤทธิ์ชุดที่2นี่3 ท่านเจริญพรเดี๋ยวท่านนายอำเภอมาถึงก็จะได้คล้องพวงมาลัยที่บริเวณเสาเป็นฐานรากขององค์พระเจดีย์เราจะได้ร่วมกันเทเสาคอนกรีตที่เปิ้นก่อเป็นดินกีก่อตั้งขึ้นมานั่นเขาก็เฮือศาลาเป็นคนรอเนอะแล้วก็เฮาก็เอาปูนยื่นให้เพิ่นถ้าเฮารอนี่เมียมันบ่ถูกมันบ่เข้าช่องมันเบิกเบ้อเฮือศาลาอยู่ประจำที่บริเวณที่นั้นศรัทธาเฮามีหลายก็เดี๋ยวเฮาก็ใจวิธีการคือว่าไปกำน้อยจะบ่ได้ยื่นให้กันนะถ้ายื่นให้กันมันส่งต่อกันมีอันตรายมันจับอันกำน้ำคุต่อกันเพราะนั้นกำน้ำคุของไปของมันคนที่นี่ก็คงบ่ถึง100นะกำน้ำคุของไปของมันก็เดียวศาลาเปิ้นตักแล้วก็เฮาก็เอามาใส่นิมนต์พระสงฆ์ที่เหลือแถม3 รูปครับนิมนต์ครับได้พิจารณาอันนี้3 รูปนี่เป็นพระลูกวัดม่อนจอมพอวัดห้องกูโดยมาช่วยงานจำวัดที่นี่ตัวสาธุตอนนี้พระสงฆ์ได้ทอดผ้าไตรพิจารณาผ้าไตรบางสกุลเป็นที่เรียบร้อยก็ทางคณะสงฆ์กำลังเดินทางแห่งประมาณสัก20 นาทีนะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายท่านไหนที่อยู่ไกลจะกลับก่อนก็เจริญพรไปเทตอนนี้ท่านที่อยู่ไกลจะกลับก่อนเพราะว่าคนละลอก2นี่มาแหม50มันจะเกิน100คนชุดแรกนี่เทแล้วก็กลับไปก่อนเจริญพรเลยอันนี้เอาแบบประชาชนนะ
มาเอาทางราชการนะเอามั่วเลยแบบม่วนอันนี้เทกันไปเลยเอาไปเอาปูนตีศาลาแล้วเทแล้วก็กลับเทแล้วก็กลับไปเลยเดี๋ยวส่วนพิธีนี่ก็รอคณะสงฆ์มาถึงเชิญเนอร์ศรัทธาเฮาศรัทธาเฮาเทไปแล้วก็กลับบ้านเนอะเพราะว่าคนละลอกสองจะมาเปาะมันจะนักเฮาแกะกระจายไม่ได้กระจุกเดี๋ยวละลอกสองมีท่านนายอำเภอพร้อมกับคณะสงฆ์มาเปาะคนก็จะนักละอ่อนน้อยๆนะอุ้มเขาไหมแม่อุ้มแล้วก็ให้เขาถอกให้น้อยเอาใส่ก๊อกก็ได้เอาใส่ก๊อกน้ำให้เขามีส่วนร่วมถ่ายรูปเฮียอุ้มละอ่อนน้อยก็มีปิกลิกปอกล็อก2 ขวบ 3 ขวบนะอุ้มลูกไปเทปูนไปเลยเข้าไปเลยช่องใดก็ได้นี่นะคนเท่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายพร้อมกับด้วยคณะปากันสนุงโขงควายตกแต่งห้างตำดายังปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายทั้งมวลผูงนิมัทะปันนาถวายเป็นทานร่วมสร้างและพัฒนาม่อนพระเจ้าสีสองเมืองบัดนี้พระแก้วเจ้าทั้ง3ประการได้มีธรรมเมตตาไหวหน้าปฏิกหะรับเอาแล้วกรรมกรรมภาธนาแห่งเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายมีโดยประการชันใดทั้งอันก็ดีสมินชันตุจุงเฮปันอุดมสมสละบุตริจุเยี่ยงจุภการนั้นจุงจักมีตั้งแต่ดีๆสุขีติคายุโกอายุวันโนสุขังปะลาสาธุพอดีท่านเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายท่านสจ.สมนึกใจจักท่านมีภารกิจเปิดห้องภารอิฐเนาะท่านสจ.เนาะดูแลราษฎรแต่เดี๋ยวนายอำเภอจะมาอยู่เนาะเดี๋ยวก็มีแห่งคณะหนึ่งท่านนายอำเภอพร้อมกับคณะสงฆ์เจอเนอร์ศรัทธาตันทั้งหลายรอบแรกนี้เอาคนคู่2 คู่พอละเขากลัวมันเต็มมันใช่ไหม เอาคนคู่2 คู่พอถ่ายรูปเนี่ยว่าโอ้สมัยนั่นข้ายังไปเทปูนหลากฐานเก้าโดยเปิ้นอยู่บัดเดียวเป็นโตนเป็นองค์ละแล้วปุ้นเนอวันยกชัดปุ้นมาช่วยกันทำกรรมยกชัดบรรจุพระธาตุศาลาว่าเจ้าภาพว่าจะใช้เวลาบักเกิน3 เดือนจะฮือแล้วถ้าแล้วเราก็จะยกชัดบรรจุพระธาตุแล้วก็จะสมโพธิจะปล่อยหลวงละปล่อยหลวงตึงศาลาปล่อยหลวงตึงธาตุแต่ในช่วงที่ปล่อยหลวงนั้นจะแปลงเหรียญพระสีสองเมืองตั้งหลังเป็นธาตุดอยสุเทพกับดอยตุงและจะแปลงเหรียญเจ้าแม่นางแก้วแถมเหรียญ1ตั้งหลังก็จะเป็นยันนะมะปะทะธาตุดินน้ำลมไฟฮือท่านทั้งหลายได้เอาไปไหว้ไปสาไปสักการะบูชาเอาไว้กับเนื้อกับตัวไผใครได้เหรียญก็รอปุ้นเนาะถ้าเปิ้นปล่อยหลวงเปิ้นสมโพธิปุ้นตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินงานอยู่ดังนั้นไผจะบูชาเหรียญก็ปุ้นมาบูชาเอาตอนเปิ้นสมโพธิปุ้นจะเสกซ้อมย่อมยศพุทธปิมปาสารูปเจ้าพระเจ้าสีสองเมืองกับพระธาตุเจ้าสีสองเมืองพร้อมกับด้วยเสกเหรียญอย่างต่างๆจะนิมนต์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระมาพุทธาภิเษกกันที่นี่ดังนั้นก็เจอเนอร์ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองอยู่ขุนลาวนี่ก็ดีอยู่ปังอันปังน้ำทุมาตันอยู่เนอมาช่วยเปิ้นเทปูนคนคู่2 คู่กำเดียวจะรอพระเถระอันเป็นเจ้าคณะ
พระสังฆาธิการในอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับด้วยท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าแต่ว่าตอนนี้ยังติดภารกิจอยู่ที่วัดอย่างก็กูเบียเพราะว่ามีภารกิจ2ที่แต่เจ้าอยู่ที่วัดสันบะเค็ดเขาต้องว่าสันบะเค็ดจริงๆวัดสันบะเค็ดเจ้าอยู่ที่วัดสันบะเค็ดตอนนี้มาอยู่ที่กูเบียแห่มสักกัมนี่จะมาถึงนี่ละกำลังเดินทางอยู่ระหว่างการเดินทางเพราะว่าที่กูเบียนั้นหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายมาเป็นประธานพิธีก็เลยหลุดไหลกันไปน้อยหนึ่งแต่ก็บ่เสียหายท่านทั้งหลายพิธีเนี่ยทำกันอย่างดีที่สุดละแต่ว่าตู้เจ้าทั้งหลายก็มานอนห้างนอนแฮมกันนี้สูตรโยโกห้องกันนี้ตุลุงดอยหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินมาเป็นเก้าสูตรนี่แม่เจ้าเนี่ยตมาภาพก็เป็นเก้าสูตรนี่แถมดังนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลเนอะท่านทั้งหลายการปกสร้างห้างแปลงพระธาตุก็ดีเจติยะก็ดีพุทธพิมพาสารูปเจ้าก็ดีเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลถือว่าโชคดีละพี่น้องประปานนี่โชคดีละมาตันเวลาที่เพิ่นเทรากฐานพอดีเพราะนั้นพายุใกล้นี่ยังมาตันอยู่เนอะอนุโมทนาขอบคุณเนาะกับหลายๆท่านมีแม่อุ้ยเฮือนคำวางทีบ้านจำบอนนางจันหอมพร้อมด้วยครอบครัวตานไปหาป่ออุ้ยแก้วแม่อุ้ยสาป่ออ้ายนางสาวปิยพรวางทีแล้วก็นางจันหอมทวีปวนตานไปหาป่ออุ้ยปั่นแม่อุ้ยเงาป่ออรันนายจำนงแม่แสงอินบ่เต้าแต่นั้นก็มีนางสาวสมฤทัยทวีปวนนายปฏิพานกำแก้วนายวิทยาจันทบูรณ์ตานไว้กับตนกับตัวไปหน้าคุณมนฤดีเสลาดอนแถมอันนี้ก็ตานไว้กับตนกับตัวไปหน้าอนุโมทนาตัวกันเนอพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองจะทำบุญออนไลน์ก็บอกมาตั้งแต่ตะวะละว่ามันจะต้องทำอย่างใดตุลุงยองนี่บอกตลอดว่าการทำบุญนี่มีจะได้พ่องดังนั้นก็ตอนนี้ท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงละท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงละโอ้หลวงป่อสมุสมานก็เดินทางมาถึงละพระเถระเริ่มทยอยมาละตอนนี้แล้วละเนาะปุ้นเนาะตุลุงเนาะเรียบร้อยละแต่อยู่ระหว่างการเดินทางบางโตนบางองค์ก็ปิกไว้หน้าไปวัดแห่กรรมก่อนเข้าห้องน้ำห้องส้วมเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวนุ่งตั้งแต่ไม่เจ้าละเหือนักก็เลยเปลี่ยนผ้ามาแถมใหม่ตีนี่แถมชุดหนึ่งขอเชิญท่านนายอำเภอท่านเจ้าภาพพระหลวงศิษย์ท่านกำนันเชิญเด้อถ่ายรูปด้วยกันก่อนถ่ายรูปด้วยกันก่อนเนาะถ่ายรูปด้วยกันก่อนเป็นบุญเป็นกุศลเนอะก็เดี๋ยวเราจะได้เทปูนฐานรากพระเจติยะเจ้ามี3 องค์นะดอยตุง2ดอยสุเทพ1แต่ว่าที่แปลงเสากลางมันเนี่ยมี5 ต้นก่อขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวจะเทปูนให้เต็มแล้วก็ยังมีวัตถุมงคลแต่เจ้าไผ่หุนาจื้อลืมไปละจดไว้ก็เอาไปหายตัวเข้าตอนก่อนหายตัวเข้าตอนจื้อเปิ้นมอบบับปอยหัวใจธาตุอันยังจะหลายอย่างเนอ3 ตลับก่อนเปิดคือพออันนี้เนอตุลุงอันนี้เป็นนี่เป็นนี่เขาก็เมาอย่างอื่นหือไปก็เลยบอกว่าอันโยมเอาอันกาวเอากาวแห้งเหลวเนี่ยติดกาวแห้งเหลวปิดเอาวัตถุมงคลใส่ตังในเปิ้นก็ปิดเรียบร้อยละมี3 พานก็เดี๋ยวท่านพระครูอาจารย์บรรยงจะเชิญพี่น้องศรัทธากับคณะสงฆ์ช่วยกันบรรจุเข้าอยู่ในเสาอันเป็นฐานรากแห่มรอแห่มสักกัมเนาะพระเจ้าประสงค์อยู่ระหว่างการเดินทางอันตีเทก็เดี๋ยวก็เทไปก่อนเนาะเทไปก่อนคนคุขอคนคุก่อนคนคุก่อน
ก็เดี๋ยวถ้าพระเจ้าประสงค์ชุดที่สองมาก็จะจุดเทียนธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยก่อนแล้วก็เขาจะร่วมกันเทเลยจะชยันโตเป็นหมู่เป็นจุ้มแล้วก็จะบรรจุวัตถุมงคลที่เตรียมไว้กระเดียวเนาะจะได้ดำเนินการในส่วนนี้ตอนนี้ไผ่มีใจกาแฟไปทางหลังศาลาเด้อกาแฟมีทางหลังศาลาบริการตัวเก่าน้ำฮ้อนพร้อมกาแฟพร้อมข้าวหนมก็พร้อมไผ่อยากกินข้าวไปทางหลังเด้อมีอาหารสับปะสับปันหลายอันปันเจือบะทั่วสีเสื้อบะน้อยข้องป่าน้ำพริกแมงดาก็บะเขือแจ้คั่วมดแต่เจ้าละเหลือก็อันข้าวหนมปังหันอย่างเดียวนิมนต์ตุลุงยองเอาแหมกำเหรอขอบคุณท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์นะครับเนาะประธานสงฆ์ในภาคตอนบ่ายวันนี้ตอนนี้ครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกันมาไว้สาบารมีธรรมท่านครูบาสมานนะได้เมตตาเดินทางมาถึงนะครับเนาะอาจารย์ครูบาสมานนี้เปิ้นมาหลายวันแล้วเปิ้นมาแปลงดอกแปลงดวงประดับความงามที่หน้ารูปของท่านเจ้าคุณทั้งสองนี่เปิ้นมาปิกปอค่ำปอมืดเหมือนกันเด้อต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมความเสียสละของอาจารย์ครูบาเจ้าสมานมาณโอกาสที่นี้ตัวเองญาติโยมตอนนี้อดใจรอสักกรรมเนอะตะกี้ฟังท่านพระครูได้ห้ำไปแล้ว วันนี้ท่านเลขานายกอบจเปิ้นก็ได้รับเกียรติจากท่านสจเฮาแล้วก็ศรัทธาตัวเนอะตึงหลวงตึงหลายแม่พายาไปออกเอาเหือปุ๊แล้วก็ แต่กี้ตุปีหนุ่มจวนตุลุงว่ามันเข้าบัดได้ไหนเนาะตุลุงมันฉีดยามาใหม่เพิ่มมือติ้วนัก ว่าเล่นมาได้เนอะขอบคุณเนอะในช่วงนี้เจริญพรขอบคุณท่านนายอำเภอโดยวันนี้ท่านได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังจะรอเสาเอกแล้วนะฮะกับท่านครูบาเจ้าสมานก็ได้เป็นประธานในการรอไปเป็นที่เรียบร้อยตามที่ได้รับข่าวจากอาจารย์ท่านพระครูชลทานและพร้อมด้วยครูบาอาจารย์นะฮะว่าประมาณสัก3 เดือนนี่แล้วเสร็จนะเพราะว่าช่างนี้เพิ่นจะมาตลอดจะนอนเนี่ยโม แล้วแต่แถมกรรมนี่ก็อย่างอาจารย์พระครูชลทานว่านะเขาจะลองนะ การมันขี้คายอาจจะลองหรือว่าเขาจะได้มีการยกยอดชัดศาลายกยอดชัดโดยแล้วก็บรรจุหัวใจพระธาตุโดยตาลศาลานี่ยังบัดแล้วถ้าจะมีเจ้าฟ้าปั้นลมโดยนะโอ้ขอบคุณเนอะท่านนายอำเภอนี้เปิ้นเข้าถึงธรรมเนอะเคารพครูบาอาจารย์นี้เปิ้นเรียกว่าท่านนายอำเภอติดดินไปที่ไหนก็ปะนะบอกว่างานศพงานสร้างงานปล่อยงานวัดงานวางานกินแขกแต่งงานท่านไปหมดเนอะแล้ววันนี้เขาของตังมดตังมวลเสี่ยงนี่นะจะได้เอามอบเพื่อท่านนายอำเภอเป็นปลากระป๋องมาม่ายำไวลักตาซอยเปิ้นจะได้เอาไปแจกที่เปิ้นเป็นคนไข้ติดตั้งติดเตียงก็ดีนะหรือว่าไปแจกคนยากไร้เข็นใจไปแจกให้ตังเปิ้นที่เปิ้นเกิดโควิดกาด่านโควิดต่างๆเนาะต้องขอขอบคุณเนอะวันนี้ครูบาอาจารย์ได้เมตตาเดินทางมาเนาะงานของเฮาสำเร็จลุล่วงไปได้ดีต้องอาศัยความสมัครสมานความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ เป็นอย่างดีทั้งภายในทั้งภายนอกตั้งแต่ครับครูบาอาจารย์นิมนต์ขึ้นมานั่งบนเพื่อนนะครับเจ๊แล้วเถอะเนอะหันเพื่อนพดจดขึ้นมาไหว้ปิกก็มีเพื่อนนึกว่าแล้วละเอกนิมนต์นะครับรอบ2นี่จะประกอบพิธีอยู่นะครับถ้ามาถึงบริเวณที่ม่อนพระศรี2 เมืองแล้วก็นิมนต์เลยนะครับได้ขึ้นมานั่งบนที่หน้าพระประธานนี้ทุกรูปนะครับนิมนต์ตุลุงตัวบอกเปิ้นตัวเนอะนิมนต์ครับนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาเดินทางมานะครับเนาะเช่นแล้วเสียตนาปุตตยอดบารมีเนาะเอาย่ำได้คือปอนเด้อ เดี๋ยวบันทึกภาพกราบไหว้ศาลนะครับแล้วก็เจริญพรท่านในอำเภอขึ้นทางบนเลยเนาะ
ยังบัดแล้วเสร็จกันด้วยนะท่านโยมคุณโยมเชิดพงษ์แล้วก็ตั้งท่านเลขาอีแม่เขาก็รออยู่นะแม่เนอะเกียมน้ำหยาดแต่โอ้วันนี้โดยความสมัครสมานสามัคคีกันพี่น้องศรัทธาญาติโยมโอ้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อใหญ่มาแล้วเนอะเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านครูบาดอยนะเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมหลวงพ่อรองนะได้เมตตาเดินทางมาหลวงพ่อท่านครูบาท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่เป็นประธานมาตลอดแต่ว่าวันนี้มีงานด่วน2 งาน 2 งานป่ายคืนนี้ยังจะได้ไปงานอยู่นะตามเพิ่นว่าเนี่ยเนาะนิมนต์เลยครับครูบาอาจารย์เขาแรงแล้วเนาะพ่องกับบ้านไก่ได้ พ่องกับมาเดี๋ยวเมื่อแต่วาแล้วมันได้ปิกด้วยนิมนต์นะครับเด้อเจริญพรท่านนายกแล้วก็ท่านนายอำเภอโดยนะฮะประกอบพิธีตำบลแหลมกำแล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังปุ้นนี่ก็ปล่อยให้ศาลาเนาะ ศาลาเปิ้นโอ้อันนี้ก็ท่านพระครูเปิ้นได้เฮือนได้ตักปูนใส่เตาหม้อทุกท่านมีส่วนร่วมเหมือนกันหมดเน้อตึงไปในตึงไปนอกช่วยกันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแถม3 เดือนไปแล้วหน้าเฮามาปะกันที่นี่แถมแต่เป็นงานบุญใหญ่อย่างอาจารย์ท่านพระครูว่านะเนาะเราจะได้ตานศาลาตานเจดีย์ธาตุบรรจุหัวใจพระธาตุแล้วก็จะได้ยกยอดชัดกันนะยอดชัดก็3 ยอดกันเนอะเพราะว่าเป็นพระธาตุดอยตุงนี้จะมีอยู่2 จ้อธาตุนิมนต์เลยนะครับนะโอ้โหวัดก็มาอยู่ศรัทธาญาติโยมก็ได้ติ้วสั่งขึ้นมานะร่วมทำบุญกันก็ที่ตังตุปี้วัดจอมพอเพิ่นก็ช่วยแท้มาทั้งหมดตะวาก็ไม่ได้ปิกเหมือนกันเนอะ ช่วยเต็ดน้ำเต็ดธรรมแล้วก็ช่วยปันศีลปันปอนเป็นพระสงฆ์พิธีเหนาหลายอย่างต้องขอกราบขอบคุณมาครั้งใดก็ได้ช่วยบ่ใช่มาอย่างเดียวนะปวดเป็นช่างด้วยนะออกเชื่อมอย่างได้หมดนี่แรงงานพระจากม่อนจอมพอนะไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วได้เมตตาเดินทางแม่หยังแม่ล่ะฮะโอ้ขอบคุณนะแม่เนอะยินดีเนอะฟังคืนในวันนะยินดีครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงก็นิมนต์ขึ้นบนนี่นะครับแห่มสักกรรมหนึ่งก็จะเป็นการจุดธูปที่หน้ารูปของพระเดชพระคุณทั้งสองและจะได้ร่วมกันสวดมาติกานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มการได้เทปูนฐานรากเสาต่อหม้อฐานของพระธาตุเจ้า42 เมืองนี่นะครับสำหรับการไหว้พระหับศีลนี่บ่มีแล้วนะครับเมื่อครูบาอาจารย์พร้อมปุ๊บก็จุดธูป2 ดอกที่รูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้ง2 รูปพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมโดยท่านในอำเภอเวียงปะเป้า1 ดอกธูปแล้วก็คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแถม1 ดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พระสงฆ์จะได้สวดมาติกาอุทิศทานทำบุญถวายพระเดชพระคุณทั้ง2 รูปเมื่อสวดมาติกาเรียบร้อยแล้วก็จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทั้งนั้นได้เทฐานเสร็จเรียบร้อยก็ศรัทธาญาติโยมก็จะโดยไปโดยมีท่านนายอำเภอเวียงปะเป้าเป็นต้นแล้วก็แต่ละท่านก็จะได้ตามกันไปถ้าเฮาบรรบายคนตะกี้นะ
โอ้ท่านนายอำเภอนี่กังวลแน่นอนตะกี้คนเกือบ200แบบนี้ปิกหมดละเดี๋ยวนี้รอแล้วลอกสองคือคณะสงฆ์เนี่ยกับกลุ่มน้อยๆมาอีกสบายใจช่วงเจ้าก็ทำอย่างเงี้ยระบายคนเป็นช่องบะมีการได้ให้คนชุลมุนนักมากมายอันใดก็ระบายคนไปเดี๋ยวถ้าพระเจ้าประสงค์มาครบก็จะได้เริ่มพิธีอันดับแรกนั้นก็จะจุดธูปที่รูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้งสองซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วซึ่งรูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้งสองก็ได้ติดไว้ตรงหน้าศาลาประดับดอกสวยงามช่วงภาคเจ้าก็มีญาติโยมปูจาผ้าบางสกุลพระสงฆ์ก็พิจารณาผ้าบางสกุลตลอดแล้วก็มีญาติโยมเขาเอาธรรมมาปูจาธรรมมาเทศทำมหามูลนิพพานสูตรทำอะไรโพธิโลกทำเปตพีอุบาจารย์ก็ฉลองศรัทธาได้เทศธรรมปั่นปอนสั่งทั้งหมดนี่จะยกให้ตังหน่วยงานคณะสงฆ์ได้อู้กันโดยจะมอบให้รพสตประสานงานไปเอาไปมอบให้กับคนไข้ติดเตียงผู้ที่ด้อยโอกาสต่างๆก็แล้วแต่ท่านจะไปจัดสรรอันนี้มอบหมดเลยทุกอย่างทุกชิ้นเอาบุญต่อบุญเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นวัดถ้าเก็บไว้กับผึ่งออกวสาก็บุตรก็เน่าบ่ได้อันนี้ศรัทธาเพิ่นตานก็เป็นของสงฆ์ประเด็นนี้สงฆ์อนุญาตเดี๋ยวท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็จะได้เป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งการจัดวันนี้เรื่องรายรับรายจ่ายจะได้ก็เรียบร้อยลุล่วงบางครูบาอาจารย์ได้นักใจมาถึงก็ได้รับทราบได้สบายใจอย่างเดียวเดี๋ยวรอสักกรรมนะครับตอนนี้ทุกท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยเพราะบางท่านขึ้นดอยมาใหม่นี่มันอิดเนาะถ้าเวลาเขาขึ้นดอยมานี่เขาก็เอาหน้ากากออกก่อนแล้วเขาต้องไปอู้กับไผ่เตื้อมันอิดเวลาเขาขึ้นดอยมาแล้วมีคนมาถามบ่ใครตอบอย่างนะมันอิดก็ดีอิดคนนั้นก็มาถามยังบ่ตอบเนอะอย่างใดก็บ่ดีหายใจบ่ฮอดต้องมันเลยนะอันนี้ถ้าขึ้นดอยมาปุ๊บเขาก็พักอยู่ที่หาวคันใดหั่นสักประมาณ 3-4 นาทีให้มันหายอิดเห็นสักหน่อยโอ้ศาลาก็ดีเนอะอยู่ด้วยกันวันค่ำศาลานี่ตะวานี่ก็อยู่กันวันนี้แห่มวันค่ำต่อไปงานก็จะเริ่มเดินหน้าดินกีก็ดีญาติโยมไปจะร่วมบุญดินกีก้อนก็เป็นเจดีย์เอาไปก่อเป็นห้องน้ำก็เป็นที่ขับถ่ายเอาไปก่อเป็นพระก็เป็นที่เปิ้นไหวเอามาก่อเป็นเจดีย์ก็เป็นพระศรีสองเมืองดินกีก้อนเดียวกันเขาก็เอามาปูจาเป็นสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปนะศรัทธาญาติโยมก็เดี๋ยวรอครูบาอาจารย์สักกรรมทางลุ่มพ้นก็จะได้ตัดเสียงไปที่ตุลุงท่านชัยวัฒน์ขั้นเวลาเดี๋ยวถ้าทางนี้พร้อมพอเวลาแล้วก็ถ้าหลวงพ่อเจ้านายอำเภอคณะสงฆ์มาถึงโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เริ่มคงบักเกิน4 โมงนะครับคงบักเกิน4 โมงหรือว่า16 นาฬิกาตอนนี้ก็แหม15 นาทีนิมนต์ท่านตุลุงได้อู้ขั้นเวลาไปก่อนศาลาอดใจเนอะรอลอก2อันนี้แหม15 นาทีรอสักกัมนิมนต์ตุลุงขณะนี้อาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เป็นตนเมตตาเทศธรรมโดยอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วพร้อมกับญาติโยมเกาะตานธรรมเนอะโอ้กวยสังเปิ้นใหญ่การเทศการธรรมเอามาไล่กวยตัวอดใจรอสักกรรมเนอะ
ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมตามอัธยาศัยก่อนดังที่ท่านพระครูได้ประกาศไปนะฮะว่าศาลาก็ดีแต่อยู่ด้วยกันวันค่ำวันค่ำอันนี้ศาลามือหนึ่งเนอะ แปลงพระธาตุเจ้าเจดีย์เพิ่นแปลงหลายที่อยู่ในคอนโทรลของคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วตัวจะได้ก็ตามศรัทธาที่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ละอย่างบอกว่าตั้งแต่บดินกี่ไปนี่นะดินกี่นี่ก็ก้อนนึงก็5 บาทโอ้ยเป็นตาดีม่วนดีงัน ขอบคุณอุ้ยนงด้วยนะอุ้ยนงแม่ครูนงปูนโฮงงัวพูดนะแม่ครูเพิ่นหอมมาแถม500 บาทก็100 ก้อนเนาะแล้วก็ขอบคุณไอ้วรดรเนี่ยเนาะวรดรนี่ก็หอมบดิงกีสร้างพระธาตุแถม300 บาทที่เปิ้นได้ร่วมบุญกุศลในกันเดียวกันเด้อก็มีทำหลายท่านที่ร่วมบุญกุศลมานะก็ถ้าว่าตุลุงประกาศนี่ก็ถึงบ้านถึงจองเลยนะฮะอันนี้ที่เปิ้นร่วมทำบุญมาแม่อุ้ยเรือนคำวางทีจำบอลเนอะได้ฝากท่านครูบาเจ้าสมานมาร่วมทำบุญมาแถม1 ซองขอบคุณแม่อุ้ยเรือนคำเนอะได้รับแล้ว แล้วก็แม่สุพินใจเป่งร่วมทำบุญบ้านเกาะร่วมทำบุญแถม1 ซองก็ขออนุโมทนาเนอะศรัทธาญาติโยมท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่จะร่วมทำบุญได้ตลอดเนอะถ้าว่าหลังจากวันนี้แล้วก็ยังทำบุญได้อยู่แม่ถือว่าวันที่เดือนวันที่21เนี่ยก็ยังได้อยู่นะเพิ่นก็จะมาทำบุญกันเพราะว่าแต่ละวัดแต่ละวาเพิ่นก็จะมีการตานขันข้าวขันน้ำแล้วก็สัพปริวารทั้งหลายทั้งมวลนี้เป็นว่าเราจะมอบให้ท่านท่านท่านนั้นทางงานเนี่ยอสม.ก็จะไปจัดสรรแล้วก็ทางพี่น้องศรัทธาแม่หอมตะกี้เนาะเจ้าได้ขอบคุณนะแม่เนอะอันนี้จำบอลนี่ของท่านอาจารย์ท่านครูบาสมานตะกี้แม่หอมตุลุงแต่ตุลุงประกาศไปแล้วนะขอบคุณเนอะตอนนี้ท่านครูบาท่านพระครูกำลังเทศธรรมอยู่เนอะต่างรอพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่ในระหว่างการเดินทางเดี๋ยวก็เดินทางมาถึงละใจเย็นๆเนาะถึงมีฟ้ามีฝนตะกี้สะดุ้งกันกำกะฟ้าห้องกันลึ่ง แต่ก็เปล่งไปเพราะว่ามีแสงแดดมาแล้วโอ้วันนี้ขอบคุณครูบาอาจารย์แต่ตังตุปีตุน้องตุอาวช่วยกันแท้ๆช่วยกันในการเทศน้ำเทศธรรมปันศีลปันปอนม่วนวันนี้นะเหมือนอาจารย์ท่านพระครูว่าเนี่ยตานแล้วก็ลงไปห้อมได้กิจกรรมรวมกลุ่มนะแต่ว่ากลุ่มที่มาเล็กๆมาน้อยๆเปิ้นก่อตานแล้วก็ลงดอยไปแต่มออีกก็มอกพอสมควรเนาะเนี่ยดูมากันเป็นถังดูมายำไวปลากระป๋องเล็กตาซอยเนี่ยนะจะได้เอาไปแจกได้บุญ2 ต่อนึกได้บุญ2 ต่อไม่เอ่ยแถมเมื่อใดมันจะมีอย่างนี้แถมเนาะกูเนาะแถม3 เดือน 3 เดือนมาปะกันจะบรรจุหัวใจพระธาตุแล้วก็จะได้จะลองกันอย่างอาจารย์พระครูว่านะเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวตะกี้ก็ทางคณะสายบุญทางดอยสะเก็ดก็มากันจัดหลายพี่น้องต่างบ้านต่างจองมาแต่ยังได้ก็ตามนะขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะพร้อมกับทีมงานถ่ายทอดเสียงตัววันค่ำตั้งแต่ตี 3มาดูใช่ไหม ตั้งคลื่น 104.50 ก็คือคลื่นของวัดไฟหินเฮาไปบปอก็หันตึงภาพตึงเสียงโดยพี่นานคำมูลพร้อมทีมงานตัวพี่หนุ่มเขาตัวพี่นานดาเขาก็ทำกรรมก็ปักกันทำกรรมก็พูดเนาะนะยกยอดชัดเนาะยินดีนะโยมเด้อ
ที่กำลังมาก็ดีเนาะโอ้กำลังมาก็ดีจะร่วมบุญกุศลบดินกีนี่ขายม่วนแท้ๆแต่ก็เฮาจะต้องใจกันเป็นหมื่นก้อนเพิ่นว่าเท่าใดก็ถึงพอแล้วก็ขอบคุณที่เพิ่นร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำจิตน้ำใจจะเป็นอิฐก็ดีจะเป็นหินก็ดีหินนี่จะต้องเอาหล่อฐานหล่อไปเพราะว่าตึงอิฐตึงหินนี่เป็นของสำคัญอย่างที่เพิ่นว่ารากฐานของตึกก็คืออิฐรากฐานชีวิตก็คือการศึกษาเนาะเขาก็ได้ใจจำนวนนักจำนวนหลายแต่ว่าพระธาตุเจ้าเจดีย์สี่สองเมืองนี่เป็นสัญลักษณ์รอยต่อจากจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดเชียงรายที่เจ้าพี่ในน้องสตาเฮาแต่คืนแล้วนี่นอนกันก็จัดนักจัดหลายแต่ว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนนี่รถบรรทุกมันเตียวนะอีแม่กลางวันเนี่ยพอมีรถบรรทุกเมื่อคืนนี่มันเย็นพ่อเราเพอมันขึ้นดอยนางแก้วมอกเครื่องบินจะลงนี่นะ มันกดแกแต่เจ้าก็มาจอดนี่ไฟกิ่งนี่นะรถ18 ล้อกับรถบรรทุกเปิ่นออกเดินทางเมื่อคืนมันโล่งมันโล่งเอาแล้วเนาะขอนิมนต์ท่านพระครูนะครับบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีรอบที่สองซึ่งคณะสงฆ์เดินทางมาโดยส่วนหนึ่งแล้วช่วงที่บางส่วนก็ทยอยมาคณะสงฆ์ตอนนี้มีหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อหลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าบัดนี้คณะสงฆ์ได้ให้ความหันชอบที่จะได้ประกอบพิธีรอบที่สองนี้แล้วขอเจริญพรเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเตียนชนวนที่บริเวณธูปที่จะได้จุดหน้ารูปของพระเดชพระคุณทั้งสองและจะได้เจริญพรท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าได้ตอดผ้าไตรบางสกุลบัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วขอเจริญพรท่านวุฒิกรคำมาท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดธูป1 ดอกบริเวณรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อน้อมระลึก1 ดอกเนยโยมนะแถมดอก1ก็เจริญพรคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วประธานบริหารบริษัทเพชรอินทรีย์จำกัดบริษัทเขมรัตน์จำกัดได้จุดธูปแถม1 ดอกบริเวณรูปถ่ายของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่างิ้วหลังจากที่คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้จุดธูปเรียบร้อยแล้วก็จะได้เจริญพรท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าท่านวุฒิกรคำมาได้ตอดผ้าไตรบางสกุลที่รูปถ่ายของพระเดชพระคุณทั้งสองจำนวน1 ไตรจากนั้นไปขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าวาดวัดศรีเจดีย์ศรีมงคลบ้านร้องได้เป็นตนพิจารณาผ้าไตรบางสกุลณเวลานี้กราบนิมนต์ครับหลังจากที่ท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าได้ตอดผ้าไตรหลวงพ่อได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วคณะสงฆ์ทั้งนั้นที่อยู่บริเวณนี้จะได้สวดมาติกาน้อมอุทิศน้อมจิตถวายพระเดชพระคุณทั้งสองหลังจากที่คณะสงฆ์ได้สวดมาติกาเรียบร้อยก็ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตให้สงบสักครู่หนึ่ง
เชิญทุกท่านได้นั่งในอาการที่สงบพระสงฆ์จะได้สวดมาติกาเมื่อจบแล้วเราทุกท่านจะได้เริ่มประกอบพิธีในการเทฐานรากเสาตอหม้อของเจดีย์ศรีสองเมืองที่นี่บัดนี้กล่าวกับผมขอกราบนิมนต์คณะสงฆ์ทั้งนั้นที่อยู่บริเวณนี้ได้ประกอบพิธีสวดมาติกาน้อมอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณทั้งสองขอกราบนิมนต์ครับสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวะโตอะระหะโตสัมมาสักุศลธัมมากุศลธัมมาปยาธัมมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายาตาธัมมาทุกขมาวิปากาธัมมาวิปากาธัมมาธัมมาเนวะวิปากาธัมมาธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมานุปาทินุปาทามาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิริเรสิกาธัมมาอาสังกิริทาสังกิเลสิกาธัมมาวิตากาสวิจารธัมมาอวิตากาวิจารมัตตาธัมมาอวิตากาธัมมาปิติสาธัมมาสุขาสาคาตาธัมมาอุเปกาสาคาตาธัมมาทัสสะเนนะตัพพะธัมมาภาวนายปะหาตัพพะธัมมาเนวะทัสสะเนนะวานายปะหาตัพพะธัมมาทัสสะเนนะปะหาตัพพะเหตุกาธัมมานายปะหาตัพพะเหตุกาธัมมาเนวะทัสสะเนนะนะภาวนายตัพพะเหตุกาธัมมาจยคามิโนธัมมาปัจจยคาธัมมาเนวะจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสกาธัมมาตาธัมมามาคาตาธัมมาปะมานาธัมมาปริตารัมมานาธัมมานาธัมมาธัมมามาชิมาธัมมาปานิตาธัมมามิจฉาตานิยตาธัมมาสัมมาตาธัมมานิยตาธัมมามัคคารัมมานาธัมมามัคคาเหตุกาธัมมาปฏิโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอาติตาธัมมาธัมมาปัจจุปนาธัมมาติตารัมมานาธัมมามาชาตาภาหิตาธัมมาอาชาตารัมมานาธัมมาตารัมมานาธัมมาสันนิทัสสนะสัพพติกาธัมมาอานิทัสสนะปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมานะทิปฏิปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระสัชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยปนิจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนา กมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยาสัมปายุตปัจจโยวิปายุตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยปัจจโยอวิคตาปัจจโยสาธุสาธุสาธุนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้ขึ้นมาตั้งบนนี่นะครับจะได้กล่าวสรุปงานวันนี้ต่อหน้าคณะสงฆ์และมอบปัจจัยทั้งหมดให้กับคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้า
ก่อนที่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้กล่าวรายงานท่ามกลางสงฆ์และศรัทธาญาติโยมนั้นขอเชิญทุกท่านกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปได้น้อมจิตเป็นสมาธิประมาณสัก10 นาทีนะครับคงจะ9 นาทีก็แล้วกันเนาะเพื่อจะนึกถึงบุญบารมีของพระเดชพระคุณทั้งสองท่านที่เคยร่วมงานกับพระเดชพระคุณทั้งสองพอจะนึกหน้าของพระเดชพระคุณทั้งสองรูปได้ก็นั่งก็ลองนึกหน้าเปิ้นพอนะครับปณิธานที่เปิ้นตั้งไว้อย่างใดหมู่เฮาทั้งหลายมาสืบเจตนาเปิ้นในวันนี้นะครับนึกถึงหน้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณนึกถึงหน้าของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าอาจารย์มหาทรัพย์ของเฮาท่านทั้งหลายนึกถึงรอยยิ้มของท่านปณิธานของท่านที่ท่านตั้งเจตนามา40 กว่าปีและต่อไปทุกท่านที่เคยไปกราบพระธาตุเจ้าโดยตุงทุกท่านที่เคยไปกราบไหว้สาพระธาตุเจ้าโดยสุเทพ3 เดือนตั้งแต่นี้ไปพระธาตุเจ้าทั้ง2 องค์2 ดวงก็จะได้ประดิษฐานณสถานแห่งนี้ตั้งตระหง่านเป็นที่กราบไหว้บูชาของคนทั้งหลายทั่วไปตลาบต่อจิรการยาวนาน7 เจนของหมู่เฮาทั้งหลายไปโดยอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่ทางคณะสงฆ์ทั้ง2 จังหวัดมีจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่เวียงป่าเป้าดอยสะเก็ดและท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับเจ้าภาพคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคนเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมกับคณะได้ร่วมกันสร้างเจตนาอันดีเชิญทุกท่านที่อยู่ที่นี่และฟังสถานีวิทยุอยู่ที่บ้านที่ท่านร่วมงานตั้งแต่เจ้าเดินทางมาไกลปิกไปบ้านก็ยังนอนฟังวิทยุโยมอยู่ที่บ้านนึกภาพโยมกลับไปบ้านนึกภาพแต่เจ้าบัดนี้เราทั้งหลายจะได้ต้อมใจอุทิศบุญให้กับพระเดชคุณทั้งสองพร้อมกันณบัดนี้ อนุโมทนาทุกท่านกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุกรูปต่อไปนี้เก้ากับผมขอกราบนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้ในฐานะผู้รับผิดชอบงานตลอดทั้งวันและตลอดทั้งคืนร่วมกับท่านพระครูหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้กล่าวรายงานสรุปงานและรายรับรายจ่ายต่อคณะสงฆ์และแจ้งญาติโยมทุกคนได้รับทราบเพื่อที่เป็นการอนุโมทนาร่วมกันตั้งใจฟังณบัดนี้นิมนต์ครับขอโอกาสพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตึงที่อยู่ที่นี่และตึงที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองที่รับฟังการถ่ายทอดต่างภาพต่างเสียงสถานีวิทยุ
ต่างๆเมืองแป่เมืองน่านลำปูนลำปางแม่ฮ่องสอนบางส่วนเจียงไฮ้บางส่วนการจัดงานครั้งนี้นั่นก็ได้รับความเมตตาธรรมจากหลายฝ่ายหลายตนหลายองค์หลายผู้หลายต้านตั้งแต่ตะวาฉันเพลเรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาบนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองมาช่วยกันจัดสถานที่มาช่วยกันพอช่วยกันกอยแล้วค่ำมาก็สูดโยโกห้องหลังจากนั้นก็มาจุ่มนุมกันเสวนาอู้จาเรื่องพระสีสองเมืองกับม่อนแม่นางแก้วว่าความเป็นมาแรงจูงใจอันอย่างจะใดก็มีผู้ร่วมบริจาคปัจจัยตะวาจนถึงตะคืนนี้ที่เป็นเงินสดได้เงินอยู่17,600 บาทก็ได้เอานับแล้วก็เมียดเอาไว้คืนหุ่งกลัวของเปิ้นหายแม่เจ้าจนถึงบัดเดี๋ยวนี้นับแล้วก่อนตอนได้สตางค์อยู่117,300 กับ10 บาทรวมตะคืนตะวากับก่อนตอนวันนี้บัตรนับที่อยู่ในตู้เป็นเงินอยู่124,900 กับแถม10 บาทในตู้นั่นจะแจ้งให้รับทราบเมื่อรูนก็ได้รับความเมตตาธรรมจากหลายฝ่ายพยายามที่จะทำบัญชีให้ละเอียดที่สุดปรากฏว่ามันจดบัตรตันคนสุนสันอุนอันหมอหนึ่งปูจาขวตานหมอหนึ่งปูจาผ้าปังสกุลหมอหนึ่งจะฮื้อเตะทำหมอหนึ่งจะฮื้อปั่นปอนเลยหูผาบหูห้าเอากระสตางเส้นเหี้ยหายย้ายหยาดถึงหมดก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อฟ้ายกันโดยดีตลอดมาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ฮื้อตุเจ้าสองตนมาช่วยการช่วยงานอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติก็ฮื้อตุเจ้าสองตนมาช่วยการช่วยงาน5-6 ตนเอาไหนบัตันไหนอู้ก็ดีอู้จ๋าก็ดีจ๋าจัดการจัดงานก็ดีจัดก็จึงได้งานเต้าที่ออกมาเฮือตั้นทั้งหลายได้พอได้กอยได้หู้ได้หันบัดนี้สตางค์จำนวนดังกล่าวนั้นก็จะได้มอบเพื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอและคณะสงฆ์อำเภอเวียงปะเป้านำไปบริหารจัดการตามที่ได้ตั้งเจตนากันเอาไว้ในส่วนหนึ่งที่เป็นสังฆทานทั้งหลายทั้งมวลเจโตปณิธานผมกับอาจารย์บรรยงอู้จากันเอาไว้ว่าเอาปิกวัดปิกวามันก็นักก็หนาพอสมควรเฮาควรจะให้เป็นประโยชน์บ่เพราะว่าทางท่านนายอำเภอก็มีภารกิจที่จะต้องพอกอยดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพต่างๆจุดตรวจต่างๆที่ได้ตั้งกันเอาไว้ก็ให้เอาครัวกินครัวตานทั้งหลายแล้วเนี่ยขนไปที่ว่าการอำเภอถึงหมู่ถึงมวลไปบริหารจัดการจะเอาไปแจกไผเอาไปเนี่ยจะใดคณะสงฆ์ก็ได้อู้ได้จากันส่วนหนึ่งแต่บัดได้อู้จากับคณะสงฆ์ส่วนใหญ่บัดนี้ตนตัวเก้ากับผมจักได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์สืบไปยักเคพันเตสังโฆปจิชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจุ่งฟังกรรมข้าพเจ้าอันว่าไตยะวัตถุตานอันเป็นข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนเครื่องใจไม้สอยทั้งหลายมวลฝูงนี้อันเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธายิงใจทั้งหลายนำมาทะปนาถวายเป็นตานตะวาก็ดีนำมาทะปนาถวายเป็นตานในวันนี้ก็ดีเป็นของสงฆ์แล้วบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงหันสมควรเป็นการจะใดเก้ากับผมมีความคิดหันว่าจักได้มอบฮับอัปปันยังไตยะวัตถุตานทั้งหลายโปงลงไว้เพื่อแก่ข้าราชการอันมีท่านนายอำเภอเป็นต้นเป็นประธานนำไปแบ่งสรรปันส่วนเพื่อแก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก็ดีจุดตรวจต่างๆก็ดีคณะสงฆ์ตนหนึ่งตนใด
หันบ่เป็นการสมควรจุ่งปากันทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์บัดนี้พระสังฆเจ้าทั้งปวงตะลงตุ่มหิอยู่บ่ปากข้าพระเจ้าหูโดยในยะดังกล่าวแล้วก็ขอพระสังฆเจ้าทั้งหลายทั้งปวงจุ่งสาธุการขึ้นพร้อมกันณบัดนี้บัดนี้ทางคณะสงฆ์ทั้งนั้นได้มีสังฆามติอนุญาตปลงปันของทั้งหลายตึงมดตึงมวลที่ญาติโยมจะเอาไปท่านนายอำเภอเอาไปแจกจ่ายก็จะบ่เป็นบาปเป็นกรรมข้าวก็ดีอาหารก็ดีขนมก็ดีตกไปถึงหมู่ถนนหนทางหมดแมงสัตว์น้อยใหญ่กินก็จะได้บ่เป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าถือเป็นของสงฆ์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้นำปัจจัยถวายได้ส่งเรียบร้อยขอกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อท่านพระครูนิวิทย์ศิระสังวรประธานสงฆ์วันนี้ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาฮือปอนตามลำดับไปกราบนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาภิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาเรสเนจังบุทธาปัจจายโนตารโธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอายุวัฏโกทัลลวัฏโกสิริวัฏภะโกภะละวะทะโกวันละวะทะโกสุขวะทะโกโหตุสัพพทาทุกขโรเวลาโสกาสัตุจุปัฏฐวาเลกาอันตรายาปิวินาสันตุจเทชะสาสยเสติทนังภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพขังโวเทจะยะสวาสตวัตจะโยจะเชวสิทธิภวันตุเทภวัตุสัพพมังคารังสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตอิ
ตังตานากัมมังนิพพานาปัจจายโยนโตโนนิจจังอิตังละกัมมังนิพพานาปัจจายโยนโตโนนิจจังอิตังวานากัมมังนิพพานาปัจจายโยนโตโนนิจจังเกณฑ์เจกุศลังการทำบางกรรมังสัพเพกาเตหิกาตังปุญญังโลอนุโมทันตุสุนันตุคนโตเยเตวาสมิงทาเนอธิกาตาธิกายุกาตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิหะลันตุมาตาสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุเปญาติกาสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพปิยาติกาสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุสุขิตาหนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหนตุทุกขจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิโคโรโอปัจจานิเยสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิกัมมันทานังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจยังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะสุปฏิเทตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธโลปังสักกาลังสัทธาโลเกภัมมะโลเกจัมปูทิเปลังกาทิเปสาลิลาธาตุโยเกสาตุโยอะละหันตาธาตุโยเจติยังคันธากุติงจตุลาสิสหเสมาคันเตสัพเพสังปาทะเจติยังอะหังวันตามิสัพพโสวันตาน้อยขอขมาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเน้อวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมะยากาตังปุญญังสามินาสามินากาตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโลสุขังพระลังสาธุโดยเจ้าภาพได้ถวายผ้าพระเจ้ามา1 ผืนขอเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้อธิษฐานจิตและนิมนต์ท่านปลัดขึ้นบนแท่นนอจะได้ห่มผ้าพระเจ้าท่านปลัด40,000ปลัดเจ้าคณะอำเภอหมาดวันนี้ปลัดท่านนายอำเภอพวกขยึกแล้วนะปลัดเจ้าคณะอำเภอพระปลัด40,000สุธีโล
จะจำนันจำนันพระประหลัดจำนันขอเลขาได้ส่งต่อทางพุ่นกำหนอตังเพก็หุ่มไปตังลุ่มก็เทไปเนาะเอาสลาย้ำ ย้ำปูนนะผสมปูนสลาอันนี้มนต์ครับหลวงพ่อครับครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปครับคณะสงฆ์ก่อนครับไปเทฐานรากของเจดีย์ครับนิมนต์ครับหลวงพ่อนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ก่อนคณะสงฆ์ก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมนิมนต์ครับพระสงฆ์ได้เทปูนนะครับหลวงพ่อคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับได้นำปูนเทที่ฐานรากขององค์พระเจดีย์นะครับนิมนต์ทุกรูปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยท่านนายอำเภอคณะสงฆ์แล้วก่อนเนาะนิมนต์นะครับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้เทนิมนต์นะครับได้ช่วยกันเทเดี๋ยวสุดท้ายกันจะได้เอาพวงมาลัยกองถ้าเทแล้วหมดกันเทแล้วหมดก็หลวงพ่อเจ้านายอำเภอกับท่านนายอำเภอจะได้เอาพวงมาลัยดอกมะลิกองไว้ที่เสาเป็นสิริมงคลกับนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์นิมนต์เดินไปติ้วเอาเลยนะครับเพราะว่าจะเอาเสิร์ฟต่อกันนี่มาได้เนาะเอานิมนต์หิ้วไปเลยช่างบันทึกภาพตัวเนอร์ช่างบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะนิมนต์เลยครับหลวงพ่อรองแห่มต้นหลวงพ่ออำเภอ1 ต้นท่านเจ้าคณะตำบล1 ต้นยืนคนละต้นนั่นนะครับหลวงพ่อจอมพ่อเห็ดต้นยืนคนต้นนั่นนะครับเนาะนิมนต์ครับเทเรียบร้อยแล้วก็มายืนที่ป้ายนะครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายบันทึกภาพหมู่เทหลวงพ่ออำเภอเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อมายืนที่ป้ายท่านนายอำเภอต่อหลวงพ่อเจ้าหน้าที่เอาพวงมาลัยไปเลยท่านนายอำเภอเทแล้วก็หลวงพ่อกอง1 พวงท่านนายอำเภอก็กอง1 พวงหลวงพ่อเดี๋ยวกองพวงมาลัยก่อนนะครับนายอำเภอ1 พวงเจริญพรคุณเชิดพงษ์คล้องพวงมาลัย1เจ้าภาพคล้องมี6มี6ก็เจ้าภาพคล้องถึง3เลยนะหลวงพ่ออำเภอ1นายอำเภอ1แล้วก็เจ้าภาพกองพวงมาลัยที่เสาฐานรากเสาเล็กเจริญพรเดี๋ยวหลวงพ่อเอาคณะสงฆ์ก่อนเนาะส่วนพี่น้องเจ้าบ้านเขาก็เดี๋ยวก็เข้าไปหลวงพ่อเจ้านายอำเภอท่านนายอำเภอเทเรียบร้อยแล้วก็กองพวงมาลัยเรียบร้อยก็มายืนที่ป้ายนี้เนาะคณะสงฆ์ยืนที่ป้ายเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพเป็นประวัติศาสตร์นะโอ้อากาศก็ดีฉันเพลแต่เจ้าลุ้นเรื่องโอ้ใจบดีฝนบาลังมายุ่งเหี้ยก็เป่งมาตกมาหน่อยอันนี้ทางคณะสงฆ์ได้กองพวงมาลัยได้เทฐานรากนิมนต์ครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้านายอำเภอท่านนายอำเภอหลวงพ่อม่อนจอมพ่อเจ้าภาพคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้คล้องพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วก็เจริญพรได้มาบันทึกภาพที่
หน้าป้ายนิกรรมนะแล้วก็ยังมีบะปล่อยเปิ้นห้องบะปล่อยเวลาเฮากำซอยมันดังซ่าจังในหั่นเปิ้นเอาบรรจุในฐานพระธาตุเจดีย์กำปล่อยนี่คุณเชิดพงษ์เอาใส่บรรจุไว้นะแล้วก็คล้องพวงมาลัยก็นิมนต์ครับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ตุลุงยองด้วยทีมงานฝ่ายหินด้วยนิมนต์ถึงหมู่พระลูกวัดจอมพอด้วยถ่ายภาพติดป้ายถ่ายภาพบันทึกภาพติดป้ายนะทุกรูปนิมนต์กำเดียวจะได้ตัดสัญญาณสถานีท่านอาจารย์วิสุวัตรอยู่ที่วัดฝ่ายหินปุ้นเกาะเวลาประมาณ5 โมงหรือว่า17 นาฬิกาแถมเวลาแถมประมาณเกิงชั่วโมงกับตุลุงยองหรือว่าท่านชัยวัฒน์จะได้นำลารายการลาสถานีขอบคุณสถานีขอบคุณผู้ฟังอนุโมทนากับครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ตัวบันทึกภาพก่อนเนาะเรียบร้อยแล้วก็ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเดี๋ยวจัดดีๆหาโอกาสยากจัดให้มันเหมาะดีๆครับนิมนต์ต้องขอบคุณถึงเจ้าสมณศรัทธาเป็นอันว่าปริปุณังเรียบร้อยหนุ่มๆไปฟังปิ๊กเนอร์ได้เก็บเก้าอี้มานั่งอยู่ต้องขอเจริญพรขอบคุณทางท่านในอำเภอแล้วก็คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านโดยนะฮะที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานในวันนี้โดยขอบคุณครูบาอาจารย์โดยนะครับเด้อหรือเวลาแต่น้อยเดียวก็เดี๋ยวจะลารายการแล้วงานของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตึงไปในตึงไปนอกเนาะแล้วก็ที่สถานญาติโยมได้ร่วมทำบุญตั้งแต่ตอนเจ้ามาก็ขออนุโมทนาเนอะอยู่ดีมีสุขห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนอะถ้าว่าภัยได้ย่างกายขึ้นมาบนยอดดอยนางแก้วนี้ก็หายจากพยาธิโลกาเนอะก็มีความโชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเหมือนกันจุโกนจุท่านนะอันหนุ่มๆก็ช่วยกันเก็บเก้าอี้มานั่งตัวนะโอ้พอสลาเขาก็ย่ำไปเตื้ออยู่ด้วยกันก่อนไม่แล้วเด้อลูกแต่แม่บ้านเขาเก็บก๊อกเก็บจอกเด้อ
เก็บขวดเก็บอย่างตัวต่อแล้วก็ขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่ด้วยเนอะเพื่อนเอาเครื่องเสียงมาช่วย2 คืน 2 วัน เครื่องเสียงดังฟังชัดแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานวัดฝ่ายหินด้วยเนอะโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจแล้วก็ทีมงานนอกสถานที่ภาคสนามตังปิ้นน้อยโอ้ไวสาเนอะไวสาไวสากับมันนะเนี่ยโอ้ขอบคุณเนอะขอบคุณในเมตตาธรรมท่านอาจารย์พระครูด้วยนะครับเนอะช่วยกันเนอะแล้วก็ศรัทธาโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮาถึง2 อำเภอนะจะไปละไปขว้างสลาเพื่อจะมาเยี่ยการถึงวันมายื้อมาใจก่อนมายื้อมาใจกันแล้วก็โอ้ต้นเงินต้นทองพุ่มเงินพุ่มทองเอามอบให้ท่านเลขาเลยท่านเลขาโอ้วันนี้พี่หลายน้องนักดีอกดีใจที่ได้เข้าของสัมปติของกินของตานเจาะใส่เก้าเจาะใส่หัวเนาะมอบหมายให้กับรพสตตลอดถึงด่านตรวจโควิดต่างๆก็เดียวขอหนุ่มๆสัก2-3 คนเนอะผ้าปกตุลุงผ้าปกตุลุงตุลุงเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วเนี่ยเก็บจีวรยัดใส่ถุงปุ๋ย ก็จะได้ก็เดียวช่วยกันหาผามครับมันมุ้งครอบด้วยก็ขอศรัทธาญาติโยมโอ้ลูกเนนปักทางเจริญก็มาแล้ววันนี้อาตมาภาพตุลุงได้มาร่วมกับท่านพระอาจารย์พระมหาสมชาติได้มาทำพิธีได้มาดำเนินรายการเป็นโฆษกพิธีกรมัดแม้นว่าเก้ากับผมอาตมาภาพทั้งสองได้ปากล้ำกำเหลือไปก็ดีได้ยกที่ต่ำย่อมที่สูงกำพลุสวัสดิ์วาจากำจ้อยกำซอไปพ่องก็ดีสุมาเด้อสุมาภัยกับเจ้าพี่ในน้องศรัทธาตัวทุกคนทุกท่านนะได้ร่วมทำบุญปีนตั้งเดือนหน้าก็จะมาแถมอยู่เนาะเพราะว่าเป็นงานสังคมงานของเขาเป็นงานร่วมกันเป็นงานหน้าหมู่ช่วยกันถึง2 จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนาะเอาคนไปเนอะช่วยกันคนไปอสมอันนี้มอบหมายให้กับตังคณะกรรมการเฮาโอ้บุญก็ได้ใส่ก็เต็มวันนี้ปราบปลื้มปีติยินดีกับพ่อเมืองเฮาเนาะท่านนายอำเภอเปิ้นมาตึงวันได้มาเป็นกำลังจิตกำลังใจเนาะอันนี้นายอำเภอท่านนายอำเภอติดดินแต่หันความสำคัญของการส่วนรวมและโดยเฉพาะก็ขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตัวเนอะอันนี้ก็เคียงบ่าเคียงไหลตลอดมาเป็น20 ปีป่ายพวกแล้ว แล้วก็ตะคืนแล้วก็จำวัดนอนด้วยกันแสดงความยินดีกับท่านปลัดใหม่ด้วยเนอะจะลองเมื่อใดก็บอก หาเรื่องกิน ท่านพระอาจารย์ปลัดนะจำนันสุทธิโรหรือว่าครูบาเจ้า40,000เจ้าห้องอย่างเก่าก็ได้นู่ห้องครูบา40,000นี่ก็ได้แต่ว่าตำแหน่งยศของเพื่อนนั้นเป็นพระฐานานุกรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านปลัดจำนันสุทธิโรกำนี้ห้องเปิ้นว่าท่านปลัดเนอะท่านปลัดจำนันสุทธิโลหรือว่าครูบาเจ้า40,000 10 ปันหมื่นก็ได้แสดงความมุทิตายินดีกับท่านอาจารย์โดยเพราะว่าท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งเป็นพระรูปหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมแล้วก็หันความสำคัญงานส่วนรวมตลอดตุลุงมาเมื่อใดก็ถึงปะเปิ้นนะท่านปลัด แต่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะแต่คืนแล้วก็นอนด้วยกันเนี่ยพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เลยนะครับเนาะที่ได้ร่วมบุญกุศลตอนนี้ก็จะได้ยุติตั้งเครื่องเสียง
เพราะว่าเพิ่นก็จะเก็บเข้าเก็บของโอ้โหบริวารเพิ่นนักแต่มีกล้องมี4 ตัวก่อนนะคราวหน้าปะกันมาเจอกันเมื่อชาติต้องการเพราะว่าตอนนี้ได้เวลาที่จะได้ลงความทีจะได้ขออำลาอาลัยกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองเนอะอยู่ดีมีสุขกันเนอะทีมงานของคณะวัดฝ่ายหินก็เก็บข้าวเก็บของแล้วอยู่ดีมีสุขเนอะในนามคณะสงฆ์โดยหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์ก็ขอเจริญพรขอบคุณเจ้าพี่น้องศรัทธาทุกท่านทุกคนโดยอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจเมื่อการทุกคนทุกท่านเนอะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังโลตอนนี้ตัดเสียงวิทยุแต่ว่าเสียงนี้อู้ได้อยู่ใครจะใจประชาสัมพันธ์อย่างก็นิมนต์เนอะไม้ที่นี่ จะอู้จ่ายอย่างต้องปุ้นกับปุ้นเจ้าหน้าที่ช่วยกันคัดครัวรอพอสอตอมอบเพื่ออำเภอไปพระวันตุเตนี่ตุเตแต่ละพระวันตุเต เนี่ยพระวันตุโวเอาไปเสิร์ฟกันไปอย่างดีกินดีใจก็เอาไปน้ำเนิมเนาะตั้งนี้กับพวกออกวาสาบนแต่ละวัดก็ถึงมีนักอยู่ศาลาเห็นเหรอเนาะกล้วยนี่ศาลานี่มักแต่ใครจะใจเสียงอย่างก็อู้ไปเนอะ